สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่บัวสวัสดีคนทางบ้านครับผมสวัสดีทุกคนด้วยครับผมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บิ๊กบวงควงกระเจียวนะฮะวันนี้ไม่ได้ควงกระเจียวนะควงคลาสสิกนะวันนี้ไอ้เชี่ยพี่บวงนี่หล่อนะวะทำอะไรมาวะเชยโอ้โหหน้าเหมือนกระโปรงหมาเลยพี่บวงทำไมมันหน้าหมันดูน้าเหมือนกระโปรงหมาคือหล่อเหรอมันดูแบบอวบอิ่มมีน้ำมีนวลแล้วก็เกลี้ยงเกลามันใช้ไข่กูมิ่งนะแถมทรงผมก็ไปตัดมาอีกมันเกิดอะไรขึ้นน่ะก็คือมันเริ่มรำคาญผมกูก็เลยตัดแล้วส่วนหนวดก็อาทิตย์ที่แล้วไข่กูมิ่งโกนไปแล้วไงแล้วที่เหลือต้องชาร์จแบตเหรอหรือยังไงหรือไปให้ร้านเขาโกนเลยที่ร้านเขาก็มีบริการนี่หรือว่าไง ไม่ก็กูไม่ได้ตัดที่ร้านกูตัดที่บ้านตัดเองเดี๋ยวผมมึงก็ตัดเองเหรอ ใช่ What ตัดเดี๋ยวแป๊บเดียวมึงตัดด้วยตัวมึงเองอะนะใช่มันทำได้เหรอวะพี่บวงไอ้เหี้ยทำไมจะทำไม่ได้เนี่ยกูใช้กรรไกรเนี่ยอย่างเงี้ยเอามือรองแล้วก็ตัดแบบเนี้ยไล่ตัดแล้วข้างหลังอะคิดว่ากูโกหกหรือพูดจริง มึงหันหลังก่อนมึงหันหลังก่อนขอกูดูหลังหัวก่อนกูว่ามึงโกหกพี่บวงมันทำไม่ได้หรอกพูดจริงเฮ้ยมึงไม่เห็นเหรอข้างหลังผมกูยังยาวอยู่เลยกูตัดแค่ข้างๆไงเนี่ยมึงดูดิข้างหลังผมยังยาวอยู่เลยเนี่ยเหี้ยแล้วความสมมาตรความเท่าอะไรมันได้เหรอวะหรือว่าพี่บวงไม่แคร์ไอ้ก็คืออย่างนี้เว้ยถ้าสมมุติว่าผมมึงมันยาวซะหน่อยอ่ะมันจะดูไม่ออกว่าอันนี้มึงตัดแหว่งจริงๆมันแหว่งนะเว้ยคือถ้าสมมุติว่าแบบเอามือดึงผมออกมาไม่เท่ากันอ๋อแต่ว่าผมมึงแต่ว่าอยากโศกมันก็เลยดูยากใช่ผมมันอยากโศกแล้วมันพอมันแบบว่าผมมันเยอะอะแบบตัดไปมันก็ดูแค่สั้นลงเฉยๆแต่มันยังดูเป็นทรง เชื่อมันเป็นข้อดีนะเพราะของผมคนผมตรงเนี่ยไอ้เหี้ยขนาดร้านตัดเบี้ยวไว้เดียวมึงเห็นเลยเพราะว่าแบบผมมันจัดทรงยากไงของพี่บวงมันจัดทรงง่ายเออคือตัดแค่ข้างๆเลยข้างบนเนี่ยยังยาวอยู่เลยเนี่ยเห็นปะเอาไม่ข้างบไม่ตัด นคือดึงยังยาวอยู่เลยไม่ตัดที่ร้านนะเป็นคน1%แล้วอะพี่บวงไม่มันก็ดูเป็นทรงป่ะพี่บิ๊กคือมันคือมันก็ดูก็หล่อดีเหมือนแบบว่าตัดมาใช่ปะดูดีดูมันก็แบบแล้วมันแป๊บเดียวเองคืออ้าวเชียร์กระตุกค้างแล้วเอาเสียกระตุกงเสียงมาใช่ไหมเสียงมาแต่ว่าภาพกระตุกคือตัดประมาณ5 นาทีมันก็เสร็จแล้วอ่ะมันก็เลยแบบว่าขี้เกียจไปที่ร้านอันนี้โอ้คือแม่กูซื้อให้ตั้งแต่แบบมหาลัยแล้วกูก็ตัดเชี่ยว่างๆก็แบบเล็มๆอะไรเงี้ยปกติพี่บวงตัดผมราคาเท่าไหร่วะที่ใช้บริการอยู่ประจำอะราคือคาเหตุที่กูตัดผมเองเนี่ยแม่งมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่กูจำฝังใจเลยพี่บิ๊ก ทำไมก็คือตอนนั้นน่ะอยู่ประมาณปี 2อืมแล้วตั้งแต่เกิดมาเนี่ยกูจะตัดผมที่ร้านตัดผมหน้าบ้านกูคือเดินออกไปหน้าปากซอยเนี่ยแม่งจะมีร้านตัดผมอยู่ตรงข้ามซอยกูมันจะมีไปรษณีย์มึงจำได้ใช่ไหมจำได้ร้านตัดผมไม่อยู่ใกล้ๆไปรษณีย์เลยกูตัดมาตั้งแต่เด็กอ่าๆแล้วก็ตัดมาทรงเดียวทรงนักเรียนอ่าจนพอเริ่มเข้ามหาลัยอ่ะกูก็แบบอยากตัดลองทรงบ้างวันนั้นน่ะกูก็บอกช่างตัดผม ซึ่งก็เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะคือเขาก็ชินแหละกูก็บอกว่าเอ้ยผมอยากตัดรองทรงผมไม่อยากตัดทรงนักเรียนแล้วมันสั้นไปแบบวัยรุ่นแล้วอ่ะอยากไว้ผมนิดนึงรอหน่อยแล้ววันนั้นอ่ะกูจำได้เลยว่ากูไปทำอะไรมาสักอย่างอ่ะมันเหนื่อยมากเว้ยคือกูนั่งหลับกูสับพงกอ่ะเขาก็ตัดกูลืมตาขึ้นมาบอกตัดเสร็จแล้วแม่งเป็นทรงนักเรียนกูก็เลยกูก็เลยแบบว่าตั้งแต่นี้ต่อไปกูจะตัดผมเองกูจะไม่เข้าร้านตัดผมแล้วอ๋อแสดงว่าที่ผ่านมานี่หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือถ้าไม่น้องปิ่นตัดให้มึงก็ตัดเองเหรอใช่มึงก็ไม่ได้เข้าร้านแทบจะนับครั้งได้เลยหลังจากครั้งนั้นน่ะแทบจะนับครั้งได้เลยที่กูเข้าร้านตัดผมอ่ะเพราะว่ามึงจะเห็นว่ากูจะไว้ยาวใช่ป่ะแล้วมันก็จะแบบตัดสั้นไปเลยตัดสั้นคือบางทีก็โกนเลยก็เป็นทรงเฮี้ยๆไปเลยบางทีก็เอาเนี่ยแบบเอามาเอามือแบบมาเป็นรองหวีอ่ะแล้วก็อีกข้างก็เอากรรไกรตัดอ่ะเพราะคือว่าเรากูแทบไม่เข้าร้านตัดผมอีกเลยเราเจ็บช้ำเหรอคือกูรู้สึกว่าแบบต่อให้กูเคยพยายามคุยกับช่างแล้วว่าแบบเฮ้ยเอาแบบนั้นแบบนี้นะเขาก็จะตัดให้เราสั้นกว่าที่เราต้องการอ่ะซึ่งช่างเขาก็จะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมมันก็ยาวเดี๋ยวมันก็เป็นทรงแต่กูต้องการแบบกูออกมาจากร้านแล้วมันเป็นทรงเลยนึกออกปะนี่ซึ่งกูตัดเองมันก็ดูเป็นทรงกูก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไมช่างตัดผมแม่งทำให้กูไม่ได้ไม่ประเด็นคือว่าพี่บวงไอ้เหี้ยมันมีร้านตัดผมเยอะแยะในเมืองไทยอะมันไม่ได้มีหน้าบ้านมึงร้านเดียวมึงไปลองร้านอื่นหรือยัง
แต่คำถามคือถ้าสมมุติว่ามึงสามารถใช้เวลา5นาทีที่บ้านแล้วมันก็ดูเป็นทรงได้มึงไงก็ไม่จำเป็นต้องไปหาใครแล้วปะสุดท้ายแล้วคือตอนนี้มึงตัดเองจนมึงชอบแล้วอ่ะหรือไม่ก็ตัดทรงแบบกระปอยหมอยหมาไปเลยมันก็คือสบายๆพี่บวงใช่ปะล่ะใช่มันก็สะดวกดีเคยตัดแพงสุดเท่าไหร่ในชีวิตอ่ะก็ประมาณ150อะไรแบบเนี้ย110แพงสุดแล้วนะเออคือเมื่อก่อนก็ทรงนักเรียนมันก็50 บาท30 บาทอะตอนเด็กๆมัน20 บาทเองมั้งกูจำไม่ได้แล้วพอ30มาบาทรู้สึกว่าตัดผมที150-200กูก็รู้สึกว่ามันแพงแล้วคือถ้าจะเข้าร้านตัดผมอะมีอยู่อย่างเดียวก็คือไปย้อมผมไงอ้าวแบบย้อมผมต้มาย้อมเององทำนู่ได้นทำนี่ย้อมผมมันชอบเองได้นะพี่บวงให้คนที่บ้านให้พ่อมึงให้แม่มึงค่อยไม่คือถ้าสมมุติว่ามึงไม่เป็นงานอะมันแบบมึงต้ๆไม่ทั่วองกัดสีก่อนเงี้ยมึงกัดนานอ๋อๆผมแม่งร่วงที่อะไรอย่างเงี้ยอย่างโอเคน้อยๆให้แบบเขาทำมาชินแล้วเขาเป็นงานแล้วอะให้เขาไปทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดพี่บวงจะไปเดทกับสาวอย่างเงี้ยก็ตัดผมเองเหรอไม่ได้ไปให้ร้านเขาจัดทรงให้มันแบบเท่าๆกันหน่อยเหรอสมมาตรอ่ะกูก็แทบไม่เคยไปเดทกับใครนะ มันก็นับคนได้ แล้วตอนไปเดทมันก็ทรงอย่างที่เห็นนั่นแหละ ไม่ซีเรียสนะก็คือไปทรงไหนก็รับทรงนั้นได้นะเออเชื่อขอบคุณคุณเกรียนโทกิ HE2 นะสำหรับ3ออสเตรเลียนดอลลาร์ครับลองไปตัดกับช่างอ่อนดูไหมครับอาจจะได้ทรงราชบุตรแมนจูคืออะไรวะช่างอ่อนเป็นช่างที่เขามีชื่อเสียงอะเขาคิดค้นทรงใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยอ๋อขอบคุณคุณ Empty Bottle 1 EA ด้วยนะฮะเมมเบอร์14เดือนดาวแดงของเราเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14ผมเคยตอนสมัยที่ยังแบบว่าเป็นวัยรุ่นนะพี่บวงแบบก๋วยเตี๋ยวหวานแล้วตอนนั้นน่ะผมจำได้ว่า เงินเดือนก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เฮียแต่ซ่าตัดผมเดือนละครั้งเดือนหนึ่งก็แบบ400-500รู้สึกเป็นความ ๆ โง่จริงๆที่เราต้องพยายามคีปความหล่อตัวเองทุกเดือนกับราคาขนาดนี้แล้วมันก็ไม่ได้แบบเพิ่มเยอะทุกวันนี้เนี่ยผมตัดแบบบาร์เบอร์แบบไฮสปีดอะที่ญี่ปุ่นกับไต้หวันมันจะมีธุรกิจที่ผมรู้ว่าเมืองไทยมันมีแล้วเนี่ยเป็นพวกแบบไฮสปีดบาร์เบอร์ที่บอกก็คือเขาการันตีแล้วว่ามึงนั่งเนี่ยไม่เกิน7 นาทีนะถ้าเกิดว่าเกิน7 นาทีนี่คืนเงินก็คือมึงบอกทรงแบบพื้นฐานแล้วเขาก็จะแบบรวดเร็วมากไอ้สัตว์มีเครื่องดูดฝุ่นฟูดอะไรเงี้ยแต่ว่ามึงเลือกมากไม่ได้ก็คือออกมาตามใหม่คือมันก็ตามนั้น จะเป็นทรงฟิก ทรงเขาจะค่อนข้างฟิกมันได้แบบว่านักเรียนลองทรงสูงลองทรงกลางลองทรงต่ำมึงเลือกได้แค่นี้ก็จะอืมแล้วก็มือแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่ว่า100 บาทไงกับค่าครองชีพที่เขาแบบว่าโอ้โหเงินเดือนเยอะขนาดนี้จ่าย100มันก็แบบ ถือว่าหลายๆคนก็ไม่ซีเรียสก็โอเคอ่ะผมก็ยังใช้บริการนี้อยู่ทุกวันนี้ก็คุ้มดีอืมอันนี้แต่ว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ค่าค่าตัดผมอ่ะผมไปจำได้ล่าสุดไปเมืองไทยเป็นเดินหาร้านตัดผมอ่ะที่เมืองไทยที่หาแบบร้านแถวบ้านมึงนี่ก็ยากแล้วนะเป็นร้านบาร์เบอร์ทั่วไปไม่ได้อยู่ในห้างยังแบบ150อัพเลยร้านแบบอื80มันไม่เห็นมแล้วว่ะพี่หมงไอ้เหี้ยอืม หายากนะคือเดี๋ยวนี้แบบตัดผมแพงมันไม่เชิงเดี๋ยวนี้หรอกก็ตั้งแต่สมัยก่อนกูเวลาเดินผ่านกูดูแบบว่าราคาอย่างเงี้ยสระใดซอย200 250กูรู้สึกมันแพงเว้ยอืมก็เลยไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่เชื่อละรู้สึกว่าค่าครองชีพก็สูงขึ้นพอสมควรอ่ะผมก็ไม่ได้ตัดผมที่เมืองไทยบ่อยมากนะแล้วพี่บวงตัดผมใหม่อย่างนี้หนวดเกลี้ยงเกลาอย่างงี้เวลาเดินเข้าบ้านแล้วเหล่าอีแถวหน้าปากซอยไม่น้ำออกเลยเหรอโอ้โหเชโอ้ยเขาไม่ได้สนใจกูหรอกเขาก็ทำอะไรของเขาไปอะ จริงเหรอพี่บวงรอสาดเลยว่าเชี่ยตัดผมอย่างเงี้ยใช่เหรอวะพี่บวงกูว่ามันก็กูก็หน้าตาอย่างนี้มาตลอดนะมึงแบบนี้มากกว่าหรือมึงชอบแบบที่บางคนเขาคิดถึงพี่บวงทรงแบบผมยาวเอาเชื่อเอ้ยสวัสดีครับพี่บ่วงอย่าลืมไปออกกำลังกายด้วยนะครับครับผเอ้ยมสวัสดีครับชิผมไปออกกำลังกายปะเนี่ย ก็กลับเข้ายิมแล้ว อ้าวไม่ติดแล้วเสพติด POE อ่ะอ้าวคือมันติดแค่อาทิตย์เดียวไงขออาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับเข้ายิมแล้ววันจันทร์ที่ผ่านมาก็ไปยิมจริงๆมันต้องไปจันทร์อังคารแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยคือเขาชวนกันไปปีนผาอ่าก็เลยไปก็เลยหยุดพักวันหนึ่งแล้ววันนี้ก็พักเพราะว่าปกติออกกำลังกายติด2 วันแล้วพักแล้วพรุ่งนี้ก็ไปต่ออะไรเงี้ยอืมขอบคุณคุณอู๋ออซัมด้วยนะครับผมเมมเบอร์14เดือนโหอยู่กันมานานนะคุณอู๋เฮ้ยคุณอู๋เปิดช่องใหม่พี่วงรู้พี่วงเห็นหรือเปล่าคุณอู๋เปิดช่องคู่กับแฟนคุณออยใช่ไหมที่เป็นคุณหมออ่ะแล้วเป็นแบบช่องคู่ครับกันนะใครไปอืมติดตามไปชมได้นะคู่รักนี้น่ารักมากเลยนะขอบคุณคุณอู๋ด้วยครับสำหรับ14 เดือน แล้วตอนนี้ความติด POE มันเป็นยังไงบ้างมันน้อยลงบ้างยังหรือว่ามันยังแบบลงแดงกระเจียวไหมอยู่มันก็น้อยลงคือยังอยู่ในระดับที่เยอะอยู่แต่ว่ามันก็น้อยลง
ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็ไม่ไปไหนอ่ะนั่งเล่นแต่ PVE ดีขึ้นแล้วได้ไปออกกำลังกายสุขภาพดี ใช่ก็โอ้โหนี่ขนาดพักไปอาทิตย์เดียวก็รู้เลยนะว่าแบบเฮ้ยเราหยุดออกกำลังกายไปอาทิตย์หนึ่งแม่งมีผลกับร่างกายเลย ขนาดนั้นเลย หมือ โอ้ ว่าย เชี่ ก ย ได้ไม่หนักเท่าก่อนหน้านี้ โอ้โห คือมันมีอยู่ท่าหนึ่งที่เห็นผลเลย ที่วันจันทร์ก็เล่นเนี่ยโคชมิงเขาก็อยู่ คือมันเป็นท่าเขาเรียกว่า goblet squat เหรอ What? คือมึงจะเอาดัมเบลอะมายกไว้ตรงนี้ แล้วมึงก็สควอต อ๋ ลุ อก นั่ง อ่า ซึ่งล่าสุดอะกูทำได้ประมาณ35 โล อืม 35 โลเนี่ยคือไหวประมาณ10 นาที แต่ว่าวันเมื่อวานซืนน่ะวันจันทร์น่ะคือ30 โลเนี่ยกูได้ประมาณ7 นาทีก็รู้สึกว่าแบบแม่งไม่ไหวแล้วมันลุกไม่ขึ้นแล้ว เออ ก็คือแรงมันลดไปค่อนข้างเยอะ แต่กูคิดว่าพักไปแค่อาทิตย์หนึ่งมันไม่ได้ถึงขนาดว่ากล้ามเนื้อมันจะสลายหายไปเลย อืม ก็ค่อยๆทำกันต่อไป อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากนะผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่าอาจารย์มิงหรือว่าคนที่มีความรู้ทางด้านกายภาพเนี่ยคอมเมนต์ติชมได้นะคือ ผมไปเจอพวกคลิปของฝรั่งที่มันจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายในส่วนของ Kegel exercise ผู้ผมเคยได้ยินไหมครับเนี่ย เอ้ยคุ้นๆนะ แต่ว่าจำไม่ได้แล้วมันหมายถึงอะไร คือเป็นเรื่องของไอ้เหี้ยกระเจียวแขนกันที่บอกว่าการออกกำลังกายนี่แหละคือตามความเข้า มีอยู่ช่วงหนึ่งไม่เห็นเยอะมาก ใช่พี่วงกูไม่แน่ใจว่ามันเป็นความรู้ที่ถูกต้องไหมแต่ว่าผมเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันมีความแยกกันของสุขภาพกระดอเนี่ยส่วนของระบบการทำงานของหัวใจอะไรอย่างนี้หรือต่างๆฮอร์โมนเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งที่มันมีคลิปที่เมืองนอกเยอะเนี่ยคือส่วนของ Kegel exercise ก็คือจะเป็นกล้ามเนื้อที่โคนใต้กระโปรงหนังของเราไอ้เหี้ยตรงโคนกระเจียวเราใต้ไข่อ่ะไอ้เหี้ยคือตรงนั้นอ่ะมันก็เป็นกล้ามเนื้อหนึ่งที่มันมีผลต่อการควบคุมการเปิดปิดของกล้ามเนื้อกระเจียวหรือว่าเฮียฟองน้ำที่อยู่ข้างในนี่แหละซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นข้อมูลที่จริงหรือเปล่านะหรือมันเป็นข้อมูลหลอกเพราะบางคนก็บอกว่าไอ้พวกคีเกอร์เอ็กซ์ไซส์นี่แม่งแบบไร้สาระซึ่งกูไม่รู้ไงกูไม่มีความรู้กูก็ดูไปก็พยายามทำความเข้าใจว่าถ้าเกิดว่ามึงอยากจะกระดอแข็งเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องของคาร์ดิโออย่างเดียวแต่มันเป็นกล้ามเนื้อที่บางทีมันบริหารยากที่บางคนเขาบอกว่าให้มึงฝึกขมิบตูดเกรงกระเจียวหยุดเยี่ยวแบบว่าเยี่ยวปล่อยไปแล้วก็แบบมึงก็รัดเยี่ยวไว้อะไรอย่างเงี้ยอะไรไม่รู้ประมาณนี้พี่บวงเคยได้ยินไหมหรือว่ามีความ คื รู้ อ ไหม ต้องบอกก่อนว่า เริ่มจากตรงไหนดีวะไอ้เชี่ยเรื่องนี้น่าพูดถึงคือ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่กูอ่ะติดไถฟีดใน Facebook แล้วติดไถช็อต แล้วมันอ่ะขึ้นโฆษณามาเยอะมาก คือกูรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันคือแค่การออกกำลังกายกล้ามเนื้อตรงบริเวณคอมึง ตรงบริเวณท้องลงไปถึงประมาณต้นขา มันก็จะรวมไปถึงตรงช่วงก้นมึงใช่ปะล่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะคือมันเป็นเหมือนแบบว่ากูรู้สึกว่าที่มันทำโฆษณามาแล้วมันตั้งชื่อขึ้นมาเนี่ยมันต้องการจะขายคอร์สมึงแล้วมันต้องการจะหลอกโดยใช้เรื่องของการที่ว่าสมรรถภาพทางเพศมึงมันจะดีขึ้น แต่จริงๆอ่ะคือออกกำลังกายทั่วไปสควอตอ่ะมึงก็ต้องออกกำลังกายส่วนนี้อยู่แล้ว ใช่ นึกออกปะคือพอมึงลงไปแล้วมึงจะขึ้นมามึงต้องขมิบตูดเพื่อดันตัวมึงขึ้นมาอยู่แล้วไอการออกกำลังกายแบบนั้นอ่ะมันก็ได้อยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยกูมองว่ามันเป็นแค่คำโฆษณาชวนเชื่อเพื่อที่จะขายคอร์สแล้วมันก็เลยยิงแอดไงที่กูเห็นว่ามันเป็นแอดซึ่งมันมีทั้งของผู้ชายกับของผู้หญิงเลยนะของผู้ชายมันก็จะโปรโมทว่ากระดอแข็งมึงจะแข็งได้นานส่วนของผู้หญิงมันก็จะโปรโมทว่าลุงมึงจะฟิตอะไรแบบนี้ใช่อันเดียวกันซึ่งจริงๆอ่ะกูรู้สึกว่ามันช่วยเว้ยแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดว่าแบบมึงต้องไปเรียนเฉพาะทางมึงต้องไปลงคอร์สอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในการออกกำลังกายทั่วไปอ่ะจะเป็นสควอตหรือเดดลิฟต์อะไรพวกเนี้ยหรือว่ามึงออกกำลังกายหน้าท้องอ่ะมันส่งผลอยู่แล้วใช่กูรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบว่ามันฮาร์ดเซลมากไอ้เหี้ยนั่งโฟกัสมันเหมือนพวกที่แบบว่าเฮ้ยคุณอยากมีซิกแพคคุณอยากลดพุงเหรอเรามีวิธีการออกกำลังกายเพื่อโฟกัสไขมันตรงพุงซึ่งมันเป็นการเอาความจริงกับคำโกหกมารวมกันแล้วขายเหมือนศาสนาเหรอวะการออกกำลังกายอ่ะมันลดพุงลดไขมันได้จริงเว้ยแต่มันไม่มีวิธีการออกกำลังกายที่มันโฟกัสการลดไขมันที่พุงนึกออกปะเพราะเวลาร่างกายมึงเก็บอ่ะมันก็เก็บทุกส่วนเวลาร่างกายมึงเอาไปใช้มันก็จะค่อยๆเอาไปใช้จากทุกส่วนที่เก็บอันนี้มันเป็นเหมือนกับมันใช้คำโฆษณาชวนเชื่อสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้เพื่อที่จะขายคอร์สเพื่อที่จะทำเงินนั่นแหละที่กูเห็นนะเชี่ยคีเกิลวิกซายนะไม่ต้องใช้แล้วก็พี่บุ๋งก็โชคดีที่มีเทรนเนอร์ไงถ้าเกิดว่าพี่บุ๋งไม่มีเทรนเนอร์เนี่ยพี่บุ๋งอาจจะเข้าไปปั๊มแต่
upper body เยี่ยข้างล่างเป็นไก่ทอดอะไรเงี้ยมันก็แบบมันจะเศร้า แต่ว่าพอคุณมีจานมิงกับใจมิงแกก็ไม่ปล่อยให้คอบอดี้มันเสียไปแกก็พยายามรู้สึกว่าจานมิงให้ความสำคัญกับคอบอดี้มากเลยนะใช่ไหม ใช่ก็คือเหมือนเขาถามไงว่ากูอยากได้อะไร แล้วกูบอกว่ากูอยากได้ซิกแพค อาโนช กู วา อ เซ ยาก เนเกอร์ ได้ดึงข้ออ อ๋อ แล้วกูก็อยากได้แบบว่ามีกล้ามตรงนี้ใหญ่ๆ มี อ่า ไบเซปใหญ่ๆเขาก็เลยแบบเดี๋ยวเขาจัดโปรแกรมให้อะไรแบบนี้ นี่คือเป็นสาเหตุที่พี่บวงเนี่ยกระเจียวแข็งเป็นเหมือนเหล็กกล้าตอนนี้ เพราะว่าอัดคอไปเยอะพี่บวงสควอตเยอะมากใช่ไหม ใช่สควอตแล้วก็เดดลิฟต์แล้วก็ไอ้ท่าที่มันต้องจับข้างบนแล้วก็ล็อกขาข้างล่างแล้วก็ดึงตัวลงมา ที่มันจะได้ตรงหน้า ลำตัว ท้องที่กูเคยเล่าให้มึงฟังว่าตอนแรกกูทำ20 โลกูยังทำไม่ได้เลย แต่ว่าแบบทำไปทำมาแม่งได้60 โล ตอนเนี้ยได้90 โลแล้ว คือแม่งขึ้นเร็วมากกูก็ไม่รู้ว่าทำไมกล้ามท้องมันถึงแข็งแรงเร็วขนาดนั้น แล้วกระเจียวแข็งแรงแบบว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพไหมนอกจากความแข็งแล้ว เห็น หน้าตามันเปลี่ยนไหม เห็นมันไม่ หน้าตามันไม่เปลี่ยนอยู่แล้วมันก็เป็นกระเจียวของมันนั่นแหละ ก็น่าเกลียดเหมือนเดิมนะ ไม่ได้น่าเกลียดโอ้โห อ่า กระเจียวมันก็กระเจียวมันก็ไม่ได้น่าเกลียดหรือน่ารักอะพี่บิ๊กก็เป็นแค่กระเจียว ส่วนของผมเนี่ยสิ่งที่ผม เออ อยากจะมาแชร์คืออัปเดตของเรื่องความพยายามในการเลิกบุหรี่ของผมเป็นประมาณ 10 กว่าวันแล้วพี่บวง เป็นไงบ้าง เอาจริงมันไม่ได้ยากเลยกูไม่ได้มีความลงแดงไม่ได้มีเฮียอะไรพี่บุ๋มเอาจริงมันง่ายมากเลยไอ้เฮียความยากมันอยู่ตอนที่ทำใจจะเลิกนั่นแหละ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาที่นอกจากการหายใจไม่มีเสียงฟี่ที่อยู่ในปอดแล้วหายใจแบบเต็มปอดแล้วอ่ะอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นความแตกต่างเลยซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมีความเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนนะอันนี้ต้องให้คนที่เป็นแพทย์หรือว่ามีความรู้เนี่ยเขาอธิบายเพิ่มเติม แน่ๆเลยคือระบบขับถ่ายผมเปลี่ยนมาก โดยเกี่ยวผมว่า2 ส่วนแรกคือคนที่ติดบุหรี่อย่างผมเนี่ยมันมีความแบบเสพติดพฤติกรรมว่าบางทีมึงทำให้ตัวเองนอนดึกมากขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดว่ามึงดูดบุหรี่ไม่คิดถึงจุดหนึ่งเนี่ยมึงไปนอนไม่ได้มึงก็ต้องออกไปปั๊มจนแม่งแบบจนใจมึงแม่งสบายแล้วว่ามันจะเป็นเหมือน good night smoke อะแล้วไอ้พวก good night smoke เนี่ยบางทีอะมันไม่ได้แค่5 นาที10 นาทีพี่บวงเพราะว่าผมนั่งทำงานเงี้ยผมก็คิดว่าเชื่อเดี๋ยวเรามี good night smoke เราอัดซะหน่อยพอเราอัดปุ๊บพอยืนอัดมันก็คิดไปคิดมาแม่งก็มาทำงานต่อสุดท้ายนั่งเล่นเกมเนี่ยเพลินยาวก็คือพฤติกรรมเสียแต่พอผมไม่มีการสูบบุหรี่ไม่มีไอ้ good night smoke เนี่ยก็คือพอเราทำงานปุ๊บเราก็ตัดจบว่าโอเคกูเดินไปจิบน้ำจิบชาแล้วผมก็เดินไปนอนเลยมันก็แก้เรื่องพฤติกรรมไปส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนหรือว่าการทำงานของลำไส้แล้วสิ่งที่เห็นได้เลยก็คือจากที่ผมเป็นคนขี้สเปลชค่อนข้างบ่อยเนี่ยคือเราเป็นแบบว่ามันอาจจะไม่สามารถทำงานระบบย่อยหรือระบบเผาผลาญหรือดูดซึมอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ดีขี้มันเป็นน้ำอย่างพี่บวงแต่ว่า ผลงานมันออกมาแบบแจ็คสันพอลล็อกแบบว่าปิกัสโซตลอด ขี้สเปลชบ่อยมากผมไม่รู้ว่าคนที่สูบบุหรี่หนักๆอ่ะคนอื่นอ่ะเป็นแบบผมหรือเปล่าแต่10 วันมาเนี้ยขี้ผมเป็นทรงสวยแบบเชยแบบน่าถ่ายรูปเก็บไว้อ่ะ ไม่มันเพราะว่ามันเปลี่ยนอาหารการกินด้วยหรือเปล่า ผมกินอาหารเหมือนเดิมผมกินเหมือนเดิมให้บวกอาหารนะผมไม่มีปัญหาในการเลือกกินอยู่แล้ว แค่ว่าโอเคหลังจากที่หยุดบุหรี่เนี่ย ผมอาจจะมีกินของหวานเพิ่มมากขึ้นเพราะเหมือนปากมันเหงาไอ้เชี่ยแต่ว่าเรื่องของอาหารนะผมเป็นคนซีเรียสเรื่องคาร์บเรื่องโปรตีนเรื่องไฟเบอร์อะไรอย่างนี้ผมระวังเรื่องนี้มากอยู่พอสมควร ไม่มีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการกินอาหารแต่ อย่างที่บอกพฤติกรรมเปลี่ยน แล้วสิ่งที่เห็นก็คือขี้ผมเป็นทรงทุกวันเลย ตอนนี้ไม่มีขี้สเปลชแล้ว แล้วพี่บวงอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่พี่บวงไม่ได้ดูแลพี่บวงดูแลเรื่องการกินอาหารตัวเองบ้างไหมหลังจากที่เริ่มออกกำลังกายหรือว่าพี่บวงก็ยังคงอัดที่อะไร พยายาม ซ้ำ ดูแลนะ แต่ว่าผมช่วงนี้ถ้าพูดตรงๆเนี่ยผมขาดไฟเบอร์ผมจะเน้นแต่คาร์บกับโปรตีนแล้วขาดไฟเบอร์ จริงๆก็พยายามเติมเป็นผลไม้ แต่ก็ไม่รู้มันพอเปล่ามันต้องเป็นผักหรือเปล่ามันถึงจะ ได้หมด พอ ได้ไฟเบอร์นี่คือเป็นผลไม้ไอ้เหี้ยอะไรอย่างนี้ได้พี่บวงขอให้มันเป็นเหมือนกับว่าเส้นใยธรรมชาติอ่ะได้หมดนะ แล้วไอ้ที่พี่บิ๊กบอกว่าเลิกบุหรี่แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ยากอ่ะส่วนหนึ่งมันเพราะว่าปกติพี่บิ๊กไม่ได้สูบหนักหรือเปล่าคือที่พี่บิ๊กเล่าให้ฟังอาทิตย์ที่แล้วที่บอกว่าหนักมันแบบว่าวันละซองก็มีแต่มันเป็นช่วงเวลาที่สั้นปกติก็สูบแบบว่าวันละ 2-3 ตัวมันเรียกว่ามันไม่ได้อยู่ในระดับที่มันติดหนักไหมปกติจะอยู่ที่10 ตัวถ้าเกิดว่าเอาแบบเฉลี่ยมาตรฐานเนี่ยก็คือซองนึงเนี่ย2 วันอันนี้คือมาตรฐานผมช่วงแบบเวลาปกติซึ่งถามว่าติดหนักไหมก็ต้องตอบว่าก็ไม่เคยหยุดสักวันหนึ่งอะพี่บวง18 ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเกิดที่อะไรกับชีวิตอะ
มันจะดีมันจะร้ายที่อะไรคือต้องมีบุหรี่ตลอดอะไม่เคยหยุด ไม่เคยเลยอะอันนี้คือ ผมตอบไม่ได้ว่าตัวเองไม่ติดผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่าผมเรียกว่าผมเป็นคนที่ผมติดบุหรี่ตลอด แต่ว่าเราพยายามควบคุมไม่ให้มันเกิน เราพยายามมี mindset ว่าประมาณนี้มันถึงลิมิตแล้วนะ เราไม่แบบบุหรี่ตัวต่อตัวนะอะไรเงี้ยเรามีช่วงพักเราก็สร้างนิสัยตอนสูบมาตลอดไงอันนี้คือในมุมผม พูดถึงเรื่องสุขภาพแล้วขอเล่าอีกนิดนึงคือก่อนหน้านี้ผมก็เข้ายิมมาตลอดใช่ไหมซึ่งในยิมเนี่ยมันจะมีอยู่มันจะมีศัพท์อยู่2อย่างที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยได้ยินกันนะครับก็คือคำว่าแมชชีนกับฟรีเวทไม่รู้พี่บิ๊กเคยได้ยินไหมแมชชีนก็คือเป็นการเล่นเครื่องที่มันล็อกมาแล้วแหละอย่างเช่นแบบว่าเราเล่นเบนช์เพรสก็คือเราลงไปนอนแล้วเราดันแต่ว่าเครื่องมันจะล็อกแนวตั้งมาให้แล้วเพราะฉะนั้นเราดันแค่ขึ้นลงใช่ไหมแต่ว่าฟรีเวทก็คือมันจะไม่มีเครื่องที่เขาทำมาเพื่อล็อกเราจะต้องดันขึ้นด้วยแล้วเราจะต้องบาลานซ์แรงด้วยซึ่งยากกว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่คนเขาก็จะแนะนำว่าเล่นแรกๆอย่าโฟกัสที่การเล่นแมชชีนอย่างเดียวเพราะว่ามันอาจจะทำให้กล้ามเนื้อมัดหนึ่งของเราเนี่ยมันพัฒนาแต่ว่ากล้ามเนื้อรอบๆที่เอาไว้ใช้ในการสร้างทรงตัวในการทรงตัวเนี่ยมันไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่ซึ่งตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีที่จานมิงเขาก็จะพยายามสลับให้ผมแบบว่าเล่นหลายๆอย่างเล่นแมชชีนด้วยเล่นฟรีเวทด้วยแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยที่ไปปีนผามาแม่งมีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมได้เข้าใจก็คือต่อให้คุณไปเล่นฟรีเวทในยิมแม่งก็ไม่เท่าการฝึกกล้ามเนื้อโดยการปีนผาเพราะว่าการปีนผาเนี่ยแม่งไม่ได้ปีนขึ้นตรงๆอย่างเดียวแม่งจะมีจังหวะที่แบบคุณต้องเอียงตัวแบบเนี้ยใช่มันจะมีใช้ส่วนอื่นกล้ามเนื้อบางส่วนที่แบบว่าต่อให้คุณจะยกฟรีเวทมันก็ไม่ได้ใช้ yes ผมก็เลยรู้สึกว่าไอเชี่ยเนี่ยจริงๆเดี๋ยวเราต้องเพิ่มกิจกรรมอะไรแบบเนี้ยอย่างการปีนผาเนี่ยเข้ามาในการออกกำลังกายด้วยซึ่งมันโชคดีตรงที่ไอจุดที่ไปปีนเมื่อวานเนี่ยไม่อยู่ใกล้บ้านมันอยู่ตรงศูนย์ประชุมเศรษฐกิจแล้วมันแบบว่ามี MRT ด้วยแล้วคือแบบจากบ้านผมเนี่ยผมนั่งมอไซค์ไป15 นาทีถึงค่าใช้จ่ายเป็นยังไงเป็นน้องอั๋นค่าใช้จ่ายเป็นไงพี่บุ๋มคือถ้าสมมุติว่าสมัครเป็นรายเดือนเลยนะเดือนละประมาณ 1,200 ก็ราคาพอๆกับเมมเบอร์ยิมแล้วถ้าเกิดว่าเป็นวันต่อวันแบบว่าเดลี่ถ้าเป็นวันอาจจะแพงหน่อยประมาณ300 หรือ 400เลยเพราะว่ามันต้องมีเช่ารองเท้าเฉพาะมันเลยจะแพงนิดนึงผมเลยรู้สึกว่าเอาไว้ถ้าสมมุติว่าไปบ่อยๆสักเดือนละประมาณอาทิตย์ละครั้งเนี่ยก็น่าจะคุ้มแล้วอันนี้จำเป็นมากแล้วมันเคยเหมือนเรื่องที่ผมเคยบอกพี่บุ๋มแต่แรกว่าความแข็งแรงของคนเมืองที่พยายามจะเข้ายิมกับความแข็งแรงของมนุษย์ที่ใช้แรงงานอยู่ในป่าเนี่ยสเกลมันไกลกันมากพี่บุ๋มผมถึงบอกว่ามันเหมือนคนละโลกไอ้เชี่ยใช่เข้าใจไหมคือแล้วมันไม่ใช่แค่แขนอย่างเดียวคือขาก็เหมือนกันขาเนี่ยเวลาคุณสควอตต่อให้คุณสควอตฟรีเวทสุดท้ายมันก็ขึ้นแค่แนวตั้งนึกออกใช่ไหมแต่มันไม่ได้แบบว่าไปซ้ายไปขวาซึ่งเวลาการปีนผาเนี่ยแม่งไม่ได้ใช้แค่แขนอย่างเดียวแม่งต้องใช้ขาแล้วมันต้องแบบขยับคอบอดี้ก็ต้องใช้พี่บวกมันต้องใช้ลำตัวเยอะใช้หลังใช้เหี้ยอะไรอย่างงี้มันเป็นว่าเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมดึงข้อมันถึงเป็นเรื่องที่มันดูไกลกับมึงมากเกินเพราะว่ามึงไม่ได้เป็นคนไม่มีแรงกูว่าถ้างัดข้อกันกูจะแพ้มึงแต่ว่ากูเป็นคนใช้ชีวิตเหมือนกันอยู่กับธรรมชาติเราต้องปีนต้นไม้แล้วต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเรามีบาลานซ์ทั้งตัวเราในขณะที่พี่บวกเล่นเป็นส่วนๆพี่บวกเน้นเป็นจุดๆไปแต่ว่าพอไปดึงข้อมันก็ยังเป็นเรื่องที่ยากอยู่ผมว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับคนที่อาจจะแบบไม่ได้ออกกำลังกายเยอะว่าแบบเชี่ยการที่มึงแค่มีบาลานซ์เหมือนลิงอันนั้นคือร่างกายมึงโดยรวมมันแข็งแรงเลยเชี่ยแล้วเรื่องนึงที่ผมอยากแชร์เรื่องที่ญี่ปุ่นอันนี้คือพอพี่บุ๋มพูดมาผมอ๋อเลยคือเหตุการณ์ตอนที่ไปตัดต้นไม้ในป่าตัดต้นไม้เพื่อจะทำให้ในป่าเนี่ยต้นไม้มันไม่หนาเกินแล้วก็เพื่อเลี้ยงให้ต้นไม้มันสูงใช่ไหมแล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มันมีแขกรับเชิญเป็นคนในเมืองมาที่เขาอยากมาร่วมกิจกรรมในป่าตอนนั้นกูเป็นสตาฟมาน่าจะร่วม4 เดือนแล้วก็คือแบบว่าวิชาก็แก่กล้าแล้วมันเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เขาขับรถแบบรถสปอร์ตมาเลยพี่บัวแบบรอเลยโหรถสปอร์ตสีขาวกูจำได้ขับเข้ามาในหมู่บ้านเลยนะเขาติดต่อมาโดยส่วนตัวว่าเขาอยากจะมาทำกิจกรรมเขาเป็น CEO ของบริษัทหนึ่งก็น่าจะมีวัยแบบประมาณ40กลางๆอะไรเงี้ยพอ
ขับรถมาจอดปุ๊บเปิดประตูมาโอ้โหเชี่ยพี่บวงกล้ามนี่แบบแน่นปักคือเสื้อแบบเชี่ยเหมือนนักมวยปั้มอะทรงประมาณนั้นอะ เออ ทีนี้งานที่เขามาจังหวะนั้นพอดีก็คือช่วงที่ไปตัดต้นไม้แล้วต้องขนต้นไม้ออกมา แล้วคุณเมียโซโนะซังประธานหมู่บ้านเนี่ย น่าจะเป็นรุ่นพ่อเหรอพี่บวงอาจจะน้อยกว่าพ่อเราสักประมาณ5 ปีเรียกว่า60อะเป็นฉากที่กูเห็นก็คือว่า คุณมิโซะซังเขาตัดไม้ไว้ประมาณสัก5 ต้นละเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสจับเลื่อยไฟฟ้า มันเป็นอุปกรณ์ที่มึงต้องเทรนในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าสกิลมึงไม่ถึงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วหน้าที่มึงคือแบกต้นไม้ ทีนี้มันมีอยู่ต้นหนึ่งที่มันใหญ่เป็นพิเศษก็คือเด็กๆอ่ะไม่ไหว ผู้ใหญ่2 คนก็คือคุณมิยาโซโนะซังเนี่ยเขาก็มองหน้ากับไออาสา CEO เนี่ยที่มาเนี่ยว่าเฮ้ยอันนี้เด็กไม่ไหวนะต้องเป็นพวกเราละแล้วก็อันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าต้องยกแนวตั้งเลย ไม่ปล่อยให้ล้มแล้วก็ลากเพราะว่าเขาจะเอาไปใช้อะไรอย่างอื่นเนี่ย CEO ก็เลยบอกว่ามาครับเดี๋ยวผมจัดเองผมเข้ายิมประจำเขาพูดคุยอะไรกันแบบนี้ CEO ก็เข้าไป พยายามจะยกต้นไม้ขึ้นในแนวตั้งแบบแบกขึ้นไปเลยนะแบบสูงแบบเป็น10 เมตรอะแบกไปเลยไอ้เชี่ยยกไงก็ยกไม่ขึ้น ยกยังไงก็ไม่ขึ้นก็มีเสียงเนี่ยคือแบบว่ามันอาจจะหนักด้วยแล้วมันอาจจะต้องทรงตัวเพราะต้นไม้นึกภาพมึงต้องถือไม้ตรงๆแล้วมึงต้องเดินออกไปจากป่าแบบตรงๆนั้นน่ะมันค่อนข้างลำบากจนสภาพมันดูทุลักทุเลแล้วคุณมิซาซังก็บอกว่าโอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ผมจัดการเอง คุณมิซาซังเดินมาที่บ่วงมือซ้ายยังถือเลื่อยไฟฟ้าอยู่เลยซึ่งหนักมากนะพี่บวงมือขวาเนี่ยจับโคนต้นไม้ดึงพรวดขึ้นมาแล้วเดินออกไปมือขวามีต้นไม้มือซ้ายมีเลื่อยไฟฟ้าไอ้CEO กล้ามใหญ่ยืนกระเจียวตั้งเลยโอ้โหฉากเลยเนี่ยมึงเข้าใจคำว่าออร่าบวกพันไหมเนี่ยตอนนั้นทุกคนแบบมันเหมือนฉากแบบว่าฉากเปิดตัวแบบปรมาจารย์ในแบบการ์ตูนญี่ปุ่นน่ะ ใช่แบบว่าทำอะไรเวอร์ที่แบบเชื่อทุกคนแม่งแบบเฮ้ยมึงทำได้ไงวะใช่พี่บวงแข็งแรงมากในเชี่ยวัย60เนี่ยคือความแตกต่างของคนเมืองกับคนที่ใช้แรงงานในป่ามันต่างกันเยอะมากเนี่ยเป็นเศษหนึ่งที่พอพี่บวงพูดมาเลยเนี่ยมันจำขึ้นใจเลยว่าจริงๆแล้วว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากถ้ามันไม่ได้มีแค่กิจกรรมเน้นเป็นส่วนแต่ไปปีนผาอะไรเงี้ยโอ้โหผมถึงบอกนะพี่บวงปีนผาเนี่ยใครไม่เคยมาปีนกลับมานอนวันนึงตื่นมาระบมให้เชื่อหลังเหลิงขาเกิดไปต้องพักฟื้นใช่ไหมใช่ก็แต่ว่าตะกี้นี้ก็มีคนบอกนะว่าเขาให้บอกว่าให้ระวังตัวนิดนึงเพราะว่าปีนผาก็มีคนบาดเจ็บเยอะซึ่งอันเนี้ยผมก็ได้แผลมาไม่รู้เห็นป่ะทำไมคือมันเป็นจังหวะคือปกติปีนมันปีนอย่างนี้ใช่ปะล่ะแต่มันเป็นจังหวะที่แบบมันถ้ามันทำให้เราต้องแกว่งตัวออกไปแล้วมือมันหลุดแล้วมันเลยอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันไปขูดกับกำแพงซึ่งกำแพงมันต้องฝืดกำแพงมันต้องเป็นเหมือนแบบว่ากระดาษทรายเพื่อแบบเราสามารถเอาขาไปจิกไปเกาะได้มันก็เลยแบบได้แผลมานิดนึงแต่เอาจริงไอ้แผลถลอกแบบเนี้ยถือว่าเบสิกนะคือที่ไปปีนกันเนี่ยมันมีน้องคนนึงเป็นสตรีมเมอร์เหมือนกันก็คือน้องอั๋นไม่รู้พี่บิ๊กเคยเจอน้องอั๋นไหมน้องอั๋นวอเตอร์เจสที่เป็นแต่งตัวเป็นสาวสวยๆแบบน้ำเดินเด่นคือน้องอั๋นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเริ่มปีนผาได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วก็คือเขาก็ไปสมัครสมาชิกเลยแล้วไอ้ที่ไปปีนเมื่อวานก็คือเป็นที่น้องอั๋นเขาชวนนั่นแหละแล้วผมก็ถามเขาว่าแล้วน้องอั๋นมาปีนได้ไงเขาบอกว่าอ๋อญาติเขาชวนแล้วปีนแล้วสนุกเขาก็เลยแบบว่ามาปีนแล้วก็เลยชวนพวกผมด้วยคือแขนอั๋นเนี่ยแผลเต็มเลยผมดูแผลถลอกเต็มเลยก็เขาบอกว่าอันนี้มันอาจจะแบบว่าเป็นอุบัติเหตุนิดหน่อยแต่ว่าที่ต้องระวังจริงๆคือเวลาปีนไปสูงๆแล้วลงผิดท่าแล้วขามันจะพลิกอันนั้นต้องระวังซึ่งมันจะมีตัวเซฟตี้เป็นเชือกดึงให้มึงแบบว่าลงมาช้าๆไม่มีไอ้ตรงที่ปีนเนี่ยคือแบบฟรีเลยคือมันไม่ใช่ผาสูงมันสูงประมาณแค่ 2-3 เมตรเองแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะปีนกันแบบว่าผมไม่รู้พี่บิ๊กเคยไปเล่นไหมพวกเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรไต่ระดับคือในกำแพงหนึ่งให้นึกภาพนะมันจะมีแง่งที่ให้จับอยู่ประมาณ5 สีซึ่งสมมุติว่าเราจะไต่สีแดงเนี่ยเราก็ต้องไต่แค่สีแดงนึกออกใช่ไหมเข้าใจแล้วมันจะไล่ระดับไปสีแดงเนี่ยคือง่ายสุดไล่ไปถึงสีม่วงคือยากสุดเหมือนสีลุ้งม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงม่วงยากสุดแดงง่ายสุดโอเคสมมุติว่าสีแดงเนี่ยมันจะมีป้ายบอกเลยเริ่มตรงนี้นะแล้วไปจบปีนขึ้นไปแบบเยื้องขวาหน่อย
ไปจบตรงนู้นอะไรเงี้ยเราก็จะปีนแค่สีแดงเหยียบแค่สีแดงห้ามปีนสีอื่น แต่ว่าในกำแพงเนี่ยมันจะมีหลายสีเต็มไปหมด แล้วผมก็ถามอ่านน่ะเพราะอ่านเขาปีนมาเดือนกว่าแล้วเฮ้ยแบบเนี้ยมันก็เหมือนเล่นเกมปะคือด่านเนี้ยถ้าเราเล่นผ่านแล้วอ่ะเรามาเล่นซ้ำๆมันก็เบื่อไหมเพราะว่าถ้าสมมุติมันไม่เปลี่ยนเนี่ยมันเบื่อเขาก็บอกจริงๆอ่ะเปลี่ยนไวด้วยเปลี่ยนแบบทุกๆ2 อาทิตย์ก็จะเปลี่ยนทีนึงเหมือนแบบมันจะมีด่านใหม่มาตลอดให้มึงต้องชาเลนจ์แล้วคนที่เขาไปปีนเนี่ยบางทีแบบเจอด่านใหม่ๆด่านยากๆเนี่ยเขาจะมานั่งคุยกันแบบเฮ้ยไอ้เชี่ยด่านนี้มันต้องเริ่มจากท่าไหนมันต้องไปยังไงวะอะไรแบบเนี้ยก็เป็นอะไรที่มันไม่ได้แค่ว่าเราต้องออกแรงอย่างเดียวเราต้องมานั่งคิดด้วยว่าไอ้เชี่ยตอนเนี้ยขาเราอยู่ตรงไหนมือเราอยู่ตรงไหนแล้วเราจะไปต่อยังไงคืออันที่มันยากๆนะพี่บิ๊กมันจะมีถึงสีดำเลยสีดำนี่คือเหมือนแบบเทควันโดสายดำอะประมาณนั้นอะไอ้เชี่ยกูเห็นอะแม่งเป็นหินเหมือนที่ตัดเล็บอะแปะอยู่แล้วตรงเนี้ยมึงต้องเริ่มก็คือมึงต้องเอามือไปเกาะตรงที่ตัดเล็บแบบเนี้ยแล้วปีนขึ้นไปอะเชี่ยคืออันนั้นมันคือกล้ามเนื้อนิ้วเลยเชี่ยมันเป็นเหมือนอุ้งมือมึงละใช่ใช่ไหมมันไม่ได้เอาแค่แม่งแบบโหแม่งดูยากมากๆคือกูจินตนาการไม่ออกเลยว่าระดับนั้นเนี่ยแม่งปีนได้ยังไงคือกูคิดว่าระดับนั้นน่ะร่างกายมึงอ่ะต้องออกแบบมาเพื่อเป็นนักปีนผาด้วย ถ้าสมมุติมึงเล่นกล้ามมาเยอะคือน้ำหนักตัวมึงจะเยอะนึกออกป่ะเพราะกล้ามมันเยอะไม่ได้แรงนิ้วมันจะไม่พอที่จะแบบเกาะร่างกายมึงทั้งตัวมึงต้องเป็นคนที่แบบว่าแขนขายาวแล้วกล้ามแขนกล้ามขาแข็งแรงแต่ว่ากล้ามบริเวณหน้าอกกับท้องมึงมีไม่เยอะอันนั้นน่ะถึงจะปีนไหวกูคิดว่านะนี่แหละที่ผมเคยแนะนำโปรแกรมใน Netflix อ่ะที่เป็นอะไรนะมันชื่ออะไรนะแข่งความอึดอ่ะของเกาหลีกับของญี่ปุ่นนะพี่บวงมันชื่อโปรแกรมอะไรวะคนทางบ้านชื่ออะไรนะตอนนี้มีหลายซีซั่นมากเลยอ่ะมันจะมีการคัดนักกีฬามาหลายแบบมากแล้วมึงจะเห็นเลยว่าแต่ละคนอ่ะมันมี property physical pay นี่พี่บวงไปดูตอนนี้จะมันมากเพราะมันจะมีคนที่เป็นเหมือนยิมนาสติกเข้ามาตัวลีนตัวอ่อนหรือคนที่เป็นพนักงานดับเพลิงพนักงานปีนเขาเป็นนักมวยแล้วมึงจะรู้เลยว่าแต่ละกีฬาเนี่ยมันมีจุดอ่อนจุดแข็งอยู่ตรงไหนแล้วใครที่มันไปได้ลึกที่สุดที่แบบว่าไม่ว่ามึงเจออะไรอ่ะมึงก็จะสู้ได้หมดแล้วอันนึงอ่ะก็คือจะเป็นอย่างที่เราคุยกันมันไม่ใช่คนที่มันฝึกอยู่ในห้องส่วนตัวส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่ทำงานอยู่แล้วอย่างเช่นมึงเป็นนักดับเพลิงต้องโรยตัวไปช่วยคนอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องใช้ทุกส่วนพี่บวกแล้วมันต้องฝึกกับการแบบแช่อยู่นานๆน่ะแต่ละด่านมันก็จะมีเยอะแยะพี่บวกไปดูฟิสิคอลเพลย์ตัวนี้นะเชี่ยวมันบวกเลยหนุกมากนะเนี่ยแล้วมันมีอย่างอื่นไหมนอกจากปีนผาแบบฟรีอย่างเงี้ยมันมีแบบมันแล้วแต่ที่คือที่กูไปเนี่ยมันก็จะมีเป็นเหมือนยิมเล็กๆอีกนิดนึงเอาไว้ยืดเส้นยืดสายแล้วก็มีดัมเบลวางไว้เผื่อใครอยากแบบยกลูกเหล็กด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้จริงจังเท่าไหร่แต่ว่ากูเคยไปอีกที่หนึ่งก่อนหน้านี้มันเหมือนมันอยู่ตรงพหลโยธินหรือที่ไหนไม่รู้อันนั้นน่ะแม่งเป็นเหมือนแบบศูนย์กีฬาใหญ่ๆเลยแล้วก็มีแบบปีนผาเป็นส่วนหนึ่งมีแบบยิมแบบจัดเต็มอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นที่กูไปกูจำได้กูไปตอนที่ไปเจอแบบนักปีนผาแบบระดับโปรเฟชชั่นอลเขาปีนอยู่พอดีเป็นแบบชาวญี่ปุ่นแล้วคือตัวจะเป็นแบบที่กูบอกเลยคือตัวผอมมากแต่ว่าแขนเนี่ยตรงเนี้ยแม่งเป็นท่อนเลยแล้วมือเขาอะใหญ่มากแล้วมันจะมีเครื่องไม่รู้พี่บิ๊กเคยเห็นบอกเครื่องที่แม่งจะต้องบีบเพื่อดูว่าแรงกำมึงอะเยอะแค่ไหนกูจำได้ไอ้ตรงนั้นอะแม่งมีเป็นเหมือนไวท์บอร์ดอะแล้วก็เขียนว่าใครอะได้แรงกำเท่าไหร่เยอะสุดเป็นเหมือนลีดเดอร์บอร์ดเลยว่าใครแข็งแรงไอ้เชี่ยแล้วกูไปดูอะแม่งบีบกันแบบแรงกำแบบ100 กว่าโลมั้ง130 150อะไรกูจำไม่ได้แล้วกูลองบีบดูกูได้แบบ20-30แต่ตอนนั้นพี่บวกยังออนแอร์อยู่ด้วยไงใช่ไหมนี่พูดถึงงานเก่าแล้วไม่ได้ไปอัปเดตใช่แต่คือโอ้โหพี่บิ๊กลองนึกดูเดี๋ยวว่าคนที่แม่งแบบแรงกำแรงขนาดนั้นอ่ะกูว่ามันถ้ามันบีบข้อมือเราแรงๆอ่ะแม่งกระดูกหักได้นะเว้ยได้นะผมว่าเป็นไปได้นะถ้าเกิดว่ามึงไม่มีเนื้อมึงแบบแห้งๆอ่ะแล้วพี่บวงสาวแหนทุกวันละ7-8 รอบแรงกำมันไม่ได้มีผลเลยว่ามันแบบไม่ช่วยเชี่ยเลยเหรอโอ้โหมันไม่ได้เพิ่มแรงกำเยอะอะไรขนาดนั้นหรอกสาวเด๋แล้วคลิกเมาส์เล่นอะไรเชี่ยอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีแบบมือแข็งแรงขึ้นมั้งเลยวะไม่มีเลยวะโอ้โหไม่ช่วยเลยคลิกเมาส์แม่งเบาหวิวเลยเนี่ยตอนนี้ผมปวดตรงนี้ไปหมดเลยทำไมว่าแบบแค่เกาะไงเมื่อวานเกาะเงี้ยไปเล่นเมื่อวานเหรอใช่ไปเล่นมาเมื่อวานเลยไปกับใครบ้างมีนอกจากอ่านแล้วมีใครไปจอยกันมีผมมีอ่านแล้วก็มีไนท์แล้วก็มีกิฟต์
แล้วก็เป็นเมษากับเจเจไปกัน5 คน ซึ่งเจเจแบบโอ้โหมึงเจเจเขาเหมือนว่าชาติที่แล้วเป็นแพ้ภูเขาอ่ะ คืออันน่ะบอกว่าเนี่ยผมเล่นมาประมาณเดือนครึ่งแล้วเนี่ยผมระดับ3นี่ถือว่ายากแล้ว เจเจต้องปีระดับ3แบบปุ๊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 บ เชี่ยเกิดมาเป็นอันนี้แล้วเป็นแพ้ภูเขาเหรอ ถือว่าแบบว่าโหดมาก แล้วพี่กิฟต์กลัว เฮ้ยกิฟก็ไหวนะกิฟก็พอไหว แต่ว่ากิฟอาจจะได้แบบ2.5อะไรเงี้ยเชี่ย แล้ว วิ ทุ ศ กค วะ นก็ คา ปีน ครู กัน ส ได้ แล้วลุงจีกูเข้ารถยังไม่ได้ตอนเนี้ย เฮ้ยไหนก็พอไหว ไหนก็พอไหวนะ ไหนแบบเข้ายิมมาเยอะแล้วไง เชี่ยเข้ายิมเยอะแต่เข้ารถตัวเองไม่ได้นะกูเห็นอ่านคลิปอยู่อ่ะ มีปัญผมอยากถามไนท์ส่วนตัวกันนะไม่ได้คุยกับไนท์เลยว่า ประสบการณ์ในการซื้อรถไฟฟ้ามานั่งพี่บุ๋งเป็นไงบ้างมีรีวิวบ้างไหมเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันดีไม่ดีเนี่ย ก็ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างกับรถปกติมากเท่าไหร่นะมันก็รถไม่รู้ดิผมไม่ใช่คนขับไงส่วนใหญ่ผมนั่งมันก็ไม่ได้รู้สึกต่างอะไรเท่าไหร่อ่ะ ขออนุญาตอัป มัน เด ต้ ต องถามคนขับมากกว่ามั้ง เดี๋ยวผมไปคุยกับลุงจีส่วนตัวก็ได้ อันนี้อยากรู้มากเลยว่าแบบซื้อมาแล้วมันเป็นไงบ้าง ขออนุญาตอัปเดตข้อมูลของคลิปจันเลนิดหนึ่งพี่บวงแฟ้มรับโอตาตัวปลอมจันเลเพิ่งปล่อยโอ้เชี่ยระเบิดแบบว่าเปรี้ยงป้างมากนะครับหลายคนเขาชมว่าเป็นแบบ the best คลิปพี่บวงดูยังเนี่ยของจันเลอะ ก็ดูบางส่วน ดูบางส่วนนะ คือสิ่งหนึ่งที่มีข้อมูลควรจะอัปเดตในฐานะที่เราก็เป็นต้นทางที่มีการเชิญทั้งพี่โลจันเลสแล้วก็ทนายหมาป่ามาคุยเรื่องของโอตาตัวปลอม สิ่งหนึ่งที่ต้องให้ข้อมูลเลยก็คือข้อมูลไม่ใช่ว่าผิดพลาดแล้วกันนะ แต่เป็นข้อมูลที่เจ้าตัวผู้เสียหายที่อยู่ในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาออกมาแสดงตัวหลังจากที่จันเลสเนี่ยทำคลิปออกไปก็คือคุณทากิคุงมิซึฮะพี่บวงเห็นไหมจำได้ไหม ที่เขาถูกใช้รูปมาแอบอ้างเหรอ ใช่ ว่าเป็นพี่ต้นเหรอใช่ไหม ที่เขาถูกแอบอ้างว่าเป็นพี่ต้นพาตูสตูดิโอที่จะเป็นเจ้าลัทธิที่คอยมอบมรดกให้กับเหล่าสาวกอะไรสักอย่างนึงไงเฮียก็จำเรื่องไม่ได้แล้วอะประมาณนั้นอะแล้วตอนนั้นที่เราเอาขึ้น PowerPoint เนี่ยมันมีรูปของผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นทากิคุงมิซึฮะที่กูแซวว่าอันนี้เป็นอะไรคนญี่ปุ่นหรือเปล่าอะไรเนี่ยสรุปก็คือว่าไอ้เชี่ยนอกจากมันจะเป็นแอคเคาท์ปลอมแล้วเนี่ยไอ้รูปที่ไปเอามาเนี่ยมันก็เป็นรูปของคนอื่นเขาที่เจ้าตัวเขาไม่รู้เรื่อง แต่ว่าคลิปจันเลสเนี่ยมันดังมันไปแบบทั่วประเทศไทยแล้วไอ้ที่เจ้าตัวเขาเห็นเขาก็เลยมีความไม่สบายใจที่คนแบบนี้เอารูปเขาไปทำแอคเคาท์ปลอมในการข่มขู่หรือว่าอาจจะกดดันหลอกลวงผู้อื่นอะไรเงี้ยก็เหมือนจะเอาเรื่องนะ เหมือนจะฟ้องร้องซึ่งทนายหมาป่าเนี่ยไม่ได้ทำหรอกเพราะว่าตัวผู้เสียหายเขาอยู่น่าจะอยู่ภาคใต้พี่บัวเป็นเจ้าหน้าที่เขาน่าจะดำเนินเรื่องเองได้ แต่ว่าทนายหมาป่าเนี่ยก็เป็นคนเอาข้อมูลให้ประมาณนี้คือเขาฝากอัปเดตมาว่า ถ้าใครไปกดย้อนดูเนี่ยไอ้รูปที่ชื่อว่าทากิคุงมิซึฮะเนี่ยเขาไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะไอ้เหี้ยนั้นไปเอารูปเข้ามา อันนี้เขาฝากบอกมาแล้วการฟ้องร้องเนี่ยเผื่อเป็นข้อมูลแล้วกันผมก็คุยกับทนายว่ามันจะฟ้องกันเรื่องอะไรเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่นะไม่ใช่เรื่องของการหมิ่นประมาทเพราะว่ามันไม่ได้ทำแบบว่าเป็นคู่กรณีกันเอง ระหว่างคนไปเอารูปมากับเจ้าของรูปแต่มันเป็นเรื่องของพรบคอมมาตรา116มาตรา16มันมีอยู่3ขยักแรกคือผู้ใดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏเป็นภาพของผู้อื่นอันนี้คือขยักแรกเข้าละขยัก2คือและภาพนั้นเป็นภาพที่เกิดจากการสร้างขึ้นตัดต่อเติมหรือดัดแปลงด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์หรือด้วยวิธีการอื่นอันนี้เข้าไหมผมไม่แน่ใจแต่ว่าก็เหมือนกับไปเอามาแล้วก็ดัดแปลงว่าเป็นของเราเป็นชื่ออะไรเงี้ยอาจจะเข้าแล้วข้อที่3ก็คือโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังหรือได้รับความอับอายถ้าเกิดว่าเข้า3อันนี้เนี่ยมันก็เข้าพรบคอมมาตรา16นะฮะซึ่งต้องระวังโทษเนี่ยจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะพี่บวกไอ้เชี่ย3ปีกับการที่มึงไปเอารูปคนอื่นมาทำแอคเคาท์แล้วมึงเอาไปทำเหี้ยอะไรเสียหายเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยทนายไม่ต้องเตือนนะแต่ผมขออนุญาตเตือนหลายๆคนที่แม่งทำแอคหลุมทำแอคปลอมทำแอคเหี้ยอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยมึงนะ
มึงอย่าคิดว่าไม่มีปัญหานะกับการที่มึงทำแอคปลอมขึ้นมาใช้รูปคนอื่นแล้วมึงก็ไปด่าเขาไปปั่นเขาอะถ้าเกิดว่าเรื่องสุดท้ายมันแดงมันมีปัญหาเนี่ย เอาแค่ว่าไม่ต้องหมิ่นประมาทอะแค่มึงไปเอารูปเขามาใช้แบบผิดเนี่ย อยู่ที่3 ปีกับ200,000นะฮะพี่น้องผมบอกเลย โหแค่นี้ก็นอนคุกไป2 ปีกว่านะ เดี๋ยวนี้รอต่อคิวเหรอ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทางผู้เสียหายเนี่ยเขาจะดำเนินการจริงไหมหรืออะไรยังไง ก็รออัปเดตจากทางคุณผมไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรจริงๆนะแต่ว่าเห็นข่าวคร่าวๆแล้วทางทนายส่งให้ดูว่าเขารับเรื่องแล้วเขาก็อยากจะดำเนิน แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องรออัปเดตทีนึงว่า เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนมันก็อยากจะเหนื่อยหรอกพี่บวง ส่วนตัวกูเองเนี่ยกูก็คิดว่าบริบทของการชมมหากาพย์โอตาตัวปลอมเนี่ย มันก็ไม่ได้มีใครคิดว่ามันเป็นผู้ชายคนนั้นจริงๆคือส่วนตัวแล้วถามว่าเขาเสียหายไหมมันก็ไม่ได้เสียหายขนาดนั้น แต่ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดี เพราะว่าถูกเอารูปไปแอบอ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาว่ามึงจะว่างพอที่จะเข้าไปสู่กระบวนการที่จะทำให้มันก็ไม่ใช่เรื่องสนุกอ่ะ ในอีกมุมนึงอ่ะโอเค อันนี้ข่าวอัปเดตนะฮะ ก็เป็นงานที่ระเบิดระเบ้อมากพี่บวงที่3 วันเกือบ2 ล้านนี่ถือว่าเชี่ยโหดมากพี่บวงแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ในเรื่องของงานลงเสียงอ่ะพี่บวงเคยทำงานลงเสียงมาก่อนนะเพราะว่าบางคนเขาก็แบบเขาตกใจนะเฮียมีเสียงเราไปโพยนะแบบว่าสั้นๆนะเป็นเหมือนตัวประกอบอ่ะ ก็เคยทำมาบ้างนะ ไอ้เชี่ย มันก็เป็นงานที่สนุกดี ผมไม่เคยเกิดมาผมไม่เคยลงเสียงอะไรมาก่อนเลยพี่บวงนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ลงเสียงแบบ5-6 ประโยคอ่ะแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอีก1 เรื่องที่เราเคยคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายเวลาเรามองคนอื่นทำเวลาเรามองคนอื่นทำคลิปแบบว่าเป็นนักพากย์การ์ตูนอะไรเงี้ยพูดแค่แบบ4-5 ประโยคแต่พอมาลงเองอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ย4-5 ประโยคของกูเนี่ยกูซ้อมทำแล้วทำอีกนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าใจมึงก็คิดว่ามึงทำได้แต่พอมึงพูดออกไปมันก็อีกอารมณ์หนึ่งมันเหมือนไม่ถึงนาทีอ่ะมึงก็ต้องลบอัดใหม่ลบอัดใหม่แต่พี่บวงน่าจะไม่ยากนะพี่บวงแบบพอมีฝีมืออยู่แล้วเคยทำมาบ้างแล้วใช่ไหม ใช่มันก็เคยทำมาแล้วพอรู้กระบวนการมันก็ใช้เวลาไม่นาน ก็เป็นงานที่สนุกดีผมว่ามันดูสนุกมากมันดูท้าทายมากแล้วก็ทำให้ผมแบบค่อนข้างซูโฮคนที่เขาเป็นสายแบบเป็น voice acting หรือ voice actor อะไรเงี้ยโอ้โหไม่ง่ายนะผมว่ามันไม่ต่างอะไรกับงานนักแสดงการแสดงเลยเว้ยเพราะว่ามันเหมือนกับว่าโอเคสีหน้าท่าทางมึงอาจจะไม่ออกอะแต่มึงต้องขุนทุกอย่างอะให้มันไปอยู่ที่เสียงให้ได้ไอ้เชี่ยให้มันสื่ออารมณ์สื่อตำแหน่งการขยับตัวเสียงมันต้องฉายภาพให้คนฟังมากกว่าที่แค่มันเป็นแค่เสียงอะอันนี้คือจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ทำนะว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้แบบว่าแค่พูดไปเฉยๆประมาณเนี้ยสนุกดีเพลินอันนี้อัปเดตข่าวโอตาตัวปลอมโอเคเรื่องต่อไปอันนี้เป็นเรื่องของดราม่าไม่ใช่ดราม่าหรอกก็เป็นข่าวดาราหรือออกมาเตือนภัยสังคมเกี่ยวเกมโรบอกอ่ะอันนี้ผมมาถามความเห็นพี่บวกนิดนึงเพราะว่าสังคมมันคุยกันไม่เหมือนกันนะข่าวของแม่พลอยกับลูกชายที่เขาออกมาเตือนสังคมว่าลูกเขาโดนแฮ็กจากการเล่นเกมโรบอกแล้วอยากให้ระมัดระวังการเล่นเกมโรบอกของลูกให้พ่อแม่แบบว่าสอดส่องดูแลแต่ว่ามันเหมือนกับมีคนมันคุยกันเป็น2 ทางพี่บวงระหว่างแม่จริงหรือเปล่า ลูกโดนแฮ็กจริงหรือเปล่าหรือว่าลูกแบบว่าแค่ซื้อเยอะเกินแล้วไปโทษคนอื่นอะไรเงี้ยซึ่งผมไม่รู้ว่าในทางปฏิบัติมันเป็นยังไงข้อมูลมันเป็นยังไงแต่ว่าเราดูข่าวสักเล็กน้อยแล้วกันสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ตามนะนี่ฮะแม่พลอยเหรออดีตภรรยาปีเตอร์ยืนยันลูกไม่ได้โกหกนะหลังจากเจอทัวร์ลงปมโรบอกจ่อฟ้องคนหมิ่นประมาทตอนนี้กลายเป็นว่าจากที่จะออกมาเตือนสังคมตอนนี้จะฟ้องสังคมเลยสังคมแบบไปตั้งคำถามเยอะนะเขาเสียหายนะเขาเอาคืนนะแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นที่เราจะมาเรียนรู้กันฮะข่าวคือคุณพลอยพันธุ์เนี่ยได้พาลูกชายคนเล็กมานั่งไลฟ์สดเตือนพ่อแม่ยุติธรรมนะหลังจากที่น้องภูมาลูกชายคนเล็กถูกมิจฉาชีพแฝงตัวมาในคราบแอดมินเกมยอดฮิตอย่างโรบอกหลอกจนบัญชีถูกแฮ็กแล้วมีการนำบัญชีไปซื้อไอเทมภายในเกม Apple ID ที่ผูกกับบัตรเครดิตของคุณแม่ทำให้สูญเงินไปกว่า 15,000 บาทลูกชายเล่าว่าได้คุยกับบุคคลที่อ้างตัวเป็นแอดมินคล้าย Bloxfruit ก่อนที่จะถูกหลอกและถูกเข้าถึงบัญชีในเวลาต่อมาขณะที่พลอยเผยว่าธนาคารตรวจพบธุรกรรมผิดปกติ
และรีบบล็อกบัตรเครดิตไว้ทันทำให้ความเสียหายไม่มากไปกว่านี้ พร้อมเร่งประสานงานกับ Apple รวมถึง Roblox และธนาคารเพื่อดำเนินการตรวจสอบ พอยอมรับว่าตนเองพลาดที่ใช้ iPad ร่วมกับลูก และมีการผูกบัตรเครดิตไว้ในเครื่อง พร้อมฝากเตือนผู้ปกครองให้ตั้งค่าความปลอดภัย parental control ไว้อย่างเคร่งครัด รวมถึงสอนลูกไม่ให้พูดคุยกับคนแปลกหน้าในโลกออนไลน์นะหลังจากเกิดเรื่องดังกล่าวเนี่ยพลอยห้ามลูกๆเล่นโลบอกแบบไม่มีกำหนด พร้อมย้ำว่านี่เป็นบทเรียนราคาแพงที่อยากนำมาแชร์เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกครอบครัวระมัดระวังมากขึ้นฮะซึ่งเราก็เตือนกันหลายครั้งนะไม่ใช่แค่หลอกโดนแฮกนะนี่แม่งหลอกให้โดนถ่ายกระเจียวหลอกให้โดนถ่ายจิ๋มเนี่ยแลกกับเงินในโลบอกกันระวังในเฮียพวกจังไรมันอยู่ในโลบอกกันเยอะนะผมบอกเลย หลังจากที่พลอยได้ออกมาแชร์อุทาหรณ์ของเรื่องนี้กับกลายเป็นกระแสตีกลับถูกวิจารณ์กันจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์ในทำนองว่าแม่โทษเกมโทษคนอื่นแต่ไม่โทษตัวเองและลูกชาวเน็ตหลายคนได้ตั้งข้อสังเกตว่าระบบของ Apple ปลอดภัยมากการตัดบัตรได้ต้องสแกนหน้าสแกนนิ้วและใส่รหัสผ่านมิจฉาชีพมันไม่น่าจะแฮ็กได้ง่ายๆมั้งงานนี้อาจจะเป็น user error หรือเด็กแอบกดซื้อเองแล้วไม่กล้าบอกแม่หรือเปล่าซึ่งผมก็ไม่รู้ไงว่าความเป็นจริงเป็นยังไงเนี่ยแต่ว่าหลังจากมีเรื่องนี้เนี่ยคุณแม่ก็มีการชี้แจงแถลงไขนะเราเอาฟังคำชี้แจงของคุณแม่นิดนึงนะคุณแม่บอกว่าตอนนี้ Apple ได้รับเรื่องและอยู่ระหว่างดำเนินการพิจารณาการคืนเงินแล้วค่ะพลอยขอไม่ออกมาอัปเดตหรือสรุปรายละเอียดของเหตุการณ์นี้เพิ่มเติมอีกแล้วขอชี้แจงเพียงเท่านี้ว่าพลอยไม่ได้เจตนาจะโจมตีเกม Roblox หรือกล่าวว่าเกมนี้เป็นเกมไม่ดีเพราะเด็กจำนวนมากสามารถเล่นเกมได้อย่างเหมาะสมภายใต้การดูแลของผู้ปกครองและมีความสุขกับการเล่นเกมได้อย่างปลอดภัยจุดประสงค์ของพลอยตั้งแต่แรกคือความปรารถนาดีอยากออกมาเตือนผู้ปกครองที่มีลูกและวัยใกล้เคียงกันให้เพิ่มระดับความระมัดระวังในการใช้งานออนไลน์การซื้อเกมการตั้งค่าความปลอดภัยและการติดตามพฤติกรรมลูกให้มากขึ้นเป็นสิ่งที่ดีแต่หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นพลอยคงไม่อยากนำตัวเองและครอบครัวออกมาเป็นประเด็นให้สังคมตัดสินหรือถูกทำร้ายด้วยคำพูดอีกแล้วเพราะความปรารถนาดีที่ตั้งใจจะออกมาเตือนกับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ครอบครัวต้องรับคำกล่าวหาและถ้อยคำที่เสียหายจำนวนมากหลังจากตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดพลอยพบว่าสิ่งที่ลูกเล่าไม่ได้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเองแต่มีข้อมูลหลายส่วนที่สอดคล้องกับความผิดปกติที่เกิดขึ้นจริงทั้งประวัติการทำรายการการแจ้งเตือนการเข้าใช้งานและผลการพิจารณาจาก Apple เหตุการณ์ลักษณะนี้อาจไม่ได้หมายถึงการแฮ็กแบบเจาะเครื่องเสมอไปแต่อาจเกี่ยวข้องกับการถูกหลอกชักจูงหรือการเข้าถึงบัญชีในรูปแบบที่เด็กไม่เข้าใจทั้งหมดซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองควรระวังมากขึ้นยังไงพี่บงก็ถ้าสรุปจากที่คุณแม่เขาออกมาพูดไว้ครั้งสุดท้ายก็คือไม่ได้โดนแฮ็กแต่ว่าโดนหลอกอันนี้ถ้าสรุปจากที่เขาพูดเลยนะคือมันต้องแยกกันก่อนแฮ็กส่วนแฮ็กหลอกส่วนหลอกนึกออกปะซึ่งไม่ว่าจะอันไหนมันก็ต้องระวังไงก็อย่างที่เขาบอกมันก็ถูกแล้วคืออยากจะออกมาเตือนให้ระวังนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นซึ่งไม่มีความผิดปกติอะไรเหรอพูดตามตรงว่าตัวคุณแม่เขาก็เรียกว่าน่าสงสารแหละแต่ว่าผมจำได้ว่าผมมาดูคลิปแป๊บหนึ่งผมไม่ได้ดูจบแล้วเขาก็ออกมาบอกตั้งแต่แรกต้นคลิปนะว่าเขาพลาดเองที่เขาไม่ได้มอนิเตอร์หรือว่าไม่ได้ดูพฤติกรรมของลูกอันนี้ก็คือในส่วนหนึ่งเขายอมรับซึ่งคือผมเวลาผมเห็นเรื่องอะไรแบบนี้ผมก็ไม่ได้อยากจะไปบอกว่าแบบคุณโง่เองคุณโดนหลอกอะไรแบบเนี้ยคือสุดท้ายคนเรามันก็พลาดกันได้บางทีแบบว่าชีวิตเราแม่งใช้ชีวิตมีเรื่องให้ปวดหัว108,900แล้วเสร็จปุ๊บแม่งมันก็มีเรื่องที่เราพลาดพังไปผมว่าทุกคนมันต้องมีอยู่แล้วเรื่องแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคือในมุมนึงเจตนาเขาก็ดีว่าเขาต้องการจะออกมาบอกว่าระวังกันนิดนึงนะถ้าใครที่แบบว่ามีลูกเล่นโรบล็อกหรือว่าใช้ iPad เครื่องเดียวกันเนี่ยมันอาจจะแบบมีอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นได้ซึ่งเอาจริงๆปัญหานี้แม่งเป็นปัญหาที่มีมานานแล้วตั้งแต่สมัยเราเด็กๆแม่งก็มีปัญหานี้มานานแล้วแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยผมว่ามันจะเป็นปัญหาตรงที่คุณแม่เขาอาจจะไม่ได้เล่นโซเชียลบ่อยคือเขาไม่เข้าใจว่าคนในโซเชียลเนี่ยมันหลอกกันยังไงมันมีเรียกว่า culture ในโซเชียลมันเป็นยังไงแล้วพอเขาโดนโซเชียลเรียกว่า
เอ่อใช้คำว่าอะไรดีอะแซมแลมเข้าไปทีหนึ่ง เขาก็เลยแบบว่าเกิดอาการคล้ายๆกับสลิงแตก เออผมไม่ได้บอกว่าเขาสลิงแตกนะ แต่ว่า อ่า อาการมันคล้ายๆว่าเขา คล้ายๆ สลิงแตก แล้ว เออ ก็อาจจะมีการบอกว่าจะไล่ฟ้องอะไรแบบเนี้ย อืม ซึ่งคือส่วนแรกอะเขาเจตนาดีไง แต่ว่า อืม ส่วนหลังมันอาจจะแบบเขาไม่ชินกับพฤติกรรมของชาวเน็ต ซึ่งผมไม่ได้จะบอกว่าพฤติกรรมของชาวเน็ตเป็นสิ่งที่ดีนะ อืม แต่ก็ต้องมองกันตามตรงว่ามันก็อยู่กันแบบเนี้ย คือเออ อ่า อืม แล้วคือประเด็นคือคนที่มันไม่ได้อยู่ในโลกแห่งเกมเนี่ย มันมีความระแวงแล้วมีลูกมันนึกภาพเพื่อนมึงที่ไม่ได้เป็นโลกเกมเลยเงี้ยแล้วเขาไม่รู้ว่าเอ้าไอ้เชี่ยแล้ว ในมุมของเขาต้องไประวังตรงไหน สรุปว่าเรื่องนี้นี่จุดร่วมอยู่ตรงไหน สรุปว่า Apple ID ระบบการจ่ายเงินเนี่ยมันรัดกุมจริงไหมหรือว่าลูกแค่โดนหลอกให้ไปซื้อของมาให้ หรือว่ามันยังไงพี่บ่งจะให้ข้อมูลกับคนที่มันไม่มีความรู้เรื่องเกมหรือการจ่ายเงินซื้อยังไง คือสุดท้ายเนี่ย มันก็ต้องบอกเลยว่าในฐานะที่คุณเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ อย่าให้ลูกของคุณเนี่ยเข้าถึงรหัสบัตรเครดิตของคุณได้เด็ดขาด ถ้าสมมุติว่าคุณจะซื้ออะไรให้ลูกถ้าลูกมาขอเนี่ย คุณต้องกดให้ลูกเองเป็นครั้งไป อย่าให้ลูกเข้าถึงข้อมูลได้ เพราะผมอะเป็นลูกที่เข้าถึงข้อมูล บัตรเครดิตของพ่อแม่มาก่อน ผมรู้ว่าความเชี่ยของเด็กเนี่ยมันขนาดไหน เออ แต่ผมพูดตามตรงนะว่าของผมเนี่ย ผมไม่ได้ใช้สุรุ่ยสุร่ายแต่ผมรู้จักเคสที่แบบว่าใช้แบบเป็นแสนก็มี ภายในเดือนเดียวอะ ใช้เงินของพ่อแม่เหรอ ก็บัตรเครดิตอะกดไปทีนึงเป็นแสนอะ กดซื้อของในเกม แล้วคือนึกออกไหมว่าบินมันมาเป็นเดือนไง มันมาทีนึงมันแสนนึงตัวสะดุ้งอะแบบเนี้ยก็มีผมเคยเห็นเคสของคนรู้จัก แต่ว่าส่วนตัวผมเองอะผมพูดตามตรงว่าก็มีใช้นะ แบบว่าแอบเอาบัตรของพ่อแม่มาใส่แบบทีละ200-300อะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ผมใช้แบบคือทีละทีละน้อยไงเขาก็คงรู้แหละ แต่เขาคงเห็นว่าแบบเชี่ย200-300กูก็ปล่อยแม่งไปกูตีแม่งมาตั้งแต่เด็กๆแล้วถ้าไม่ อ๋อ ทำเชี่ยแบบนี้อีกกูก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว ตีแม่งจนเหนื่อยแล้วมันคงเป็นอารมณ์ประมาณนั้นแหละ เขาเรียกว่าขโมยแบบมีชั้นเชิงนะก็คือขโมยยังไงให้ไม่โดนตีนะแบบว่ามึงก็รู้ลิมิตตัวเองหน่อยว่ามึงซื้อได้แค่เท่าไหร่อ่ะใช่ไหมล่ะ ใช่แต่คือเด็กอะ100 มันไม่รู้ลิมิตหรอก แล้วบางทีอะมันกดแบบมันไม่สนใจราคาด้วยซ้ำ อืม แม่งแบบเฮ้ยอันนี้แม่งมีให้กดอันนั้นไม่มีให้กดกูกดแล้วมันสะสมทีนึงเป็นหมื่นเป็นแสน เพราะฉะนั้นนะผมถึงได้บอกกันว่า ในฐานะพ่อแม่อย่างแรกเลยนะ คืออย่างอื่นน่ะมันก็ต้องไปว่ากันต่อ แต่ว่าปราการด่านแรกเลย คุณอย่าให้ลูกคุณน่ะ รู้ข้อมูลบัตรเครดิตของคุณเด็ดขาดไม่งั้นแตกแน่นอน อืม อืม แบบว่าอะไรที่มันจะทำให้ลูกคุณเข้าถึงข้อมูลได้ อะไรที่มันแบบว่ามือถือคุณอ่ะมันผูกไว้กับบัตรเครดิตเนี่ย คุณก็อยากให้ลูกคุณเข้าถึง คือมันก็ต้องมีการวางขอบเขตไงไม่งั้นมันก็จะเจอปัญหานี้แหละ มันก็ยากนะพี่บุ๋มเพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไรแม่งเป็นออโตเมติกหมดเดี๋ยวนี้รหัสมือถือมึงยังไม่ต้องเข้าเลยมึงก็สแกนหน้าเข้าแอปธนาคารมึงก็สแกนหน้า ทุกอย่างแม่งแบบลุบแม่งหลุดเข้าไปหมดเลยแล้ว ส่วนใหญ่อะก็มี device เครื่องเดียวให้ลูกเล่นอย่างเงี้ยกลายไม่ว่าเชื่ออะไรมึงต้องแบบมี device เพิ่มมาอีกเครื่องนึงมันก็อาจจะเป็นภาระสำหรับหลายคนนะ ก็ไม่ต้องให้ลูกเล่นมือถือถ้าแบบนั้นน่ะ เอาให้ลูกแม่งนั่งลงแดงไปเหมือนพี่บุ๋มสมัยก่อนเหรอ ใช่ กูลงแดงอ่ะแต่กูก็ไม่มีอะไรเล่นอ่ะ กูต้องนั่งเล่นเจียวตัวเองอ่ะ อ้าวเชี่ กู ย ยังผ่านไม่ได้เลย อ๋อก็ต้องหักข้ามมาคือสิ่งหนึ่งอะที่ผมเห็นพอเห็นเรื่องนี้นะ เห็นข้ามเจเนอเรชันแล้วมันเริ่มอ๋อละก็คือ เราก็เติบโตมากับการติดเกม แล้วเราก็รู้ว่าเกมมันก็มีผลร้ายกับเด็กมากขนาดไหน แต่พอมึงมาเป็นวัยพ่อแม่เนี่ย แล้วมึงมองไปรอบๆมึงเห็นเพื่อนมึงที่เริ่มมีลูกเนี่ยแล้วแม่งก็ยังให้ลูกเล่นเกมอยู่อะแล้วกูเคยไปถามมันว่าไอ้เหี้ยมันไม่ติดไปเหรอวะอะไรเงี้ยมึงปล่อยให้ลูกแบบนั่งหน้ามือถือแล้วพอมึงหยิบมือถือออกมาแม่งร้องแม่งเหมือนแบบแม่งเหมือนแม่งเสพเฮโรอีนอะแต่ว่าคำตอบหนึ่งของพ่อแม่คือว่าไอ้เชี่ยกูเข้าใจแล้วทำไมพ่อแม่กูสมัยก่อนอะเอาเกมโยนมาให้กูเลย เพราะว่าเขามีภาระหน้าที่ที่ต้องไปจัดการ แล้วมึงไม่สามารถคุมลูกมึงอยู่ได้ ไม่งั้นลูกมึงก็จะไปทำเหี้ยอะไร มันถ้าเกิดว่ามันปล่อยให้มันไปเล่นน่ะบางทีมันไปสร้างความเสียหายให้กับบ้านมันไปฉีกนู่นทำเหี้ยนั่นแตกแต่พอมึงเอามือถือแล้วเอาเกมเข้าไปปุ๊บอะมันเหมือนกับแม่งจำศีลให้บัวแม่งนั่งนิ่ง เหมือนแม่งติดยา มันก็มี ไอ้บิ๊ก ไม่ใช่เหรอ มันมีวิธี วิธีเป็นยังไง คุมลูกอะมีวิธี ยังไง ก็ถ้าลูกมึงไปฉีกอะไรแถวบ้านมึงก็
ฉีกเหรอ เฮ้ยพี่ ฉีกเหรอ กูบอกเลยกูก็ฉีกแค่ทีเดียวอ่ะพี่บิ๊ก เขาออกพรบมาห้ามทำร้ายร่างกายลูกในครอบครัวแล้วมีความผิดกฎหมายนะพ่อแม่มึงรู้หรือเปล่าคน อยู่ ละ ในบ้านกับลูกมึง2 คนใครจะรู้อ่ะ เอาเชี่ยเดี๋ยวนี้เด็กแม่งฉลาดนะเขาบอกเฮ้ยมึงตบกูนะกูอัดวิดีโอนะ มึงขู่เหรอขู่เหรอ มึงเอาไง อย่างมากกูก็ติดคุก มึงอยู่ยังไง มึงไม่มีกูอะฮะ มึงจะหยุดไหมแบบเนี้ย ผมว่า แม่กูก็ทำแบบเนี้ย เนี่ยมันเลยเป็นข้อเสียใครที่แม่งติดไอ้เหี้ยกล้องวงจรปิดที่บ้านผมบอกเอาถอดออกเลยอย่าให้มีกล้องวงจรปิดดีที่สุดไม่งั้นมึงเลี้ยงลูกยากไอ้เหี้ย มึงเห็นกล้องไหม มันไม่ได้เปิดอยู่ มึงมองไปเถอะมองไปเถอะมึงหยุดร้องยังมึงหยุดร้องยังแบบเนี้ย อันนี้คือวิ กู ธี บอก การ เลยลูกมึงโตมาสุภาพเรียบร้อย ก็ พูด ดี ครับ นะ ทุกคำเจอใครไหว้หมด เอาให้มันเหมาะสมไม่อย่าตบจนแม่งฟันแม่งหลุดเอาแบบว่าพอรู้เรื่องไอ้ที่พี่บวงไอ้เชี่ยบางคนมันคุมไม่ได้มันตบไปเยอะเกิน เนี่ย5x แล้วเนี่ยโดนแล้วเนี่ยพี่บวงเป็น เฮ้ยโอเค พูดเล่นนะ ผมพูดเล่นนะ ครับผม เป็นมุกอธิบายก่อนอธิบายก่อน เผื่อบางคนไม่เข้าใจ แต่ว่า มันต้อง คื มี คือ บ้าง ในมุม นต้อง หนึง บ้าง เนี่ย ผมคิดว่ามันต้องมีวิธีการที่มันจะดิสซิ p ลินลูกอ่ะ คุณจะบอกว่าแบบเฮ้ยเชี่ยชีวิตแม่ง108,900กูปัญหาเยอะอยู่แล้ว มันก็ไม่ได้ไง เฮ้ยเป็นแล้ว มันก็ต้องหาวิธีถูกไหม พ่อมึงดิสซิ p ลินมึงยังไง เพราะว่ามึงก็เคยบอกว่าตีมึงอ่ะไม่สามารถทำอะไรมึงได้นะเพราะว่ามึงได้เสริมสร้างวิทย์ในเรื่องของฟิสิกอลแล้ว คือจริง ๆ การตีอ่ะมันทำนะเว้ยมันอย่างน้อยๆมันทำให้กูคือที่มันดีอย่างหนึ่งสำหรับพ่อแม่กูคือ ตอนเขาตี ก่อนเขาตีเขาจะบอกก่อนว่าเราผิดเรื่องอะไรทำไมเขาถึงต้องลงโทษ อันนี้มันเป็นวิธีที่พ่อแม่กูใช้นะแล้วพอมันเป็นอย่างนั้นน่ะคือเวลากูจะทำอะไรกูจะคิดในใจก่อนว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยเรื่องเนี้ยกูทำแล้วมันเป็นเรื่องผิดไหม อืม จนปัจจุบันก็ยังติดมานะ อืม เวลาจะทำอะไรมันต้องคิดหน้าคิดหลังนิดนึงว่าแบบ ถ้ากูทำเรื่องเนี้ยมันจะส่งผลอะไรกับตัวกู มันจะส่งผลอะไรกับคนรอบตัวกูจะต้องโดนลงโทษอะไรหรือเปล่า มันเหมือนเป็นการตีกรอบให้ใจเรานิดนึงอ่ะ ว่าใจเรามันจะมีกรอบตรงนี้นะว่า เอ้ย เราถูกเลี้ยงดูมาแบบมึงต้องคิดหน้าคิดหลังอ่ะคือเขาไม่ได้ตีแบบบ้าคลั่งแบบเชี่ยอะไรก็ตีเชี่ยอะไรก็ตีแล้วก็ไม่ได้สนใจเหตุผลเขาก็จะพยายามอธิบายแหละว่าที่ตีตรงเนี้ยมันตีเพราะอะไรแบบมึงไปแกล้งน้องอ่ะมึงต้องโดนตีอะไรแบบเนี้ยเขาจะอธิบายหรือแบบโวกเวกโวยวายไม่มีมารยาทโดนตีแต่เขาก็จะบอกก่อนแล้วเขาจะถามเนี่ยทำตัวแบบนี้ต้องโดนตีกี่ทีคือแบบเขาให้เรามานั่งคิดตัดสินตัวเองว่าอันนี้คือเราทำไม่ดีกับคนอื่นนะต้องโดนลงโทษมันก็แต่อย่างที่กูบอกคือกูไม่ได้จะบอกว่าวิธีการนี้มันจะได้ผลกับทุกคนกูก็ไม่รู้คนอื่นแม่งโดนการเลี้ยงแบบนี้เข้าไปแล้วมันจะโตมาเป็นแบบเดียวกันไหมกูไม่รู้แต่ที่กูสังเกตคือกูกับน้องชายกูโตมามันก็ทรงๆเดียวกันนะก็คือแบบเราก็จะพยายามมีมารยาทเราจะพยายามแบบอยู่ในกรอบในเกณฑ์อะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่เชิงว่าแบบเชี่ยกูโดนทำร้ายร่างกายมากูต้องเป็นแบบโจ๊กเกอร์กูต้องไปทำนู่นทำนี่กูก็เลยไม่รู้ไงว่าการเลี้ยงแบบนี้แม่งดีหรือแย่ยังไงในถ้าไม่ได้มองในมุมของกฎหมายมองในมุมของจิตวิทยาเด็กผมว่ามันเป็นเรื่องของหลายอย่างเลยคือมึงลงโทษเป็นมึงก็ต้องให้ความรักเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปริมาณความมากความน้อยโอ้โหมันเป็นศิลปะในการสื่อสารกับจิตวิญญาณที่มันเปราะบางมันก็เป็นเรื่องที่ยากถ้าเกิดว่ามึงจะใช้อันนี้มึงก็ต้องมีเทคนิคอย่างอื่นด้วยไม่ใช่แบบโอ้มึงจะเลี้ยงด้วยลำแข้งเลี้ยงด้วยฝ่ามือเดียวออกมาก็จะมีปัญหามันก็ต้องอย่างพ่อแม่พี่บวงก็รักพี่บวงก็ดูแลมีช่วงเวลาผมว่าเรื่องของการให้ความรักสำคัญมากเพราะว่าคือสิ่งหนึ่งที่ผมยังจำได้แบบว่าติดมาถึงทุกวันนี้คือภาพที่แบบตอนเด็กๆเนี่ยเวลาตอนเย็นเนี่ยเรามานอนในห้องเดียวกันเนี่ยคือพ่อแม่เขาก็จะคอยมาดูว่าแบบเฮ้ยเราร่างกายเรามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างไปเจออะไรมาแล้วก็แบบมากอดมาหอมอะไรอย่างเงี้ยตื่นมาก็มากอดมาหอมคือมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย2 คนเนี่ยเขารักเรานะแล้วทุกครั้งที่เขาลงโทษเนี่ยเขาก็จะพยายามสอนมันเลยเป็นความรู้สึกว่าเขาไม่ได้ตีเราจากความเกลียดชังไงเขาตีเราจากความต้องการให้เราอ่ะเป็นคนดีนึกออกใช่ไหมลึกๆอ่ะมันถูกฝังเข้าไปแบบนั้นสำหรับผมเลยมองว่ามันบาลานซ์กันผมว่าพี่บิ๊กชี้ประเด็นถูกก็คือเขาให้ความรักด้วยไอ้ที่มันมีปัญหาเนี่ยคือมันเป็นลักษณะของพ่อแม่ที่มีความหนักใจในชีวิตอยู่แล้วมีปัญหาชีวิตปัญหาการงานปัญหาหนี้สินการเงินทะเลาะกับคนที่บ้านปัญหา108
แล้วพอมึงมีลูก มึงเอาไปลงกับลูก มึงเอาความโกรธเอาความโมโห เอาปัญหาชีวิตมึงไปลงกับลูกโดยที่ไม่มีคำอธิบายไอ้นี่เนี่ยที่สร้างปัญหาและสร้างปม ไม่ใช่การอธิบายให้ลูกเข้าใจว่าที่ลงโทษอันนี้เป็นเพราะอะไร พ่อแม่ไม่ได้โกรธนะพ่อแม่เข้าใจแต่อยากให้รู้ว่ามันทำไม่ได้ มันก็เนี่ยแหละ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะพอแบบไกด์ๆไม่ใช่ในฐานะของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะเพราะว่าเราไม่ใช่คนเป็นพ่อเป็นแม่พี่บวงแต่ว่า อันนี้เป็นฐานะของลูกที่เคยโดนฟาดมาก่อน แล้วก็มองย้อนกลับไปว่า ประมาณนี้กูโอเคนะประมาณนี้แล้วกูรับได้ตีกูประมาณเนี้ยกูพอไหวกูไม่เกิดเป็นปมมากนักอะไรแบบนี้แล้ว ถ้ามองไปที่ตัวน้องเด็กผู้ชายน้องภูม่าพี่บวงคิดว่า น้องแบบว่ามันมีข้อมูลหรือว่าพอเราชี้ชัดได้ไหมว่า สรุปแล้วไอดีน้องอาจจะแบบกดซื้อของเองหรือว่ามันก็เป็นไปได้ที่จะโดนหลอกจากคนอื่นให้มาซื้อของอย่างนี้เหรอมันมีเซเน โอ้ ริโอ มันก็เป็นไปได้ทั้งสองแบบว่าน้องเขาจะซื้อของเองแล้วเขาก็โกหกคุณแม่ หรือเขาอาจจะโดนหลอกด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งมันเป็นไปได้ทั้งสองทางแหละ ดูทรงแล้วน้องเขาไม่เคยผ่านหลักสูตรโมล็อก101 มาไง เฮ้ย เขาก็โดนหลอกอ่ะ เฮ้ยแบบมึงอาจจะดูไม่ออกก็ได้นะไอ้เชื่อน้องมันอาจจะเปรี้ยวก็ได้นะ น้องอาจจะเป็นตัวหลอกเหรอ อ้าวมึงไม่รู้โธ่ชี้ให้ อาจ พี่ จะ บว เป็น ง ตัวแบบว่าการ์ดไฮด้า 800K เดลเลยแบบนี้ อ้าว แล้วพอแม่งเดลมาก็ใส่โปลิงอะไรอย่างเงี้ย เหี้ยพ น้ ว อก ง คน อาจจะเป็นตัวนั้น พวกคนลุงเจนวายนะมึงคิดว่ากูใสๆเหรอโหเดี๋ยวนี้กูคนยุคไหนแล้วกูเด็กอัลฟานะเว้ย มันก็ไม่รู้ไงไม่มีใครรู้คุณ ไม่มีใครรู้ แม่เขาไม่ได้อยากให้ข้อมูลเพิ่มก็เท่านั้นน่ะ อืม อืม แต่บอกคำเดียวแล้ว แต่ ถ้า สุ เป็น ด พี่ ท้ายเรื่องมันได้หลายเรื่องมันไปได้หลายหน้าไง เราไม่รู้รายละเอียด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกบวงอ่ะเป็นไอ้เหี้ยชัยธวัฒน์อ่ะก็ชัดเจนไอ้เด็กเหี้ยนี่แน่เลย กูตีก่อนเลยกูเห็นหน้าพี่บวงกูตีก่อนเลยกูเป็นพ่อแม่มึงไม่มีปัญหา กูก็เคยโดนหลอกขายการ์ดไฮด้ามาก่อนพี่บิ๊ก ไม่เคยหลอกคนอื่น กูก็เคยเป็นเด็กสายโดนหลอกโดนแฮกอะ ชี้พี่บวงเคยเป็นเด็กสายมาก่อนเหรอ เนี่ยก็สภาพเนี้ยมันนึกถึงกูเลยเนี่ยตอนที่กูโดนแฮกไงนึกออกปะ ก่อนจะเป็นจอม กูโดน มา แฮ ร ก นะ จริง ต้องโดนสวอปเกิร์ลไปก่อนนะเจ็บปวดไหมพี่บวงตอนโดนไปเท่าไหร่นะ โอ้มันก็เจ็บปวดนะคือมึงนึกออกป่ะว่าพ่อแม่กูให้มาวันละ20 บาทอะ กูต้องมานั่งตัดสินใจว่าวันนี้กูจะกินข้าวกลางวันหรือกูจะเอาเงินไปเล่นเกมอ่ะแล้วก็หิวอ่ะแล้วพอกูทำงานได้กูรับจ้างวาดรูปศิลปะได้เงินมาเป็นพันๆเงี้ยกูก็เอาไปซื้อเอ็มกับไอโอ๊ตอ่ะไอโอ๊ตแม่งปั๊มตังค์อ่ะกูก็แบบเฮ้ยโอ๊ตกูขอซื้อเอ็มหน่อยจ่ายตังค์ไปได้เอ็มมาเอาไปซื้อของไอศาสตร์โดนแฮกกูแบบไอเชี่ยเงินกูไปหมดเลยกูทำงานมา แต่ว่าอันนี้คือมันไม่ไปเดือดร้อนพ่อแม่ไงเพราะว่าพี่มันก็เป็นเงินที่พี่บวงหามาเองอ่ะพี่บวงก็แบบว่าเก็บความชอกช้ำนั้นไว้ที่ใจฉันใช่ไหมล่ะไม่ต้องไปรบกวนพ่อแม่นะไม่ต้องแบบเป็นข่าวนะไม่งั้นแบบเห็นแม่พี่บวงมาล่าพี่บวงมานั่งอย่าไปไอเด็กเฮียนี่นะโดนก็แฮกหมดตัวหมดไปหลายพันก็อาจจะมีแบบเป็นดิจิตอลฟุตปรินท์นะพี่บวงเชี่ยสงสารเด็กท่านโอเคไม่มีอะไรจะเติมเรื่องของคำเตือนเกมโรบอกนะพี่บวงมีไหมหรือว่าผมจะไปอันอื่นได้ต่อไปเลยก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วครับนอกจากคือถ้าคุณเป็นพ่อแม่คุณก็ต้องจำกัดการเข้าถึงของลูกๆนิดนึงอ่ะว่าลูกๆคุณจะเข้าถึงข้อมูลอะไรได้บ้างอ่ะที่มันจะทำให้คุณแบบว่าโอ้โหบางคนที่ถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัวนะแม่งโดนแบบหลายแสนอ่ะไอ้เชี่ยที่จีนนี่1.8 ล้านนะกูเห็นไอ้เชี่ยคือแบบว่าพ่อแม่เดินเข้าไปร้านเกมแล้วแบบร้องต่อยแบบเช็ดแม่งไม่คิดชีวิตอ่ะไอ้เด็กเชี่ย1.8 ล้านไอ้สัตว์แม่งควรจะโดนแบบโดนหนักๆอ่ะไอ้เด็กเชี่ยน่ะส่วนเรื่องจะเอากลับมาได้หรือเปล่าอันนั้นมันอีกเรื่องไงบางทีโดนไปเยอะแต่มันอาจจะแบบเอากลับมาได้แบบทำให้ transaction มัน void ได้ก็ไม่รู้มีวิธีอะไรบ้างอ่ะแต่ว่าป้องกันที่ดีที่สุดก็คืออย่าให้เรื่องมันเกิดตั้งแต่แรกกันแหละใช่ครับอันนี้ย้ำเตือนกันเลยในยุคที่เทคโนโลยีมันออโตเมติกนะก็ระมัดระวังนิดนึงใช้ device ร่วมกันแค่นั้นเองผมว่าก็ขอบคุณคุณแม่ที่ออกมาเตือนแล้วกันผมว่ามันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วมันไม่ใช่แค่เกมโรบอกครับคือเตือนว่าแบบเฮ้ยระวังเกมโรบอกเขาก็บอกลูกบอกอย่าเล่นเกมโรบอกนะแต่ปล่อยให้ลูกมึงเล่นเกมอื่นอยู่ดีมึงโดนอยู่ดีทุกเกมเดี๋ยวนี้มันเชื่อมบัตรเครดิตหมดแล้วใช่ต่อไปผมจะเริ่มเข้าประเด็นข่าวที่มันไม่ค่อยเป็น positive เท่าไหร่แต่ว่าผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเสพข่าวประเทศไทยในช่วงนี้แบบว่ามึงต้องเอาใจลงไปดิ่งกันแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลหลังจากนี้เนี่ยมันทำให้ผมได้ความรู้สึกของไลฟ์นี้ขึ้นมาก็คือไลฟ์ที่ชื่อว่า
ตัวใครตัวมันไอสัตว์แต่ว่าไม่มีคำว่าไอสัตว์เพราะว่าไอชื่อ YouTube แม่งเนี่ยก่อนที่จะมาไลฟ์นะผมขึ้นมาผมเห็นจันเลสเขาโพสต์ไว้เขาบ่นไอชื่อ YouTube นะเพราะว่าเขาอุตส่าห์ทำคลิปแบบมหากาพย์มาคนดู 1.7 ล้านภายใน3 วันอ่ะแล้วโดนขึ้นไอเชี่ยขึ้นป้ายเหลืองอ่ะทั้งที่แบบว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดเลยอ่ะซึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์เดี๋ยวผมบอกเลยไอ้เชี่ยระบบ YouTube นี่ส้นตีนบางส่วนจริงๆเพราะว่าหลายคลิปของผมอ่ะอย่างบางอันเนี้ยคุยเรื่องการเมืองเนี้ยไม่ได้มีคำหยาบไม่ได้มีเรื่องกระเจียวไม่ได้มีเชี่ยอะไรเป็นแบบรุนแรงอะไรเลยอ่ะหรือบางทีใช้คำว่าโง่อย่างเงี้ยโดนขึ้นสีเหลืองไอ้เหี้ยมอนิไทซ์อ่ะรายได้ไม่ได้อ่ะมันขึ้นด้วยมันแบบบางทีบางครั้งเราเข้าใจว่าอันนี้โดนลิขสิทธิ์อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่รุนแรงอะไรเงี้ยเนี่ยผมกูเข้าใจแต่บางครั้งอ่ะ AI มันจับมามันไม่ใช่เรื่องที่แม่งมันไม่มีอะไรเลยแล้วมึงไม่สามารถแอปพีไปได้บอกมึงแอปพีมึงอุทธรณ์ไปนะฮะแม่งตีกลับมาอีกพี่บอกเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมหรือว่าไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ก็เจอบ่อย นะ จนชินแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติที่เราต้องเจอ ใช่ไงแต่ว่าในมุมของเราคือเราเป็นคนที่คุณภาพของงานเรามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นคือเราก็ทำออกมาเรื่อยๆก็มีดีมีเลวบ้างก็แล้วแต่จังหวะมันแจ็คพอตใช่ไหมล่ะแต่ว่าไอ้เชี่ยงานอย่างจังเลสมันคือมึงขุนออกมาอันเดียวอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างมึงให้มึงลงทุน ใช้เวลานาน มึงต้องจ้างคนอื่นเอาซอสทำ 3D ทำเชี่ยอะไรเงี้ยแล้วพอคลิปมึงไม่มาในไทป์ทีเดียวอ่ะมึงก็เกากระดออยู่บ้านอ่ะใช่ปะ แล้วไอความไวรัลไอการที่คนมันดูเนี่ยมันได้รอบเดียวนะพี่บวงคนมันดูไปแล้วมึงไม่ได้ตังค์แล้วนะมึงไม่ใช่ว่ามึงมาย้อนดูไม่ได้นะถ้ามึงเปิดมา3 วันแรกคลิปมึงไวรัลแล้วมึงโดนขึ้นเหลืองเงี้ยจบเลยกูบอกให้จันเล่ก็นั่งเกากระดอไปอยู่บ้านนะไม่ได้ตังค์อ่ะได้เลยแบบรอยยิ้มอ่ะกับคำชมจากผู้คนอ่ะเชื่อตังค์ไม่ได้อะเพราะว่าคนข้างนอกเขาอาจจะไม่ทราบว่าในโลกของคนทำคอนเทนต์มันต้องเจอเรื่องแบบนี้ ระบบ AI มันเหมือนแบบยังทำงานไม่เสถียรอะแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นเรื่องแรกคืออันนี้คือเรื่องข่าวที่มันเกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ชีวิตของผู้คนเยาวชนคนไทยข่าวแรกข่าวอันนี้ การรับฟังความเห็นต่อร่างพรบตามมาตรา77ของรัฐธรรมนูญเรื่องที่อยากจะให้ปรับเปลี่ยนการเกณฑ์ทหารในเมืองไทยพี่บงเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านข่าวแล้วกันนะคือมันมีการทำเหมือนรับฟังความคิดเห็นประชาชนว่าประเทศไทยเนี่ยเราควรจะปรับเปลี่ยนในการเกณฑ์ทหารให้มันเป็นสมัครใจได้แล้วไหมซึ่งมันมีการห้อยท้ายรายละเอียดเยอะอยู่พอสมควรนะแต่ว่าผมไม่ได้เอารายละเอียดมาแต่ที่ต้องย้ำให้เข้าใจเลยสำหรับคนที่ไม่ได้อ่านนี่ก็คือมันน่าจะเป็นการเสนอของ1 ในสสพรรคประชาชนแล้วมันไม่ได้หมายถึงว่าเป็นการยกเลิกการเกณฑ์ทหารออกไปเลยแต่เป็นช่วงเวลาปกติหมายความว่าช่วงเวลาที่ไม่มีสงครามซึ่งถ้าเกิดว่าประเทศอยู่ในสภาวะสงครามเนี่ยแน่นอนว่าระบบระเบียบอันนี้มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปใช้แบบเดิมหรือว่าเข้มงวดกว่าเดิมอะไรเงี้ยอันนี้ผมเข้าใจได้แต่โดยหลักแล้วมันต้องการทำเหมือนประชาพิจารณ์ในระดับหนึ่งว่าสังคมมองว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยังซึ่งถ้ามึงคุยกับคนเจเนอเรชันเราหรือว่าเจเนอเรชันเราลงไปหรือเจนพี่ X เนี่ยโดยส่วนใหญ่เรียกว่าคนส่วนใหญ่ที่กูพูดคุยแล้วกันมันก็ไม่มีใครอยากไปเกณฑ์ทหารหรอกไอ้เหี้ยแต่ว่าผลของการทำประชาพิจารณ์ล่าสุดมันออกมาแล้วแล้วผลเนี่ยมันค่อนข้างน่าตกใจเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันผมไม่ได้โชว์นะแต่ผมจะอ่านให้ฟังผลของการทำประชาพิจารณ์ครั้งนี้นะฮะรับฟังตั้งแต่7 พฤษภาคมจนถึงวันที่6 มิถุนาที่ผ่านมาประชาชนกว่า 55% โดยประมาณเนี่ยไม่เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติรับราชการทหารที่เอกราชอุดมอำนวยสสกทมพรรคประชาชนกับคณะเป็นผู้เสนอหลังพบสาระสำคัญเปลี่ยนจากหน้าที่ไปเป็นสิทธิ์ยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้ใช้วิธีรับสมัครและคัดเลือกจากผู้ที่ประสงค์เท่านั้นยกเว้นตอนเกิดสงครามค่อยเรียกอีกทีหนึ่งจากกรณีที่นายเอกราชอุดมอำนวยสสกทมพรรคประชาชนกับคณะได้ร่วมกันเสนอร่างพระราชบัญญัติรับราชการทหารพศเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรเมื่อช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาปี69และสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้นำร่างกฎหมายดังกล่าวเปิดรับฟังความเห็นตามรัฐธรรมนูญมาตรา77ทางเว็บไซต์ของสภาผู้แทนนะฮะผลออกมาก็คือ 45.13% ไม่เห็นด้วย
54.87%45.13 เนี่ยคือเห็นด้วยให้ปรับเปลี่ยน 54.87 ไม่เห็นด้วยให้ปรับเปลี่ยน จากจำนวนแซมเปิลทั้งหมด 41,982 คนสำหรับร่างพระราชบัญญัตินี้มีหลักการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหารเพื่อยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารในยามปกติที่ไม่มีภัยสงครามและการยกระดับคุณภาพชีวิตและการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของทหารกองประจำการมีคนออกมาคอมเมนต์ถึงไอตัวประชาพิจารณ์ตัวนี้2 มุมแรกคือดีแล้วดีใจนะประเทศไทยไปนั่งแก้กฎหมายพวกนี้แล้วเราจะเอาทหารไหนไปปกป้องรักษาชาตินะพี่พวงก็ดีแล้วที่ถ้าเกิดว่าข้อมูลในการปรับเปลี่ยนมันยังไม่เยอะมากพอเนี่ยเราก็ไม่ควรจะเอากำลังของการรักษาชาติหรือความมั่นคงของชาติเนี่ยไปปรับเปลี่ยนนะหลายคนเขาก็บอกว่าอ้าวถ้าเกิดว่ามึงไม่อยากเป็นทหารมึงก็ได้รอๆเลยวะอะไรเงี้ยมันก็เป็นคำโต้แย้งมุมหนึ่งอีกมุมนึงก็มองว่าเฮ้ยมันแปลกจังวะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันกระทบทุกคนเลยนะข้อแรกคือทำไมมันมีคนไปทำประชาพิจารณ์แค่ 40,000 คนเองมันน้อยผิดปกติเรื่องนี้มันเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนมันมีรับลมคมในอะไรไหมมันมีการใช้กำลังคนมันก็ตั้งคำถามให้ผมพี่วงมองประเด็นนี้ยังไงบ้างคือผมงงเหมือนกันว่าทำไมไอประชาพิจารณ์เนี่ยคนมันไปลงคะแนนลงเสียงออกความเห็นกัน 42,000 คนประมาณเพราะว่าส่วนตัวผมไม่ได้เคยได้ยินเรื่องนี้เลยว่ามันต้องไปลงด้วยอ่ะคือปกติผมไม่รู้ไงว่ากระบวนการแบบเนี้ยเขามองว่าจริงๆมันก็ไม่ต้องใช้คนทั้งหมดก็แซมเปิล 40,000 มันก็ใหญ่พอแล้วไหมว่าเปอร์เซ็นต์มันจะ significant อะไรแบบนี้เหรอเพราะในทางสถิติผมไม่รู้ไงว่า 40,000 มันเขามองว่าพอไหมมันก็ต้องดูอีกว่า 40,000 มันเป็น 40,000 แบบไบแอดหรือเปล่าไปสุ่มมาแบบแรนดอมหรือว่าไปเลือกมาแบบจากเจนที่มันมีความเป็นไปได้ว่ามุมมองความเห็นมันจะเอ็นไปทางด้านไหนหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบอีกอันนี้เป็นในเรื่องของจำนวนคนลงนะกับกระบวนการว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่รู้เลยว่ามันมีเรื่องนี้ด้วยหรออะไรแบบเนี้ยคือในมุมผมมี2 จุดแรกคือผลของการทำประชาพิจารณ์มันดูขัดกับความรู้สึกของเจเนอเรชันผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นตัวแทนคนทั้งประเทศหรอกแต่เอาว่าเป็นเจนผมคนที่ผ่านมามันดูขัดว่าทำไมผลมันมาขี่กันแบบนี้มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่ว่าผมแพ้แล้วผ่านนะแต่ผมกำลังจะพูดในระบบของการเข้าใจความเป็นไทยจากเหตุการณ์เลือกตั้งที่ผ่านมาที่มึงก็เห็นนะคือมันดูแปลกๆอย่างที่2คือหรือมันเป็นไปได้ว่าเรามาอยู่ในสภาวะตัวใครตัวมันเลยบ่งคือเหตุผลที่มันน้อยเพราะคนแม่งไม่สนใจแล้วไอสัตว์ช่างแม่งเหี้ยมึงทำอะไรก็ทำกูไอสัตว์มึงแบบเหมือนสภาพคล้ายๆแบบมึงโดนมัดแล้วมึงก็โดนเซิร์ฟเกิร์ฟมันขนาดนั้นไหมผมมองโลกลบเกินไปไหมพี่บ่งผมว่าไม่นะอย่างตอนที่เขาให้ไปโหวตเลือกตั้งที่ไปโหวตว่าจะลงความเห็นเปลี่ยนเรื่องอะไรรัฐธรรมนูญหรือเปล่าคนก็ออกไปลงความเห็นกันนะผมไม่ได้รู้สึกว่าถ้าสมมุติมันมีการประชาสัมพันธ์มันมีการบอกกล่าวกันแล้วคนจะปล่อยนะจากอ้างอิงจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงในอดีตมันคนก็ไม่ได้ปล่อยคนก็ออกไปลงคะแนนกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่น่าจะใช่เรื่องของการที่คนไม่สนใจก็เลยแปลกมากเลยที่เรื่องแบบนี้หรือว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าคือผมก็เห็นข่าวมันมาแบบปะปายนะบ่งหรือว่ามันไม่ปล่อยให้มันมีช่วงเวลาในการทำโหวตนี้เยอะมากพอหรือเรื่องของการประชาสัมพันธ์ผมก็ตอบไม่ได้นะแต่ว่าผลมันดูแปลกสำหรับผมแต่ว่าผมอาจจะผิดก็ได้เพราะว่ามันก็เป็นความเห็นของผมคนเดียวอันนี้1เรื่องที่เกิดขึ้นในอาทิตย์นี้นะฮะเรื่องต่อไปคือพี่บงอาจจะเห็นกระแสข่าวโครงการไทยช่วยไทย plus 60-40ใช่ไหมอันนั้นเห็นอยู่ที่มีดราม่าอะไรพี่บงไม่ได้ตามมั้งรายละเอียดมันก็คงจะยุบยับเข้าใจยากหรือพี่บงมีจะพูดอะไรใช่ผมรู้แค่ว่ามันดูจะมีรายละเอียดเยอะมากเลยว่าใครจะใช้โครงการนี้มันต้องเงื่อนไขเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยคือเหมือนจะกลายเป็นว่าพอเขาต้องการจะตีสโคปให้เงินมันเหมือนมุ่งเป้าไปที่คนที่แบบว่ายากจนจริงแต่กลายเป็นว่าพอเงื่อนไขแม่งเยอะ
ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้เหี้ยเงินมันก็ไปไม่ถึงพ่อแม่พี่น้องแล้วมีกับเรื่องขัดของอะไรเรื่องสิทธิ์ลูกกับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นคนแม่งในครอบครัวแม่งก็ตีกัน แล้วพอมึงเงื่อนไขเยอะไปสุดท้ายเนี่ย มันเป็นมุมหนึ่งที่ในฐานะที่ผมอยู่ต่างประเทศเนี่ย ผมเห็นความแตกต่างก็คือ อย่างไต้หวันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาจะมีนะ เงื่อนไขไม่มีที่บ่วงก็คือ เงินสดโอนตรงปึ้งเข้าเต็มก้อน เอาแบบว่าชัดเจนให้ได้ใช้เลยเพราะว่าจุดประสงค์เขานะต้องการจะเหมือนพยุงเศรษฐกิจเป็นช่วงระยะสั้นๆอะไรเงี้ยไม่ให้มันมีเงื่อนไขเยอะแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่ามันได้หรือไม่ได้มันไม่ได้ แต่กลายเป็นว่าพอมึงเงื่อนไขมึงเยอะแบบเนี้ยไอ้เชี่ยเรื่องมันวุ่นวายไปหมดก็เยี่ยเงินไม่กี่ร้อยเงินแบบ1,000-2,000น่ะคนแม่งต้องไปแบบ เหมือนไปขอเศษอาหารน่ะจากเนี่ยเจ้าเมืองอะไรเงี้ยมันก็ดูเศร้าแล้วผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้เลยคือพอเงื่อนไขมันเยอะคนมันไม่ได้เข้าถึงเงินชั่วตรงนี้หมดนะท้ายเป็นที่สุดว่าเงินที่มึงโปรยไปเนี่ย มันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะมันน้อยมันมุ่งเป้า มันแบบ อันนี้เป็นความเห็นของคุณตันที่ไปออกรายการพี่สรยุทธ์ไม่กี่วันที่ผ่านมา เรื่องของไอโครงการนี้นี่แหละพี่บวงลองดูหน่อยตันคุณตันบอกว่า ไทยช่วยไทยพลัสเนี่ยมันก็ดี แต่มันชั่วคราว ถ้าคนแข็งแรงก็อาจจะตั้งตัวได้ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่รอดหรอก สุดท้ายหลังจบ4 เดือน มันก็จะกลับไปเท่าเดิม ตัวเลขเศรษฐกิจมันอาจจะขึ้นมานิดหน่อย แต่มันไม่เท่ากับทุกคนช่วยกันใช้ตังค์โดยเฉพาะคนรวยคนที่มีตังค์เหลือๆจริงๆต้องออกมาใช้ตังค์เขาต้องการตังค์เรามีค่ามากเลยนะช่วยออกมาใช้จ่าย ส่วนคนที่ไม่มีตังค์ก็ต้องประหยัด นี่คือความเห็นของคุณตันเกี่ยวกับประเด็นพี่ผมคิดว่ามันคุ้มได้คุ้มเสียไหมกับไอ้นโยบายอะไรแบบนี้มีความคิดเห็นไหม มันเป็นนโยบายที่ คือสุดท้ายนโยบายแจกตังค์ผมว่ามันก็แบบที่คุณตันบอกอะมันชั่วคราว อืม ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ถ้าไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหน ถ้ามันเป็นแค่นโยบายแจกตังค์อะมันชั่วคราวจริงๆมันที่คุณตันเขาตอบเนี่ยเขาตอบตามหลักเศรษฐศาสตร์แบบเบสิกเลยนะ คือเศรษฐกิจมันถูกกระตุ้นได้โดยการหมุนเวียนของเงิน ซึ่งมันก็ต้องเป็นคนมีเงินที่ออกมาจับจ่ายใช้สอยแหละ ที่เขาบอกอ่ะมันถูกต้อง คือถ้าคนมีเงินไม่ออกมาจับจ่ายใช้สอย แล้วเงินมันไม่ลงไปถึงคนที่ไม่มีเงินอ่ะ คนที่ไม่มีเงินมันก็ไม่มีแรงที่จะไปจ่ายเพื่อให้มันหมุนไง ทีนี้มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ถ้าอยากจะให้เศรษฐกิจมันหมุนน่ะ คือรัฐบาลต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่คนน่ะมันอยากจะออกมาใช้เงิน นึกออกใช่ไหมไม่ใช่รัฐบาลคิดว่าเฮ้ยกูโยนเงินไป แล้วพอคนมีเงินคนอยากใช้ สุดท้ายอ่ะถ้าสมมุติว่าสภาพแวดล้อมมันไม่น่าใช้เงินอ่ะ ต่อให้รัฐบาลโยนเงินไปอ่ะคนมันก็ถือเอาไว้ คนมันก็จะแบบไอ้เชี่ยกูไม่อยากใช้ตอนนี้อ่ะเพราะว่าเศรษฐกิจมันดูมันไม่น่าใช้เงินมันต้องเก็บเอาไว้ มันก็ไม่มีการหมุนเงิน ผมว่าอันนั้นน่ะมันคือเป้าหมายของรัฐบาลมากกว่าในมุมของเศรษฐกิจทำยังไงให้คนแม่งอยากออกมาใช้เงินให้เงินมันหมุน ซึ่งแน่นอนมันเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยาก คือผมไม่ได้จะบอกว่าเฮ้ยผมนี่เก่งกล้าสามารถ คือรัฐบาลแม่งห่วยแตกทำไมมึงไม่ทำแบบนี้วะผมไม่ได้จะบอกแบบนั้น แต่ว่ามันนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลต้องทำมันเป็นเหมือนโจทย์อะมันเป็นเหมือนโจทย์ที่เขาต้องหาคำตอบให้ได้ว่าทำยังไงคนแม่งถึงอยากจะไปจับจ่ายใช้สอย โดยเฉพาะคนมีเงิน แต่ว่าในความเป็นจริงนะพี่บวง คนมีเงินอ่ะมันจะสามารถใช้เงินยังไงให้มันเกิดแรงกระเพื่อมมันก็ยากเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเหมือนกับว่าคนมันก็ซื้อรถซื้อบ้านกินข้าวได้ปริมาณหนึ่งพอเงินมันไปกระจุกอยู่กับคนจำนวนน้อยเงี้ยมึงจะใช้ยังไงให้มันกระจายไปข้างล่างมันก็ยากไงมันแตกต่างกับที่ค่าโครงสร้างเนี่ย คือคนส่วนใหญ่มีเงิน อย่างนั้นเนี่ย มันจะกระตุ้นการใช้ได้ แต่พอบอกว่าคนรวยต้องใช้เงิน ไอ้เหี้ยมึงต้องใช้ยังไงวะมันถึงจะแบบกระตุ้นการมันสำหรับกลัวในทาง practical มันก็ยากไงไอ้ที่ว่าคนรวยใช้ ถ้าอ ตั ย่าง งนั้น ค์ น่ะแม่งก็จะเกิดคำถามขึ้นมาแล้วว่า ในมุมหนึงอ่ะคุณอยากให้รัฐมาแทรกแซงในเรื่องนี้มั้ยล่ะรัฐเข้ามาแทรกแซงเพื่อทำยังไงให้โครงสร้างการกระจายเงินแม่งไม่ไปกระจุกอยู่ที่ข้างบน เพราะว่าถ้าสมมติรัฐแม่งเข้ามาแทรกแซงคุณก็จะมองว่าเฮ้ยประเทศแม่งไม่เสรีเรื่องการเงินอีก ใช่ไหมแต่ว่าถ้ารัฐมาแทรกแซงแล้วทำได้ดี คนมันก็อาจจะแฮปปี้ก็ได้นะ คือถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้อิสระ 100%แต่ว่ามีโครงสร้างที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษี เรื่องของวิธีการทำธุรกิจ หรือว่าเรื่องของแบบ offshore account ที่สามารถ
เอาเงินออกไปต่างประเทศได้แล้วคือกูก็ไม่ต้องสนใจแล้วว่าข้างในมันเป็นยังไง หรือว่าเรื่องของภาษีมรดก วิธีการพวกเนี้ยคือผมว่ามันมีวิธีการในการทำแต่ว่ามันทำแล้วมันจะโดนฟีดแบ็กจากที่ไหน หรือมันจะโดนล็อบบี้จากคนมีเงินหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง คือภาพที่เห็นก็คือมันมีการแทรกแซงพี่บงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นการแทรกแซงเอาเงินจากคนจำนวนน้อยเนี่ยมากระจาย แต่มันเป็นการแทรกแซงที่เพิ่มเงินในกระเป๋าของคนจำนวนน้อย อันเนี้ยกูเห็นพี่บวงไอ้เหี้ย ก็ถ้าอย่างนั้นน่ะจริง ๆ แล้วมันก็ไม่เสรีแต่แรกใช่ไหมล่ะ ก็ใช่ แต่ว่าพอรัฐจะแทรกแซงเอาเงินข้างบนมาใช้จ่ายกับคนข้างล่าง คนข้างบนก็ทุ่มเงินสร้างแคมเปญกล่อมคนข้างล่างว่าเฮ้ยอันนี้รัฐมันพยายามแทรกแซงเดี๋ยวเราจะขาดอิสระ เลือกเรานะ แต่ว่าจริงๆอ่ะคนข้างบนมันดูดเงินจากคนข้างล่างด้วยสตรัคเจอร์ผ่านทางอำนาจของรัฐมาอย่างยาวนานแล้ว ดู เราไม่ได้ จุ๊บๆ มีความอิสระแต่แรกแล้ว แต่เราไม่รู้ ดูจุ๊บ ดูจนเรียกว่าจู่มันไม่มีทางตั้งอีกแล้วอ่ะ คือไข่มึงตอบติดตัวไปแล้วตอนเนี้ยก็คือมีแต่แท่งกระดองอย่างเดียว ก็เป็นความเศร้านะพี่บวงมันก็อย่างที่พี่บวงบอกอ่ะผมว่าหลายประเทศก็ใช้ไอมาตรการในการกระตุ้นเนี่ยแล้วผมคิดว่า อันนี้คือแบบว่าไม่ได้อยากจะให้เครดิตหรืออยากจะชมเลยนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ารัฐบาลไหนเป็นคนเริ่มอ่ะแต่ว่าไอโครงการคนละครึ่งอะมันช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้จริง ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีเงื่อนไขยุบยับเอาแบบตัวอย่างนะน้องชายกูเปิดร้านอาหารเนี่ย ช่วงที่มีไอ้เชี่ยคนละครึ่งนี่นะ ยอดแม่งแบบคูณ4นะเว้ยพี่บวง ยอดคนจับจ่ายใช้สอยแค่ว่ามันเป็นเรื่องของการกินข้าวรายวันซื้อน้ำแดกเนี่ยไออันเนี้ยกูว่าแม่งโคตรเวิร์กเลยเชี่ยกับแต่ว่าต้องเป็นยุคแรกนะตอนที่ทำอันแรกนะไอ้หลังๆก็เริ่มมีเงื่อนไขมากขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มยากขึ้นแล้ว อันนี้ผ แต่ ม สุ ว่า ดท้ายพี่บิ๊กจะสังเกตว่าเห็นหลายๆคนออกมาทำคลิปบ่นว่าแบบเฮ้ยเนี่ยตอนมีคนละครึ่งนะ ตอนนั้นนี่โอ้โหรายได้ดีมากยอดดีมาก แต่ว่าตอนเนี้ย บางวันแม่งยอดไม่ถึง1 ใน 10ไม่ถึง1 ใน 50ของตอนนั้นเลย เนี่ยมันคือผลพวงจากการที่คุณทำนโยบายแจกตังค์ไงมันคือระยะสั้น คือผมไม่ปฏิเสธว่ามันทำได้จริงมันส่งผลจริง แต่มันระยะสั้น มันเหมือนอะไรรู้ป่ะการทำแบบเนี้ยโดยเฉพาะว่าถ้าคุณเอาเงินจากชนชั้นกลางมาด้วยนะคุณไม่ได้เอาเงินจากชนชั้นบนมาด้วยนะมันเหมือนคุณทำตู้ปลาแยกเป็น3 ชั้นเว้ยแล้วคุณควรน้ำข้างล่างอ่ะให้มันขุ่นน้ำมันก็วนอยู่แค่ข้างล่างน้ำข้างบนแม่งใสกิ๊กเลย มันแค่นั้นเว้ยไอคนข้างล่างมันก็รู้สึกว่าแบบตอนมีคนมากวนน้ำอ่ะมันก็รู้สึกโอ้เศรษฐกิจมันหมุนแต่มันหมุนอยู่แค่ข้างล่างเว้ยมันไม่ได้เอาน้ำสะอาดจากข้างบนเข้ามาหมุนน่ะนึกออกปะพอนึกภาพออกไหม พอเข้าใจพอเข้าใจ เพราะฉะนั้นสตรัคเจอร์จริงๆอ่ะมันควรจะแบบว่าทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันไม่มีการแบ่งชั้น เงินจากข้างบนมันสามารถไหลลงมาข้างล่างได้ มันต้องเป็นแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงปัจจุบันมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ก็คือถ้าเกิดว่ามันจะมีการลงทุนที่กระตุ้นอะไรระยะสั้นเนี่ย มันต้องมีภาพใหญ่มาแปะข้างหลังให้เห็นว่า เฮ้ย มึงออกมาจับใช้สอยแล้วเดี๋ยวมันจะดี มันจะมีความหวัง มันจะมีความมั่นใจ มันควรจะเป็นภาพนั้นที่ผมบอกตอนแรก แต่ว่า ใช่ พอมึงมีแต่ไอ้เหี้ยเศษน้ำกระเจียวเนี่ยเอามาให้มึงดูดเนี่ย แต่ว่าภาพหลังก็คือแบบมันยังแซ่แห้งๆอ่ะ มึงก็เป็นสภาพคล้ายๆแบบหมาข้างถนนนะมึงก็ต้องรอแบ่งเศษเนื้ออยู่ไปเรื่อยๆซึ่งมันก็เป็นภาพที่เศร้าไงพี่บวงอ่ะเนี่ยผมเอาอันต่อไปเลยเนี่ย ต่อเนื่องเลยดูกับสภาวะเศรษฐกิจ อันนี้เป็นมุมมองของอาจารย์วีระอันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วอาจารย์วีระธีรพัฒน์นะให้ข้อมูลไว้น่าจะเร็วๆนี้อาทิตย์นี้นะอาจารย์วีระพูดถึงรายได้ของคนไทยเทียบกับรายจ่ายค่าอาหารและค่าเดินทางในปัจจุบันอาจารย์วีระบอกว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีคนบอกว่าสูงกว่าคนอังกฤษด้วยซ้ำไปนะทุกวันนี้สภาวะโดยเฉพาะเมืองหลวงกรุงเทพคนที่เริ่มชีวิตทำงานเงินเดือน15,000-25,000เนี่ยพี่บวงจ้าบอกว่าไม่มีทางที่จะได้ครอบครองทรัพย์สินอะไรเลยรถคอนโดซื้อไม่ได้ให้เก็บหอมรอมริบยังไงก็โดนค่าใช้จ่ายเนี่ยแดกไปหมดคือมึงประหยัดยังไงก็อยู่ยากถ้าแบบว่ามึงไม่ได้มีแบ็คจากที่บ้านพูดอย่างนี้ดีกว่าเว้นแต่เนี่ยอยู่บ้านพ่อแม่ไม่มีค่าเช่าและไม่ต้องเสียเงินค่าข้าวอย่างน้อย2 มื้อคือมึงไม่เห็นอนาคตว่าความเหมาะสมของการขยับ
ของความของรายจ่ายและรายรับของคนทั่วไปเนี่ย มันจะสมเหตุสมผลเลยอย่างที่ตอนนั้นพี่บงจำได้ไหมมีที่ผมถามพี่บงว่าพี่บงไปทำงานเก็บขยะหลังรถขยะ แล้วพี่บงคิดว่างานเนี้ยมันควรจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ พี่บงบอกว่า25,000 30,000มันอย่างต่ำๆมันก็น่าจะประมาณเนี้ยเพื่อแบบใช้งานใช้ชีวิตในสังคมเบื่อมันมีครอบครัวมันได้ดูแลได้ด้วย พี่บงแล้วหลังจากนั้นน่ะมีคนอินบ็อกมาผม2-3คนบอกว่า ผมคิดว่าสิ่งที่พี่บงพูดไม่เหมาะสมเลย เพราะว่าผมอะจบปริญญาตรีผมเป็นสถาปนิกผมอะสตาร์ต19,000นะพี่ แล้วพี่จะให้คนแบบเนี้ย30,000อะแล้วคนมันไม่ต้องเรียนหนังสือก็ได้เหรอพี่อะไรเงี้ยกูก็เลยบอกน้องเขาไปว่า น้องอย่าเพิ่งเข้าใจผิดอันนี้เดี๋ยวพี่แยกให้ฟังก่อน คือพี่คิดว่าคนที่เก็บขยะทำงานเนี่ยเขาควรจะได้เบส30,000เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าน้องก็ควรได้19,000นะพี่คิดว่าน้องควรได้45,000ด้วยซ้ำคือเงินเดือนอ่ะมันไม่พัฒนาไปตามรายจ่ายไงไอ้เหี้ยพอน้องเขาบอกอ๋อ ใช่ พี่หมายถึงอย่างนั้นเหรอครับโอเคงั้นผมเข้าใจก็เรียกว่าเคลียร์กันไปเป็นประเด็นเนี่ยพี่บวงพอมันไม่มีความหวังในการใช้ชีวิตเพราะว่ามันไม่สมดุลกันมันก็เลยกลายเป็นว่า มึงกระตุ้นไปก็แบบ มันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีมันจะไม่ดีอะแต่ว่าสภาพมันก็จะดูเหมือนหมาขี้เหร่น้อยไอ้เชี่ยสภาพอะจะพูดยังไงดี คือถ้าให้พูดตามตรงอ่ะ มันเหมือนอะไรรู้ป่ะ อืม กูว่าคนในรัฐบาลอ่ะมันรู้อยู่แล้วว่าไอ้นโยบายแบบเนี้ยมันไม่ได้ช่วยระยะยาวหรอก แต่ว่ามันเหมือนแบบ มึงเห็นหมามันหิวอ่ะมึงก็โยนกระดูกให้มันอ่ะ มันจะได้ไม่มาเห่าอ่ะ มันเป็นสภาพนั้นอ่ะ มันคือสภาพนั้นเลยเว้ย เพราะว่าคือต้องบอกก่อนว่า ผมอ่ะย้ำอีกครั้งนะ ผมมาพูดแบบเนี้ย มันไม่ใช่ว่า ผมนี่มีความรู้ที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ ผมว่าผมพูดตามตรงนะ ผมไม่เห็นภาพเลยว่าใครแม่งจะมาแก้ปัญหานี้ได้แม่งไม่มีทาง ทำไม เพราะว่าปัญหาเนี้ยมันไม่ใช่ปัญหาของคนไม่มีความสามารถ มันคือปัญหาที่โครงสร้างของโลกเนี้ยมันกดให้ประเทศที่มันไม่ได้พัฒนามันพัฒนาไปไม่ได้ คือปัจจุบันน่ะ เราไม่สามารถดูได้แค่ในระดับประเทศ เพราะว่าคือคุณบอกว่าเฮ้ยให้คนมีเงินมาใช้เงิน คนมีเงินแม่งก็ถามว่าทำไมกูต้องใช้เงินในประเทศนี้วะ ถูกปะเพราะว่าปัจจุบันมัน globalization คือไอ้เชี่ยมึงจะโอนเงินไปที่ไหน มึงจะไปทำอะไรแม่งคือแบบมันง่าย ทั้งเทคโนโลยีในด้านของดิจิตอลหรือแม้แต่การที่มึงจะไปอยู่ตรงนั้นจริง ๆ คือมึงนั่งเครื่องบินไปแป๊บเดียวมึงมีพาสปอร์ตมึงนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นน่ะ กูถึงได้บอกว่าเฮ้ยแม่งเป็นปัญหาที่เรารู้เว้ยมันมีปัญหา แต่วิธีการแก้ปัญหาไม่รู้ทำไงทำไม่ได้ คือไม่ว่ามึงจะพยายามอัดนโยบายที่อะไรแค่อยู่ในประเทศของมึงอะสุดท้ายรัฐบาลมันมีอำนาจแค่มึงอัดนโยบายในประเทศใช่ปะ อืม แต่ว่านอกเหนือจากนั้นน่ะบนโลกนี้มึงทำไม่ได้ แล้วประเทศอื่นน่ะแม่งมีประเทศที่มันน่าไปอยู่มากกว่ามึงเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะ คนมีเงินแม่งไม่ได้อยากมาใช้เงินในประเทศนี้หรอกมันมีเงินแล้วไอ้เฮียมันไปเที่ยวลอนดอนนู่นมันไปเที่ยวฝรั่งเศสถูกปะ มันไปแคริบเบียนไอ้เหี้ยมันไปขึ้นเรือยอชต์มึงอยู่ทำไมประเทศไทยไอ้เหี้ยเพราะฉะนั้นน่ะ กูพูดตรงๆมันเป็นหลักเศรษฐศาสตร์ที่กูพูดอ่ะใครมันก็พูดได้ แต่วิธีการแก้ปัญหาจริงๆแม่งไม่มีแล้ว คือแม่งมันอยู่กันแบบนี้จริงๆเว้ยมันอยู่กันแบบนี้จริงๆแล้วรัฐบาลมันก็แค่แบบเฮ้ยเชี่ยหมาแม่งเห่าเว้ยมึงเอากระดูกโยนให้แม่งหน่อยดิมันอยู่กันแบบนั้นอ่ะ นี่ไงไลฟ์ตัวใครตัวมันไม่ไรพี่บวงไอ้เหี้ยที่พี่บอกเลย คือมันเป็นอัตริทูจริงๆเว้ย มันเป็นความจริงที่ไอ้เชี่ยคนมันอาจจะไม่อยากฟัง แล้วพอฟังแล้วมันอาจจะรู้สึกว่ามันไม่มีหวังแล้ว แต่กูก็บอกเลยว่า สุดท้ายแล้วอ่ะทุกยุคทุกสมัยมันก็จะมีคนที่สามารถเลื่อนระดับขึ้นมาได้อะไม่ว่าสถานการณ์มันจะแย่แค่ไหน เพียงแต่ว่ามันยากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันน้อยขึ้นเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายมันจะถึงจุดแตกหัก คือโครงสร้างของสังคมอ่ะ มันไม่มีทางที่คนข้างบนมันจะอยู่ค้ำฟ้าไปได้ตลอดเว้ย ถ้ามึงไปดูประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะยุคไหน ทุกอย่างมันจะเริ่มจากความสมดุล แล้วคนข้างบนอ่ะมันจะค่อยๆสร้างโครงสร้างที่มันมากดทับคนข้างล่างไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนมันอยู่ไม่ได้ แล้วมันก็พัง แล้วมันก็จะมีอาณาจักรใหม่ขึ้นมา เป็นอย่างนี้ตลอด คือตั้งแต่แบบสเปนไปอังกฤษมาอเมริกาใช่ปะหรือว่าถ้ายุคแบบมากกว่านั้นหน่อยก็เป็นพวกกรีกพวกโรมันมันจะเป็นสตรัคเจอร์นี้มันอยู่ที่ว่าตอนนี้เราอยู่ในไซเคิลไหนแล้วเราอยู่ในช่วงไหนของไซเคิลแล้วเราจะเห็นแก่ตัวมากแค่ไหนเราจะพยายามทำขนาดไหนเพื่อยกระดับตัวเองบางคนขายตัว
บางคนขายยาบางคนมีความสามารถใช้ความสามารถของตัวเอง บางคนก็โกงกินบ้านเมืองนู่นนี่นั่น แม่งก็คือมันก็ตัวใครตัวมันจริงๆนะแต่ว่าในมุมนึงคือโมรัลของคุณแม่งไม่มีใครมากำหนดได้มันก็ ผมก็ไม่รู้เราก็อยู่กันในสังคมที่ช่วงนี้มันบาลานซ์มันเสียไปเยอะแล้วพอชีวิตมันดูแบบว่าไร้ซึ่งทางออกเนี่ยคำถามคือ พี่จะจัดผมไหมถ้าเกิดว่าผมจะขายตัว มันพี่จะมองผมแย่ไหมมันปากกัดตีนถิ่นนี่พี่งานแม่งก็ไม่มีผมแบบผมขายตัวผมได้แบบ2,500 3,000ผมพอแบบยาไส้พี่จะมองผมเพราะพี่บวงไม่เคยสนับสนุนให้ผมไปทำขายตัวอยู่แล้ว ผมรู้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันต้องทำพี่จะจัดผมเมื่อไหร่วันนี้พี่เข้าใจผมยังพี่บวงตอบไงถ้าผมพูดแบบตรงๆเลยนะ เมื่อก่อนผมเคยพูดแล้วแหละว่าเมื่อก่อนผมมีมุมมองที่ ตอนที่ผมยังไม่เข้าใจว่าระบบมันเป็นแบบนี้จริงๆผมมองว่าแบบเช่มึงไม่มีข้ออ้างเว้ยยังไงมึงก็ไม่มีข้ออ้างที่มึงจะต้องมาขายตัวมึงมีมือมีตีนมึงมีความสามารถคนเราแม่งมันขวนขวายได้มันหาเงินได้เว้ยแต่ว่าพอใช้ชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆพอได้ไปเห็นอะไรมากขึ้นเรื่อยๆพอได้เข้าใจว่าโอ้เราอยู่กันแบบนี้คือมุมมองมันก็เปลี่ยนจริงๆนะมุมมองมันเปลี่ยนไปจริงๆว่าแบบบางครั้งผมเข้าใจผมไม่ใช้คำว่าเห็นด้วยหรือสนับสนุนนะเข้าใจแต่ผมใช้คำว่าเข้าใจมากขึ้นเชื่อบางครั้งคือสังคมมันเป็นแบบนี้มันก็เหมือนเราปรับตัวเข้ากับสังคมที่สังคมมันเป็นแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าถ้าพี่บวงตีราคาตัวเองสมมติว่าพี่บวงไม่ได้เป็นคน 1% ในประเทศแล้วพี่บวงวัย36เงี้ยแล้วก็มีภรรยามีลูกคนนึงอยู่ในห้องแฟลตเก่าๆเงี้ยแล้วก็โดนไล่ออกเลย์ออฟมานะแล้วก็พยายามจะไปค้าขายเอาเงินเก็บไปที่มีอยู่ 200,000 กว่าเจ๊งอีกไอ้เหี้ยธุรกิจพังตลาดแม่งไม่มีคนเดินไม่มีแต่คนขายทุกคนแม่งหนีเข้าไปในออนไลน์พี่บวงแบบว่าเป็นหนี้แล้วสภาพอย่างพี่บวงเนี่ยโกนหนวดตัดผมเนี่ยครั้งหนึ่งเท่าไหร่โอ้ผมไม่รู้เหมือนกันใครจะไปรู้ให้ตีราคาตัวเองผมก็36แล้วแก่แล้วหุ่นก็ไม่ได้ดีหน้าตาผมว่ามันก็ปานกลางก็อาจจะแบบว่าแล้วเป็นผู้ชายด้วยผู้ชายมันความต้องการมันน้อยกว่ามันเท่าไหร่มันอาจจะแบบ500อะไรอย่างเงี้ยพี่บวงคิดดูดิว่าสิ่งที่เราต้องไปพบเจอพี่บวงได้ครั้งละ500ไอ้เชี่ยคนมันสู้ชีวิตได้เชี่ยคนขายตัวมันแบบโหดด้วยพี่บวงอย่างผมว่าอย่างผมต้องมี 4,500 ผมบอกเลยใช่เหรอเอาเจี๊ยบผมหวานเจี๊ยบคำถามคือ 4,500 นี่ลุกหรือรับผมรับแต่งานลุกอย่างเดียวผมไม่รับงานรับมึงรับงานลุกกูว่า250มันก็หรูแล้ว 4,500 นี่มันต้องงานรับแล้วเฮ้ยไม่เกี่ยวพี่บวงงานลุกบางทีคนรับเขาก็ยอมจ่ายแพงมันอยู่ที่ preference เขาชอบไอ้เชี่ยมึงทำธุรกิจมึงไม่ดูตลาดเลยเหรอตลาดมันมีหมดทุกแบบมันอยู่ที่ว่ามึงจะไปเขาจะมาจ่ายพี่บิ๊กเขาเอาไปเปย์พวกโฮสดีกว่าเปล่ากูบอกให้ว่าผู้โค้ชผู้ขี้สู้กูไม่ได้พี่บวงไอ้เหี้ยคนละระดับมึงดูวาทศิลป์คนใครเขาก็พูดได้เหี้ยกูก็พูดได้เฮ้ยยี่ผู้โค้ชแม่งสู้กูไม่ได้หรอกกูต้องราคาเป็นหมื่นเขาพูดใครก็พูดได้สัสฝีมือผมมีแต่ผมไม่อยากสามารถโชว์ออกหน้ากล้องได้พี่บวงอยู่ในการตีราคานะโหแต่ว่าไอ้เชื่อมันเรื่องอะไรมันไม่ใช่เรื่องของเศรษฐกิจที่เราคุยกันนี่แต่ว่าอันนี้กลับมาถ้าสมมุติว่าเขาบอกพี่บิ๊กว่า 4,500 งานลุกอย่างเดียวพอเปิดประตูเข้าไปถึงเขาปิดประตูปุ๊บมีเกย์ล่ำๆ3 คนบอกว่าจริงๆจ้างมารับแต่ว่ากลัวไม่มาก็เลยบอกว่าเป็นลุกผมก็บอกว่าก็ราคาขึ้นไปเป็น 45,000 แทนบอกว่ามีแค่นี้แหละจะเอาไม่เอาวางไว้ตรงนี้แหละไม่เอาผมรอรับงานลุกอย่างเดียวผมเป็นคนชัดเจนเพราะว่ายืนบังประตูอยู่เอาอีผิดกฎหมายนะกูเอากล้องขึ้นมาถ่ายมึงอันนี้มึงติดคุกนะตบกล้องออกก็โอเคก็จัดให้เต็มที่ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจบงานกูออกไปจัดมึงหลังกูไปฟ้องตำรวจไอ้เด็กเหี้ยอันนี้ข่มขืนนะไม่ได้นะไม่ใช่การทำธุรกิจอันนี้ข่มขืนแล้วไม่มีกฎหมายรองรับกฎหมายที่ไม่รองรับข่มขืนด้วยกันเอาจริงมันไม่มีกฎหมายรองรับนะเว้ยในการค้าบริการแล้วมึงก็บอกว่ามึงโดนข่มขืนแต่ว่าเขามีหลักฐานว่ามึงไปเพื่อขายบริการอันนี้กูก็ไม่รู้นะว่ามันยังไงก็เงื่อนไขบอกว่าผมมาลุก 4,500 ชัดเจนผมมีหลักฐานตอนผมพิมพ์ผมเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วแล้วคุณมาเปลี่ยนเป็นรับแบบนี้ผมว่าสังคมเขาฟังผม
ใช่ไหมล่ะสังคมอยู่ อื ข้างผมไหม ม นี่ถือว่าเอาเปรียบนะ สังคมก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ากฎหมายมันก็อีกส่วนหนึ่งดีผมไม่รู้ไงว่ารายละเอียดกฎหมายนี้มันมองยังไง ในมุมที่ว่าถ้าสมมติคุณค้าบริการ แต่ว่าประเทศนี้มันไม่ได้รองรับนี่ มันไม่ได้ถูกกฎหมายอ่ะ แล้วคุณจะไปแจ้งความว่าโดนข่มขืนแบบนี้มันได้ไหมนี่ผมไม่ทราบนะพูดตรง ผมว่าได้ ผมว่าสุดท้ายแล้วอะไอ้เรื่องเบี้ยวเงินนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันฟ้องกันได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการทำร้ายร่างกายมีการขัดขืนนะพี่บวงกูเดินไปสภาพอะคือแบบรู้ตูดกูฉีกอะไอ้เหี้ยแล้วแบบตัวกูช้ำไปหมดอะเล็บหักหน้ากูบวมอะสังคมมันก็ต้องช่วยกูพังตำรวจมาไอ้สัตว์มึงจะปล่อยให้กูโดนอย่างนี้แล้วมึงจะแบบยืนยิ้มแห่ๆอย่างงี้ให้กูแบบเอาตังค์ไปซื้อส้มตำแดกกลับบ้านก็ไม่ได้นะสังคมใจร้ายเกินไปเชี่ยโดนไปขนาดนั้นก็ต้องช่วยกันมากเลยพี่บวง ๆไม่รู้อ่ะบางทีตำรวจก็อาจจะแบบว่าคุณก็ซวยอ่ะอย่ามาทำงานนี้ดิคุณก็ไปทำงานอื่น งานสุจริตก็มีตั้งเยอะทำไมต้องมาทำงานผิดกฎหมาย ไอ้เหี้ยสังคม โดยสอนเชิงอีก ขอบคุณคุณและคุณใส่แว่นนะฮะอีกคำถามครับ แล้วพี่คิดยังไงกับการที่คนมีชื่อเสียงทำสินค้าประเภท SME ทั่วไปแข่งแต่ overprice และผลักให้ผู้ค้าทั่วไปดันเพดานราคาขึ้นไปเรื่อย ผมว่ามันไม่น่าจะเวิร์กแบบนั้นนะ เพราะสุดท้ายถ้าสมมุติว่าโอเวอร์ไพรซ์แล้วคนไม่ซื้อมันก็เจ๊ง คุณก็เห็นธุรกิจดาราเจ๊งหลายคนนี่มันไม่ใช่ว่าคุณเป็นดาราแล้วคุณจะทำธุรกิจโอเวอร์ไพรซ์ออกมาโปรดักต์กากๆแล้วมันจะรอดนะ ๆ ใช่ อันเนี้ยผมว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่สะท้อนได้จากตัวอย่างของกรณีของแม่ตุ๊กใช่ไหมผมว่าถ้าเกิดว่าคนก็จะพูดน่าจะพูดถึงกรณีนี้ คือชื่อเสียงก็เรื่องหนึ่งอันนี้ผมไม่ปฏิเสธว่าชื่อเสียงเป็นตัวเปิดธุรกิจที่ดีมาก แต่พอมันไปเป็นเรื่องของธุรกิจที่มีการจ่ายเงินแล้วอะผู้บริโภคไม่มียอมกูบอกเลย ผู้บริโภคด่ามึงชิบหายใบป่วงอะถ้าเกิดว่าของที่มึงมาขายมันไม่สะท้อนกับเงินที่เขาจ่ายกับคุณภาพกับสิ่งที่มึงเคลมอะไม่ว่าจะประเทศไหนกูว่ามันกลับมาประเด็นเดิมหมด และนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้จากการทำธุรกิจการเอาเงินคนแบบแลกกับสินค้าเป็นเรื่องที่ยากมาก อืม ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้จะโทษหรืออะไรยังไง ผมคิดว่าการรับผิดชอบของทางแม่ตุ๊กก็ทำได้แบบเต็มที่เต็มข้อแล้วพี่บุ๋งลักษณะที่ว่ากดคืนเงินได้ แบบว่าไม่ต้องคืนของเรียกว่าใจป๋าใจปั้มแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่ได้มีคนคืนเงินเยอะพี่บุ๋งนะส่วนใหญ่ก็เป็นแบบว่าแฟนคลับ ซึ่งสิ่งที่มันเสียไปมันคือความน่าเชื่อถือและความไว้ใจ ผมว่าอันเนี้ยเป็นความเสียหายที่หนัก เพราะว่าโดนไปดอกหนึ่งมันจะทำอะไรอีกครั้งหนึ่งคนมันจะ question mark ใหญ่มากแล้ว ใช่ มันเสีย ยาก กับชื่อเสียงมึงมากๆ อันนี้แหละคือ อืม ความเขาเรียกว่าเป็นดาบสองคมของชื่อเสียงในการทำธุรกิจ ซึ่งถ้าเกิดตอบคำถามเมื่อกี้เนี่ยผมว่าเหมือนที่พี่บวงพูด มันโอเวอร์ไพรส์มันก็ได้แป๊บเดียว แต่ถามว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่การแบบว่าลงมาเอาหวบเดียวกับพี่บวงมันคือการเล่นเกมระยะยาว ถ้ามึง ใช่ ไม่ make sense สุดท้ายมึงก็ต้องออกจากตลาดมันก็เจ๊งมันก็เสีย แล้วทุกครั้งที่มึงเสีย มันไม่ใช่แค่ว่า เอ้ย มึงก็ได้เงินก้อนไปแล้วนี่ แต่มึงเสียเครดิตในการทำครั้งต่อไปไงมึงเข้าใจไหม ใช่ เนี่ย คือบางทีมึงได้ไปเยอะเท่าไหร่มึงจะอยู่ไปอีกกี่ปีมันไหวเหรอ มันก็ไม่ได้ เว้นเสียแต่แบบมึงเป็นแบบระดับโลกแล้วมึงขายแบบทีเดียวแล้วมึงแบบพุบไปแบบ600 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ อันหนึ่งที่อันนี้ยังกลับมาเรื่องของเศรษฐกิจและปากท้องของพี่น้องประชาชนนะอันหนึ่งที่ผมตกใจมากคือมันมีโพสต์ในกลุ่มบิ๊กบวงที่ผ่านมา คือมีคนเขาถามว่าไอ้นิสัยพฤติกรรมการผ่อนเนี่ย คนยุคใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งผมเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบจากยุคเรานะพี่วงคือยุคพ่อแม่เราผ่อนเยอะ แต่พอมารุ่นเราเรามีพฤติกรรมในการผ่อนน้อยลง อันนี้คือจากเซนส์ความรู้สึกส่วนตัวนะว่า เรามีความระมัดระวังกับการเป็นหนี้เป็นสินมากขึ้นมันเป็นสิ่งหนึ่งที่คนเจนเบบี้บูมเมอร์หรือคนเจน X เนี่ยเขาประสบปัญหานี้แล้วเขาพยายามจะสั่งสอนมาว่าเอ้ยมึงซื้อสดได้ก็ซื้อสดนะมึงอย่าไปโลภอยากได้ของอะไรเงี้ยมันก็เป็นผมว่ามันเป็นค่านิยมหนึ่งที่มันดีมันเอามาปรับใช้ได้ในส่วนหนึ่งแต่ที่ผมตกใจคือไอเชี่ยเจนหลังๆคนสมัยนี้เนี่ยมันมีพฤติกรรมในการผ่อนค่าอาหารหรือผ่อนแม้กระทั่งแบบทานตากบพี่อะไรเงี้ยที่ไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าแบบ42 บาทเนี่ยแม่งผ่อนกัน10 เดือนนะพี่บวงแล้วกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมึงผ่อนยันไอเชี่ยชานมไข่มุก
ชาติวันโมไม่ยังผ่อนกันเลยมันมีระบบในการกดได้ไงพี่บวงคิดว่าพฤติกรรมตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันน่าคอนเซิร์นไหมหรือว่ามันเป็นข้อดีมันเป็นระบบของดิจิทัลในปัจจุบันนี้ซึ่งตอนแรกผมนึกว่ามันจะน้อยแต่กลายเป็นว่าเนี่ยไอ้เหี้ยช่องแชทเนี่ยที่หัวเราะเนี่ยหรือว่าที่อยู่ในกลุ่มบิ๊กโบเนี่ยคนมันผ่อนกันเยอะมากพี่บวงผ่อนอาหารผ่อนน้ำผ่อนเชี่ยอะไรผ่อนบุหรี่อะไรเงี้ยพี่บวงมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องใหม่ในส่วนหนึ่ง ผมบอกเลยว่าทำไปนานชิบหายครับ ยังไงพี่วง คือหลักตรรกะง่ายๆนะ มันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมไอ้พวกบริษัทที่แม่งให้ผ่อนอะไรยิบย่อยแบบนี้แม่งรวยแม่ง valuation เป็นหมื่นเป็นแสนล้านอะของต่างประเทศอะ ทำไม โมเดลมันมาจากต่างประเทศ มันเป็นการสร้างพฤติกรรมให้คนมันติดผ่อนเว้ย แล้วพอมึงอยู่ไม่ได้แล้วมึงต้องผ่อนแล้วอะตอนนั้นแหละมันคือตอนที่มึงจะโดนมันดูดตังค์มันก็คือวิธีการสร้างสตรัคเจอร์อย่างหนึ่งที่คนข้างบนมันจะดูดตังค์จากคนข้างล่าง มันก็เป็นวิธีการสร้างพฤติกรรมอะให้มึงต้องติดอะแล้วคือกูจะบอกให้นะว่าการผ่อนเนี่ยแม่งแทร็กยากมาก ว่ามึงผ่อนอะไรอยู่ คือถ้าสมมุติว่าชีวิตมึงมีแค่ผ่อนบ้านกับผ่อนรถเนี่ยแม่งไม่มีปัญหาเว้ยแต่ถ้ามึงเลือกที่จะผ่อนข้าวอ่ะไอ้เชี่ยเดือนนี้ที่กูจ่ายไปนี่มันข้าวมื้อไหนบ้างวะมึงจะไปรู้เหรอแล้วกี่บาทแม่งเป็นค่าข้าวกี่บาทแม่งเป็นดอกเบี้ยกูบอกเลยว่ามึงแทร็กแบบหัวแตกเลยสัตว์ เพราะฉะนั้นน่ะคือมันเป็นพฤติกรรมที่เหี้ยมาก ถ้าสมมุติว่ามึงอ่ะอยากจะมีอนาคตที่สดใสอ่ะมึงอย่าสร้างพฤติกรรมนี้ให้ตัวเองเด็ดขาด กูบอกเลยว่าแม่งเละเทะแน่นอน แต่ถ้าเกิดบางคนเขาไม่ได้ผ่อนเพราะว่าความสนุกสนานแต่ว่าเชี่ยมันไม่มีแดกจริงพี่วงคือรายรับมันไม่สะท้อนรายจ่ายไอ้เชี่ยถ้าไม่ทำงี้ก็ไม่ได้แดกข้าวทุกวันนะอันนี้สม กู ม ก็ ติ ต้องบอกตามตรงว่ามึงซวยอะก็ถ้าสมมุติมึงบอกว่ามึงไม่มีทางเลือก กูก็จะบอกว่าโอเค กูเข้าใจ แต่กูบอกเลยว่ามึงซวยแน่นอน เพราะว่าถ้ามันถึงขั้นที่มึงไม่มีแดกจนถึงต้องผ่อนนะ มึงจะไม่มีทางแดกข้าวได้ด้วยเงินตัวเองอีกตลอดชีวิต คือมึงได้โดนระบบโอนไปแล้วอ่ะ มึงกลายเป็นทาสของระบบไปแล้ว ว่าถ้ามันถึงจุดที่มึงไม่มีแม้แต่จะจ่ายเงินค่าข้าวอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงจะจ่ายเงินค่าดอกได้ยังไงวะ มึงลองนึกภาพดูดิ แม่งตรรกะง่ายๆเลยเว้ย ถูกปะ ใช่ใช่ เออ เชื่อเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ผมไม่รู้ว่าชีวิตของคุณมันมีคอนดิชันอะไรยังไงอะแต่ว่าในมุมผมนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชีวิตไม่เคยผ่อนเฮียอะไรพี่บวงแล้วก็เลยชีวิตมันก็ไม่มีเฮียอะไรตอนนี้ทุกวันเนี้ยแต่ว่ามันอันนี้ไม่ได้พูดถึงทรัพย์สินใหญ่ๆที่ในอนาคตจะมีนะแบบว่าซื้อบ้านซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในมุมของผมคือผมพยายามจะมีบัตรเครดิต หรือว่าบัญชีธนาคารให้น้อยที่สุด เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันรบกวนจิตใจ แม้มันจะมีประโยชน์หลายอย่างที่หลายคนบอกว่าในมีบัตรเครดิตทุกธนาคารนะ จะได้แบบว่า เดี๋ยวก็ธนาคารนี้ไปผสมโลงกับอันนั้นไปจับมือกับอันนี้มันก็ได้ส่วนลดด้วยนั่น แต่สำหรับกูอะกูเป็นคนที่กูอยากจะเอาค่าพลังในการคิดหรือมีสมาธิอะไปใส่ใจกับเรื่องที่กูอยากจะให้พลังงาน กูคิดว่าในส่วนตัวกู อันนี้กูไม่ได้จัดการใช้ชีวิตคนอื่น การที่มันมีไอ้เชี่ยอะไรเยอะแยะแบบเนี้ยที่มึงจะต้องไปปิดอันนู้นมึงเป็นนี่อันนี้ติดนั้นน่ะมันเป็นภาระทางความคิดกูมากที่กูไม่ชอบเลย กูชอบอะไรที่มันตัดจบง่ายๆ แล้วก็ให้มันจบไปเลยมันไม่ต้องมานั่งดูอีกทีว่าตอนนี้กูจบอันนี้ได้ยัง อันนี้กูยังไม่ได้แก้เลยอันนี้กูยังไม่ได้ปิดเลย มันเสียพลังงานในการใช้ชีวิตแบบมีสมาธิมากในมุมของกูอะแล้วของกูอ่ะกูไม่รู้คนอื่นเป็นไงแต่ของกูมันรุนแรงถึงขั้นที่แบบว่า อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่กูไม่ชอบตอนที่กูทำงานออฟฟิศตอนที่กูทำงานออฟฟิศนะพี่บวง ชีวิตกูจะมีกระดาษ2 แผ่น แผ่นหนึ่งคือ to do list ที่ทำงาน เพราะกูเป็นคนละเอียด กูไม่ชอบข้ามอะไรยังไง ไอ้แผ่น to do list ที่ทำงานเนี่ยก็ยาวเป็นหางเป็ดแล้วพี่บวง คือตื่นมาทุกวันตื่นมาตอนเช้าเนี่ยมึงก็ต้องเห็นไอ้ to do list ที่ทำงาน เพราะว่าเราทำงาน5 วันต่อสัปดาห์ไอ้ list เนี่ยมึงเห็นแบบแทบจะแบบทุกๆ3 ชั่วโมงก็ต้องดูแม่งทีหนึ่งแต่กูยังมีอีกแผ่นหนึ่งอีกพี่บวง ก็คือ to do list ที่บ้านต้องซ่อมอะไรยังไม่ได้ไปจ่าย อันนี้เคลียร์แล้วหรือยังอันนี้อะไรยังไง แล้วด้วยรูปแบบชีวิตที่เราเอาเวลาส่วนใหญ่ไปทำงาน ไอ้ลิสต์2 อันเนี้ยแม่งไม่เคยหมดเลยพี่บวง มันมาเติมมันมีเฮียอะไรทุกอาทิตย์มันจะมาเติมอยู่ตลอด แล้วมันทำให้กูหนักใจมากเพราะว่ากูเป็นคนที่ไม่ชอบมีอะไรที่ทำไม่เสร็จพฤติกรรมหนึ่งของกูอันนี้กูแชร์ได้เลย
ถ้ามีโทรศัพท์ดังกูรับเร็วมากกูเป็นคนรับโทรศัพท์เร็วมากกูยอมตัดทุกสิ่งทุกอย่างใครโทรศัพท์มาหากูรับก่อนต่อให้เป็นสแกมเมอร์กูรับหรือถ้าเกิดว่ามีอีเมลอย่างเงี้ยชีวิตกูช่องอีเมลช่องข้อความแมสเสจเนี่ยกูไม่เคยทิ้งล้างเลยกูเช็คกูดูทุกอันแล้วกูทำความสะอาดตลอดพอชีวิตกูไม่ได้ไปทำงานในออฟฟิศเนี่ยออกมาควบคุมเวลาชีวิตตัวเองเนี่ยส่วนหนึ่งสิ่งสำคัญมากๆเลยเพราะว่ากูอยู่กันแล้วรู้สึกว่าชีวิตแม่งไม่เคยเสร็จสักทีไอ้เหี้ยมันแบบว่ามันยิ่งมาเติมตลอดแล้วหลังจากที่ชีวิตไม่ได้ไปทำงานออฟฟิศเนี่ยเรามีเวลาเป็นของตัวเองแล้วเราสามารถโฟกัสเลือกได้ว่ากิจกรรมนี้เราไม่อยากทำกูไม่อยากจะมีพาร์ทที่กูจะต้องแบกเสื้อผ้าไปให้ร้านมันซักเพราะว่ากูต้องใส่สูทกูทำงานในสถานทูตเอ่อกูต้องไปดีลกับร้านซักผ้าต้องจ่ายเงินกันตรงนี้เนี่ยมันเป็นงานที่มันเพิ่มสำหรับกูพอกูปุ๊บเนี่ยกูโยนทิ้งออกไปนะชีวิตกูมีแต่ไอ้เหี้ยเสื้อยืดโชว์หัวนมเนี่ยกับไอ้เหี้ยบ็อกเซอร์ตัวเปื่อยๆ ไม่เคยต้องเข้าร้านซักผ้าเลยก็ซักผ้าง่ายๆเงี้ยลิสต์มันก็หายไปเยอะมากกลายเป็นว่าทุกวันนี้เนี่ยชีวิตผมเนี่ยผมไม่มี to do list ผมไม่มี to do list ทางด้านการทำงานผมไม่มี to do list ของการใช้ชีวิตอะไรมีให้ทำก็ทำให้มันเสร็จให้มันจบไปทุกวันก็คือเริ่มต้นวันใหม่แล้วมันเหมือนกับมันก็ได้หายใจหายคอมากขึ้นพี่บวงอันนี้คือในมุมกูเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของพฤติกรรมการมีบัตรเครดิตอะไรเงี้ยโอเคมันเป็นประโยชน์ในเรื่องของทรัพยากรแต่สำหรับผมอะมันประหยัดได้ไม่เยอะมากถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้เป็นคนใช้อะไรเยอะอยู่แล้วนะแต่มันเพิ่มภาระทางความคิดทางความรู้สึกทางชีวิตทางการเงินอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็คงจะมีข้อดีข้อเสียผมก็แชร์แบบนี้แล้วกันพี่บงมีจะพูดใช่ไอที่พี่บิ๊กพูดผมอยากจะพูดเสริมนิดนึงคือตะกี้พูดถึงข้อเสียของบัตรเครดิตหรือการผ่อนการเป็นหนี้ไปเยอะแต่ว่าข้อดีอย่างที่พี่บิ๊กบอกมันก็มีอยู่คือมันมีคนรู้จักที่ผมก็รู้ว่าเขาใช้บัตรเครดิตให้เป็นประโยชน์ยังไงแต่ว่าอย่างที่พี่บิ๊กบอกมันเดรนพลังงานมากถ้าสมมุติว่าคุณไม่ใช่คนไทป์ที่ชอบบ ริหารจัดการ ทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วถ้าเป็นคนที่ชอบบริหารจัดการการที่คุณมีบัตรเครดิตหลายๆอันแล้วแต่ละอันคุณรู้ว่าโปรโมชั่นแม่งมีอะไรบ้างแม่งต้องไปใช้กับอะไรเพื่อที่จะมีแคชแบ็กเพื่อที่จะแบบว่าผ่อน 0% แล้วก็ได้ประโยชน์จากมันจริงๆมันมีกลุ่มคนที่ทำแบบนี้แล้วได้ประโยชน์จริงๆใช่แล้วไม่เสียอันนี้ผมต้องบอกว่ามันมีนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่ใช่คนที่เอนจอยกับการทำอะไรแบบนี้จริงๆแม่งเหมือนเล่นกับไฟแม่งเหมือนแบบว่าคือถ้าพลาดมามันลวกมือมึงก็อันนั้นเป็นเรื่องของระเบียบวินัยแหละซึ่งถ้าจะให้พูดกันแบบตรงๆเนี่ยผมคิดว่าคนส่วนใหญ่แม่งไม่มีหรอกถูกไหม ถ้าสมมุติมันได้เข้าไปในยุคของการใช้บัตรเครดิตและการผ่อนแล้วเนี่ยคือมันตีว่า 90% เนี่ยมึงต้องพลาดอะไรบ้างแล้วถ้ามึงเข้าหลุมดำเมื่อไหร่ก็คือมึงโดนมันดูดไปโดนดูดวิญญาณเลยก็ต้องระมัดระวังเรื่องแบบนี้ต้องระวังแล้วพี่บงมีพฤติกรรมการใช้เงินยังไงส่วนตัวพี่บงสไตล์พี่บงเป็นไงเพราะส่วนตัวผมก็ถ้าพูดกันถึงปัจจุบันนะคือมันก็ไม่มีการผ่อนเลยคืออันนี้ผมโชคดีอย่างหนึ่งนะคือผมเคยมีความคิดว่าผมอยากทำบัตรเครดิตเพื่อที่จะ build credit score แล้วถ้าสมมุติจะไปผ่อนบ้านหรือผ่อนรถมันก็พอผ่อนได้แต่ว่าตอนนั้นน่ะด้วยความที่ไม่ได้ทำงานประจำก็เลยโดนปฏิเสธคือผมก็เลยไม่มีบัตรเครดิตปัจจุบันก็มีบัตรเดบิตแล้วก็มีแค่บัญชีเดียวนี่แหละเป็นบัญชีรับเงินแล้วก็ใช้เงินเชี่ยง่ายๆเลยแบบใช้จ่ายแบบแบบเงินสดผมมีบัตรเครดิตใบเดียวแล้วเป็นบัตรเครดิตที่ได้มาตั้งแต่ทำงานเพราะว่าตอนนั้นมีงานก็เลยได้บัตรถ้าเกิดว่าไม่ทำไอ้บัตรที่นั้นแล้วผมแคนเซิลไปแล้วทุกวันนี้ผมก็ไม่สามารถมีบัตรเครดิตได้พี่บวงก็คือแบบคือบางทีมันก็ต้องใช้บัตรเครดิตใช้จ่ายอะไรเงี้ยแต่เราก็จะปิดให้เร็วที่สุดไม่ยอมผมจะไม่ยอมให้แบบว่ามันมากินเงินดอกผมเด็ดขาดรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเสียมันควรจะตัดจบทุกๆอย่างที่เราใช้ชีวิตมันควรจะเป็นเงินที่เรามีเพียงพออยู่แล้วเพื่อจะไม่สร้างปัญหาที่มันคลาคาซังเป็นเหมือนหางว่าวนะพี่บวงใช่ก็คือมันมีคำแนะนำหนึ่งที่พี่โลเขาเคยแนะนำผมมาพี่โลเขาก็แนะนำว่าเนี่ยคุณก็ไม่ต้องคิดอะไรมากคุณใช้เงินของปีที่แล้วเงินปีที่แล้วได้มาไหร่คุณเอามาใช้เงินปีนี้คุณก็เก็บไว้ในธนาคารตอนนั้นกูฟังคือเขาแนะนำกูนานแล้วกูฟังกูแบบก็พี่มีตังค์ผมเงินปีที่แล้วผมก็จ่ายทุกอย่างของปีที่แล้วหมดแล้วแต่ว่าตอนนี้มันมาถึงจุดที่กูทำแบบนั้นได้แล้วกูก็จะพยายามทำแบบนั้นก็คือ
เราเราใช้เงินของมันจะสบายใจโคตรๆเลยถ้าสมมุติมึงทำได้อะคือมึงจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเชี่ยนี่เรายังใช้เงินของปีที่แล้วอยู่เลยเงินปีนี้แม่งเข้ามาคือเราก็ไม่ต้องสนใจเลยแม่งเข้ามาเท่าไหร่เข้ามาก็เก็บเข้ามาก็เก็บอ่ะแล้วจ่ายภาษีเท่าไหร่จ่ายอะไรเท่าไหร่คือเพราะฉะนั้นผมมองว่าจริงๆมันไม่เชิงเป็นคำแนะนำหรอกแต่ผมคิดว่ามันเป็นจุดมุ่งหมายหรือเป็นเป้าหมายได้คือถ้าสมมุติว่าคุณวางแผนการเงินไปถึงขั้นที่แบบคุณใช้เงินในอดีตได้อะไอ้เชี่ยผมจะบอกเลยว่าความสบายใจมันจะมีอยู่ค่อนข้างเยอะคุณจะไม่ต้องกังวลเลยว่าแม่งไอ้เชี่ยวันนี้กูจะแดกอะไรกูจะต้องเอาเงินมาจากไหนอะไรเงี้ยแต่แน่นอนว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยการที่เราสร้างวินัยให้ตัวเอง คือผมเคยทำคลิปในช่องที่แบบว่าทำตารางรายรับรายจ่าย ซึ่งจริงๆมันเป็นเบสิกกันแหละ แต่ว่าเราพยายามทำยังไงให้เรามาผนวกกับชีวิตประจำวันของเราได้ให้มันง่ายที่สุด ให้มันไม่ต้องเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าไอ้เชี่ยเราทำไปทำไมวะแม่งเสียเวลาวะอะไรแบบเนี้ยแล้วตั้งแต่นั้นมาคือทุกอย่างเกี่ยวกับด้านการเงินมันก็ง่ายขึ้น ผมก็จะเห็นตลอดว่าเดือนนี้ผมใช้เท่าไหร่ ผมได้เท่าไหร่ มีอะไรบ้างที่ผมพอจะลดได้ มันก็ถ้าผมต้องปรับมันก็จะปรับได้ง่าย มันก็จะไม่ต้องมานั่งคิดมาก ถึงเวลาภาษีเงี้ยคือก็กดจากตารางเลยว่าโอเค แม่งมีเงินได้เท่านี้เท่านี้นี่จ่ายภาษีเท่านี้ มันก็เสร็จอะไรเงี้ย อืม มันก็ต้องทำมันก็ช่วยได้เยอะ ต้องมีรายได้เยอะก่อนนะถึงทำแบบนี้ได้นะ ผมยังทำไม่ได้นะผมบอกเลย เชี่ยใช้เงินปีที่แล้ว มันต้องค่อยๆบิวไปคือมันไม่เชิงว่าคุณต้องมีรายได้เยอะอย่างเดียว คุณต้องมีรายจ่ายน้อยด้วย เอาจริง มันก็ เรื่องนี้เป็นเรื่อง พยายาม ที่ ลดรายจ่ายให้เยอะที่สุด อันนี้เป็นเรื่องที่เราเคยคุยกัน แต่ว่ามาพูดสนุกจบอีกทีนึงก็ดีก็คือ คนอาจจะแบบว่าหลายคนก็มุ่งไปเรื่องของการมีรายได้ที่มากขึ้น แต่ว่าไม่ได้สนใจเรื่องของรายจ่าย ซึ่งสำหรับผมเนี่ยคุณจะมองเป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่สำหรับผมมองเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์ว่ามนุษย์เรามันมีความจำเป็นและต้องใช้เงินอันนี้ผมไม่ปฏิเสธ แต่ว่ามันต้องใช้เยอะแค่ไหน บางอันบางอย่างหลายอย่างในชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ต้องมีก็ได้ ถ้าคุณได้มีถึงวันหนึ่งที่คุณไม่มีมัน แบบว่าไม่ใช่ว่าเป็นออปชันมึงอะแต่ว่ามึงโดนบีบบังคับจากสภาวะชีวิต ว่ามึงไม่สามารถมีพวกนี้ได้ แล้วพอมึงรู้ว่ามันไม่มีได้เอาเชื่อก็มันก็ไม่มีได้สัตว์ก็คือรายจ่ายบางส่วนหรือหลายๆส่วนใหญ่ของชีวิตที่มันไม่ใช่ค่าอาหารยูกยาอะไรเงี้ยบางทีก็เป็นเรื่องไร้สาระซะเยอะ แล้วกลายเป็นว่าสังคมมันก็มีค่านิยมหรือเฮียอะไรที่ต้องมานั่งอวดกันนู่นนี่นั่นอะเรื่องแบบพื้นฐานที่เราเคยคุยกันอะพี่บองถ้าลดได้มันก็ดีมันเป็นเรื่องของรายจ่ายต้องดูด้วยเรื่องนี้ ได้มันก็พยายามลดครับ ดูเด็กพี่บวงรวยไตห่างตัดผมเองเลยเฮียชีวิตมนุษย์ไอ้สัตว์มึงคนก็คือผมไม่อยากจะฝากคนทางบ้านนะว่าคุณรายได้เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่คุณดูไอ้เฮียจานบวงกูอะเสื้อก็ไม่ซื้อใหม่สัตว์ผมก็ตัดเอง คนเฮียอะไรประหยัดขนาดนี้อะมึงก็ต้องแข่งกับคนอย่างพี่บวงมันยากอะพี่บวงไอ้เฮีย คือบางไม่ผมพูดตามตรงว่าบางทีมันไม่ใช่เรื่องของการประหยัดอะไรมันเป็นเรื่องของแบบว่าความสะดวกสบายในชีวิตมากกว่า คือที่ผมตัดผมเองเพราะว่าสำหรับผมแม่งไม่ใช่เรื่องเงินแต่แม่งเป็นเรื่องแบบมันสบายมันสะดวกสำหรับผมอย่างเงี้ยโหแบบประหยัดจัดๆเลยเอาเงินแล้วโอ้โหเวลาแต่ว่าข้อดีคือว่าพอไอ้เรื่องการแต่งตัวเนี่ยมันเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้กระทั่งเสื้อผ้าหน้าผมพี่บวงไม่เสียอะไรนะโฟมล้างหน้าก็ไม่ซื้อสัตว์เอาเล็บขูดเอาทุกวันนี้มันกลายเป็นว่าพอมันไปกินข้าวแบบเปรียบเทียบกับสมัยก่อนอะทุกวันนี้เวลามันอยากจะกินอะไรมันซื้อให้ตัวเองมันก็แบบได้เต็มที่แบบไอ้เหี้ยกูอยากกินอะไรมันก็ได้กินแต่สิ่งดีๆไงพี่บวงแค่ไม่ต้องมานั่งผ่อนพี่บวง มันยอมจ่ายได้เพราะว่าถึงจุดหนึ่งพอมีเงินเยอะปุ๊บสิ่งที่คุณต้องทำต่อมาคือคุณลงทุน คุณนึกออกไหมว่า สมมุติว่าผมไม่รู้คุณมีเงินเท่าไหร่แต่ถ้าคุณลงทุนแล้วเดือนนี้คุณได้เงินจากการลงทุนอย่างเดียวเลยนะไม่นับว่าคุณมีรายได้จากทางอื่นด้วยนะคุณได้เงินจากการลงทุน 30,000คุณก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเชี่ยจริงๆกูกินวันละ1,000กูก็กินได้นะเนี่ยอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเป็นความรู้สึกแบบนั้นอีกมันก็จะเป็นความสบายใจที่เพิ่มขึ้นไปแต่มันเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่มันต้องเก็บเล็กผสมน้อยขึ้นไปจริงๆครับมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าคุณจะดีดนิ้วแล้วมันจะมาได้ในครั้งเดียวผมว่าทุกๆคนที่แบบว่าผ่านจุดที่ผมอยู่ไปแล้วเขาก็ต้องทำแบบผมมาก่อนเขาก็ต้องสร้างวินัยให้ตัวเองให้ได้เขาก็ต้องพยายามตัดรายจ่ายที่มันไม่จำเป็นออกไปให้ได้เขาก็ต้องเรียนรู้ในการที่จะลงทุนให้ได้มันทุกอย่างมันไม่ได้มีอะไรได้มาง่ายๆนะจริงๆ ส่วนของการเงินยังมีส่วนที่เราควรจะแชร์ในฐานะของคนที่เคยผิดพลาดในเรื่องการเงิน เห็นพี่บูแบบนี้เห็นผมแบบนี้ พวกเราเคยผิดพลาดในการใช้เงินในการลงทุนมาแล้ว ซึ่งผมว่ามันเป็น
มูลค่าหนึ่งที่ควรจะแชร์ให้กับคนรุ่นหลังมากพี่บวงเพราะว่ามันแบบว่าวิชาแบบเนี้ยถ้ามึงเป็นเด็กแบบว่าปีนแบบว่ากำลังซ่านะกำลังแบบว่าเด็กวัยใหม่ต้องการรวยเร็วเนี่ยมันก็จะมีความคิดนี้ผมว่าผมก็เคยมี แต่พอมึงเคยเจ็บมาแล้วเนี่ย มันก็จะมาย้ำเตือนกันเหมือนเดิมซึ่งอันเนี้ยผมได้มาจากเว็บนี้เพจ Bitcoin Addict Thailand เนี่ยเขาไปดูพอดแคสต์อันหนึ่งน่าสนใจมากพอดแคสต์ช่อง Alpha Mind ผมขออนุญาตเอาสิ่งที่ช่องนี้เขานำเสนอในเรื่องของการใช้เงิน มาย้ำเตือนคนทางบ้านในช่องเราอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันเป็นประโยชน์มากนะ ผมไม่แน่ใจว่ามีคนดูกันเยอะหรือเปล่า แต่ว่าขออนุญาตเนี่ยให้ดูเนี่ยก็เนี่ย Bitcoin Addict เขาไปตัดภาพมาจาก Alpha Mind Podcast นะพี่ชาย2ท่านนี้ พี่ชายท่านนี้บอกว่าเด็กรุ่นใหม่เหมือนสิ้นโอกาสในการลงทุนนี่บอกว่าต้นทุนขึ้น3เด้งแต่เงินเดือนเท่าเดิม พูดคล้ายๆอาจารย์วีระซึ่งเป็นประเด็นเดิม แต่ว่าประเด็นที่เขาพูดแล้วก็สรุปมาในนี้เนี่ยอันที่น่าสนใจคือ financial nihilism ความสิ้นหวังทางการเงิน ภาวะที่คนรุ่นใหม่รู้สึกว่าต่อให้ทำงานเก็บเงินลงทุนแบบเดิมเนี่ยก็อาจไม่มีวันมีชีวิตที่ต้องการได้เลยเกิดเป็นสภาวะไฮเปอร์แกมบลิงพี่บวงคนต้องการจะรวยเร็วแล้วก็พร้อมที่จะเบ็ดพร้อมที่จะลงทุนอะไรเสี่ยงๆตามคำแนะนำของกูรูทางการเงินว่าถ้ามึงจะมาซื้อเงินซื้อหุ้นแบบหุ้นปันผลนะมึงไม่รวยหรอกมึงต้องซื้อหุ้นเด้งพี่บวงต้องเด้งอะไรสัตว์ต้องเด้งเข้าไปกูก็เคยมีความคิดนี้ตอนที่ทำงานอยู่ในแวดวงการเงินกูคิดว่ากูแน่อยู่พอสมควรนะเพราะว่ากูเด้งมาอยู่ 2-3 ปีกูเด้งได้แต่หลงผิดนึกว่าความเจ๋งมันเป็นตัวเราแต่ว่ามันไม่ใช่มันเป็นจังหวะของตลาดที่มันกำลังเด้งพี่บวงก็คือซื้อถ้ามึงไม่ได้เป็นคนโง่เง่าเต่าตุ่นมาก 60% 70% มึงโยนเข้าไปยังไงมันก็ได้แต่ว่าพอมึงมีไอ้นิสัยไฮเปอร์แกมบลิงแล้วเนี่ยพอมันติดแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมถ่ายทอดได้คือว่ามันคล้ายๆกับตอนที่คนรอบตัวคุณโดนสแกมเมอร์มันหลอกแต่ว่าอันนี้มันเป็นภาพยาวของการลงทุนว่ามึงคิดว่ามึงลงทุนได้ใช่ไหมนี่มึงก็เอาเงินเย็นมึงใส่ไปหมดเลยพอเงินเย็นใส่หมดเชี่ยก็งอกเงยนี่ว่าอันนี้มึงเอาเงินร้อนใส่ไปด้วยฉันเชี่ยมันก็ต้องแบบเด้งหลายเด้งหน่อยแต่มึงคิดดูว่าไอ้เชี่ยแนวคิดแบบไฮเปอร์แกมบลิงเนี่ยแนวคิดที่มึงจะลงทุนได้แบบเด้งเนี่ยมันจะเวิร์กได้ต่อเมื่อมึงต้องเด้งชนะอย่างเดียวเลยซึ่งในความเป็นจริงมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยพี่บวงยกตัวอย่างง่ายๆคือเป็นไม่ได้ยกตัวอย่างคือมันคล้ายๆกับว่าผมบอกคุณว่าคุณจะต้องเดิมพันชีวิตของคุณโดยการที่คุณเดินไปเป่ายิ่งฉุบกับคน50 คนแล้วคุณต้องชนะอย่างเดียวเลยต่อให้มึงฝึกมึงเป่าแบบ 90% อยู่บ้านยังไงมึงเข้าไปสนามนี้ยังไงมันก็แตกยังไงมันก็แตกมึงเข้าใจไหมผมแค่ว่ามันจะแตกเร็วหรือมันจะแตกช้าพอผมเคยมีความคิดแบบว่าอยากจะแบบเด้งแบบเนี้ยแล้วผมไม่สามารถจัดสรรได้นะผมปล่อยให้ความโลภมันเข้าครอบงำนะพี่วงคือมันไม่ใช่ว่ามึงซื้อหุ้นเด้งหรือมึงลงทุนหุ้นแบบว่ามูลค่าแล้วมันจะเป็นเรื่องแย่อันนี้ผมไม่ได้จะพูดอย่างนั้นเพียงแต่ว่าผมจะพูดถึงนิสัยของความโลภที่อยากจะรวยเร็วแล้วความสำเร็จเล็กๆน้อยๆบางทีมันทำให้มึงยิ่งโลภเข้าไปอีกจากเงินที่ผมเคยปั้นขึ้นมาได้เนี่ยวันหนึ่งมันก็หมดแล้วคนในเจเนเรชันเรา Gen Y เนี่ยเราเติบโตมากับความรู้สึกแบบนี้และมีคนล้มเยอะมากแต่ว่ามันไม่เอามาพูดมันไม่เอามาขายกันเหมือนตอนที่มันเริ่มลงทุนใหม่ๆมันก็เขาเรียกว่ามันก็เจือนไปแบบหมาหงอยยังก็ไม่ค่อยพูดกันเรื่องนี้ว่าเงินที่มึงเอาไปลงแล้วมันโดนแบบ 70% 80% 90% ของเงินเก็บมึงทั้งหมดสุดท้ายมึงนั่งเกากระดออยู่บ้านไอ้สัสอันเนี้ยผมไม่ปฏิเสธเลยว่าผมเคยประสบมาแล้วมันเปลี่ยนความคิดของผมเลยว่าไอ้เชี่ยรวยเร็วแม่งเอาไว้หลอกรวยเร็วก็จนเร็วรวยเร็วก็จนเร็วอันนี้แม่งของจริงแล้วมันเปลี่ยนให้ผมเนี่ยโคตรระมัดระวังในการที่จะลงทุนที่อะไรสักอย่างตอนนี้ผมระมัดระวังมากผมกลับมาใช้ชีวิตแบบเซฟมากๆแล้วผมเอาพลังงานเอาความคิดเอาสมองของตัวเองไปโฟกัสกับการทำมาหากินแล้วพยายามจะเอนจอยกับการทำมาหากินเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยความเอนจอยของเรามันอยู่ที่ความฝันที่ผมจะรวยเร็ว
แล้วผมจะมีทรัพย์สินเร็วผมจะได้เอาไปอวดคนชาวบ้านได้ไอความฝันส้นตีนอย่างเงี้ยน่ะทำลายชีวิตผม ความฝันที่ทำให้ผมมีวันนี้ได้คือความฝันที่ผมนั่งดูผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ชายที่ใส่เสื้อตัวเดิมทรงผมเหมือนสิงโต นั่งอยู่หน้าคอมเป็นระยะเวลา10 กว่าปี นั่งคุยกับคนไปเรื่อยผมนั่งเฝ้าดูผู้ชายคนนี้มานานมาก แล้วผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยนี่สิมันต้องความคิดที่ถูกต้องมันต้องแบบนี้ไอ้เหี้ยมึงอยู่กับความสุขกับการใช้ชีวิต ที่มึงเป็นตัวของตัวเอง แล้วมันสร้างเงินได้ แล้วมันไม่มีรายจ่ายไอ้มากไอ้สัตว์ อันเนี้ยอยู่ยั้งยืนยง แต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นแบบตัดผมเองไงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็อาจจะแบบเยอะเกินไปสำหรับผม อันเนี้ยคือ ผมอยากจะให้คนไปลองกดดูเพจนี้เขาแนะนำดีนะเขามีให้รายละเอียดในเรื่องของ financial nihilism มากขึ้นว่าสภาวะมันบีบคั้นยังไง แล้วสภาวะบีบคั้น อันนั้นมันลีดให้มึงไปมีนิสัยไฮเปอร์แกมบลิงยังไง ผสมลงกับค่านิยมความอวดของสังคมในปัจจุบันโลกของอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย อันนี้ไปกดดูอ่านเองนะ ว่าเนี่ยมีคนมาไปตกเรื่องของมีมคอยโปเกมอนการ์ด NFT อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายเป็นข้อมูลที่น่าสนใจ แต่ว่าอันนี้คือผมแชร์ของผมมาพี่บวงของพี่บวงนี่พอเราจะแชร์ได้บ้างในประเด็นของการลงทุนเล็กๆน้อยๆสุดท้าย ก็เคยโดนแบบพี่บิ๊กเหมือนกัน ผมน่าจะเคยเล่าในพอดคาสต์บอกว่าเคยเล่าปะ เคยพูดเรื่องของลูน่า ลูน่าแหละที่โดนอ่ะนั่นแหละ แต่ mindset ไงพูดถึง mindset ตอนก่อนที่เราจะเริ่มทำว่าไอ้เรื่องรวยเร็วไอ้เรื่องลงทุนเนี่ยทุกคนมันก็เหมือนกับว่ามันก็เคยได้รับคำสอนนะพี่บวงแต่มันเหมือนกับว่าลงศพไม่มามันแบบว่าความมั่นใจมันมาจากไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วบทเรียนที่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่บวงคือสุดท้ายแล้วเนี่ยแม่งเป็น2 คำที่คุณจะได้ยินในแค่พื้นฐานการเงิน คุณไปเรียนพื้นฐานการเงินคุณจะได้ยิน2 คำนี้แต่แม่งเป็น2 คำที่คุณต้องจำจนไปจนตายเพราะมันคือความเป็นจริง1คือ high risk high return เรียบง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนครับถ้าสมมุติว่าคุณต้องการได้เงินเร็วแม่งจะเสี่ยงมากแล้วมันจะเป็นความเสี่ยงที่ไม่มีทางคุ้มคุณฟังผมนะ2นะครับคือ zero sum game เงินบนโลกนี้ไม่ได้มาจากอากาศคุณอย่าไปฟังนะไอ้เชี่ยตัวไหนที่แม่งบอกว่าเงินมันอยู่ในอากาศคุณคว้าไม่ได้ ไม่มีทางไอ้สัตว์ คุณจะได้เงินมามันต้องมีคนเสียเงิน แล้วผมบอกคุณให้ว่าคุณเป็นเด็กกระโปรงคนหนึ่งที่มึงโตมาอายุ15-16อ่ะมึงไปสู้กับคนที่มันสั่งสมบารมีมามันมีโน้ตฮาวมันอยู่กันเป็นพรรคพวกมันอยู่กันเป็นคอร์ปอเรชั่นมึงจะไปเอาเงินมันอ่ะมันไม่มีทางยอมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีใครที่จะปล่อยให้คุณได้เงินง่ายๆครับถ้ามันไม่ใช่คนที่จะมาหลอกแดกมึงมันเหมือนคนตกปลาคนจะตกปลามันก็เอาเหยื่อไปเกี่ยวไงปลามันเห็นหนอนมันดิ้นปลามันก็แบบเฮ้ยสัตว์เอ้ยก็รู้ตัวอีกทีโดนแดกอะผมบอกเลยว่าในเรื่องของการลงทุนน่ะคุณเรียนรู้อะไรไม่รู้นะแต่คุณต้องจำ2 อย่างนี้เอาไว้ในกระโหลกเลย high risk high return กับ zero sum game คุณจะได้เงินแม่งต้องมีคนเสียเงินคนอื่นจะได้เงินมึงก็ต้องเสียเงินมันไม่มีใครยอมเสียเงินง่ายๆครับแล้วการลงทุนลูน่าของพี่บวกครั้งนั้นมันเปลี่ยนความคิดการลงทุนของพี่บวกไปเยอะมากน้อยแค่ไหนไหมหรือว่ามันไม่ได้เปลี่ยนเยอะมากบทเรียนตรงนี้เอาจริงๆมันไม่ได้เปลี่ยนเยอะมากแต่ว่ามันทำให้ผมได้เข้าใจตัวเองเยอะนะเพราะว่าถ้าใครที่ไม่รู้ผมเล่าให้ฟังอีกรอบก็คือจุดสูงสุดของลูน่าผมจำได้เลยคือผมก็มี wallet อยู่ในมือถือใช่ป่ะผมก็กดดูก่อนนอนผมก็กดดูผมมีเงิน1,000,000มูลค่าตีเป็นเงิน1,000,000 บาทแล้วผมก็นอนปุ๊บผมก็ตื่นขึ้นมา8 ชั่วโมงตื่นมากดดูมูลค่า21 สตางค์ what จาก4 ทุ่มถึง6 โมงเช้าอ่ะจาก1,000,000เหลือ21 สตางค์แล้วผมกดดูอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วผมกดวางมือถือแล้วผมก็มานั่งเล่นเกมคือไม่มีเชี่ยอะไรเกิดขึ้นในใจแล้วมันไม่ได้เป็นอาการช็อกไม่ได้เป็นอาการเชี่ยอะไรเลยคือกูก็อยู่อย่างเงี้ยจนตอนนั้นอ่ะมาถึงตอนเนี้ยกูไม่ได้รู้สึกเศร้ากับ1,000,000ตรงนั้นเลยแล้วมันไม่มีมันเลยทำให้กูเข้าใจว่าในมุมหนึ่ง mindset กูเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินซึ่งสิ่งที่กูค้นพบคือกูจะไม่แคร์แบบนี้ไม่ได้
คือการไม่แคร์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องดี อ่า มึงจะเป็นนักลงทุนน่ะ มึงต้องรู้จักทางหนีทีไล่นึกออกใช่ปะคือผมไม่ได้จะมาพูดเพื่อที่จะแบบว่าโชว์เหนือหรือมาเฟกว่าผมนิ่งอะไรอย่างนี้นะแต่ผมกลับค้นพบว่าไอ้ชี่พฤติกรรมนี้ของเรามันไม่ดีนะ กับการที่เราไม่แคร์กับการที่เงินมันหายไปง่ายๆแบบนี้ในอนาคตถ้ามึงยังเก็บนิสัยนี้ไว้อะเดี๋ยวเงินมึงก็หายไปอีก คือมันเหมือนมันเป็นจุดอ่อนที่ต้องหาทางแก้ เอ โอ้ อ เฮ้ยเชี่ยนี้มุมนี้ไม่เคยเห็นเว้ยพี่บวกน่าสนใจว่ะ ก็เป็นเรื่องที่ผมต้องระวัง อ่า อืม โอ แล้ว เค ตอนนี้มันก็แล้วตอนนั้นก็คือ1 ล้านคือเงินทั้งหมดที่มีอ่ะในบัญชีธนาคารก็เหลือแบบ20,000อะไรเงี้ยเอาไว้กินข้าวอ่ะ ไม่เศร้าอะไรเลย ก็คือเป็นลักษณะของ คือส่วน ใจ หนึ่ง มึง เนี่ย ด้าน มัน ชา เป็นเรื่องของการที่เราเข้าใจแล้วด้วยแหละ ว่า1คือเราไม่ได้มีรายจ่าย2คือเรารู้ว่าเราจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆในอนาคตอันใกล้ใน3 เดือน6 เดือนเรามีรายได้แน่ๆมันก็เลยเหมือนแบบ พอสมองทางด้านโลจิกมันเคลียร์ว่าเราไม่ได้มีปัญหาทางด้านการเงินตอนนี้นะ สิ่งที่มันหายมันแค่ของนอกกายอ่ะมันก็เลยเหมือนเราก็ไปต่อ แล้วเราก็เรียนรู้จากสิ่งนี้ ในมุมของผมอะนะ อ๋อก็คือหมายถึงว่าไอ้บทเรียนที่ว่าโอเค การลงทุนในทรัพย์สินที่เสี่ยง หรืออะไรที่มันเป็นเทรนด์เนี่ย เราเข็ดละแต่ว่า ในมุมของความเจ็บปวดมันไม่ได้ขนาดนั้น โอเค พี่บวงรีบ ใช่ พี่บวงสะเดาะออกมาเป็นบทเรียนได้เร็ว แต่ว่าพี่บวง ใช่ อาจจะบอกว่า กูควรจะรู้สึกอะไรบ้าง กูควรจะแบบว่าโมโหตัวเองบ้าง หรือว่าย้ำเตือนตัวเองบ้าง ไม่ใช่แบบว่านิ่งเป็นกระเจียวอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ มันเป็นเรื่องของการที่เราทำความเข้าใจว่าไอ้เชี่ยทำไมทรัพย์สินอันนี้มันถึงเสี่ยง แล้วต่อไปก็จะไม่ลงกับอะไรที่มันเสี่ยงแบบนี้อีก แล้วก็จะเลือกในสิ่งที่มันความเสี่ยงน้อยมากๆแล้วถ้าสมมุติว่ามันมีโอกาสสร้างรายได้ได้เยอะมันก็ดี แต่ว่าถ้ามันสร้างรายได้ได้ตามที่เราต้องการมันก็พอเพียงแล้ว อืม อืม คือผมว่าพี่บวงมีโครงมีระบบที่พี่บวงเซตเอาไว้ดี แล้วผมก็เฝ้าดูมายาวนาน จนผมรู้สึกว่าไอ้เชี่ยระบบเนี้ยมันเวิร์กมาก ก็คือสรุปง่ายๆสุดท้ายก็คือว่า จากคนที่เคยมีความฝัน อยากจะเอาเงินต่อเงิน หาแต่หนทางที่จะลงทุน ให้มันงอกเงยให้มันเด้งเนี่ย ผมไม่สามารถทำทางนั้นได้ด้วยตัวเอง ผมไม่สำเร็จ และผมก็ไม่มีความสุขใน process ที่ทำ ผมไม่ได้มี enjoy กับการที่ต้องมานั่งหาหุ้นเด้งนี่แม่งน่าเบื่อแม่งยากปัจจัยมันควบคุมไม่ได้108แล้วผมก็ไม่ได้เป็นเหมือนที่ผมบอกอะพี่บวงบอกอะผมไม่ได้เป็นคนที่มี connection อยู่ในระบบมี corporation แล้วก็มีsheer power ในการโยกย้าย zero sum game ตรงนี้ ผมรู้สึกว่าผมเป็นตัวละครที่เล็กมากๆ แล้ว อืม การที่ผมจะสร้างชีวิตตัวเองได้เนี่ย ผมควรจะมาโฟกัสกับกิจกรรมอะไรสักกิจกรรมหนึ่งที่มันเพิ่ม value ให้กับตัวเอง แล้วก็เรา enjoy ที่จะทำมัน ก็เลยมาเป็น อืม บิ๊กบวงควงกระดอในทุกวันนี้นะ ใช่คือบางคนคิดแค่ว่าการลงทุนก็คือเราต้องมีต้นทุนก่อน เราต้องแบบเอาเงินไปลงทุนในอะไรสักอย่างแล้วเราก็ได้เปอร์เซ็นต์กลับมา อันนั้นมันก็เป็นเรียกว่ากิ่งหนึ่งของการลงทุนครับ อีกส่วนหนึ่งที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่สนใจมันคือการลงทุนในตัวคุณเองแหละ การที่คุณสร้างคอนเนคชันกับคนอื่น แต่คุณจะมีคอนเนคชันกับคนอื่น คุณก็ต้องมี value ในตัวเองก่อน การที่คุณจะลงทุนในตัวเอง คุณหาความรู้ คุณมีโครงสร้างยังไงในการจัดการเวลาว่าแบบไอ้เชี่ย24 ชั่วโมงคุณเอาเวลาตรงไหนมาพัฒนาตัวเอง คุณเอาเวลาตรงไหนที่คุณยอมที่จะให้คนอื่น เพื่อที่จะแลกมาเป็นเงิน แล้วเอาเงินไปใช้จ่ายเพื่อที่ยังประทังชีวิตได้ อันนี้มันคือเลเวลแรกตอนที่คุณยังไม่มีอะไรเลยเลเวลแรกที่คุณต้องจัดการให้ได้คือจัดการเวลาตัวเองนอน8 ชั่วโมงกินข้าวออกกำลังกายทำงานที่เหลือ คุณยอมได้ไหมที่จะไม่ไปหาความสุขใส่ตัว แต่ว่าใช้เวลาตรงนั้นน่ะในการหาข้อมูลว่าไอ้เชี่ยปัจจุบันน่ะเทรนด์ที่คนแม่งทำเงินได้แม่งคืออะไรวะแล้วเราจะทำยังไงให้ตัวเรามีความสามารถในการจะทำเงินได้ คุณยอมได้หรือเปล่ามันแค่นั้นนะครับถ้าเริ่มจากจุดเริ่มต้นนะ เมื่อกี้มีคน ซึ่งแน่นอนผมยอมรับว่ามันยากในสมัยนี้อย่างที่บอกต้นทุนมันสูง เมื่อกี้มีคนถามว่าแล้วทุกวันนี้ลงทุนในอะไร หรือว่าแบบหลักการในการลงทุนอะไรที่มันยังมีความแบบว่า มันยังตกทอดมาถึงทุกวันนี้มันยังใช้ได้ มันยังแบบว่า อันเนี้ยเราคิดว่ามันยังเฟิร์มพี่โบมีแชร์เรื่องอะไร zero sum game ไปพี่โบมีแชร์เรื่องของhigh risk high return ไปแต่สำหรับผมนะ อันหนึ่งที่ผมว่าผมยังไม่เปลี่ยนใจในมุมมองการลงทุนคือ การลงทุนในอะไรก็ตามที่มันมี value ในการผลิตเงินจริง
ก็คือผมยัง ใช่ value ในการลงทุนในหุ้นในบริษัทสำหรับผมนะ แล้วหลักการของผมเนี่ยเลิกที่จะไปดูกราฟรายวันหรือว่าอะไรอย่างนี้เลย ผมใช้หลักการของ Warren Buffett คือของดีของดีและของถูก ซึ่งไอ้คำว่าของดีและของถูกเนี่ยมันเหมือนจะเป็นคำที่มันเสด็จน้ำมาง่ายมากเลยนะ แต่ว่าพอคุณอยู่ในวงการหรือว่าผ่านการลงทุนมาแบบ10-20 ปีเนี่ย มันจะมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมให้คุณได้รู้ตลอดว่า อะไรคือของดี อะไรคือของถูก คือมันจะต้องเข้าใจไอ้2 ประเด็นเนี้ยมากขึ้นไปเรื่อยๆส่วนตัวผมเนี่ย สิ่งที่ผมได้มาก็คือว่า มึงไม่จำเป็นต้องไปขวนขวายหาจังหวะลงทุนตลอด คือมึงต้องเข้าใจภาพรวม แล้วมึงก็ต้องมีชีวิตของมึงที่มึงจะไปโฟกัส แล้วมึงก็แค่รอจังหวะว่า เมื่อไหร่ที่ไอ้ของที่ดีนั่นนะมันถูก มึงก็เข้าไปซื้อ แต่มึงไม่ควรจะต้องไปนั่งรอทุกวันว่าอะไรคือของดี อะไรคือของถูก อะไรคือของดีและถูก ไอ้เหี้ยความรู้สึกเนี่ยกูโคตรเกลียดเลยเพราะกูเคยไปอยู่ในหล่มเนี้ยมานานแล้วพี่บวง ผมไม่ได้บอกว่าทำแบบนี้แล้วมันไม่ดีนะ บางคนมันอาจจะเอนจอยไง มันก็แล้วแต่ความสนุกคน แต่สำหรับผมอะผมไม่ชอบ ผมก็เลยยังมีไอเดียนี้อยู่ว่า เราพอจะติดตามว่าอะไรเป็นบริษัทที่ดี แล้วเข้าใจเรื่องของตัวเลขบัญชีสักเล็กน้อยว่าคำว่าถูกของบริษัทนี้คืออะไร จังหวะถูกของมันอยู่ประมาณไหน แล้วนั่นแหละ ยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาจจะเป็นไอเดียในการลงทุนของผมน้องที่ผมแชร์พอจะแชร์ได้ครับ ผมว่าสำหรับผมอ่ะสุดท้ายแล้วยิ่งเรียนรู้อ่ะมันยิ่งกลับมาที่คำว่าพื้นฐาน ซึ่งจริง ๆ มันคล้ายๆ กับความรู้แทบจะทุกแขนงแหละ คือผมรู้สึกว่าเวลาคุณจะเรียนรู้อะไรอ่ะจากที่ผมสังเกตนะ มันจะเริ่มจากพื้นฐาน แล้วมันจะค่อยๆเจาะลึกหรือค่อยๆต่อยอดขึ้นไป แล้วสุดท้ายมันจะต้องวกกลับมาที่พื้นฐาน การลงทุนก็เหมือนกันครับ สุดท้ายแล้วคุณหนีไม่พ้นกับการที่พี่บิ๊กบอก คือ อะไรที่มันยั่งยืนคือสิ่งที่มีมูลค่า ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้ สิ่งที่มีมูลค่าคืออะไร สิ่งที่คนใช้แค่นั้นเลยครับ คนใช้อะไร สิ่งนั้นมีมูลค่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณต้องดูกระแสการหมุนเวียนของเศรษฐกิจให้ได้ในภาพระดับโลก เพราะปัจจุบันมันคือ globalization อย่างที่ผมจะพยายามย้ำตลอดว่าปัจจุบันเราไม่ได้อยู่กันแค่ในจังหวัดในตำบลหรือในประเทศเราอยู่กันในระดับโลก คุณพยายามมองภาพกว้างอ่ะว่าโลกเงินมันหมุนจากไหนไปไหนอ่ะแล้วก็ลงทุนกับสิ่งนั้น ซึ่งมันฟังดูเหมือนมันจะเป็นเรื่องที่ยากนะ แต่ว่าถ้าพอทำความเข้าใจไปเรื่อยๆคุณจะเริ่มเห็นภาพ พอผมมาโชคดีที่ผมมีเพื่อนที่เขาทำเรื่องนี้มานานแล้วผมก็คุยกับเขาอัปเดตเขาอยู่ตลอดเขาก็พยายามอธิบายว่าไอ้หลักการของเขาเนี่ยมันเขาดูตรงไหนบ้าง สุดท้ายแม่งสิ่งที่เขาดูมันก็คือพื้นฐานเขาก็ไปดูตัวเลขที่พี่บิ๊กบอกอ่ะคุณต้องเข้าใจตัวเลขนิดนึงว่าแบบสุดท้ายมันเป็นเรื่องของการซื้อมาขายไปเนาะการทำธุรกิจอ่ะแม่งไม่มีธุรกิจไหนที่ไม่มีซื้อมาขายไปอ่ะมันก็แค่ดูว่ามันไปซื้ออะไรมาแล้วมันขายอะไรไปมันได้กำไรเท่าไหร่และที่มันขายได้ดีแค่ไหนพื้นฐานไม่มีแค่นั้นครับแล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์ปัจจุบันมี AI ด้วยยิ่งง่ายเลยพวกข้อมูลอ่ะ AI มันหาได้แม่นมันไม่ค่อยมั่วเท่าไหร่แต่คุณก็อาจจะต้องดับเบิลเช็คนิดนึงมันไม่ใช่เรื่องยากน่าจะประมาณนี้สำหรับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นประเด็นเรื่องของความสัมพันธ์ล้วนๆเราจะคุยเรื่องของข่าวและมุมมองเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่หลากหลายรูปแบบนะอันนี้เริ่มเสียวแล้วแต่ว่าก่อนนี้ผมขอพักฉี่หนึ่งเยี่ยวแตกครับผมได้ครับเข้านาแป๊บนึงพักฉี่ครับพักฉี่
สวัสดีทุกท่านนะฮะ ขอบคุณหลายๆคนที่สนับสนุนสมัครเบมโดเข้ามานะ อาจจะไม่ได้อ่านทุกอันนะ คุยกันเพลินไปหน่อย ก็ขอบคุณมากนะฮะ แชทที่โดถามเรื่องหยีโกโดนอมไปหรือยัง What อ๋อมีคนโดมาถามว่าให้อัปเดตเรื่องหยีโกนิดนึง ว่าไง ก็ยังเป็นหยีโกอยู่นะฮะ ยังสบายดีในสภาพของหยีโก อยู่บ้านนะ ก็ยังอยู่บ้านแล้วก็ยังเดินขึ้นมาปิดประตูปิดหน้าต่าง แล้วก็เดินลงไป แล้วผมก็ยังเดินลงไปถามว่าหยีโกขึ้นไปปิดหน้าต่างทำไมหยีโกก็ยังตอบว่าไม่ได้เดินขึ้นไปนะ จะเดินขึ้นไปได้ยังไงหยีโกปวดขา ผมก็เลยบอกว่า แต่ว่าในบ้านมีแค่หยีโกกับผม แล้วผมก็ไม่ได้เดินขึ้นไป แล้วผมก็เลยบอกว่าหยีโกเดินขึ้นไปปิดประตูได้ไหมหยีโกก็บอกว่าเดี๋ยวขอนั่งพักแป๊บนึงตอนนี้ปวดขา ผมก็บอกว่าก็ที่หยีโกปวดขาก็เพราะว่าหยีโกเดินขึ้นไปปิดประตูไง หยีโกเดินขึ้นไปปิดประตูทำไมหยีโกก็บอกว่าแล้วจะเอาอะไรกันนักกันหนาก็บอกว่าตอนนี้ปวดขาอยู่ ผมก็เลยบอกว่า หน้าด้วยนะ ไม่ได้ ผมก็เลยบอกว่าไม่ได้ต้องเดินขึ้นไปปิดประตูต้องเดินขึ้นไปเปิดประตูเดี๋ยวนี้หยีโกก็เลยบอกว่าโอ้ยยุ่งยากจริงๆเลยต้องทำขนาดนี้เลยเหรอแล้วผมก็เลยบอกว่าใช่ต้องทำขนาดนี้แหละหยีโกก็เลยเดินขึ้นไปปิดประตูเปิดประตูโอ้โหเนี่ยขนาดผมยัง สับสนเลยเจอหยีโกปิดประตูเข้าไปแล้วผมก็เดินตามค่อยๆเดินตามไปเรื่อยหยีโกก็หันมามองผมตลอดบอกว่าต้องเดินตามมาเลยเหรอคิดว่าหยีโกจะไม่ขึ้นไปเปิดประตูเหรอผมก็เลยบอกว่าใช่ทำไมต้องจำจี้จำชัยขนาดนี้เธอเป็นหลานนะผมบอกว่าใช่แล้วผมก็เดินตามหยีโกก็หันมาดูแล้วก็ค่อยๆก้าวขึ้นไปทีละก้าวแล้วหยีโกก็บอกว่าไม่อยากอยู่แล้วที่เนี่ยผมก็เลยบอกว่าถ้าไม่อยากอยู่ก็ไปอยู่ที่อื่นหยีโกก็เลยถามว่าเฮ้ยอันนี้เธอไล่เหรอเธอไล่ฉันเหรอ ผมก็เลยบอกว่าใช่หยีโกก็ ไปต่อไม่ได้ เป็นหลานเฮียพี่บัวเฮีย อะ หลานเฮีย ผม เนี่ย ก็เห็นว่าหยีโกเดินไปเปิดประตูแล้วผมก็เลยเดินไปยิมเรื่องเกิดขึ้นวันจันทร์ วันนี้วันพุธแล้วเวลา ก็ตอนไปยิมวันจันทร์ แล้วเวลาเซียนปู่มาน้องปู่มาที่บ้านน้องปู่เขาสื่อสารกับหยีโกดีไหมมีปัญหาไหมหรือว่าไง ก็ไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าหยีโกนั่งอยู่หน้าบ้านแล้วปู่ก็นั่งอยู่ในบ้าน ไม่คุยกันนะ หยีโกเขาจะรีเฟอร์ถึงปู่เป็นคนนั้นหรือว่าเขาชื่ออะไรนะ หรือว่านั่นเพื่อนเธอเหรออันนี้คือคำที่หยีโกรีเฟอร์ถึงปู่ ทำไมวะมัน ก็เขาไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วไงเขาจำไม่ได้แล้ว เขาจำไม่ได้เลยว่านี่หลานก็ไอ้เชี่ยก็ จำไม่ได้ โอ้โหเชี่ย ขนาดกูอะบางทีเดินขึ้นมา เอ้ยเธอชื่ออะไรนะอ๋อชื่อบ่วงเหรอแล้วทำไมเธออยู่บ้านหลังเนี่ยอ๋อเป็นลูกเหรออ๋อแล้วก็เดินลงไปเนี่ย จริงปะเนี่ยมันหนักขนาดนั้นเลยพี่บวง มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วที่เขามาอยู่ อาการเขาไม่ได้ซุดเฉยๆมันก็เป็นแบบนี้มาตลอด ไอ้เชี่ยเอ้ยแต่หลังๆก็ดูต่อปากต่อคำก็ดูน่าจะเริ่มคุ้นหน้าแล้วไอ้เด็กเฮียเนี่ยเห็นบ่อยขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะ แต่เขาเริ่มแบบว่าหงุดหงิดเวลากูพูดกับเขามากขึ้นเรื่อยๆซึ่งอันนี้ก็แปลกนะ ทำไม คือบางเรื่องเขาลืมเขาจำไม่ได้แล้ว แต่บางเรื่องมันเหมือนเขาจำได้อะเหมือนแบบช่วงแรกๆเขายังเข้าใจว่าโอเคกูเป็นคนหนึ่งที่กูไม่ได้ไปทำอะไรกับเขาเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงหลังๆเวลาเขาเห็นหน้ากูขนาดว่าเขาลืมว่ากูเป็นใครหรือชื่ออะไรอ่ะแต่เหมือนเขารู้ว่าไอ้หน้าเนี้ยมันกวนตีนเขาอ่ะ อ้าวไอ้เชี่ยมันก็ เขา มีอ ก็เลย หน้ แบบว่าเวลาคุยกับกูเขาเริ่มหงุดหงิดแล้วก็ใส่อารมณ์กูว่ามันก็แปลกๆเหมือนกันนะก็เชี่ยเอ้ยผมรู้สึกว่า ก็ต้องยินดีกับน้องๆหนูๆในอนาคตอะเพราะว่าอีกไม่นานอัลไซเมอร์ก็จะเป็นโรคหนึ่งที่มันรักษาได้เหมือนที่มะเร็งมันกำลังจะรักษาได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะเราอยู่ในยุคที่เรายังดีลกับปัญหานี้อยู่ก็คือ พี่บวงยังเป็นคนที่มีโอกาสเจอหยีโกทรานส์ฟอร์มถึงวันหนึ่งที่แบบเดินไม่ใส่เฮียแล้วขี้ละเลงอะไรเงี้ยก็ soon is coming bro คือถึงวันนั้นน่ะมึงคิดว่าการที่จับเขาล่ามโซ่อยู่ในห้องมันโหดร้ายไปปะวะคือถ้าสมมุติว่าไม่จับเขาล่ามโซ่เขาก็เดินขี้ในบ้านอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบนั้นมึงจะเลือกทางไหน ถ้าเป็นเลเวลถึงขั้นไม่ใส่เสื้อผ้า แล้วขี้เละเทะเนี่ย กูส่งไปโรงพยาบาลแล้วพี่บงกูไม่อยากจะแฮนเดิลเอง เพราะว่าเลเวลนั้นน่ะ จะเป็นเลเวลที่กูไม่ต้องแคร์ความรู้สึกแล้วทุกวันนี้เนี่ยที่กูยังให้เขาอยู่บ้านกูเพราะกูยังแคร์ความรู้สึกเขาอยู่เพราะว่ามันยังพอพูดคุยกันได้แต่ถ้าเกิดว่า
มึงเป็นแบบว่ามึงตื่นมาเสื้อผ้ามึงคิดว่าไม่มีความจำเป็นแล้ว มึงกลายเป็นแบบเป็นเหมือนแพะภูเขาแล้วไอ้เหี้ยมึงก็เดินขี้ไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันก็ก็คือ น่า ต้อง จะ บังคับเขาแล้ว ถ้าเขาจะโวยวายมันก็ต้องบังคับ ก็กูก็ติดต่อดีลกับโรงพยาบาลให้มาอุ้มไป แล้วก็ไปหาวิธีการรักษา คือกูไม่ทิ้งหรอก แต่ว่า จะให้มาเดินขี้เละเทะทุกวันเราก็ไม่ไหว แต่จะให้มึงล็อกเป็นสัตว์เลยมึงก็ไม่ไหวเหี้ยกูว่ามันน่าจะมีที่ของคนที่เขาดูแลได้ดีกว่า ถ้าถาม แล้วถ้าสมม ถาม ติ กู ไม่ นะ ได้ล่ามโซ่แต่ว่าทำเป็นคอกไว้ได้ไหม เป็นกรงเหรอ ทำเป็นคอกให้เขาเดินขี้อยู่ในนั้นอ่ะ ก็เป็นกรงอะ ก็คล้ายๆกรงแต่ว่าแบบเป็นพื้นที่ ก็ทำได้ ผมว่าทำได้มันก็ไม่ผิด แต่ว่าถ้าเป็นผมยืนยันคำเดิม ถ้ามึงกลายเป็นแพะภูเขาแล้วอะมึงไปอยู่โรงพยาบาลเถอะไอ้เหี้ยมึงอย่ามาขี้ในบ้านกูเลย มันลำบากไม่อันนี้คือผมพูดตรงมันไม่ใช่พ่อแม่เราด้วยนะ พ่อแม่เนี่ยเรามีช่องในการที่เราจะแบ่งรับแบ่งสู้ไม่เหมือนกัน แล้วยิ่งเป็นป้าที่ไอ้เหี้ยชีวิตนี้ไม่เคยเติบโตมาด้วยกันน่ะความอดทนกูมันก็จะต่ำอยู่แล้ว มันก็แต่ว่าพ่อแม่ผมก็ไม่ treat แบบนี้ อันนี้ผมพูดแบบ real fact เลยคุยกันแบบแล้วเราทำยังไง อืม ถ้าเป็นหยีโกกูก็มึงก็ไปอยู่โรงพยาบาลเถอะเขาน่าจะดูแลมึงได้ดีกว่า ป้อนยาป้อนอะไรเงี้ยให้มึงสงบ ให้มึงใส่เสื้อผ้า ให้มึงแบบ อืม กูไม่อยากให้ชีวิตบ้านปลายเขาเป็นแพ้ภูเขา พี่จะไม่ห่วงมันเศร้าไอ้สัตว์เดินแก้ผ้าเล่นขี้มันหนักไปมันเหมือนกับเป็นการให้เกียรติ ถ้ากูจะไปถึงจุดนั้นน่ะกูก็หวังให้ใครสักคนหนึ่งอาจจะส่งกูไปโรงพยาบาลไอ้เหี้ยมึงอย่าฟังคำพูดกูเลย มึงส่งกูไปแบบ อืม ไปให้หมอเขาดิวเถอะใช่ไหมล่ะพี่บวงหรือว่าไงพี่บวง อืม พี่บวงเตรียมสร้างกรงแล้วเหรอ ไม่ก็แบบคิดเล่นๆเฉยๆ กูก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน หรือว่าพี่บวงอาจจะแบบว่า เปิดบริการก็ได้นะก็ให้คนมาแบบให้อาหารเนี่ยเอาได้รายได้นะ คือมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่กูก็ไม่รู้ว่าไอ้โรคอัลไซเมอร์เนี่ยมันทำงานยังไงก็คือ นอกจากว่าเขาจะจำชื่อ หรือว่าจำไม่ได้ว่ากูเป็นใคร แต่ว่าเขารู้ว่าไอ้หน้าตาแบบนี้กวนตีนเขายังรู้อีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ อะไร ไอ้ตัวเนี้ยมันชอบซื้อของมาใส่ในตู้เย็น แล้วเป็นของที่เขาแดกได้ เมื่อก่อนอ่ะ กูจะชอบซื้อของมาใส่ในตู้เย็นแล้วกูก็กิน อืม แล้วสักพักมันจะค่อยๆมีบางอย่างหายไป แล้วกูถามพ่อกูว่าคุณพ่อกินหรือเปล่า พ่อกูบอกไม่ได้กิน แล้ว บางครั้งกูเดินลงมากูเห็นยีโกกำลังกินของที่กูซื้อมาอยู่ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยมันไม่ถี่ อืม แต่ว่าตอนหลังๆมันถี่ขึ้น เอาหิวอ่ะ มันเหมือนมันความเคยชินมันเพิ่มแบบอ๋อไอ้เชี่ยของอันนี้กินได้เนี่ยว่ะคนอื่นมาซื้อ ซื้อมาก็ไม่ว่ากิน มันก็กูเลยไม่รู้ว่าไอ้เชี่ยอัลไซเมอร์นี่มันทำงานยังไงวะเขาลืมบางอย่าง แต่ว่าบางอย่างเขาจำได้เว้ยแม่งก็แปลกดีเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องที่แปลกดีเหมือนกัน มันก็ต้องมีอย่างอื่นให้เขาแดกมั้งพี่บวงเขาเปิดมาไม่เหลืออะไรมีแต่อาหารมึงเดียวมึงก็โดนอ่ะมึงก็ต้องซื้ออันอื่นล่อไว้อ่ะไม่ให้เขามากินของมึงอ่ะมึงเอาล่ะ อะ ซื้อล่อพี่บวงเขาจะซื้อล่อเปล่าพี่บวงต้องมีอย่างอื่นให้เขาแดกมั่งมันมีแต่ของมึงอย่างเงี้ยมันก็โดนอ่ะ ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลก หนึ่งในข่าวที่เป็นขอบคุณคุณก๊อตซันนะฮะกับอีกหลายๆท่านขออนุญาตย้อนไปขอบคุณนะคุณก๊อตซันนะคุณโพสุโตะคุณ GF SCHMIDT 7179นะฮะขอบคุณหลายๆท่านมากๆสำหรับmembership คืออันหนึ่งที่ผมว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจจริงๆมีหลายอันข่าวความสัมพันธ์เนี่ยประมาณ 4-5 อัน แต่ก่อนจะไปข่าวนี้เนี่ยผมขออัปเดตอีกหนึ่งข่าวเกือบลืมข่าวสำคัญอันนี้ไม่พูดไม่ได้ ข่าวการเมือง อาทิตย์2 อาทิตย์ที่ผ่านมามีเหตุการณ์การเมืองใหญ่ที่พอจะเปรียบเทียบได้ทั้งที่ประเทศไทยและที่เกาหลี ที่เกาหลีใต้มีการประท้วงและตอนนี้ยังมีการประท้วงอยู่ ผมไม่รู้พี่บงได้ยินหรือเปล่า ก็คือมันมีการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นที่เกาหลีใต้ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นคือ วันเลือกตั้งจนแบบว่าปิดหีบเลือกตั้งเนี่ย บัตรเลือกตั้งแม่งไม่พอแม่งพิมพ์มาไม่พอ แต่ว่ากกตก็ลันให้เกิดการเลือกตั้งไปแบบนั้น แบบที่บัตรเลือกตั้งมันไม่พอ ก็เลยเกิดการประท้วงก็คือคนมันไม่ยอมพี่บ่วงเชื่อคนมันลงไปยืนท้องถนนจนสุดท้ายเนี่ย มันบีบให้กกตทั้งเซตเนี่ยต้องออกมาโค้งคำนับขอโทษแล้วลาออก ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลาที่ประชาชนกำลังผลักดันให้ จะต้องมีหน่วยงานยุติธรรมสักที่เนี่ย มาทำการตีโมฆะเรื่องนี้ ไม่งั้นมันไม่ได้ ซึ่งพอนี้เรามาเปรียบเทียบกับภาพเมืองไทย เราไม่มีปัญหานี้นะพี่บวง
ของเราเนี่ ไม่ ย มีปัญหานี้ของเรากกตด่าว่าไอ้สัตว์เอ้ยมึงมาระแวงเหี้ยอะไรนักหนาไอ้เหี้ยกูทำงานมาดีอยู่แล้วไอ้สัตว์ คือตั้งแต่เปรียบเทียบเนี่ย ของเมืองไทยกับของเกาหลีเนี่ยคือจำนวนบัตรไม่พอ แต่ของเราเนี่ยจำนวนบัตรแม่งเยอะกว่าที่คนลง บาทแม่งปีกันในกล่อง บัตรมันปี้กันในกล่องได้ แล้วก็มีการโทษประชาชนนะฮะมีการไล่ฟ้องประชาชนนะก็เรียกว่ากำลาบอยู่หมัดประชาชนก็ไปอยู่ในที่ชอบของมึงก็ตัวใครตัวมันนะแต่ว่าไอ้ที่มันมีข่าวเพิ่งมาวันนี้เลยพี่บวงแบบสดๆร้อนๆเลยก่อนที่เราจะขึ้นไลฟ์มาเนี่ยไม่รู้พี่บวงเห็นหรือเปล่าเปิดให้ดูนี่พี่บวงศาลรัฐธรรมนูญตีตกปมร้องกตทำบาร์โค้ดบัตรเลือกตั้งเกิดบัตรเสียชัดเจนไหมอันนี้จากอมรินทร์ทีวีนะอ่าน พี่ ข่าว บิ๊ก ให้ รู้ หม ไหม ด ว่ากกตย่อมาจากอะไร องค์กรกรรมการแห่งการเลือกตั้งที่ทุกอย่างประมาณเนี้ยอะไรทุกอย่างกรรมการ ไม่ใช่ มาจากอะไร กูไก่กระตุกติกอยู่แล้ว เฮ้ยใช่เหรอพี่บวง พี่บวงไปเข้าคำแปลผิดหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันแฮะ อาจจะไปเสิร์ชมาผิด วันที่ 10 มิถุนายนนะฮะ ซึ่งก็คือวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ไม่รับคำร้องไว้วินิจฉัยในคดีที่นายรชเขต โรจนมนเทียน ที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 213 ว่า การกระทำของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่กำหนดรหัสแท่งบาร์โค้ดเนี่ยลงในบัตรเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรที่มีผลทำให้บัตรเลือกตั้งเป็นบัตรเสียฝ่าฝืนระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งของสสอะไรก็ว่าไปเนี่ยและกระทำการของกกตที่เก็บรวบรวมข้อมูลความคิดเห็นทางการเมืองโดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งฝ่าฝืนมาตรานั้นมาตรานี้เนี่ยศาลเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องเพิ่มเติมและเอกสารประกอบของนายรชเขตเนี่ยเห็นว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์หรือเสรีภาพอาจใช้สิทธิ์ทางศาลอื่นได้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 25 วรรค 3 เป็นกรณีที่รัฐธรรมนูญหรือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญได้กำหนดพูดง่ายๆก็คือศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องนี้แล้วบอกว่าก็ไปร้องที่อื่นที่มึงคิดว่าร้องได้นี่คือสรุปอันนี้คือความแตกต่างของสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและประเทศเกาหลีนะฮะไม่เท่านั้นยังไม่พอพี่ผมจะพูดอะไรไหมผมจะยังไม่พอเนี่ยมันยังมีอีกนะเติม ยังมีอีกเหรอยังไม่มีเรื่องพูดครับ ยังไม่มีเรื่องพูด ยังมีอีกนอกเสียจากศาลรัฐธรรมนูญตีตกคำร้องเรื่องของบัตรบาร์โค้ดแล้วเนี่ยนะฮะอันนี้คือเรื่องแรกรัฐบาลที่รันโดยพรรคภูมิใจไทยออกมาประกาศจ่อฟ้องนะใครพูดเรื่องเขากระโดงนะทำให้พรรคภูมิใจไทยเสียหายนะเก็บหมดนะบอกเลยพูดเรื่องนี้ทำพรรคเสียหายนะเขากระโดงก็ เรื่องอะไรที่เขากระโดงเอาเรื่องการคุบที่โดยที่ไม่ถูกต้องไงที่รถไฟที่อะไรเงี้ยของหนึ่งในหัวหน้าทีมคนที่อยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยของเขามันเป็นประเด็นของ ก็คือมันมีการตัดสินออกมาแล้วเหรอว่ามันไม่ใช่ข้อเท็จจริงเขาเลยออกมาบอกว่าใครพูดนี่จะฟ้องน่าจะยังไม่จบคดีแต่ว่ามันดูมีมูลเหตุเป็นอย่างมากเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าคุณทักษิณใช้ในการแทงกับทางภูมิใจไทยก่อนที่คุณทักษิณจะโดนไล่ไปติดคุกไอ้เหี้ยก็แทงกันเรื่องสวกับเรื่องเขากระโดงนี่แหละก็ตอนนี้ก็ออกมาจ่อฟ้องนะฮะใครทำให้พรรคเสียหายนะไอสัตว์ติดคุกนะประชาชนไอพวกสวะคือถ้าพูดคำว่าเขากระโดงยังไม่โดนใช่ไหมยังไม่โดนถ้าพูดว่าแบบภูมิใจไทยไปทำอะไรถึงจะโดนถ้าเกิดว่ามีมูลเหตุว่าเขาแบบว่าทำทุจริตอะไรอย่างนี้แบบว่าคนใส่ร้ายป้ายสีโดนเขาก็โดนแบบนี้ไม่โดนอย่างนี้ไม่โดนที่พูดได้นี่โดนน่าจะโดนตีนแทนแต่เรื่องมันยังไม่จบเท่านั้นพี่บวงในที่นี้มีข่าวออกมาว่าคดีสตง.ที่ถล่มไปเนี่ยจบแล้วนะประเด็นนี้โครงสร้างไม่ผิดนะแล้วมันผิดพลาดที่ตรงไหนเพราะว่าแผ่นดินมันไหวพี่บวงก็คือมันอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เชื่อชัดเจนแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะบริษัทซินเขอหยวนบริษัทจีนที่เป็นคนขายเหล็กเส้น
ให้กับหลากหลายโครงสร้างในเมืองไทยรวมถึงสตงเนี่ย ก็หลังจากที่โดนฟรีซไปตอนนี้กลับมาร้านธุรกิจตามปกติแล้วนะพี่บวงบ๊ายบายโอ้โหประเทศไทย เฮียปั๊มตังค์กันรัวๆเลย โอ้ my god bro อันนี้คือข่าวอัปเดตเมืองไทยที่น่าสนใจแล้วก็มาขึ้นเป็นหัวไลฟ์นะฮะ แต่ว่าผมก็ไม่อยากจะให้ทุกคนเศร้าหรือผิดหวังอะไรมากนะ ก็เรียกว่าเอามาอัปเดตกันแบบมึงก็ทำหูทวนลมไปไอ้เหี้ยทำอะไรก็ทำทั้งแม่งไงมาไอ้ซัดแต่ว่าเรามาคุยประเด็นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยพี่บองมีข่าวมากมายน่าสนใจ ผมเริ่มจากประเด็นแรกที่ผู้คนถกเถียงกันเยอะมากในทีนี้ คือข่าวของเหตุการณ์ไพร์มันมันไม่ใช่เหตุการณ์ไพร์มันหรอก แต่ว่าเป็นเรื่องของสิทธิ์ที่ได้ขึ้นมาใหม่ ยาปรับฮอร์โมน กินให้มึงมีความเป็นสาวมากขึ้นนะ ตอนนี้สิทธิ์นี้ได้เข้าไปจดอยู่ในบัตรทองแล้ว แล้วคนก็ออกมาตีกันชิบหายวายป่วงตีกันมาอาทิตย์หนึ่งแล้วอะมันยังด่ากันอยู่เลยยังคุยกันไม่รู้เรื่อง ทีนี้ก่อนที่ผมจะไปถามความเห็นพี่บวงเนี่ย ผมก็ต้องสรุปคร่าวๆในมุมมองทั้งสองฝั่งก่อน เพื่อให้มันเป็นการแฟร์แล้วก็ให้หลายคนที่อาจจะไม่ได้ตามเนี่ยได้เข้าใจบริบทว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี้ ทุกคนเข้าใจแล้วว่า จากที่เมื่อก่อนเนี่ย พี่ๆสาวสอง LGBT พี่ๆจะเทยเนี่ยเขาต้องไปซื้อยาเถื่อนกันไอ้เหี้ยลองแดกผิดลองถูกอะไรกันทั้งเจเนเรชันเราต้องพบเจอกับเรื่องแบบนี้ ลองผิดลองถูกกับยาบางคนก็เสียสุขภาพเสียชีวิตไป เราก็ไม่รู้เรื่อง อีกส่วนหนึ่งก็มีความกลัวก็ใช้วิธีการตัดกระโปรงครับพี่บุ๋มเคยได้ยินไหมเอาเหี้ยอะไรมารัดจนไข่แม่งม่วงแม่งเน่าแล้วก็ตัดทิ้งเพราะว่าตัวเองไม่อยากได้เอฟเฟกต์จากฮอร์โมนชายไอ้เหี้ยเมื่อก่อนทำขนาดนั้นเลยพี่บุ๋มไอ้เหี้ยแนะนำกันตัดไข่เหี้ยอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะอันนี้คือผมคร่าวๆทุกวันนี้ ยาปรับฮอร์โมนหรือผมไม่รู้ว่ามันมีตัวยากดฮอร์โมนมันมาด้วยไหมอันนี้ผมไม่ทราบ แต่ว่าไอตัวที่เพิ่มฮอร์โมนหญิงเนี่ย มันเข้าไปจดในบัตรทองแล้ว เข้าไปอยู่ในแบบเหมือนสิทธิพื้นฐานที่คนธรรมดาทั่วไปก็สามารถขอจากรัฐบาลได้ แต่นี่คนก็เถียงว่าความเหมาะสมความจำเป็นมันมากน้อยแค่ไหนทีนี้มาดูฝั่งของคนที่ไม่เห็นด้วยก่อน มีคนออกมาไม่เห็นด้วยเยอะ แต่ผมพยายามเอาอันที่มัน make sense แล้วผมคิดว่ามันซอฟและมันมีคำอธิบายมากกว่าความเกลียดชังและอารมณ์แล้วกันนะอันนั้นไม่อยากฟังเยอะมันเยอะมากเกินไปแล้วผมว่ามันเลอะเทอะจากสมาชิกวุฒิสภานายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยอันนี้พี่บ่งเห็นโพสต์นี้ไหมไม่เห็น อันนี้ไม่เห็นแฮะ ผมว่าด้วยภูมิหลักเนี่ยนายแพทย์กับสมาชิกวุฒิสภานี่ก็พอจะรับฟังได้นะไม่น่าเกลียดคุณวีรพันธ์บอกว่ายินดีกับ transgender ทุกคนที่ได้รับสิทธิ์ใหม่แต่ผมขอตั้งคำถามถึงสปสช.ในฐานะหมอและวุฒิสมาชิกครับรัฐประกาศเพิ่มยาฮอร์โมนข้ามเพศ8รายการเข้าสิทธิ์บัตรทองคาดเริ่มกระจายยาได้ใช้ภายใน3วันนี้ก็คือวันนี้เป็นวันแรก10มิถุนายนใน50หน่วยงานทั่วประเทศผมเข้าใจในสิทธิ์ของกลุ่มคนข้ามเพศและไม่ได้ปฏิเสธว่าเขาเหล่านั้นไม่ควรได้รับการดูแลด้านสุขภาพแต่ในฐานะแพทย์ที่เห็นระบบสาธารณสุขไทยจากข้างในมานานขอถามตรงๆว่าตอนนี้สปสช.มีเงินพอไหมเรารวยขนาดนั้นเลยหรือครับระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกำลังเผชิญปัญหาวิกฤตงบประมาณคลินิกชุมชนอบอุ่นหลายแห่งขาดทุนและยุติการให้บริการโรงพยาบาลชุมชนขาดยาพื้นฐานผู้ป่วยมะเร็งบางรายยังเข้าไม่ถึงยาที่จำเป็นผู้ป่วยที่ต้องล้างไตยังรอคิวอยู่สิทธิ์ในการมีสุขภาพที่ดีเป็นสิทธิ์ของทุกคนแต่เมื่องบประมาณมีจำกัดเราต้องพูดเรื่องลำดับความสำคัญอย่างตรงไปตรงมาครับการข้ามเพศเป็นเรื่องส่วนตัวที่เข้าใจได้แต่ยาฮอร์โมนข้ามเพศไม่ใช่ยาที่รักษาโรคที่คุกคามชีวิตพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดก็คือไม่ให้ฟรีก็ไม่ตายคนอยากใช้ก็น่าจะซื้อใช้เองได้ขณะที่เงินภาษีของคนทั้งประเทศนั้นมีไม่มากพอสำหรับทุกอย่างคำถามจึงไม่ใช่ว่าควรหรือไม่ควรแต่คือถึงเวลาแล้วหรือยังประเทศเรารวยขนาดนั้นแล้วหรือและสุดท้ายใครได้รับผลกระทบจากการตัดสินใจในครั้งนี้บ้างนโยบายสาธารณสุขที่ดีต้องตอบได้ว่าสิ่งที่เลือก
ทำคุ้มค่ากว่าสิ่งที่ต้องสละไปจริงหรือเปล่า หากท่านผู้กุมเงินอยู่ในมือคือสปสช.คิดได้แล้ว จะประกาศยกเลิกก็คงไม่มีใครตำหนิ แต่ตรงข้ามน่าจะได้รับคำสรรเสริญจากคนที่มีสติปัญญาทั้งประเทศนะครับ อันนี้คือมุมของนายแพทย์วีรพันธ์ พี่บวงจะติชมมุมนี้กันไหมหรือพี่บวงจะให้ผมอ่านอีกมุมมองตรงข้าม อยากได้มุมมอง counter point ก่อนมุมมองตรงข้ามว่าเขามองไง Counter Point ผมเอามาจาก The Standard ก็เป็นนักการเมืองที่ผลักดันในเรื่องนี้โดยตรงนะฮะผมไม่แน่ใจชื่อเขาแต่ว่าพาดหัว The Standard บอกว่างบฮอร์โมนข้ามเพศมีความจำเป็น ไม่ใช่เพียงไม่ให้ฟรีก็ไม่ตาย แต่ต้องลงทุนเพื่อลดภาระสาธารณสุขระยะยาวดูเนื้อหาเล็กน้อย โต้สวปมตัดงบฮอร์โมนข้ามเพศชี้ความจำเป็นทางการแพทย์ลงทุนกับสุขภาพมนุษย์ ลดภาระสาธารณสุขระยะยาว สืบเนื่องมาจากสวท่านเมื่อกี้นี้ได้พูดไปนะฮะเขาตอบโต้ว่างบ145 ล้านบาทปกป้องคนได้ถึง 20,000 ชีวิตลดภาระสาธารณสุขระยะยาวเบสวงไพโรจน์กุลรองเลขาและรองโฆษกพรรคไทยสร้างไทยได้กล่าวถึงกรณีที่นายวีรพันธ์ตั้งคำถามถึงการใช้งบประมาณในส่วนนี้ว่าอาจสร้างความเข้าใจคลาดเคลื่อนต่อสังคมเกี่ยวกับความจำเป็นทางการแพทย์ของการรักษาประเภทนี้การระบุว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายหรือหากไม่ให้ฟรีก็ไม่ตายถือเป็นการมองข้ามข้อเท็จจริงทางการแพทย์เนื่องจากองค์กรในโลกWHOเนี่ยได้รับรองสภาวะ gender dysphoria ในระบบ ICD-11 และองค์กรวิชาชีพทางการแพทย์ระดับสากลยอมรับว่าการบำบัดด้วยฮอร์โมนเป็นการรักษาที่จำเป็นสำหรับผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยอย่างเหมาะสมความทุกข์ทางจิตใจจากภาวะดังกล่าวสามารถนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าการทำร้ายตนเองหรือการสูญเสียชีวิตได้จริงการอภิปรายเรื่องนี้จึงควรอยู่บนพื้นฐานของหลักฐานทางการแพทย์มากกว่าความรู้สึกส่วนบุคคลในด้านงบประมาณสปสช.ได้จัดสรรงบประมาณสำหรับการบริการดังกล่าวในปีงบประมาณ2568จำนวน145 ล้านบาทเพื่อดูแลประชาชน 20,000 ชีวิตที่อาจจะมีโอกาสในการใช้ตรงนี้เมื่อคำนวณแล้วเราตกเฉลี่ยประมาณคนละ 7,200 บาทต่อคนต่อปีหรือประมาณ600 บาทต่อเดือนต่อคนซึ่งเป็นสัดส่วนที่น้อยมากเมื่อเทียบกับปริมาณรวมของระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่มีมูลค่า 200,000 ล้านบาทนโยบายนี้ไม่ใช่เพียงการแจกยาฟรีแต่เป็นการดึงประชาชนเข้าสู่ระบบการรักษาที่ปลอดภัยมีการตรวจสุขภาพตรวจเลือดประเมินความเสี่ยงและติดตามผลอย่างต่อเนื่องในบุคลากรทางการแพทย์ปัจจุบันคนข้ามเพศจำนวนมากต้องซื้อฮอร์โมนมาใช้เองจากช่องทางออนไลน์ร้านขายยาหรือการแนะนำกันเองในชุมชนโดยไม่ได้รับการตรวจสุขภาพส่งผลให้เกิดความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนเช่นภาวะริ่มเลือดอุดตันโรคหัวใจและหลอดเลือดความผิดปกติของตับและความดันโลหิตสูงการนำผู้รับบริการเข้าสู่ระบบจึงเป็นการป้องกันปัญหาและลดภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาภาวะแทรกซ้อนในอนาคตซึ่งสอดคล้องกับหลักการสาธารณสุขสมัยใหม่ที่เน้นการป้องกันก่อนเกิดปัญหาเบสระบุเพิ่มเติมว่าหากต้องการตรวจสอบความคุ้มค่าของการใช้งบเนี่ยควรพิจารณาประเด็นเชิงโครงสร้างเช่นประสิทธิภาพการบริหารจัดการงบประมาณการจัดซื้อยาหรือปัญหาทางการเงินของโรงพยาบาลมากกว่าการตั้งคำถามต่อสิทธิการรักษาของประชาชนกลุ่มเปราะบางสุขภาพไม่ใช่ต้นทุนที่สูญเปล่ารัฐต้องเลือกจะจ่ายวันนี้หรือจ่ายแพงกว่าในวันหน้าผมอาจจะไม่ได้อ่านทั้งหมดนะฮะเพราะมันยาวมากแล้วเริ่มเจ็บคอนะฮะแต่ว่าผมพยายามจะเลือกตรงที่เป็นประเด็นสำคัญเป้าหมายของระบบสุขภาพไม่ได้มีหน้าที่เพียงการรักษาชีวิตแต่รวมถึงการสนับสนุนให้ประชาชนสามารถใช้ชีวิตศึกษาทำงานและมีศักยภาพอย่างเต็มที่ธัญวัฒน์นำเสนอแนวคิดเรื่องทุนมนุษย์ Human Capital โดยระบุว่างบประมาณสุขภาพคือการลงทุนเพื่อลดต้นทุนในอนาคตการที่รัฐออกแบบระบบบริการให้คนข้ามเพศเข้าถึงได้อย่างปลอดภัยช่วยลดต้นทุนจากปัญหาใช้ฮอร์โมนที่ไม่ได้มาตรฐานลดภาวะแทรกซ้อนลดปัญหาสุขภาพจิตและอื่นๆประมาณนี้คำถามสำคัญของการออกแบบระบบสุขภาพคือประเทศจะเลือกระบบที่รอรักษาเมื่อประชาชนป่วยหนักหรือระบบที่ลงทุนตั้งแต่ต้นเพื่อลดต้นทุนในอนาคตสุขภาพไม่ใช่ต้นทุนที่สูญเปล่าแต่คือการลงทุนในมนุษย์ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุด
อันนี้คือการตอบโต้กันของคนที่เขาทำงานอยู่ข้างในเขาเห็นปัญหาในสปสช.แล้วก็มีภาพสั้นภาพกลางภาพยาวด้วย ผมว่าน่าสนใจมาก อันนี้ความเห็นของพี่บวง โอเค ฟังทั้งสองคนแล้วผมพอจะเข้าใจภาพแล้ว ภาพคือมีเงินจำกัด จะช่วยชีวิตใคร จบแค่นี้เลย มันสั้นงั้นเลยพี่บวงไอ้เชี่ยเลย ใช่ แล้วยังไงต่อ เอ้ยค้าง เฮ้ยพี่บวง เอาเป็นว่า ค้ เสียงยังอยู่ อ่า คือ เพราะฉะนั้นถ้าผมถามคุณว่า คนปกติไม่ต้องจ่ายยาก็ไม่เสี่ยงเป็นซึมเศร้า ไม่เสี่ยงฆ่าตัวตาย กับกลุ่มที่เป็นโรค งบมีจำกัด ช่วยได้จำกัด ยังไงก็ต้องมีคนตายทำไมไม่เลือกช่วยคนปกติก่อน เฮ้ยใครไม่ปกติพี่บวง คนที่ป่วยไง อ๋อไม่เลือกช่วยคนที่ไม่ป่วย ก่อนที่ ใช่ ช่วยคนป่วยทำไมไม่ช่วยคนป่วยพี่บวง คือคุณบอกว่า เฮ้ย เราต้องป้องกัน เราต้องพัฒนาให้คนแข็งแรงด้วย ไม่ใช่แค่รักษาตอนป่วยอย่างเดียว ก็แล้วทำไมไม่ไปพัฒนาคนที่มันยังไม่ป่วยหรอวะ แล้วงบมันมีจำกัดด้วยอ่ะ อันนี้เราคุยกันว่างบมันมีจำกัดไม่ใช่เหรอ ใช่ หรือว่าในมุมคุณคือมันคือคำถามแค่นั้นเลยว่าประเทศเรารวยหรือเปล่า เรามีเงินพอหรือเปล่า ไม่พอ แล้วอันนี้ผมไม่ได้จะพูดถึงแค่กลุ่มคนข้ามเพศนะ ถ้าจะพูดกันแบบขวานผ่าซากเลยก็คือ มันต้องรวมทั้งหมด คนที่ดูดบุหรี่มาจนเป็นมะเร็ง คนแก่ มึงปล่อยตายเลย โอ้ย แล้วมึงเอางบไปพัฒนาคนหนุ่ม ผมถ้าจะพูดแบบขวานผ่าซากนะ ไม่เกี่ยวกับว่าอคติเรื่องคนข้ามเพศหรือเปล่า คือรวมหมด ก็ในเมื่องบมันไม่พออ่ะ ถูกปะล่ะ อันนี้คือถ้างบไม่พอนะ แต่คำถามคือไอ้200,000 ล้านนั่นน่ะจริงๆแม่งพอไหม ผมไม่รู้ไง เขาเป็นคนข้างในจริง ๆมันควรจะคุยกันในประเด็นนี้ อืม ถ้าทั้งสองท่านบอกว่าทั้งสองท่านเป็นคนข้างในเห็นภายในมาหมดแล้ว มันน่าจะรู้ว่าไอ้200,000 ล้านเนี่ยมันพอหรือเปล่า ใช่ ถูกปะ ใช่ผมเห็นด้วย ถ้าสมมติคำตอบคือไม่พอ มันก็ต้องเลือกปล่อยตายอ่ะ อืม มันคือความจริง มันแค่นั้นน่ะ ก็เงินมึงไม่พอแล้วมึงทำยังไงวะ อ้าว มันพูดง่ายๆว่าคุณเป็นคนจนน่ะ แล้วพ่อคุณเป็นมะเร็งอ่ะ มันทำยังไงอ่ะ ก็คือคุณก็ต้องปล่อยให้พ่อคุณเป็นมะเร็งตายไง มันทำอะไรไม่ได้ถูกปะล่ะ คุณไม่ใช่พระเจ้า คุณไม่ใช่แบบว่าไอ้เชี่ยกูรักษามึงนะเนี่ยใช้ฮิวหรือคุณไม่ได้มีเงินมันต้องเลือกไง หมายถึงว่าเปรียบเทียบกับครอบครัวที่ต้องดูแลคนทั้งบ้าน แต่ว่าไม่มีตังค์ดูแลก็ต้องปล่อยตาย ใช่เราลองพยายามลดสเกลมาจากสเกลระดับประเทศให้มาเป็นสเกลเล็ก เราจะได้เห็นภาพง่าย มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นเรื่องดีนะ ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องดีหรือเรื่องสมควรนะ แต่ว่าเราพูดกันในชีวิตจริงว่า คุณไม่มีเงินแล้วพ่อคุณเป็นมะเร็งอ่ะ คุณจะไปให้พ่อคุณรักษาแบบคนที่มันเป็นเศรษฐีแม่งก็ไม่ได้ถูกปะล่ะ ก็ใช่ พูดกันตามตรง ก็ใช่ แต่ว่าทีนี้พอเราเข้าใจแล้วว่าในสเกลเล็กมันเป็นแบบนี้ สเกลใหญ่มันก็คือเรามีงบอยู่ก้อนหนึ่งอ่ะ แล้วคนในประเทศแม่งก็มีคนที่แม่งป่วยก็จริงอ่ะ แต่บางคนป่วยอ่ะ คุณรักษาแล้วมันกลับมาทำงานได้ไง บางคนป่วย คุณรักษาอีก6 เดือนแม่งก็ตายอ่ะ อืม แล้วเงินคุณไม่พอคุณจะเลือกรักษาใคร อืม คุณก็ต้องเลือกรักษาคนที่แม่งกลับมาทำงานได้ถูกปะ ก็ใช่ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณจะบอกว่ายิ่งไปกว่านั้นนะ เราไม่ได้แค่จะดูแลรักษาอย่างเดียว เราจะวางรากฐานให้คนมันแข็งแรง ให้คนมันเป็นประชากรที่ดีได้ อืม แล้วเงินคุณไม่พอ คุณจะไปช่วยคนที่แม่งยังไม่แข็งแรงทำไมวะ ถ้าคุณจะไปช่วยคนที่มันไม่แข็งแรงให้มันแข็งแรงอ่ะ เงินคุณต้องเหลือถูกปะ ใช่ แต่ตอนนี้เงินคุณไม่พออ่ะ คุณต้องเลือกช่วยคนที่แม่งแข็งแรงก่อน ให้แม่งแข็งแรงขึ้นไปอีก ถูกปะ ถูก พูดกันแบบโลจิกเลยนะ อันนี้ไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง เร็วๆ แล้วผมย้ำอีกครั้งไม่ได้แค่กลุ่มคนที่เป็นป่วยเป็นโรคสับสนทางเพศ gender dysphoria แต่มันคือทุกคน มันต้องเป็นแบบนั้นปะวะ ใช่ ย้ำอีกครั้งว่าอันนี้คือในกรณีที่งบมันไม่พอนะ ถ้างบมันพอทุกอย่างมันก็จบไง ผมเห็นด้วยกับพี่บวง ผมขอพูดเรื่องนี้เอาแบบสรุปสั้นๆง่ายๆ ไม่ต้องคุยกันยืดยาวเพราะว่าคนมันเถียงกันเยอะแล้ว ผมเอา3 จุด จุดแรกคือเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญ แล้วผมรู้สึกว่า
ที่เราต้องมาตีกันคนที่เป็นคนที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ไม่ชอบ LGBT แล้วก็ด่าสาดไปเลยเนี่ย ผมว่าเรามาโฟกัสก่อนที่ว่า ปัญหามันคืองบมันไม่พอ งบมันไม่พอเพราะอะไร เราควรจะมีงบที่มันเพียงพอ อันนี้คือเอาแบบพูดแบบโลกสวยๆคือ เราควรจะมีงบสาธารณสุข งบดูแลสุขภาพที่มันดูแลทุกคนได้ เราควรจะมีประเทศที่มันเก็บตังค์ได้มากพอ แล้วทุกคนมีการรองรับสุขภาพที่ดี ไอ้งบเหี้ยเนี่ย ปัญหามันอยู่ตรงไหน คนบริหารเหรอ การจัดเก็บงบเหรอ หรือมึงแบ่งยังไง คอร์รัปชันเอาเงินไปตรงไหน ถ้าเงินตรงเนี้ย เราทุกคนน่ะมาจับมือกัน แล้วเราพุ่งเป้าไปที่ไอ้เหี้ยเงินตรงนี้เนี่ย แล้วเราพยายามบีบให้ไอ้ต้นทางแม่งมีงบพอนะ ทุกคนแฮปปี้ อากงหลายๆคนก็ไม่ต้องโดนปล่อยตายเพราะว่าเป็นมะเร็งหรือเป็นเบาหวาน พี่ ใช่ จะเทยพี่ LGBT ก็จะได้ยาไปกินให้คุณละมุน แล้วคุณก็มีความสุขใช้ชีวิตได้เต็มที่ กลายเป็นว่าพอมึงอยู่ในประเทศแล้นแค้นแล้วมึงไม่มีเงินพอ มึงก็ต้องมาเป็นหมาที่แย่งเนื้อกัดกัน แล้วมึงก็ด่ากันไปด่ากันมา สุดท้ายกันเป็นว่าปัญหาที่ควรจะแก้ก็คือ มึงจะทำยังไงให้มันมีงบพอเนี่ย ไอสัตว์เรื่องเนี้ยแม่งไปเจาะกัน แล้วก็กลายไปเป็นมึงมาตีกัน ผมว่าปัญหา ใช่ เรื่องของคอร์รัปชันการจัดเก็บเงินตรงเนี้ย ไอ้เฮี้ยนี่เป็นปัญหาใหญ่มากเพราะผมคิดว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นไรสุดท้ายมันไม่ควรจะต้องมาเป็นสภาวะที่มันต้องมาปล่อยตายอะไรเงี้ยประเทศเรามันไม่ได้ขนาดนั้นกูคิดว่า แต่ด้วยความเป็นระบบของมันที่ผ่านมา ผมว่าตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่ แล้วพอมึงไม่ดูภาพใหญ่ปุ๊บมันก็เลยกลายว่าคนก็ต้องมาเถียงว่า ใครสำคัญกว่าใคร ใครจำเป็นกว่าใคร กูแล้วต้องเป็นผู้ที่รอดสิ ต้องรักษากูก่อน ต้องรักษามึงก่อน อันนั้นน่ะมันก็เป็นเคสในการพูดคุยในกรณีที่มึงไม่มีทรัพยากร ซึ่งมันก็เป็นภาพที่เศร้าสำหรับกู อันนี้คือประเด็นแรกให้พี่บงเติมเลยเรื่องนี้ไหม ใช่คือผมแค่อยากจะย้ำเรื่องเดิมว่า อันนี้ไม่ได้พูดในมุมของการเหยียดเพศ ไม่ได้เจาะจงว่าจะโจมตี LGBT พวกผมรวมหมด คนแก่คนพิการผู้ป่วยอะไรอย่างนี้ มันก็คือคนที่มันต้องโดนตัดทิ้งไปก่อน ทีนี้เมื่อกี้ประเด็นที่อยากจะพูดเพิ่มเติมนิดนึงก็คือ ผมเห็นคนพูดว่าเฮ้ยแต่ว่าหมอไม่ได้ทำงานอย่างนั้นนะ หมอเลือกรักษาไม่ได้ใครมาก็ต้องรักษาหมด ผมอยากจะบอกว่าผมพยายามพาพ่อผมกับอาม่าเข้าไปในระบบ ความเป็นจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะความเป็นจริงหมอเลือกได้ ถ้าไม่คอขาดบาดตายหรือว่าอะไรเงื่อนไขมันก็มีเยอะ ผมเคยเห็น แต่ว่าถ้าเกิดเป็น ใช่ เคสหมอเลือกรักษาได้ครับมันมีวิธี108,900ที่หมอจะเลี่ยงไม่รักษาคนไข้แบบโดยตรง มันทำได้ครับ เพราะฉะนั้นน่ะในมุมนึงแล้วมันไม่ใช่แค่งบมันไม่พอ ในมุมนึงหมอในปัจจุบันเขาก็เลือกที่จะรักษา อืม อันนี้พูดตามตรงสำหรับคนที่เคยเข้าไปอยู่ และเห็นว่าระบบมันทำงานยังไง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่แบบคลุกคลีแต่ว่าผมเป็นคนที่แบบพาคนไปแล้วเขาเห็นระบบเขาจัดการแยกแล้วคุณจะบอกว่าเฮ้ยหมอไม่เลือกรักษานะโอ้โหก็เห็นอยู่ว่าเขาเลือกว่าให้คนไหนไปตรงไหนให้คนไหนต้องรออันนั้นไม่เรียกเลือกหรอมันก็คือจัด priority ไงก็คือคำถามเดิมก็คือการจัด priority ว่างบมันไม่พอทำไง ใช่ ทีนี้ประเด็นสองของผมก็คือ คนพยายามจะมานั่งถกเถียงกันแล้วว่า แล้วอันไหนคอขาดบาดตาย อันไหนแบบว่าจะต้องจัดอันดับก่อนอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับผมเนี่ย ผมพยายามจะพุ่งไปที่ประเด็นใหญ่ประเด็นเดิม เพราะว่าผมไม่มีความรู้ทางวิชาการมากพอ ที่จะไปจัดว่าใครควรจะได้รับการรักษาก่อนใคร อันนี้ผมไม่เชี่ยวชาญ ผมพยายามจะคิดว่า ไอ้เชี่ยมันไม่น่าจะเป็นเรื่องยากเกินไปที่ประเทศหนึ่งมันจะเก็บหอมรอมริบเอาเงินส่วนกลางเนี่ย เก็บมาให้มันเพียงพอ แล้วก็มาใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็นจริงๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะทำได้ แต่ผมเห็นช่องโหว่ของประเทศค่อนข้างเยอะ ในส่วนของเรื่องยาปรับฮอร์โมนที่หลายคนอาจจะไม่ชอบไม่เห็นด้วยกับทางพี่ๆ LGBT เนี่ยผมว่าก็เป็นความคิดของคุณก็แล้วแต่คุณจะไม่ชอบคุณคิดว่ามันไม่จำเป็น แต่ถ้าจะมองให้จำเป็นในมุมของคนที่ใช้ผมก็พอจะนึกภาพได้นึกภาพไว้พี่บงอย่างที่พี่บงบอกไม่ใช่หมายความว่าเราเห็นด้วยสนับสนุน 100% แต่ผมเข้าใจได้ว่ามันจำเป็นกับเขายังไงตราบใดที่เราไม่ทำผิดเหมือนเมืองนอกในกรณีที่มึงไปเอา
จิตแพทย์มากดดันพ่อแม่ว่า ถ้ามึงไม่ ใช่ ให้ลูกมึงอะใช้ยาเพิ่มฮอร์โมนตั้งแต่เด็กๆนะ ลูกมึงจะบ้าลูกมึงจะฆ่าตัวตาย แล้วสุดท้ายพ่อแม่ก็โดนแพทย์กดดัน หรือที่เขาใช้คำว่าแพทย์โวกอะไรเงี้ยแล้วกลายไปนว่ามึงโดนบีบบังคับให้ต้องทำตามแบบนี้เลยว่าลูกมึงอยากแดก ลูกมึงอยากใช้ตามเพื่อนก็ใช้ไปหมด แล้วสุดท้ายก็ไม่มีการคัดกรองแล้วก็ไปเกิดเป็นปัญหา2 3 4 5ผมว่าตราบใดที่บุคลากรแพทย์เราอะไม่ไปถึงเลเวลนั้นนะ การที่มันมียาฮอร์โมนปรับใช้ให้กับทุกคนได้ ผมว่าไม่ใช่เรื่องที่ควรจะไปปฏิเสธในมุมผม อืม ประเด็นที่3ประเด็นสุดท้ายก็คือ เรื่องของความเกลียดชัง พอมันไม่คุยกันบนเหตุและผลหรือการอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ย มันก็เลยจะเป็นการสาดการด่าการเกลียดกันละแล้วมันก็จะสไปรัลไปเรื่อยๆเหมือนที่ซ้ายสุดโต่งสร้างขวาสุดโต่งขวาสุดโต่งสร้างซ้ายสุดโต่งมันก็จะสร้างกันไปเรื่อยๆแล้วความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของสังคมเราก็ไม่เกิด แล้วก็มีแต่ความเกลียดชัง แล้วปัญหาใหญ่ เงินก้อนใหญ่ เนื้อชิ้นกลาง ซุปหม้อใหญ่ของเรา ที่เราควรจะได้แดกด้วยกัน ก็ไม่มีใครได้แดกไอ้สัตว์ก็มีแต่คนแบบยืนเสียบกันไปเสียบกันมา อันนี้คือภาพที่ผมเห็นกับปรากฏการณ์นี้พี่บุ๋งขัดแย้งหรือว่าติชมหรือว่าแย้งตรงไหนได้ไม่มีปัญหา ผมว่าปัญหามันคือ ก็ถ้าเป็นคนข้างในอ่ะก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเงิน200,000,000,000แม่งงบมันไปไหนบ้างอ่ะทำไมคุณไม่พูดว่าสรุปมันพอไม่พอ อืม อืม ซึ่งเรื่องเนี้ยก็คือเป็นเรื่องของหน่วยงานรัฐ แล้วพี่บุ๋งพูดเยอะ เอาพี่บุ๋งโดนฟ้องนะเฮียมันก็จะเป็นเรื่องเดิมวนกับไม้สันพวกจัด ไอ้ การกัน เชี่ย แบบไท ผิดตร ย งไหนวะเนี่ย ก็พูดตามข่าวอ่ะ มันก็จะโดนกันไปไง ซึ่งผมไม่ได้พูดแค่ว่า อยากจะให้ถกเถียงเรื่องพวกนี้กันด้วยความใจเย็นนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเซนซิทีฟหลายคนเนี่ยมันคุมกันไม่ได้ ผมไม่ได้บอกแค่คนที่ไปล้อไปด่าพี่จะเทยอย่างเดียว แต่ผมก็พูดถึงพี่จะเทยที่ มึงคุยเฮียอะไรแล้วต้องดีดนิ้วหมดอะไอ้สัตว์ใครมันจะไปฟังมึงได้ ทั้งสองคนน่ะมันไม่มีใครอยากฟังมึงถกเถียงกันแบบนี้ มันต้องพยายามเริ่มกลับมาประเด็นเดิมของเบเนดิกต์คัมเบอร์แบชซีรีส์อีริกนะฮะมึงเริ่มจากมึงเปลี่ยนตัวมึงก่อน มันจะได้คุยกันรู้เรื่องไอ้เหี้ยไอ้หมาไอ้สัตว์ประมาณนี้ อันนี้คือประเด็นที่ผมอยากจะทิ้งทวนไว้ให้กับปัญหาเรื่องของฮอร์โมนเพศว่า ผมว่าปัญหามันใหญ่กว่านั้น แต่ว่าพอเราคุยปัญหาใหญ่ไม่ได้ มันก็ต้องมาตีกันไอ้เหี้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละไอ้สัตว์ ใช่ มันกลายเป็นมาทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วมันก็สร้างความเกลียดชัง แล้วพอเวลาผ่านไปก็ ลืมไปแล้วว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร แต่ว่าความเกลียดชังมันก็ยังอยู่ เป็นปัญหาไม่จบไม่สิ้น นะฮะ ขอบคุณคุณพีราวิทย์นก50นะฮะ คิดอย่างไรครับ ขอบคุณครับ หากเด็กแต๋วปัจจุบันเทคฮอร์โมน แล้วเมื่อโตไปรู้ตัวเองทีหลังว่าไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ แต่ร่างกายมันแก้ไขไม่ได้แล้วในมุมของเด็กเทคฮอร์โมนนะครับ ก็โทษใครอ่ะ มันก็ต้องโทษคนที่แบบว่าพยายามผลักดันพยายามสนับสนุนโดยไม่มี regulation อะไรอ่ะ พวกนี้มันขึ้นอยู่กับ regulation ไงครับ พวกนี้มัน ใช่ ขึ้นอยู่กับการจำกัดการเข้าถึง มันมีวิธีการอยู่แล้วอ่ะ ผมไม่ใช่หมอผมยังพอรู้เลย ผมว่าหมอเขาน่าจะรู้ละเอียดมากกว่านี้อีก ใช่ มันต้องมีการพูดคุยตรวจทางด้านของจิตวิทยากรองกันหลายชั้นน่ะ แล้วดูเรื่องของอายุดูเรื่องของนู่นนี่นั่นน่ะ คือถ้าเด็กมันเข้าถึงได้มันผิดพลาดที่ regulation กับคนผลักดัน คืออย่างที่พี่บุ๋งบอกเลยถูก ทุกวันนี้มันยังหาเส้นขีดไม่ได้แล้วว่ามันต้องอายุเท่าไหร่ มึงถึงมีวิจารณญาณในการตัดสินว่า อันนี้กูอยากเป็นสาวข้ามเพศจริง ๆ นะ แล้วกูต้องการใช้ฮอร์โมนตัวนี้จริง ๆ นะ หรือมันเป็นแค่ความรู้สึกที่มันเข้ามาวูบๆแล้วถ้าอายุมันยังไม่เยอะมากเนี่ย พ่อแม่ก็ต้องมีสิทธิ์ในการเข้ามากำหนดตรงนี้ พ่อแม่จะสามารถตัดสินใจอย่างเป็นอิสระอย่างมีวุฒิภาวะได้อย่างไร จะทำงานร่วมกับทางจิตแพทย์ได้อย่างไร ให้มันเวิร์กมากที่สุด เพราะว่าในมุมของคนที่เขาเทคเขาก็มองว่ามึงเทคช้ามากก็ไม่ได้เดี๋ยว กระดอแข็งกระเดือกใหญ่อะไรอย่างนี้ก็มันแบบเป็นเป็นเส้นที่มัน มันเป็นปัญหางูกินหาง เส้นมันอันตรายมากตรงนี้ แล้วทุกๆคนที่มีสติสัมปชัญญะเนี่ยเราก็อยากจะให้เรื่องนี้มันแก้ปัญหาไปได้ดีที่สุด แต่พอมันหาเส้นไม่ได้เนี่ย regulation มันเลยต้องชัดเจน แล้วสิ่งที่มันเป็นปัญหาในเมืองนอกที่เราเห็นแล้วพอเราถอดบทเรียนได้ก็คือ
ช่วงแรกมันโวกหนักผมใช้คำนี้ตรงๆเลยดีกว่าแล้วจิตแพทย์ก็รวมหัวกันไปบีบไอ้เหี้ยผู้ปกครองว่า ถ้ามึงไม่ให้เนี่ยลูกมึงฆ่าตัวตายอ้าวไอ้เชี่ยมันก็เลยกลายไปว่า คือเขาการันตีเลยว่าถ้าสมมุติมึงไม่ให้ลูกมึงเทคยาลูกมึงฆ่าตัวตายแน่นอน โอ้โห ซึ่งมัน แม่ง ไม่ส เท ม ค ความเป็นจริง มันเทคกันทั้งประเทศในวัยที่เด็กเกินไปเลย แล้วเราก็สามารถจะเรียนรู้หรือว่าเอาบทเรียนตรงเนี้ยจากต่างประเทศมาเขียน regulation เราเพิ่มได้ ให้มันดีขึ้น โอเค มันอาจจะไม่ 100% หรอก คนที่มันตอบคำถาม ถ้าเกิดว่าคุณโตแล้ว ทุกการตัดสินใจมันผ่าน regulation แล้ว มันก็คงจะเหมือนกับคนที่แม่งตัดสินใจสักแล้วสุดท้ายแล้วมึงไม่ชอบรอยสักมึงไม่สักก็คือมันเป็นการตัดสินใจของมึงแล้วอะแล้วมึงเทคไปแล้วถ้าทุกอย่างมันโอเคมันผ่านมาตรฐานในการตัดสินใจที่ดีมึงก็ต้องรับกรรมไอ้เฮียก็มึงเป็นคนตัดสินใจเองไม่ได้มีใครไปบังคับ อันนี้เป็นจุดสำคัญว่าอย่างน้อยอะมันเป็นการตัดสินใจของมึงเอง มันไม่มีการแบบไซโคล้างสมองจากใครจากฝั่งไหนไงใช่ไหมล่ะ ใช่ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ อันนี้คือถ้าคุณจะมานั่งโทษนู่นโทษนี่ผมก็ต้องบอกว่า คนปกติก็ต้องรับผิดชอบนะ กับการกระทำของตัวเอง ก็ใช่แค่นั้นสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณเทคแล้วมันผิดอะไรยังไง คุณก็รับผิดชอบของคุณไปเองก็คือมันก็ถ้าพี่บวงเด็กๆอยู่บ้านแล้วพี่บวงนั่งตัดกระเจียวตัวเองอย่างเงี้ยไม่ไปโทษสังคมได้ไงว่ามึงเปิดหนังเรื่องตัดกระเจียวพี่บิ๊กชอบพูดเรื่องตัดกระเจียวอะไรเงี้ยแล้วพี่บวงไม่เด็กแม่งตัดกระเจียวพี่บวงก็ต้องรับผิดชอบที่ตัดกระเจียวตัวเองไงใช่ไหมล่ะ อืม มันก็ไม่ใช่ความผิดของผมซะทีเดียวก็ประมาณนี้แหละทีนี้พี่บวงจะเติมอะไรไหมเรื่องนี้ ถ้าไม่เติมเนี่ยผมไปอีกเรื่องที่มีความใกล้เคียงนะเรื่องนิวยอร์กเปลี่ยนกฎหมายใหม่ อันนี้ก็ไปนะ ที่นิวยอร์กเขามีอะไร เอาที่นิวยอร์กเนี่ยเขามีการแก้กฎหมายเฉพาะรัฐ ไม่ใช่ทั้งอเมริกานะเฉพาะนิวยอร์กนี่พี่บวงนิวยอร์กผ่านกฎหมายยกเลิกคำว่าพ่อแม่ ชี้ล้าหลังไม่รองรับ LGBT อันนี้ยังอยู่ในประเด็นของเรื่องของความหลากหลายทางเพศนะนิวยอร์ก เดี๋ ก็ ยวนะ ต้องยกเลิกคำว่าพ่อแม่นี่มันคำว่าอะไร เพราะมันต้องเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวหมายถึงคำว่า mom dad mother father daddy yeah parents อะไรอย่างเงี้ยเหรอ เอา เอาออกหมดเหรอ เอาอะไรที่มันเป็นคำที่มันระบุเพศเกินไปอ่ะที่มันแบบว่าไม่สากลอ่ะเอาออก แต่ว่าถ้าเป็น parents ยังได้อยู่ ใช่ก็ในส่วนของ state law ตรงนี้เนี่ยผมอ่านให้พี่บงฟัง ยกเลิกคำว่าพ่อแม่ father mother ในเอกสารทางกฎหมายทั้งหมดในรัฐ เพื่อให้มันมีการผลักดันใช้คำกลางทางเพศ gender neutral คำว่าพ่อเนี่ยหรือพวกผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายเนี่ย ก็คือผู้ไม่ได้ตั้งครรภ์ใช้คำว่า non gestating parent ส่วนแม่เนี่ยไม่ใช้ละใช้เป็นคำว่าผู้ตั้งครรภ์หรือ gestating parent หมายความว่าจะระบุไปแล้วว่ามึงเป็นผู้ปกครองที่ให้กำเนิดผ่านจิ๋มหรือไอ้พวกที่ไม่เกี่ยวทั้งหลายจัดไปเป็นผู้ไม่ได้ให้การตั้งครรภ์แทนพ่อแทนแล้วก็ความเป็นพ่อที่ใช้คำว่า paternity เนี่ยก็ไม่เอาละใช้คำว่า parentage จะพยายามผลักดันคำพวกนี้ซึ่งโอ้โหที่อเมริกานี่ด่ากันไฟลุกนี่บวงไอ้เหี้ยรีพับลิกันฟังคำถาม what the fuck bro มึงจะเอาคำว่าพ่อแม่กูออกไปเลยเหรอแล้วไอ้เหี้ยคนที่อยากใช้คำว่าพ่อแม่ล่ะแต่อีกคนนึงก็บอกว่าเอ้าถ้ามึงยังติดกับความล้าหลังเดิมๆกับไอ้มายาคติของคำว่าพ่อแม่ชีวิตสังคมมันก็ไม่ก้าวไปข้างหน้าเลยวะพี่บงประเด็นนี้ยังไง ยาก ที่พอมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนกฎหมายเพื่อที่จะแก้เขาเรียกว่าอะไรนะเอกสารทางราชการเหรอมันทำให้ผมรู้สึกว่ามึงว่างกันจังวะไอ้ที่มันไม่มีเรื่องที่สำคัญกว่านั้นแล้วเหรอวะมีหลายเรื่องก็ทำไปทุกเรื่องเลยคนว่างก็คือมึงว่างไงมึงว่างดีเว้ยชีวิตมึงดีเว้ยมึงว่างจังวะแล้วยังไงสรุปแล้วถ้าเกิดว่าเราลองตีต่างว่าในประเทศเรายกเลิกคือไม่ได้หมายความว่ามึงใช้คำว่าพ่อแม่มันจะผิดกฎหมายนะแต่ว่าในทางเอกสารนะคือไม่มีคำว่าบิดามารดาแล้วใช้เป็นผู้ปกครองหมดเอาแบบคีนเคลียร์ไปเลยมันรบกวนจิตใจพี่บวงมากน้อยแค่ไหนพี่บวงเห็นด้วยต่อต้านมากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นสิทธิ์พี่บวงเรื่องจิตใจไม่เอาแล้วกันแต่ว่าพอมานั่งคิดผมเริ่มเข้าใจแล้วว่า
ทำไมเขาถึงยอมสละเวลา as a whole มาคุยเรื่องนี้ เพราะว่าพอมันผ่านเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วเนี่ย มันก็จะมีการadoption ใช่ป่ะรับบุตรบุญธรรม อืม แล้วปัญหาที่ตามมาก็คือ พอมันเขียนว่าโอเค คนนี้เป็นบิดา อีกคนก็เป็นบิดา มันก็เลยอาจจะงงเหรอมั้งเขาก็เลยมันคุยกันว่าเอ้ยมันเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเป็นคนที่ตั้งท้องกับคนที่ไม่ตั้งท้อง แต่ว่าในกรณีที่เป็นผู้ชาย2 คนแต่งงานกันแล้วรับบุตรบุญธรรมมา มันก็เปลี่ยนจากบิดากับบิดาเป็นคนที่ไม่ได้ตั้งท้องกับคนที่ไม่ได้ตั้งท้องอยู่ดี ใช่ คือมันแค่เป็นการเปลี่ยนให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นนิดนึง แต่ว่าจริง ๆ ความหมายคำมันก็เป็นคำเดิมอยู่ดีอะ ใช่ แค่นั้น ใช่ เออ เออ ซึ่งมันก็คงจะกลับมาที่คำถามเดิมว่าเอ้ยมึงว่างจังวะไอ้เชี่ยมึงมีเวลาไม่ไปทำอย่างอื่น เอาว่างๆอ่ะประเทศเขามีอะไรทำเยอะว่างเขาประเทศเจริญอ่ะนี่ เออ นิวยอร์กเลยด้วยนิวยอร์กนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองหลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะไอ้เชี่ยไม่ใช่เมืองหลวงเราก็เป็นเมืองแบบเมืองโด่งดังอ่ะ อืม เอาแล้วยังไงต่อหมดคำคอมเมนต์แล้วเหรอเห็นด้วยไม่เห็นด้วย มันก็ ไง ไม่มีอะไรจะคอมเมนต์น่ะมันนอกจากว่าแบบมึงมันเป็นเรื่องไร้สาระที่มันเสียเวลาชีวิตอะ ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นที่เมืองไทยแล้วพี่บวงจะต้องเดินไปทำประชาพิจารณ์ว่าต่อไปนี้เรียกผู้ปกครองหมดแล้วพ่อแม่ไม่เอาแล้วบิดามารดาออกไป พี่บวงติ๊กช่องไม่ลงความเห็น หรือเห็นด้วย หรือมึงคุยอะไรสัตว์พี่บวงติ๊กช่องไหน ผมว่าติ๊กช่องไม่เห็นด้วยผมว่า มึงทำไปทำเฮี้ยอะไรวะมึงช่วยเรียกไอ้คนที่มึงเสนอไอเดียนี้มาคุยกับกูหน่อยดิ ว่าชีวิตมึงวันๆมึงว่างมากเหรอฮะมึงมีเงินเยอะเหรอมึงคือไอ้พวกที่แม่งเป็นเศรษฐีขับแท็กซี่ใช่ไหมไอ้สัตว์ ที่กูโบกกี่คันมึงก็ไม่รับแต่มึงขับเนี่ย คือมึงเป็นเศรษฐีแล้วแต่มึงอยากจะกวนตีนคนที่ไม่มีตังค์อย่างกูใช่ไหมมึงเลยมาขับแท็กซี่เล่นแล้วไม่รับใครสักคนให้เฮี้ยผมจะเขียนไปแบบนี้ โห ในช่อง แสดงความคิดเห็นนะ เออ ไม่อยากใครแบบพี่บวงไอ้เชี่ย ก็แสดงความคิดเห็นน่ะ มันก็อาจจะใส่อารมณ์เข้าไปนิดนึง อาศัยลมณ์ได้นิดนึงนะ จริง ๆ แล้วถ้าถามผมนะ มันมีมุมที่ว่า มึงอยากทำอะไรมึงทำเถอะไอ้เหี้ย อันนี้ในใจผมมีมุมหนึ่งลึกในใจ กับอีกมุมหนึ่งที่เรียกว่ามึงจะทำไปทำเชี่ยอะไร มันแบบว่ามันมีความจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย มันจะไม่สามารถ มันรบกวนจิตใจมึงมากขนาดนั้น ผมว่ามันสร้างปัญหา อย่างน้อยๆคือในแง่ของการจัดการเอกสาร เพราะมันคือเอกสารทางราชการสำหรับผมนะ อืม แต่ ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนอ่ะมันก็ไม่ได้แย่มาก คือผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรไง มันเป็นฟีลในพี่วง คือเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องใหม่มาก แล้วผมว่ามันน่าจะมีไม่กี่ประเทศ หรือกี่เมืองบนโลกนี้เลยที่ทำเรื่องนี้เนี่ย มันก็เลยเป็นลักษณะว่า กูอยากดูว่านิวยอร์กมึงนำร่องไปแล้วมันจะเป็นยังไงมากกว่า ในมุมของผมที่ผมรู้สึกว่า ก็อะไรก็ได้ไอ้เชี่ยก็แล้วแต่มึงอะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แบบว่าไปรบกวนผู้อื่นมากจนเกินไปนะ มันก็อยากจะเฝ้าดูปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ว่าสุดท้ายแล้วทำไปจริง ๆ เนี่ย มันจะโดนกระแสตีกลับไหมมันมีปัญหาติดขัดตรงไหนไหมไอ้เชี่ยเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของความสบายใจล้วนๆละในมุมกูมันไม่ได้เป็นเรื่องของความเดือดร้อนอะไรในเรื่องของแบบทางชีวิตจริงอะเพราะว่ามันเป็นคนละเรื่องกับมันเป็นแค่คำเรียกไอ้เหี้ยมันเหมือนกับ he him they them ที่อะไรอย่างเงี้ยไอ้สัสคล้ายๆนั้นนะ แต่สำหรับกูอ่ะกูมองในมุมหนึ่งนะ กูมองในมุมของการได้คืบจะเอาศอก คือมันเหมือนแบบว่าไอ้เหี้ยคำนี้มันก็เรื่องของมึงอะมึงอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะไม่เสียเวลาก็เสียเวลามึงแล้วเดี๋ยวแม่งก็จะแบบกูเปลี่ยนคำนี้อีกกูเปลี่ยนคำนั้นอีกกูเปลี่ยนคำนี้อีกรู้ตัวอีกทีคือถ้ามึงพูดคำที่มันเปลี่ยนไปแล้ว มาด่ามึงสมมติกูจะพูดเขาว่าฟาเธอร์บอกไอสัตว์กูเปลี่ยนไปแล้ว ก็ตอนนั้นน่ะมึงก็ยังปล่อยให้กูเปลี่ยนเลย ทีนี้มึงโดนด่าแล้วใช่เพราะมึงปล่อยให้มันเปลี่ยน มันเป็นเรื่องของได้คืบจะเอาศอกเพราะฉะนั้นพี่บวงติ๊กไม่เห็นด้วยในบริบทของวัยปัจจุบันนี้ในยุคปัจจุบันนี้เพราะว่ามันเลยเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปเหรอเราทำใจไม่ได้หรือมันในมุมไหนใช่ผมจะเขียนเพิ่มเติมปล
ไอสัตว์ถ้ามึงเป็นคนที่มีสมองคำว่าพ่อกับคำว่าแม่ มันก็แปลว่าคนที่คลอดกับคนที่ไม่ได้คลอดอยู่แล้วเข้าใจไหมฮะไอเฮียมึงควรจะกลับไปเรียนภาษาไทยป .1 ใหม่นะปล2จากคนที่ตกภาษาไทยม .4 ม .5 ม .6 กูยังรู้เลยไอสัตว์มึงไม่มีสมองหรอฮะไอหมัก 5x ฮะเอ้า โดนละพี่บุ๋งโดนแขวนละไอ้เชี่ยเอ้ยจบละ โดนอีกแล้วเหรอ ไม่รู้โดนหรือเปล่าโดนไหมมีคนดู ไม่โดนหรอก ไม่โดนนะ ผมว่าเรื่องนี้ยังสรุปยากกว่าไอ้เรื่องเมื่อกี้นี่ที่ผ่านมา เพราะว่ามันมีก้ำกึ่งระหว่างความจำเป็นกับการผลักดันทางการเมืองที่บางทีมันอาจจะเรียกว่ามันกระโชกห้ากันไปมันก็เป็นไปได้อะไรประมาณนี้ผมไม่รู้ดิผมไม่รู้เรื่องนี้ค่อนข้างคิดยาก แต่ก็ อืม เราเฝ้าดูแล้วกันเรียกว่าเราเฝ้าดูว่าจะเป็นยังไงผมอยากเข้าประเด็นความสัมพันธ์มากคลิปนี้เนี่ยมีคนส่งเข้ามาแล้วผมว่ามันน่าสนใจมากมีคนทำคลิปรีแอคเยอะด้วยนะแล้วมันจะช้าเกินไปแล้วผมก็กลัวว่าเจ้าตัวเขาจะลบคลิปไปแต่ว่าเรื่องนี้เลยฮะไม่คุยไม่ได้หนึ่งในเขาใช้คำว่าอะไรอินฟลูให้วงแล้วก็เป็นแค่คอนเทนต์ครีเอเตอร์คนหนึ่งอ่ะมันเรียกว่าอะไรวะ คลิปอะไรผมไม่เห็นเลย ดราม่าคอฟฟี่เดท อ๋อ เห็นแล้ว อ่ะ แต่ว่าดูไม่จบ งั้นเราจะมาดูกันให้จบซึ่งไอคลิป Coffee Date เนี่ยเป็นคำแนะนำของผู้หญิงท่านหนึ่งสำหรับใครที่ไม่ได้ดูนะฮะเป็นผู้หญิงท่านหนึ่งออกมาให้คำแนะนำกับการวางตัวการเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าพอเขาออกคลิปแนะนำ Coffee Date มาปุ๊บเนี่ยก็เกิดดราม่าเกิดกระแสตีกลับเขาก็เลยอัดคลิปที่2เพื่อเป็นการขอโทษและชี้แจงความถูกต้องอันนี้เพื่อเป็นความเป็นธรรมให้กับทางคนนำเสนอเราจะมาดูทั้ง2คลิปไปด้วยกันแล้วก็บอกในมุมมองของเราแล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมเห็นคนทำ react คลิปนี้เยอะเนี่ยจะเป็นผู้หญิงเหมือนกันผู้หญิงที่เห็นด้วยกับผู้หญิงที่ไม่เห็นด้วยอันนี้เราพูดในมุมของผู้ชายแล้วกันผมไม่ได้บอกว่าเราถูกนะแต่ว่าเป็นการนำเสนออีกมุมมองนึงแล้วกันว่าในเรื่องของ Coffee Date เนี่ยเรามองยังไงเราดูคลิปพร้อมกันอันนี้คือคลิปเจ้าปัญหาคลิปตัวที่เป็นดราม่าเหตุผลที่ไม่ไป Coffee Date อีกเลยจากคุณอุ๋มเหรอคุณอุ๋มหรือคุณอุ้มเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะขออนุญาตนะคุณอุ้มเพราะว่าผมว่าประเด็นนี้มันน่าสนใจเสียงไม่มาน้องเสียงเฮ้ย ต้องรีเฟซป่ะ Facebook มันมีปัญหากูก็เป็น what the fuck ถึงไม่ go on coffee date มีคอมเมนต์หนึ่งใช่ไหมเข้ามาถามอุ้มว่าทำไมถึงไม่ไปเดทเวลาที่แบบมีคนชวนไปคาเฟ่ชวนไปกินกาแฟชวนไปดื่มชาอะไรเงี้ยทำไมอุ้มถึงไม่ไปพูดในมุมของเดทนะคะไม่ใช่ในมุมของแบบเพื่อนชวนกันไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยการที่เราเป็นผู้หญิงมันก็เสี่ยงมากพออยู่แล้วที่เราจะต้องเอาตัวเราอะไปใช้เวลาอยู่กับใครที่เรายังไม่รู้จักด้วยซ้ำอะแล้วเรารู้สึกว่าเรากว่าจะออกจากบ้านได้ค่ะแต่งหน้าทำผมแต่งตัวเอฟฟอร์ตทุกอย่างอะที่เราใส่ลงไปในตัวเราไม่ใช่แค่เพื่อจะไปเดทนะแต่ในทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตอยู่ค่ะเราพุทเอฟฟอร์ตอะไรกับตัวเราเองบ้างอะมันทำให้อุ้มรู้สึกว่าอุ้มไม่สามารถที่จะยอมรับเงื่อนไขในการไป coffee date ได้กับผู้ชายคนหนึ่งที่บอกว่าอยากจะคบเราสนใจจะจีบเราอยากจะทำความรู้จักกับเรามากขึ้นว่ามันเหมือนกับอุ้มไม่ให้เกียรติตัวเองมากพอถ้าเกิดว่าในทุกๆวันอุ้มดูแลตัวเองอย่างดีอุ้มพุทเอฟฟอร์ตกับตัวเองมากๆสิ่งที่อุ้มแบบกินในทุกๆวันน่ะมันยังเต็มไปด้วย intention อุ้มเลือกของที่อุ้มจะกินที่อุ้มทำแล้วอุ้มรู้สึกว่าอุ้มรักตัวเองจังเลยแต่นั่นแหละมันคือสาเหตุว่าแล้วทำไมอุ้มถึงจะเปิดโอกาสให้คนคนหนึ่งที่บอกว่าอยากรู้จักคุณนะครับไปดื่มกาแฟกันครับอุ้มรู้สึกว่ามันเป็นเอฟฟอร์ตที่เขาให้มาที่มันไม่เทียบเท่ากับเอฟฟอร์ตที่อุ้มดูแลตัวเองอุ้มจึงทำแบบนั้นกับตัวเองไม่ได้อุ้มจะบอกผู้หญิงทุกคนว่าเวลาที่เราจะคบใครคนนึงจะเดทกับใครคนนึงโดยเฉพาะถ้าเราเดทกับผู้ชายอยากให้เราลองมองในมุมของผู้ชายดูบ้างถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ชายคนนึงแล้วเราชอบผู้หญิงคนนี้เราจะปฏิบัติกับเขายังไงถ้าอุ้มมองในมุมของผู้ชายใช่ไหมรู้สึกว่าอุ้มยังไม่ชัวร์ว่าอุ้มชอบผู้หญิงคนนี้มากไหมอุ้มก็จะไม่อยากที่จะลงทุนไม่อยากที่จะต้องวางแผนอยากจะทำอะไรง่ายๆชิวๆเพราะว่าไม่รู้ไม่ชัวร์อาจจะชอบก็ได้นะผู้หญิงคนนี้อาจจะแบบเปิดทางอะไรบางอย่างก็ไม่เสียหายอะไรนี่เป็นผู้ชายมันไม่เสียหายอยู่แล้วค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าอุ้มเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ยังไม่แน่ใจกับผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มก็คงจะ
ชวนเขาไป coffee date แหละ1มันไม่ต้องแพลน2มันไม่เสียตังค์เยอะมันไม่ proper อ่ะคือมัน low effort สำหรับอุ้มมันก็คุ้มค่ากับบางสิ่งที่อุ้มยังไม่แน่ใจอุ้มก็ไม่รู้นะคะคุณผู้ชายสามารถมาคอมเมนต์กันได้ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆคุณจะกล้าเม้นต์กันหรือเปล่าไม่รู้ว่าแค่มันเป็นความคิดเห็นของอุ้มนะคะมันไม่มีผิดมีถูกแล้วก็ไม่ได้บอกว่าผู้ชายเป็นอย่างนี้ทุกคนแค่มันเป็นมุมมองของอุ้มว่าเหตุผลของอุ้มทำไมอุ้มถึงไม่ go on coffee date ever again นะคะไม่ใช่ว่าไม่เคยไปตอนอยู่อังกฤษก็เคยทำมาก่อนเราก็รู้สึกว่ามันไม่ worth it อะเราควรจะเป็น dream girl ของใครสักคนเมื่อนั้นน่ะชีวิตเราจะสบายนะชีวิตเราจะดีขึ้นเขาจะดูแลเราอย่างดีเมื่อเราเป็นผู้หญิงในฝันของเขาเพราะฉะนั้นไม่มีผู้ชายที่ไหนค่ะที่เห็นผู้หญิงคนนึงเป็นผู้หญิงในฝันของเขาแล้วบอกว่าโอ้ผู้หญิงในฝันที่ผมอยากจะมีไว้ข้างๆตัวอยากจะดูแลอย่างดีเพราะฉะนั้นผมจะพาเขาไปดื่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่ใช่อ่ะแค่นั้นแหละค่ะนี่คือสาเหตุว่าทำไมอุ้มถึงไม่ go on coffee date พอเราโตขึ้นมาแล้วเราเริ่มมีการดูแลตัวเองที่มากขึ้นเริ่มรักตัวเองเริ่มเห็นใจตัวเองให้เกียรติตัวเองมากๆอ่ะมันจึงเป็นอะไรที่อุ้มไม่ยอมรับมันอีกแล้วประมาณนี้ค่ะทำไมอุ้มถึง อันนี้คือคลิปตัวแรกที่มีคนถกเถียงกันเยอะ แต่ว่าก่อนที่เราจะแสดงความเห็นของเรา เราไปฟังตัวที่2เพื่อให้มันจบรอบเดียวเลยพี่บวง ไม่ นี่ฮะตัวนี้ อันนี้คือหลังจากที่เริ่มมีทัวร์ไปลง เริ่มมีคนมองต่าง เริ่มมีคนแสดงความคิดเห็น เกิดมาเป็นคลิปนี้พี่บวง เฮ้ยที่ทุกคนไป coffee date กันน่ะบอกว่ามันคือการไปเดทที่ปลอดภัยและสามารถชิ่งได้เพราะเราไปเจอกับคนที่เราไม่รู้จักตี 5:39:40 นาทีอุ้มนอนไม่หลับค่ะเนื่องจากโพสต์ที่ลงไปเมื่อวานเกี่ยวกับเรื่อง coffee date เห็นข้อมูลจากคอมเมนต์ประมาณ 80-90% อย่างเงี้ยมันทำให้อุ้มมาเห็นว่าอ้าวคนเล่น dating app เยอะมากคือ majority ของคนที่เข้ามาคอมเมนต์คือคนที่เล่น dating app ทีนี้อุ้มก็ต้องขอโทษด้วยว่าตอนที่ทำคลิปนั้นออกมาอุ้มลืมนึกใน scenario ของการเจอกันผ่าน dating app ไปเลยเพราะว่าตัวอุ้มเองไม่ได้คุ้นเคยกับการอยู่ในซีนนี้แหละซึ่งมันไม่ได้มีผิดไม่มีถูกนะที่อุ้มออกมาพูดเรื่อง coffee date แบบว่าอุ้มไม่ไปอยากจะมาพูดกับผู้หญิงก่อนอยากจะมาบอกผู้หญิงทุกคนว่า I'm not here to be your enemy เราไม่ได้มาตรงนี้เพื่อที่จะแข่งขันกันแล้วบอกว่าใครดีกว่าใครไม่ดีกว่า we look out for each other ผู้หญิงด้วยกันช่วยดูแลกันคือถ้าเกิดว่าคุณได้ติดตามช่องอุ้มจริงๆคุณจะเห็นว่าอุ้มให้คำปรึกษากับผู้หญิงทำฮีลิ่งให้ผู้หญิงแล้วทำมา4 ปีแล้วอุ้มได้เห็นความเจ็บปวดของผู้หญิงหลายๆคนที่เมื่อได้รักใครสักคนหนึ่งอะเราให้ทั้งหมดจริงๆจนบางครั้งเราสูญเสียตัวเองไปเลยเราเสียศูนย์ด้วยในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับการที่คุณจะออกไปเจอกับใครสักคนหนึ่งคุณพร้อมที่จะเสี่ยงที่จะเจอกับคนที่ไม่เคยเจอมาก่อนและไม่รู้จักมาก่อนเพื่อที่จะมีแฟนหรือมีความรักอุ้มมองว่ามันไม่ผิดในเมื่อทุกคนคอมเมนต์มาเรื่องความปลอดภัยทั้งนั้นเลยอะเราทำยังไงให้มันปลอดภัยมากขึ้นกว่านี้ดีอะเฮ้ยเมคชัวร์ได้ว่าคนนี้คือมีตัวตนจริงๆหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่พอจะใช้ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือช่วยกันคิดเฉยๆนะจะวิดีโอคอลกันก่อนไหมลองคุยกันก่อนนะตรงปกใช่คนเดียวกันกับในรูปคนเดียวกันกับในโปรไฟล์คุยกันรู้เรื่องเข้าใจดูคลิกกันอยากจะเจอกันต่อค่อยไปเจอกันไหมอีกอย่างหนึ่งคืออุ้มจะเช็คโซเชียลมีเดียแล้วลองทักเขาไปในโซเชียลมีเดียซิใช่คนเดียวกันไหมที่ตอบคุณมามีเพื่อนเยอะไหมแล้วเพื่อนเขาเป็นยังไงและสิ่งที่เขา follow คืออะไรบอกคนรู้จักที่รักเราที่เป็นห่วงเราจะ be there for us ได้ในเวลาที่มันมี emergency อะไรก็ตามคือส่วนตัวอุ้มเองอุ้มแบบอุ้มหัวโบราณปะวะอุ้มรู้สึกว่าการที่เราเจอกับใครที่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนรู้จักเป็นตัวเป็นตนกันมาก่อนคนนั้นเป็นคนที่มีตัวตนจริงๆอยู่ในสังคมที่เรารู้จักคนนั้นอะมีที่มาที่ไปคือถ้ามัน track back ไปเราจะยังเจอคนที่รู้จักเขาว่าเขาทำงานที่ไหนเขาเป็นใครรู้ว่าเขามีนิสัยประมาณไหนมาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความเสี่ยงที่อุ้มจะเสี่ยงรับได้ในการจะทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งอุ้มเคยเล่น dating app นั้นวัย20ช่วงที่ไปอยู่อังกฤษก็แบบอยากลองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากมีแฟนมากลองเล่นดูแต่พอมันเล่นไปมันรู้สึกไม่ชอบตัวเองรู้สึกว่าไลฟ์สไตล์อุ้มมันอาจจะอยากไปทำอย่างอื่นมากกว่าคืออุ้มมองว่ามันเป็นเรื่องของเทสเนาะไม่มีผิดไม่มีถูกเลยแต่ถ้าคุณจะเล่น dating app use your own discernment นะคะผู้หญิงทุกคนอุ้มมองว่ามันเสี่ยงไม่ได้มองว่ามันไม่ดีอุ้มเชื่อว่าทุกคนดูแลตัวเองได้และทุกคนก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองกันทั้งนั้นอุ้มมองว่าการอยากมีความรักมันไม่ผิดนะแต่อุ้มมองว่าเราอย่าอยากมีจนเกินไปจนเราพร้อมที่จะเสี่ยงผู้หญิงphysically เราสู้ผู้ชายไม่ได้อยู่แล้วนะส่วนผู้ชายทุกคนเอง you know how to take care of yourself ผู้หญิงหลายๆคนก็จะดีใจนะถ้าเกิดว่า you can make us feel safe ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและ take care พวกเราได้เหมือนกันก็คงจะเป็นอะไรที่ดีไม่ได้อยากให้คนออกมาเถียงกันคนนี้อะไรแล้วนี่คือ gold digger แล้วนี่คืออะไรมันตีความได้หลายแบบมากแต่ส่วนใหญ่เราจะตีความจากประสบการณ์ที่เราผ่านมาบางอย่างมันออกมาจากความเจ็บปวดอุ้มว่าเรามาช่วยกันดีกว่าค่ะมาช่วยกันให้พวกเรามีความสุขขึ้นดูแลกันและกันได้มากขึ้นทั้งผู้หญิงดูแลผู้หญิงกันเองผู้ชายดูแลผู้หญิงหรือผู้หญิงดูแลผู้ชายใครที่ดูอยู่แล้วเล่น dating app ด้วยมีทิปหรือทริคอะไรที่จะมาแชร์ให้กับคนอื่นที่เล่น dating app เหมือนกันมาแชร์บอกกันไว้หน่อยแล้วก็ let's look out for each other นะคะเฮ้ยเรียบร้อยพวกเอาเชิญให้พี่บวงก่อนนะ ผมพูดตามตรงเลยนะอันนี้ผมพูดตามตรงเลยผมว่าผมเป็นคนที่ประสบการณ์การออกเดทน้อยมากเพราะฉะนั้นผมคงไม่สามารถให้ความเห็นเรื่องนี้ได้เท่าไหร่หรอกคือชีวิตเนี้ยผมมีแฟนคนแรกอายุ30แล้ว
ก็เป็นแฟนคนเดียว แล้วผมเคยไปออกเดทเนี่ย ผมนับนิ้วได้เลย เอาตรงๆเลย ผมอะไม่มีประสบการณ์ถึงขนาดว่า บางทีผมยังแยกไม่ออกเลยว่า อันนี้คือเฮ้ยเรามาเดทกันใช่ไหม หรือว่าเราแค่แบบก็มานั่งกินข้าวกันอะ อืม มันแบบว่า คือบางครั้งอะผมเนี่ยพี่บิ๊กเข้าใจไหมว่าผมไม่มีประสบการณ์ถึงขนาดบางครั้งผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้เชี่ยอะไรถึงจะคุริฟายเป็นเดทวะบางทีเนี่ย เราโทรไปชวนผู้หญิงอะบอกเอ้ยเธอไปกินข้าวกันไหมเนี่ย วันนี้ว่างไปกินมื้อนี้กันตรงนี้นะ ในหัวผมอะผมคิดว่ามันเป็นเดทแล้ว อืม แต่ในหัวผู้หญิงอะเขาก็มองว่าแบบอ๋อนี่ก็ชวนไปกินข้าว เข้าใจพี่บวง สำหรับผมว่าผมไม่มีประสบการณ์ถึงขนาดนั้น ผมก็เลย พูดไม่ได้ ผมว่า อะ ผมไม่คุริฟาย เชี่ย พูดไม่รู้จะพูด ไม่ใช่พูดไม่ได้แบบ ไม่มีความรู้ที่จะพูดเลย ไม่รู้จะพูดยังไง งั้นมันก็มาอยู่ที่ผมหมดเลยท่านคณะเนี่ยผมไปเติมน้ำก่อนผมมีอะไรหลายประเด็นมากเลยพี่บวงใช่ไหมพี่บวงมีคำถามพี่บวงถามอะไรนะผมหยิบน้ำก่อน คืออ่าเอางี้ อ่ะ ผมคิดว่าพี่บิ๊กอะมีประสบการณ์มากกว่าผม เพราะฉะนั้นน่ะ อันเนี้ยมันเป็นในมุมที่ว่าผมถามได้ไหม ได้ เพราะอย่างแบบไอ้คำถามตะกี้แหละที่ว่าแยกยังไงวะว่าอันนี้ไปเดทนะคือในฐานะคนชวนน่ะ เราต้องย้ำหรือเราต้องบอกหรือเปล่าว่าอันนี้คือการเดทเพราะว่าสำหรับผมอะถ้าสมมุติผมไม่บอก บางทีมันเป็นคำถามที่มันอยู่ในใจผมว่าเอ้ยอันนี้เรามาเดทหรือเปล่าวะอันนี้คือเขาคิดว่าเราจีบเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ผมพยายามจะตอบให้มันแฟร์และครอบคลุมมากที่สุด แล้วมันเป็นจุดยืนเดิมในมุมมองความสัมพันธ์ที่ผมพยายามจะแชร์กับคนในช่องนี้หรือกับพี่บวกมาตลอดว่า พอมันเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันมีหลากหลายรูปแบบมาก แล้วมันหลากหลายในขณะที่ว่าแฟกต์หรือความถูกต้องของคนกลุ่มหนึ่งอ่ะมันเอาไปใช้กับคนอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้ บางคน require การเดทที่เป็น proper เป็นพิธีการ คนอีกกลุ่มหนึ่งมันไม่ต้องมีเหี้ยอะไรก็ได้พี่บวง เรียกว่าเดทไหมยังไม่รู้เลย แล้วมันเกิดขึ้นกับทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง หรือและทุกเพศ มันอยู่ที่ว่าแต่ละคนน่ะ มันชอบสไตล์ประมาณไหน ความหลากหลายทางจริตนิยมของการมีความสัมพันธ์เนี่ย เป็นเรื่องที่มันไม่ได้เป็นแค่เฉดแล้วกูไม่ได้มองว่ามันเป็นเฉดขาวไปดำนะกูมองมันเป็นวงสีอะพี่บวงเฮียแม่งมีหลายสีมากแล้วมันมีสีตรงข้ามคู่สีที่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถใช้แนวคิดนี้ไปใช้แอปพลายกับทุกคนได้ อันเนี้ยผมยังคิดแบบนี้มาตลอดว่ามึงมีโซนมึงมีทางของมึงก็ต้องอยู่ในทางของมึง ถ้าเกิดว่ามึงอยู่ในทางของมึงอะมันก็จะมีวิธีการทำที่มันถูกต้อง แต่ว่าวิธีการของมึงมันใช้แอปพลายกับคนอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้ คนอีกกลุ่มหนึ่งจะมองว่า เอ้ามึงทำเชี่ยอะไรมันแปลกๆแล้วอย่างในกรณีของคุณอุ้มที่เสนอเนี่ย ผมไม่ได้มองว่าคุณอุ้มพูดผิด ผมไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องแปลกเลย ผมก็เคยเจอคนอย่างคุณอุ้มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าผมเรียกชื่อถูกป่ะนะ อันนี้ผมเข้าใจถูกไหมว่าในมุมพี่บิ๊กมองว่าที่คุณอุ้มเขาทำคลิปเขาก็แค่อธิบายว่าเขาเป็นคน type ไหน ใช่ไหม ใช่ คือ ผมว่าคุณอุ้มเขามีความชัดเจนในไทป์เขาแล้วเขามีการรีเฟอร์หรือมีการตั้งคำถามทวนด้วยหลังจากที่โดนผู้คนตั้งคำถามหรือคอมเมนต์ไปเนี่ยว่าเฮ้ยอุ้มเป็นคนคอนเซอร์เวทีฟหรือเปล่าอุ้มเป็นคนหัวโบราณหรือเปล่าซึ่งผมก็ไม่ได้คิดว่าคุณอุ้มเป็นคนหัวโบราณเพราะว่าคนหัวโบราณจำนวนมากก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เยอะพี่บวงคนที่เป็นคนสมัยก่อนที่เขาไม่ต้องมีพิธีรีตองในการทำความรู้จักกันก็มี ถ้าเกิดว่าคุณถามผมว่าคุณอุ้มเป็นอะไร ผมจะเรียกว่าคุณอุ้มเป็นคนหัวสูง แต่ว่าไม่ใช่คนหัวโบราณเพราะว่าคนหัวโบราณที่หัวสูงกับหัวไม่สูงก็มี แล้วผมคิดว่าคนหัวไม่สูงมีเยอะกว่าด้วยซ้ำแล้วเมื่อค่านิยมมันเปลี่ยนไปเนี่ยถามว่ามันหายไปหมดไหมมันก็ไม่ได้หายไปหมด มันก็มีทั้งคนที่ยังหัวสูงอยู่ กับคนที่เขามีค่านิยมในการนัดเจอพูดคุยกับผู้คนแตกต่างหลากหลายรูปแบบมากขึ้น ทีนี้อะไรมันเยอะกว่าอะไรมันเมคเซนส์กว่า ผมก็ตอบไม่ได้แกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกหรือไม่เป็นจริตความชอบ แต่ที่ผมพอจะคอมเมนต์คุณอุ้มได้ก็คือว่า พอมุมของคุณอุ้มมันเป็นนิชมาร์เก็ตมากเนี่ย
แล้วคุณอุ้มเสนอมุมมองในการพรีเซนต์ตัวเองในมุมของผู้หญิงว่าอะไรคือการที่ผู้หญิงมี value อะไรคือการที่ผู้หญิงให้ value ตัวเองแล้วต้องปฏิบัติกับตัวเองยังไงเนี่ยแล้วมันเอาไปใช้ไม่ได้จริงกับคนส่วนมากหรือคนส่วนใหญ่ มันก็เลยกลายเป็นว่าพอคนฟังแล้วมันก็จะเป็น reaction ประมาณผมนึกมีมหนึ่งออกเลย พี่บุ๋มเคยเห็นมีมหนึ่งไหมที่เป็นคนมุสลิมแล้วเขาพูดว่า brother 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 เคยเห็น brother คือผมว่าหลายๆคนฟังมันจะฟีลประมาณนี้ คือมันเอาไปใช้กับคนอื่นไม่ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณอุ้มทำแบบนี้ คุณอุ้มเป็นคนไม่ดี คุณอุ้มเป็นคนผิด ผมว่าบางคนมันก็จะมองว่าฉันลงทุนกับตัวเอง คุณต้องขึ้นมาเทียบระดับกับฉัน แต่ว่าในยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างมัน normalize กันไปเยอะมากแล้วเนี่ย แล้วความสัมพันธ์มันดูเป็นเหมือนจะเป็นเรื่องง่าย ๆ ที่เหมือนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในมังงะ เป็นเพื่อนนัดเจอกัน คือสำหรับหลายๆคนเนี่ย เดทมึงไม่ต้องเป็น coffee date ก็ได้ บางคนมึงไปเดินสวนสาธารณะไม่ต้องจ่ายตังค์กันทั้งคู่มันยังเป็นเดทได้เลย เพราะว่าเดทมันคือการเริ่มทำความรู้จักความสัมพันธ์ ทีนี้ในมุมที่คุณอุ้มบอกว่า การเริ่มทำความรู้จักหรือเดทของคุณอุ้มเนี่ย คุณต้องสตั๊ดดี้เรามาแล้ว ประมาณว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยเราเลือกกินของเรายังกินของดีให้ตัวเองเลย คุณจะมาให้เราไปนั่งกินกาแฟกับคุณแล้วเราจะไปเริ่มทำความรู้จักกับคุณได้ไง คือกูก็มองว่าไอ้เชี่ยแต่ว่าเดทกูยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามึงเป็นระดับไหนบางทีมึงไม่ต้องเป็นคนเล่นแอปก็ได้ แต่ว่ากูอาจจะเคยเจอคุณอุ้มผ่านแบบไปซื้อเซเว่นข้างบ้านด้วยกันอะไรเงี้ยก็คือหน้าตาดีสะสวย แต่กูไม่รู้ว่าคุณลงทุนกับคุณสูงขนาดไหนไงแต่ผมอาจจะเป็นคนแบบว่า ผมก็เป็นคนผู้ชายที่ดีนะผมขอเบอร์ไปแล้วผมกินกาแฟกันหน่อยไหมเพื่อที่เราจะได้รู้จักกันมากขึ้น บางทีความสัมพันธ์มันไม่ได้เริ่มจากการเช็คโปรไฟล์อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวพี่บวงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามาพูดคำว่าเดทมันก็คือการทำความรู้จักกันว่ากูควรจะลงทุนกับผู้หญิงคนนี้เพิ่มมากขึ้นไหมหรือทางผู้หญิงก็มองว่าเราควรจะลงทุนหรือให้ใจกับผู้ชายคนนี้เนี่ยเขามี value หรือเหมาะสมกับเรามากขึ้นไหมอันนี้กูว่าอันนี้คือเดทแล้วหลังจากนั้นวิธีการปฏิบัติวิธีการเอาใจกันเนี่ยมึงจะพาไปไฟน์ไดนิ่งไปกินอาหารฝรั่งเศสหรือมึงจะกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้างทางเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของจริตนิยมที่แต่ละคนก็เลือกที่จะมีกันทีนี้พอกลายเป็นว่าคุณอุ้มพรีเซนต์แบบเปิดแบบว่าผู้หญิงมีคุณค่า Coffee Date เนี่ยฉันจะไม่ไปแตะอีกเลยมันก็มาเป็น brother มันเหมือนกันอย่างนี้พี่บ่วงผมเคยถามเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งว่าเขาเลือกผู้ชายยังไงเขาบอกว่าไครทีเรียของเขาเนี่ยเขาเลือกผู้ชายเนี่ยจะต้องสูงเกิน180ซึ่งแม้มันจะฟังดูแบบ brother แต่ว่าโอเคมันก็เป็นสิทธิ์เขาถ้าเขาจะชอบแบบนี้กูว่ามันไม่ผิดเลยที่มึงจะชอบผู้หญิงสวยมึงจะชอบผู้หญิงอวบมึงจะชอบผู้ชายสูงอะไรเงี้ยแต่พอวิธีการสื่อสารมันระหว่างการที่มึงบอกว่าฉันชอบผู้ชายที่รูปร่างสูงใหญ่กับมึงบอกว่าผู้ชายเตี้ยกว่า170เหมือนหมาอ้าวคนฟังมันก็มองคนละแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยจริตในการเลือกของคุณมันอาจจะไม่ได้เป็นสำหรับทุกคนแต่พอคุณสื่อสารกับคนโดยเฉพาะกับคนหมู่มากหรือว่ากับสาธารณะเนี่ยพอคุณเป็น niche type แล้วเนี่ยมันโดนตีกลับได้เยอะถ้าเกิดว่ามันไม่แอพพลายใช้กับคนอื่นแล้วผมว่ากรณีของคุณอุ้มเป็นแบบนั้นคือว่าคุณอุ้มอยู่กับตัวเองเยอะมากแล้วศึกษาหรือสังเกตสังคมน้อยไปหน่อยมันเลยเป็นดูเหมือนเป็นความคิดเห็นที่มันค่อนข้างแคบอันนี้คือในมุมผมพี่ผมมีคำถามสูงไม่ถึง170ด้วยเลยเฮ้ยพี่บวกสูงเท่าไหร่169อ้าวเชี่ยก็อันไม่ใช่ผมพูดอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะผมไม่ได้หมายถึงว่าผู้ชายเตี้ยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีคนที่มันตอบอย่างนั้นว่าใครที่เหลือเขาคือแบบนี้แล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าการวางตัวที่ถ่อมตนเนี่ยแม้คุณจะเป็นคนที่คุณซีเล็กของให้ตัวเองคุณมองว่าคุณเป็นคนมี value แต่การเจอกันมันไม่จำเป็นต้องเจอกันโดยการเปย์หรือการแบบโชว์พาวผมคิดว่าการที่คุณเป็นคนหัวสูงพูดใหม่การที่คุณเป็นคนมี value ในการดูแลตัวเองแต่คุณลดความหัวสูงลงเนี่ยในมุมผู้ชายอย่างผม
ผู้ชายที่แบบจนๆใส่เสื้อเห็นหัวนมเนี่ย ผมมองว่าการลดความหัวสูงมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยซ้ำแล้วคุณใช้จังหวะในการที่คุณเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย คุณศึกษาดูใจกับคนหลากหลายรูปแบบ แล้วคุณค่อยๆเลือก มันดีกว่าคุณพรีเซนต์กับสังคมว่า กูไม่ไปละ กินกาแฟแม่งแบบแม่งกระจอกแม่งถูกไหมกูตัวกูแพงกว่านั้นเพราะมันมาเป็นทรงนี้มันก็เป็น brother อันนี้ผมรีวิวแบบจริงใจที่สุดแล้ว โดยที่ผมดู2 คลิป คือสำหรับผมเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้ว่าคนอื่นมองไง แต่ว่าผมมานั่งย้อนประสบการณ์ของตัวผมเองอะตัวผมเองก็ไม่เคยไป Coffee Date นะ แล้วผมรู้สึกว่าถ้าผมจะชวนใครไปออกเดทผมก็จะไม่ชวนเขาไป Coffee Date ซึ่งอันนี้ผมย้ำว่ามันเป็นpreference ของผม เพราะว่าเวลาผมไม่รู้ว่าคุณอุ้มเขาคิดอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าสำหรับผมอะเวลาที่ผมอยากไปออกเดทกับใครอะผมอยากที่จะใช้เวลากับเขานานๆอะนึกออกปะผมอยากที่จะแบบว่าเอ้ยไปนั่งกินข้าวกัน แล้วก็พูดคุยกันทำความรู้จัก แล้วก็แบบว่าพอกินข้าวเสร็จก็ไปหากิจกรรมอะไรทำต่อ อาจจะแบบว่าไปเดินดูอาร์ตแกลเลอรี่อะไรแบบเนี้ยคือผมไม่อยากแค่แบบว่าออกไปแล้วก็ไปนั่งกันในร้านกาแฟ แล้วก็แบบจิบกาแฟ5 นาที 10 นาทีทำความรู้จักกันแป๊บหนึ่งแล้วก็แยกย้าย คือผมไม่รู้ว่า Coffee Date มันเป็นแบบนั้นเปล่าแต่ในจินตนาการผมอะมันเป็นแบบนั้น Coffee Date คือนั่งคุยกันเป็นชั่วโมงพี่บุ๋ง หรอนั่งคุยกันเป็นชั่วโมง มึงนั่ง อ๋อ สั่งกาแฟมาแล้วมึงทำความรู้จักแบบเห็นหน้า เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว มันเป็นการเริ่มทำความรู้จัก เพราะว่าก่อนหน้านี้มึงผ่านพิมพ์ มึงได้ยินเสียง แต่ว่ามึงมามี Coffee Date เพราะมึงต้องการจะเห็นสีหน้าท่าทางมัน ดูว่า มาเจ มึ อง กัน ความสะอาดมึงเป็นยังไง การดูแลตัวเองมึงเป็นยังไงทำนองท่วงท่าในการพูดมึงเป็นยังไง เพราะว่าปกติเห็นแต่ที่พิมพ์เห็นแต่ได้ยินเสียงไง เนี่ย คืออย่างที่ผมบอกผมอะแทบไม่มีประสบการณ์เลย ขนาดว่าในหัวผมว่าผมยังเข้าใจว่า Coffee Date แม่งคือแบบเดทแบบเร็วๆอะแบบคนไม่มีเวลานั่งคุยกัน5 นาที 10 นาที อ่า เอ้ยแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นอะมันก็ไม่ต่างกับไปกินข้าวเปล่าวะเพราะมันมีเวลาได้คุยกันเพียงแต่ว่า Coffee Date มันแค่แบบไม่ได้กินข้าวอะมันไม่อิ่ม อะไรแบบเนี้ยคือสำหรับผมอะเวลาผมอยากจะชวนใครไปเดทอะนะผมก็จะวางแผนไว้เลยว่าผมอะจะไปกินข้าวกับเขาด้วยกันนั่งคุยกันสักพักหนึ่งแล้วถ้าสมมุติว่ามันคลิกมันไปต่อกันอะก็จะชวนไปแบบว่าไปนั่นแหละไปพิพิธภัณฑ์ไปนู่นไปนี่ แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่โอเคกับเรา มันก็ต่างคนต่างไปมันก็จบ แต่มันก็ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็คล้ายๆ Coffee Date ปะเพียงแต่ว่า Coffee Date อาจจะลงทุนน้อยกว่าประมาณนั้นเหรอ ใช่คือ อืม อีกครั้งหนึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันผิด เพียงแต่ว่า ผมว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย แนวคิดของคนหัวสูงเนี่ย มันน้อยลงในจำนวนของผู้คน เพราะว่าการหาคู่มันยากขึ้น การที่มึงเป็นคนเรื่องมากขึ้น มันไม่ได้เพิ่มโอกาสประสบความสำเร็จของสิ่งมีชีวิตกูว่าสิ่งมีชีวิตมันก็พยายามจะลดบาร์ตัวเอง ให้มีโอกาสในการพบเจอและพูดคุยกับคนมากขึ้นในมุมผม ส่วนในมุมผู้ชายเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงมีหลากหลายรูปแบบ เราก็ควรจะเลือกช้อยส์ที่มันแมทช์กับเรา ผู้ชายที่เขามีกำลังทรัพย์เขาจ่ายไหวให้กับคนราคาแพง ให้กับตัวแม่ตัวมัมให้กับนางพญามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก คุณก็เหมาะไปเจอกับผู้ชายแบบไฮคลาสคำถามคือว่า มึง valuable พอที่มึงจะเป็นนางพญาแล้วจริงหรือไม่ ถ้าเกิดว่าคุณเผยแพร่ความคิดนี้ไป แล้วมีคนแบบว่าอยากเป็นนางพญาเหมือนกันพี่บงแต่ว่ามึงไม่ได้เป็นนางพญาเอาทีนี้มึงนั่งเกาจิ๋มยัน67เลยนะพี่บวง มันก็นะ ใน คนเรามันก็ต้องแข่งขันนะ หลากหลายผู้คนผู้หญิงผู้ชายมีทั้งคนที่ดีและคนที่ไม่ดี ผู้หญิงที่ดี ผู้ชายที่ดี ผมไม่รู้ว่าคุณนิยามยังไง แต่ผมว่ามีผู้ชายหลายคนที่เป็นผู้ชายที่ดี ที่เขาก็มีความกังวลว่า ทุกวันนี้การดูแลผู้หญิงหนึ่งชีวิตเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวย เขาก็พยายามจะดูว่าคนนี้มันค่าใช้จ่ายมันเยอะไหมการดูแลมันยากไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนสุภาพบุรุษเขาอาจจะเป็นคนมีศักยภาพเขาอาจจะเป็นคน
พร้อมเพรียบทุกอย่างอย่างที่คุณผู้หญิงต้องการก็ได้ แล้วพอคุณมาเริ่มจาก Coffee Date ไม่เอาอ่ะมึงก็อาจจะตัดช้อยโอกาสดีๆ ไปเยอะมากในชีวิตเหมือนที่มึงเลือกที่จะคบแต่ผู้ชายที่สูงเกิน180อ่ะไม่ผิด แต่ว่ามึงจะเจอไอ้แบบที่มึงชอบไหม ถ้ามึงเจอมึงก็โชคดีไป แต่ถ้าเกิดว่ามึงไม่เจออะจิ๋มก็มีไว้เยี่ยวอย่างเดียวกูบอกแค่นี้ เอาก็บางคนเขาก็อาจจะไม่แคร์ก็เยี่ยวต่อไป ก็ไม่แคร์ตอนแรกก็ไม่แคร์พี่บวง แต่พอไป45-50มึงไปนั่งเยี่ยว จิ้มแห้งมันก็มีน้ำตาซึมออกมากูบอกเลย กูเคยเห็นเพื่อนกัลยาณมิตรหลายคนที่ โอ้โหถ้าแฟนกูต้องดงบังชินกีอ่ะพี่บวงต้องแบบต้องตัวท็อปอ่ะต้อง BTS อ่ะต้อง 2PM อ่ะสัตว์ดูสภาพตัวเองไปทุกวันนี้นั่งเกาจิ๋มไปเฮียกลายเป็นว่าไม่มีคู่ มึงไม่แบบว่า reflect สะท้อนดูความเหมาะสมระหว่างตัวเรากับคู่ของเราที่เราจะไปเลือกจับแล้วมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่บางทีมึงฟังคนอื่นพูดได้ แต่มึงต้องมาประเมินตัวมึงด้วยว่ามึงอยู่แบบไหน แล้วมึงจะใช้ชีวิตหาคู่ไปได้อย่างไรสำหรับผมเนี่ย คุณทำตัวเองให้ดี แล้วคุณก็โอเพนให้คุณมีโอกาสได้เจอผู้คนที่หลากหลาย มันดีกว่าคุณเริ่มตัดช้อยออกไปหมดเลย โดยที่ไครทีเรียมันไม่เมคเซนส์มันไม่สมเหตุสมผล ว่าจะเป็นถ้าผู้หญิงนมไม่เกินไซส์ดีกูไม่คบกูไม่เดทถ้าผู้ชายไม่สูงเกิน180กูไม่เดทถ้ามึงกินกาแฟ กูไม่คุย คือกูว่าไอ้ที่การตัดช้อยแบบเนี้ยมันไม่ใช่ทางเลือกที่แม่งฉลาดวะวันถ้าเกิดเราให้พูดกันแบบตรงๆอะไอ้เชี่ยแต่ว่ามันไม่ผิด แต่ว่า it's not a good idea brother ผมอยากจะบอกว่าไม่นะ ปัจจุบันนี้มันไม่ได้เกาจิ๋มจนจิ๋มแห้งหรอก ปัจจุบันนี้เซ็กทอยมันก็เยอะถึงแม้ว่าประเทศไทยจะผิดกฎหมายแต่เขายังขายในช้อปปี้กันเยอะ โอ้ ก็ เซ็ก มีมาตรฐานสูงแล้วถ้าสมมุติว่าไม่มีคู่ก็แค่แบบว่าซื้อเซ็กทอยทีนี้เลือกขนาดได้เลย อยากจะได้สีอะไรขนาดไหนควงเร็วแค่ไหนมันก็เลือกได้ปะ ก็ได้แต่ผมบอกว่าสู้ของผมไม่ได้เราเซ็กทอยอะไอ้เชี่ยคัดติด โอ้โห โง่ พี่บิ๊ก ไอ้ โอ้โหพรีเซนต์ตัวเองเกินไปเนี่ยผู้หญิงบางคนเขาอาจจะเป็นแบบผมก็ได้ไงเขาอาจจะ prefer การช่วยตัวเองด้วยซ้ำ โอเค หรื ขอ อ โท อาจ ษ จะมองว่าการช่วยตัวเองกับเซ็กมันคนละแบบกัน ผมเห็นด้วยครับผมขออภัยครับเมื่อกี้แซวเล่น อ่า มันมีประโยคนึงที่ผมอยากจะแนะนำคนทางบ้าน และถ้าคุณอุ้มฟังอยู่ มันเป็นคำแนะนำทางความสัมพันธ์ที่ผมเคยได้มาจากคนคนหนึ่งที่ nobody มากๆเลย เป็นคุณป้าคนหนึ่งที่ฮอลแลนด์ คุณป้าคนนี้เนี่ยน่าจะมี70บวกแล้วผมไม่รู้อะเพราะฝรั่งเขาก็แก่เร็วอะสภาพมันดูแบบแก่แล้ว แต่ว่าคุณป้าคนนี้เป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งไม่กี่คนในชีวิตที่ผมเห็นแกยังมีความสัมพันธ์ไมตรีที่ดีกับสามีของแก คือไม่ได้เปรียบเทียบกับอากงอาม่าแถวบ้านเราที่แบบแม่งด่าเขาใช่ไหมไอ้ป่วง แล้วคนหนึ่งตายไปอีกคนนึงก็บอกไอ้เชี่ยดีแล้วตายหาไปไอ้สัตว์อยู่กับกูบ้างนานกูเบื่อไม่ชิบหายเลยผมไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์แบบนี้ แต่ว่าผมพูดถึงความสัมพันธ์ของผู้สูงอายุคนหนึ่งที่ยังอาลัยอาวรณ์แฟนตัวเองเหมือนสมัยเด็กๆ คือผมเห็นคนแบบนี้น้อยมากพี่บวง เขายังคิดถึงแฟนของเขาที่เสียไปแล้ว คุณลุงหรืออากงอีกคนหนึ่งนี่แหละ แล้วผมถามเขาว่าอะไรคือคอหลักของการยึดความสัมพันธ์ของคุณมาตลอด พี่บวงเคยได้ยินคนพูดเรื่องความสัมพันธ์50-50มันเยอะถูกไหมการมีความสัมพันธ์ในยุคสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบช้างเท้าหน้าผู้ชายเทคแคร์ดูแลทั้งหมดแล้วเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเข้ามาในโลกแรงงาน แล้วมันก็เลยมีการบริหารความสัมพันธ์ของผู้ชายบางคนที่บอกว่าเดี๋ยวนี้มันก็ต้อง50-50พี่บวงเคยได้ยินประมาณนี้ไหม ไม่ต้องแฟร์เท่าเทียม 50-50แฟร์ๆก็ผัดกันออกผัดกันดูแลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่าแนวคิดนี้เนี่ยมันค่อนข้างอันนี้มันมีเหตุมีผลจากสถานการณ์ในปัจจุบันในยุคสมัยปัจจุบัน แต่ว่ามันไม่ practical หรือมันใช้ได้ยากในความเป็นจริง จากคนที่มีความสัมพันธ์โดยเฉพาะที่มันเป็นทีมเวิร์กของแฟนหรือคู่ชีวิตเนี่ยพอมันเป็น50-50แล้วอะมันอยู่กันยากมากพี่บวงเพราะว่า
มันไม่ใช่เพื่อนร่วมงานในเชี่ยมันไม่ใช่แบบเพื่อนในหอในอ่ะถ้าเกิดมึงเป็นเพื่อนแบบรูมเมทกูอะแล้วมึงจะมา50-50กับกูไอ้เหี้ยมันเข้าใจได้ แต่พอมึงเป็นคู่ชีวิตอะ50-50มันยาก ทีนี้คนมันก็เลยพยายามมาถกเถียงว่า แล้วตัวเลขไหนมันถึงจะเหมาะสมล่ะ ซึ่งคำตอบของผมก็เหมือนเดิมตอนแรกพี่บวง มันขึ้นอยู่กับคอนดิชันชีวิตของมึงว่า คู่ของมึงอ่ะมันเหมาะสมที่แบบไหน มึงเหมาะสมแบบ90-10ปะล่ะหรือมึงเหมาะสมแบบ50-50มันก็อยู่ได้อะไรเงี้ยมันต้องดูหลายคอนดิชันแต่ที่ผมจะแอพพลายใช้อะมันเป็นคำแนะนำของคุณป้าผู้หญิง หรืออาม่าผู้หญิงท่านนี้ที่ฮอลแลนด์ที่ผมเคยถาม เขาบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาใช้ชีวิตความสัมพันธ์แบบ60-60พี่บวง อืม ไม่ใช่60-40ไม่ใช่40-60ไม่ใช่70-3060-60ซึ่งในทางตัวเลขเนี่ย60-60มันไม่ถูกต้องพี่บวกมันบวกกันมันเกิน100อืม แต่ความหมายมันคือ เราก็พยายามจะปกป้องดูแลตัวเอง ไม่ไปรบกวนเขาและไม่ให้เขามารบกวนชีวิตเรา แต่เราจะมีต่างคนต่างมีส่วน10ที่เราเพิ่มออกมา เพื่อที่จะให้ฝ่ายตรงข้ามอยู่ตลอด ความสัมพันธ์แบบ50-50อ่ะมันไม่ใช่คนรักกันหรอก ในมุมของคุณป้าเขานะ มันจะต้องมีให้กัน แต่เราจะให้กันยังไงแบบที่เราไม่ทำลายกันเอง เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีอาชีพการงานตัวเอง คุณผู้ชายเป็นช่าง เป็นวิศวกร คุณป้าเป็นคุณครู เขาก็มีหน้าที่การงานของเขา เขาให้กันแบบ60-60แล้วมันอยู่รอดยาวได้ในวิถีชีวิตรูปแบบของเขา แล้วมันเวิร์กเขาสามารถรักษาการสื่อสารกันมาได้ตลอด เพราะว่าไม่มีใครเซลฟ์เซนเตอร์ไม่มีใครที่พยายามจะเอาประโยชน์จากฝ่ายเดียวอยู่เสมอ มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์แบบ60-60อันเนี้ย อืม พอผมได้ยินมาแล้วผมก็เอากลับมาคิดว่า เขาก็ไม่ได้เป็นคนชื่อเสียงโด่งดัง ไม่ได้มีแบ็กกราวด์ภูมิฐานอะไรที่น่าเชื่อถือเลย แต่ความสัมพันธ์ของเขามันเป็นบทพิสูจน์ให้ผมว่า แนวคิดของเขามันเวิร์กเพราะว่าเวลาเขาพูดถึงแฟนเขาอะเขาพูดถึงด้วยความเคารพด้วยความภาคภูมิใจตลอดแม้แฟนเขาจะเสียไปแล้ว แล้วมันเป็นภาพหนึ่งที่มันเป็นโกสำหรับความสัมพันธ์ของผมพี่บง อืม พี่บงติอะไร ผมว่าแบบนี้จริงๆมันก็ดีนะ พี่บิ๊กพูดมาประโยคนึงมันก็เลยทำให้ผมคิดว่ามันจริง ความสัมพันธ์แบบ50-50มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ของคนรักกันน่ะ คือถ้าคุณจะใช้คำว่ารักใครสักคนน่ะ คุณควรจะต้องพยายามให้คนคนนั้นมากกว่าปกตินึกออกใช่ไหม 50-50มันเหมือนแบบมีเท่าไหร่แล้วจะแบ่งเท่าไหร่ มันเหมือนความสัมพันธ์ของหุ้นส่วนมากกว่า แต่พอมันเป็น60-60มันอาจจะไม่ make sense ในเชิงของตัวเลข แต่ว่ามัน make sense ในเชิงของการจะใช้คำว่ารักอ่ะเพราะว่า2คนรักกันคนนึงก็จะพยายามให้อีกคนนึงก็จะพยายามให้อีกคนอะไรแบบเนี้ยนะอันเนี้ยแม้มันอาจจะไม่ได้ใช้แอพพลายกับทุกคนได้หรอก หรือคุณอุ้มอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย อันนี้ผมไม่มีปัญหาเลย แต่ผมว่าแบบว่าคนบ้านๆแบบเราใช้ได้ไอ้เชี่ยแบบว่าเอาไปปรับใช้ได้ซะส่วนใหญ่ ผมคิดว่ามันค่อนข้างมีเหตุมีผลในระดับหนึ่งแล้ว ผมไม่เคยได้ยินทฤษฎีนี้จากใครมาก่อน มันเป็นมุมหนึ่งที่ผมไม่เคยแชร์ ผมเคยแชร์ยังผมไม่รู้ผมเคยเล่าไว้ยัง ไม่เคยได้ยินฮะ คุณป้าคนนี้ แต่ สอ ว่าน เอาจริงๆอ่ะในชีวิตจริงมันก็ทำได้ยากนะ มัน ในชีวิตจริงมันก็ทำได้ยากนะไม่งั้นมันก็คงมีคู่รักอายุเยอะๆแบบนี้เต็มไปหมดแล้ว ผมใช้คำว่ามันไม่ได้ทำได้ยากพี่บวง ถ้ามันขึ้นอยู่กับมึงคนเดียว แต่มันเกิดขึ้นได้ยาก ถ้ามันจะเกิดจาก2ฝั่งในเวลาเดียวกัน แล้วไปเรื่อยๆในระยะยาว มันเกิดขึ้นได้ยาก แต่ว่ามันไม่ได้ทำยาก เพราะว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบ100 90 10กูว่าไอ้เหี้ยความสัมพันธ์นั้นน่ะยาก ในมุมกูนะ การที่มึงให้60หมายความว่า มึงให้เกินกว่าครึ่งหนึ่งเกินกว่าที่มึงควรได้รับ แต่มึงยังพยายาม protect ตัวเอง ดูแลตัวเองให้ได้ในตัวของมึงมันไม่ได้ยากในทาง practical แต่ว่ามันยากที่มันจะเกิดขึ้น2คนพร้อมกันแล้วระยะยาว อันเนี้ยยากมันอันนั้นก็คือเป็นโชคของการเลือกคู่ในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้น
ไอ้ความยากในการเลือกคู่เนี่ยมันก็มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามึงไปเริ่มตัดโอกาสในการหาคู่คนที่ดีๆ เพียงเพราะเขาหัวไม่สูงเท่ามึงอะโอกาสที่มึงจะเจอคนที่มึงจะคุยรู้เรื่องมันก็จะยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ไงพี่บวกไอ้หมักไอ้สัตว์มึงเข้าใจกูไหม อืม อ่ะประมาณนี้ ก็จริงไง ผมไม่รู้ว่าผมพูดผิดพูดถูกแค่ไหนผมก็ติชมหรือว่าคอมเมนต์ได้ไม่มีปัญหานะ เรื่องนี้ อ่ะจบ อันนี้จบเรื่อง Coffee Date แล้วนะพี่บงไม่เติมเลยนะ น่าจะประมาณนี้ ไอ้ชี้จริงๆ วันนี้ผมเตรียมไว้อีกเยอะเลยอะข่าวความสัมพันธ์นะแต่ว่ามันเวลามันล่วงเลยพี่ผมอยากเข้า Q&A แล้วไงเอาเก็บไปคุยอาทิตย์หน้าเหรอไม่มี มีอี ข่าก ว สักข่าวไหมล่ะ ถ้าอีกสักข่าวหนึ่งเนี่ย น่าจะเป็นข่าวดังที่เกิดขึ้นในโหนกระแสใน 2-3 วันที่ผ่านมาแล้วกันนะ อันนี้ อ่า ข่าวของน้องฟารีดากับเอ่อศิลปินหนุ่มรูปงามน้องตินเหรอที่เป็นไอดอลลูกเพลงลูกทุ่งอ่ะ แล้วมันเกิดปัญหา ปี้แล้วไม่รับท้องอ่ะพี่บวงน้องผู้หญิงก็ไปเรียกร้องว่าคุณต้องมารับผิดชอบ แต่ฝ่ายชายปิดทุกช่องการสื่อสารทำให้น้องผู้หญิงเนี่ยต้องออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมผ่านสื่อจนเป็นเรื่องดังทางค่ายออกมา take action แล้วก็พี่หนุ่มเรียกไปออกรายการของกระแส ผู้หญิงออกมาแฉว่าผู้ชายมีพฤติกรรมเสพยาด้วย แล้วก็โอ้โหมีไปแอลกับน้องๆเด็กต่ำกว่า15ด้วยซึ่งผู้ชายออกมาปฏิเสธแล้วนะว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะแต่ผมไม่รู้ว่าแฟกต์เป็นยังไง แต่มันกลายเป็นว่าคนมันก็มีคอมเมนต์ทั้งสองมุมพี่บวงโทษฝ่ายหญิงมากกว่าโทษฝ่ายชายมากกว่าหรือโทษทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยกับเหตุการณ์ที่คนหน้าตาดีไม่ต้องคนหน้าตาดีหรอกคนหน้าตาไม่ดีมันก็จิ้มกันได้พอมึงจิ้มกันมึงเล่นกันแล้วเสือกพลาดท้องอ่ะโดยที่ฝ่ายชายชอบอ้างว่า ไม่อยากใส่ถุงหมดอะไรที่อะไรประมาณเนี้ยแล้วพอผู้หญิงอยากจะเก็บลูกเอาไว้ อยากจะให้ฝ่ายชายรับผิดชอบ ฝ่ายชายไล่ไปทำแท้งก็เราจิ้มกันเล่นไอ้เหี้ยจะมาเก็บลูกไว้ทำไมอ่ะบางคนก็บอกว่าเชื่อกับผู้หญิงเขาอยากเก็บลูกก็เป็นสิทธิ์ของเขาบางคนก็บอกว่าแล้วผู้ชายไม่มีสิทธิ์เลือกหรือว่ากูจะเก็บลูกเอาไว้ไหมเราแค่จิ้มกันเล่นไอ้มากไอ้สัตว์เรื่องมันมีหลายประเด็นที่น่าคุยมากนอกเสียจากว่าผมไม่ต้องการมาโจมตีส่วนบุคคลผมว่าเรื่องความผิดพลาดแบบนี้ ผมก็เคยเขาเรียกว่าขาเข้าไปในกรงมาหลายรอบที่โบแต่ผมชักขาออกมาทันนี่เหี้ยเกือบซวยไปแล้วมันเคยมีหลายรอบชีวิตมันเกือบพลาดนี่ผมเข้าใจแต่พอมันพลาดแล้วเนี่ยบทเรียนอะไรบ้างที่เราจะมาย้ำเตือนตัวเองหรือว่าสังคมควรจะเรียนรู้อะไรเป็นแนวคิดที่ยอมรับได้อะไรเป็นเรื่องที่ผิดเรื่องที่ถูกพี่บวงเห็นเรื่องนี้แล้วใช่ไหมเห็นแล้วผมว่าคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ2 คนเนี้ยเข้าไปคอฟฟี่เดทกันหรือเปล่าไม่เกี่ยวเลยเชี่ยเขาจิ้มกันแล้วเขาไปเดทมันไร้สาระไอ้สัตว์เอาก ไม่ ระโด เกี่ยว ด เหรอ เอากระโดดก็ไปใช้แล้วว่าคอฟฟี่เดทมันจะมีค่าอะไรวะ มีคำถามนะ มีคำถามพี่บวงเอาประเด็นที่สำคัญดิ คือมันไม่รู้ข้อเท็จจริงไงประเด็นน่ะคือฝ่ายหญิงก็ออกมาบอกว่าฝ่ายชายทำแบบนั้นแบบนี้ แต่ฝ่ายชายก็ออกมาปฏิเสธว่า no ไม่ได้ทำนะไม่ได้เสพยาไม่ได้ไปยุ่งกับผู้หญิงอายุต่ำกว่า15อะไรแบบนี้เหรอหรือผู้หญิงอายุ15คือเอางี้ มันจะเชื่อใครผมสกรีนประเด็นให้พี่บวงเราไม่ต้องสนใจเรื่องที่ทางผู้หญิงโจมตีด่าผู้ชายแล้วว่ามึงคบซ้อนมึงคบหลายคนมึงคบเด็ก15มึงเสยดาไอ้เรื่องนั้นตัดทิ้งออกไปแล้วเอาแฟกต์ที่เราเห็นเลยว่าเอาแฟกต์2 คนนี้จิ้มกันผู้หญิงท้องอยากให้ผู้ชายรับผิดชอบผู้ชายไม่อยากรับผิดชอบสังคมเถียงกันว่าผู้ชายต้องรับผิดชอบหรือผู้หญิงทำไมไม่ไปทำแท้งเอาแค่เอาแฟกต์ตรงนี้ก็ได้เราเห็นตรงนี้ชัดๆว่ามันมีการจิ้มกันส่วนผู้ชายบอกว่าผมรอตรวจนะตรวจ DNA นะซึ่งตอนแรกเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเขาพร้อมจะให้ตรวจเพราะเขามั่นใจว่าคนนี้คือพ่อของเด็กแต่ว่าผู้ชายมันตัดการสื่อสารทุกอย่างแม่งบล็อกหมดเลยเหมือนแม่งกลัวกูเข้าใจคือมึงหลอนไอ้สัตว์มึงไม่อยากจะรับผิดชอบมึงมีชื่อเสียงมึงหลอนมึงก็บล็อกไปซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้องผมว่าคุณไม่ควรทำอย่างนั้นเรื่องมันเลยบานปลายไงมึงไม่ไปคุยกับเขาไงทีนี้พอเรื่องมันบานปลายแล้วผู้ชายก็ขอตรวจ DNA ในท้องก็ตรวจก็เดี๋ยวรอตรวจกันซึ่งถ้ามึง
เป็นพ่อของเด็กอะก็เรียกว่ามันก็โดนเต็มประตูอะแต่ว่าคราวนี้ลูกมันยังไม่ออกมา ผู้หญิงก็เรียกร้องให้ผู้ชายรับผิดชอบกับสิ่งที่เราไม่ได้วางแผนด้วยกัน แต่เป็นความพลาด พี่บวงในฐานะของคนที่ซัพพอร์ตเรื่องของการไม่ทำแท้ง ประเด็นนี้มันเปลี่ยนความคิดหรือไม่เปลี่ยนความคิดหรือพี่บวงมองว่า ต่อให้มึงเป็นวัยรุ่นที่มึงเล่นกันอะแต่ว่าลูกมันเกิดมาแล้วอะผู้ชายมึงก็ต้องรับผิดชอบตลอดชีวิตจนวันตาย หรือว่า เอาเชื่อก็ทำแท้งออกไปจบเรื่องจบราวไปซะตั้งแต่แรกอะเขาผู้ชายเขาไม่ได้อยากดูแลทำไมเราต้องไปมอบภาระให้เขาพี่บวงมองเรื่องนี้ไง ผมก็ยังมองเหมือนเดิมนะว่า อันนี้ผมพูดก่อนว่ามันไม่ใช่ในเชิงของกฎหมายนะ ของกฎหมายก็ว่ากันไปว่ากฎหมายกำหนดให้ผู้ชายทำอะไรได้ ผู้หญิงทำอะไรได้ อันนั้นแยกกันก่อน อันนี้คือในมุมมองของผม moral compass ของผม ผมก็ยังคิดว่าคือถ้ามันเป็นแบบเนี้ยมันคือความผิดพลาดที่ผู้หญิงกับผู้ชายมันสร้างร่วมกันสำหรับผมมันคือประมาทร่วม แล้วมันก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันก็คือ ตอนเนี้ยคุณมีหน้าที่แล้ว ณตอนเนี้ยคุณมีหน้าที่แล้วคือทำยังไงก็ได้ให้เลี้ยงเด็กคนนี้ขึ้นมาโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีสำหรับผมมองแค่นั้นเลย ถ้า จบ proof ผมไม่ ว่าเป็น มองว่าคุณจะไปเอาลูกออก คือพี่บวงมองว่าถ้า อัน เกิด นี้คื ว่า อในมุมของ moral compass ของผมไม่ใช่กฎหมาย ถ้า ย้ำก่อน พูฟออกมาแล้วว่าเป็นลูกพี่บวงเนี่ย มึงมีหน้าที่รับผิดชอบกับการกระทำที่ไร้ความรับผิดชอบของมึง ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงมีความรับผิดชอบเท่ากันพี่บวงมองแบบนี้ ใช่ ผมมองว่าคือไม่มีข้อแก้ตัวใด ๆ แล้ว เพราะว่ามันเกิดการปฏิสนธิแล้วอ่ะ มันเกิดเป็นเด็กแล้วอ่ะมันเกิดเป็นชีวิตแล้วสำหรับผมมองว่ามันเป็นชีวิตแล้ว ซึ่ง เออ ผมเห็นด้วยนะ คือผมไม่ได้บอกว่ามันจะต้องไปทางพี่บวงอย่างเดียว แต่ผมคิดว่าแนวคิดเนี้ยผมมองจากภาพรวมอะผมเห็น2แนวหลักใหญ่ๆ แนวหลักนึงก็คือคนที่ไม่สนับสนุนของการทำแท้ง ถ้าคุณไม่สนับสนุนการทำแท้งเนี่ย ผมมองว่าความรับผิดชอบของการสเวิร์ฟเกิร์ฟกับสเวิร์ฟเกิร์ฟเนี่ย ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย พอมันเกิดเรื่องแล้วคุณต้องรับผิดชอบเหมือนกัน แม้ผู้หญิงจะมีภาระหน้าที่ที่มากกว่า แต่ผู้ชายไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะทิ้ง แต่อีกแนวคิดหนึ่งก็น่าสนใจแนวคิดของฝั่งซ้ายอเมริกาอะไรเงี้ยที่มองว่า แต่ถ้าผู้หญิงอยากจะยืนยันว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์ในการทำแท้งเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าผู้หญิงมีสิทธิ์ในการปฏิเสธ ผู้ชายก็ควรมีสิทธิ์ในการปฏิเสธเช่นกัน ผมคิดว่ามันก็อินไลน์ไปทั้ง2ฝ่าย ทีนี้ สังคมมันไม่มีกฎเกณฑ์ที่ตายตัวไงว่า อันไหนมันใช้เป็นแนวทางหลัก เพราะฉะนั้นมันก็อยู่กับคนที่เราปี้พี่บวงประมาณนั้นว่า คนที่เราปี้เนี่ย มันจะเป็นสไตล์ไหน ซึ่งมันเลือกไม่ได้ไงตอนที่มึงไปจิ้มเพื่อความเสียวมึงก็ไม่รู้ว่าคนนี้เขาเป็นคนสไตล์ไหนเขาเป็นคนสไตล์แบบ พร้อมรับผิดชอบ หรือพร้อมที่จะจบทางแยกย้าย ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือมึงเสือกไปจิ้มแล้วมึงพลาด แล้วพอมาคุยกันแนวคิดไม่ตรงกัน คนนึงอยากเก็บอีกคนนึงอยากทิ้ง ก็เลยเป็นปัญหา แล้วแก้ยังไงเรื่องนี้ คุยกันก่อนนะคุยกันก่อนจิ้มอะ มันก็แก้ยากอ่ะ มันแก้ไม่ได้หรอก เด็กมันก็โตมาทุกวันอ่ะ มีเด็กเพิ่งโตเพิ่งเห่อหมอยเพิ่งเริ่มจิ้มทุกวัน ผู้ใหญ่มันก็พูดกันปากเปียกปากแฉะเด็กมันก็เพิ่งโตมันก็ไม่รู้เรื่องมันก็ไปสะบึมสะบั้มซัมเบ้กัน แล้วก็พาท้องกันเรื่อย แล้วถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างให้แบบว่ามันเข้าไปในสถานการณ์มากขึ้นสมมุติพี่บวงคือผู้หญิงคนนั้นที่ท้อง ๆ พี่บวงไปให้พ่อหนุ่มไอดอลลูกทุ่งเนี่ยปี้พี่บวง ปี้กันอยู่หลายวัน แล้วพี่บวงให้เขาใส่ถุงเขาก็ไม่ใส่สุดท้ายพี่บวงท้อง พี่บวงว่ามันมีความผิดส่วนตัวพี่บวงด้วยไหมที่พี่บวงปล่อยให้ตัวเองท้อง หรือพี่บวงโทษแต่ผู้ชายที่ มันก็ต้องมีอยู่แล้ว คือถ้าสมมุติว่ากูเป็นผู้หญิงอ่ะ กูก็ไม่ยอมตั้งแต่ว่าให้ไปปี้แบบไม่ใส่ถุงแล้ว แต่มันไม่เสียวนะบางทีแบบว่า ถ้ามึงเรื่องมากมึงก็ไม่ได้สเวิร์ฟเกิร์ฟ เนี่ยแหละ มันเป็นแนวคิดแบบนี้แหละ ที่ผมมองว่าแม่งบัดซบไปหมดแล้วอ่ะบนโลกอ่ะถ้ามันมีแนวคิดแบบนี้เยอะอะ ทำไมอ่ะ มันก็คือแนวคิดที่ว่ากูไม่สนหรอกว่าคนอื่นจะเป็นยังไงอะกูขอกูมีความสุขก่อนอ่ะ
แล้วมันแอพพลายกับทุกอย่างมันไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กหรือเรื่องชีวิตคู่อย่างเดียวมันแอพพลายกับทุกอย่างเลยกับการใช้ชีวิตกับการหลอกลวงคนอื่น กับการทำยังไงก็ได้ให้คุณได้แล้วไม่สนใจว่าคนอื่นจะได้หรือเสีย อืม มันเป็นแนวคิดนี้อะ แล้วถ้าเกิดว่าพี่บวงท้องขึ้นมาแล้วเนี่ย พี่บวงจะเก็บเรื่องเอาไว้เงียบๆความผิดพลาดนี้ แล้วเลี้ยงลูกของพี่บวง หรือพี่บวงจะตีข่าวใหญ่แล้วโจมตีตัวคนที่เป็นพ่อเด็กเลย ซึ่งพอมันเกิดประเด็นนี้เนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือพี่หนุ่มเขามีความกังวล แล้วผมเห็นข่าวว่า พี่หนุ่มอยากจะลบไลฟ์นี้ทิ้งนะเพราะพี่หนุ่มไม่อยากให้ อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะหรือข่าวปลอมไม่รู้เฮียงงไปหมด ประมาณว่าไม่อยากให้เรื่องนี้มันไปกระทบเด็กในอนาคตที่จะเกิดมาแล้วเห็นว่าพ่อแม่แม่งมาด่ากันออกทีวี แล้วตัวพ่อก็แบบอยากจะทิ้งผลักสายไล่ส่งไม่เลี้ยงลูกอะไรเงี้ยอยากจะเอาไอ้เฮียดิจิตอลฟุตปรินท์เนี่ยออกไปนะ ทีนี้ในมุมของผู้หญิงถ้าพี่บวงเป็นผู้หญิงเนี่ยพี่บวงจะเลือกเก็บเรื่องนี้ไว้แล้วเดินหน้าชีวิต แบบจะต้องรับผิดชอบอยู่คนเดียวทั้งที่มันไม่ใช่ความผิดมึงคนเดียวหรือพี่บวงจะเอาเป็นเอาตาย แล้วเอาเงินเลี้ยงดูมาเกื้อหนุนมึงแล้วก็ไปแบบนี้ แบบไหนจะเป็นทางเลือกของพี่บวง ผมจะไม่เลือกทั้งสองทาง พี่บวงเลือกทางไหน คือถ้าสมมุติว่าผมอยู่ในสถานการณ์ของผู้หญิงนะ คือถ้าคิดกันตามหลักเหตุผลเลยอะผมจะคิดแค่ว่า โอเค กูท้องแล้วและไอหานี่เป็นพ่อเด็ก ก็จะไปคุยกับมันก่อนว่า กูท้องแล้ว มึงเลี้ยงนะ กูก็จะเลี้ยงด้วย คือรับผิดชอบร่วมกัน แม่งไม่เลี้ยง เลี้ แม่ ยง ง เด็ก บล็อก ให้ มึง ดี แม่งบล็อกมึงไม่คุยกับมึง กูก็แฉแล้วกูก็ด่า แล้วกูไม่คิดว่าจะเอาเฮียอะไรกับแม่ง แต่กูก็จะบอกว่ามันไม่เลี้ยงแค่นั้น แล้วกูก็จะเลี้ยงของกู กูจะไม่สนว่ามันจะให้เงินกูไหม ด่าอย่างเดียว ก็เป็นซิงเกิลมัมไม่ด่าก็บอกว่า ผู้ชายคนนี้แม่งทำกูท้อง ถ้ากูชวนนะว่าคนนี้แน่ๆคือกู อ่า ปี้กับคนนี้อย่างเดียว อ่า ถ้ากูแบบว่ามั่วไปเรื่อยปี้ไปเรื่อยนี่คือกูก็ต้องสำเนียกตัวเองแล้วว่าไอ้เฮีย อ่า ใครเป็นพ่อเด็กวะเนี่ย อันนั้นมันคนละกรณี กูแค่บอกว่า ไอ้เฮียนี่ปี้กูท้อง กูไปบอกแล้วว่ากูท้องแม่งไม่รับ กูก็ไม่อะไรหรอก แต่กูแค่จะบอกว่าไอ้เฮียนี่หน้าตัวเมีย แล้วกูก็เลี้ยงลูก ใช้ชีวิตต่อไป เออ ไม่เอามาเป็นเรื่องสังคมเรื่องใหญ่โตเพราะว่าไม่อยากให้มันเป็นดิจิตอลฟุตปรินท์อะไรอ คือย่าง กู เงี้ อาจ ย จะแชร์ออกไปแล้วถ้ามันเป็นไวรัลมันเป็นเรื่องใหญ่โตนะก็เรื่องของมันกูก็จะไม่ต่อความยาวสาวความยืดแล้ว ก็มึงไม่รับผิดชอบแล้วก็คือตัดขาดกันแล้ว ก็เลี้ยงเป็นซิงเกิลมัม แล้วก็จะได้บทเรียนในการปล่อยให้คนมาสเวิร์ฟเกิร์ฟเราโดยที่ไม่ใส่ถุงไม่ได้แล้วอันนี้เป็นบทเรียนที่รุนแรง ใช่ จริงๆอะมันต้องแบบว่าตั้งแต่ก่อนมึงจะไปปี้กันมั่วซั่วแล้วอะ อืม มึงก็ต้องรู้จัก ไอ้เชี่ยคือเวลาคุยเรื่องนี้นะคนแม่งจะบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่สงสารเด็กเหรอพี่ไม่สงสารเด็กเหรอเกิดมาไม่พร้อม แม่งง่ายนิดเดียว มึงไม่ต้องปี้กัน ไอ้เชี่ยกูเกิดมาบนโลกเนี่ย กูเพิ่งได้ปี้ครั้งแรกอะตอนอายุ30อะกูไม่ได้ปี้ใครเลยอะกูว่าวอย่างเดียวอะ ไอ้เชี่ยกูยังทำได้เลย คือกูไม่เข้าใจว่าไอการที่มึงจะต้องแบบไปเยสไปโดนเยสเนี่ย คือมันคอขาดบาดตายเลยเหรอ มันบอกว่ามึงต้องโดนเยสให้ได้หรือมึงต้องไปเยสให้ได้ไม่งั้นมึงตายวันนี้พรุ่งนี้ หรือว่ามันยังไงอ่ะ มันเสียวอ่ะพี่บวง มันเป็นคำพูดที่เห็นแก่ตัวมากเลยนะเว้ยกับการที่คุณบอกว่าเฮ้ยแล้วเด็กจะโตมาในสังคมยังไง แต่ว่าคุณน่ะเป็นคนตัดสินใจที่จะจบชีวิตเด็ก ในขณะที่จริง ๆ แล้วอ่ะมันอยู่แค่ที่คุยกับผีคุณเนี่ยแหละที่คุณบังคับมันไม่ได้ ถ้าคุณบังคับมันได้มันไม่ต้องมานั่งคิดจะจบชีวิตคนอื่นด้วยซ้ำไอ้เชี่ยคือต่อให้คุณจะบอกว่าเฮ้ยมันเพิ่งปฏิสนธินะเว้ยมันยังไม่มีความรู้สึก แต่อีก9 เดือนน่ะมันก็เกิดมาเป็นเด็กแล้วอ่ะไอ้สัตว์ มันเหมือนกับมึงกำลังทำอาหารอยู่อ่ะมึงกำลังตอกไข่ลงไปมึงกำลังจะผัดไข่เจียวอ่ะแล้วกูไปตบชามไข่เจียวมึงทิ้งอ่ะมันยังไม่เป็นไข่เจียวมึงตีไข่อยู่มึงบอกเฮ้ยมึงมาขัดขวางการทำไข่เจียวกูได้ยังไงกูบอกก็มันยังไม่ใช่ไข่เจียวไอสัตว์กูเทไข่ลงกระทะกูเจียวแป๊บหนึ่งมันก็ออกมาเป็นไข่เจียวแล้วอ่ะ ใช่ มึงจะบอกว่ามันไม่ใช่คนได้ยังไง มึงจะบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตได้ยังไง ก็มึงปล่อยไว้อีก9 เดือนมึงไม่ทำหาอะไรมันออกมาเป็นคนอูแวะให้มึงเห็นแล้วอ่ะ กับการที่มึงแค่ไม่เย็ดกันแค่นั้นแหละ เอามันเสียวพี่บวงไม่เคยเสียวหัวมันเสียวว่ะ กูถึงได้บอกว่ามันเป็นคำพูดที่เห็นแก่ตัวไง ไอ้พวกที่บอกว่าก็มันเสียวว่าแล้วก็ไปตัดสินใจจบชีวิตเด็กคนหนึ่งแทนที่ว่ามึงจะโอนอิดมึงจะแบบว่าไป
เป็นคนที่แม่งมีความรับผิดชอบขึ้นมา มึงจะแบบไอ้เชี่ยเปลี่ยนชีวิตตัวเองเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่ง อืม ไอสัตว์พ่อแม่ผมมาจากสลัมอ่ะ อืม ผมว่าผมก็โตขึ้นมาเป็นคนที่ไม่ได้ทำผิดกฎหมาย ไม่ได้ไปฆ่าคนไม่ได้เป็นข่มขืนใครไม่ได้ไปโกงเงินใครนะ พ่อแม่ผมเขาก็ยังเลี้ยงผมขึ้นมาได้อ่ะ อืม เพราะฉะนั้นน่ะไอ้คำพูดที่บอกว่าเฮ้ยแม่งเรายากจนเราไม่มีเงินเราไม่มีการศึกษาแม่งเลี้ยงขึ้นมาไม่ได้หรอก คือมึงเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ไง อืม ไอ้เชี่ยแล้วถ้ามึงเป็นคนที่ใช้ไม่ได้อ่ะ มึงจะปรับปรุงตัวเป็นคนที่ใช้ได้อ่ะแม่งไม่ใช่เรื่องดีเหรอวะ มันไม่ใช่ว่าสังคมเราต้องการคนที่มันจะพัฒนาตัวเองเหรอวะ ไม่ว่าจะเป็นใครอ่ะคุณจะเป็นใครในสังคม คุณจะโง่แค่ไหน คุณจะจนแค่ไหน สังคมมันก็ต้องการให้คุณพัฒนา มันไม่ใช่แค่คุณอย่างเดียว ผมก็ต้องพัฒนาพี่บิ๊กก็ต้องพัฒนาใครๆแม่งก็ต้องพัฒนา อืม ไอ้เชี่ยแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจนคุณไม่มีความรู้คุณไม่อยากเลี้ยงลูก เพราะว่าลูกจะเกิดมาแล้วแบบว่ามีสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี ผมบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่โหลอยถ้วยและเห็นแก่ตัวสัส อืม ๆถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ อย่างน้อยๆอะสังคมมันก็มีภาระก็คือตัวคุณแล้ว อืม ไอ้เชี่ยมึงต้องพัฒนาตัวเองก่อนแล้ว อืม ไม่ เฮ้ย ถ้าทำไม่ได้ก็แค่ไม่เย็ด เนี่ย นิ้วเนี่ย คุณมีไหมเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณก็ทำแบบเนี้ย แล้วคุณก็ล้วงเข้าไปเดคุณอยากล้วงกี่นิ้วเอาคุณล้วงทั้งมือคุณก็ล้วงไปเดแล้วผู้ชายเนี่ยเอาคุณใหญ่แค่ไหนคุณเล็กแค่ไหนอะเนี่ย เอ้า อ้าวมันปรับขนาดได้เนี่ย มันไม่เสียวพี่บวงนิ้วอ่ะมันต้องเป็นกระดอด้วยวะ โอ้ ไอ้ โห เชี่ย เสียวกว่าเยอะกันอีก ผมก็ชักว่าวมา30 กว่าปีมันก็เสียวกว่า เอาไม่เสียวกว่าไอ้เชี่ยพี่บวงมันติดมือคนอื่นเขาเสียวมัน เชี่ยมึงเป็นมนุษย์จักรวาลไหนวะเนี่ย แล้วเอาถูข้างนอกได้ไหม มึงจะถูข้างนอกทำไมอ่ะ เดี๋ยวมันทนไม่ไหวมันก็จับเสียบอะรูมันอยู่ใกล้นิดเดียว มันเสียวอ่ะพี่บวง ห้ามใจตัวเองหน่อยดิวะไอ้เชี่ยเอ้ย ผมว่าพี่บวงพูดดีในประเด็นนี้ ผมเห็นด้วย แม้เราจะไม่ได้มองเรื่องของกฎหมายทำแท้งเหมือนกัน แต่ว่ามันคนละเรื่องกับความรับผิดชอบ เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว ผมว่ามันสมควรที่ต้องรับผิดชอบ แล้วผมไม่เบลมตัวผู้หญิงคนเดียว หรือตัวผู้ชายคนเดียวมันเป็นความรับผิดชอบร่วมกัน ต่อให้มึงจะไม่รักกันน่ะแต่ว่ามันร่วมกันรับผิดชอบได้ แล้วมันเป็นสิ่งที่ควรทำมากกว่า ในเคสกรณีอย่างเช่นตรงนี้ ถ้าเราไม่ได้พูดถึงเคสอื่นๆที่อาจสมมุติว่าพี่บวง มันมีอีกหลายกรณีอ่ะที่บางครั้งการทำแท้งมัน make sense มากกว่าแค่มึงโดนข่มขืน หรือว่าลูกมึงออกมาเป็นแบบว่าไม่ครบ32เนี่ยยกตัวอย่างเช่น คนสมัยก่อนเขาเป็นครอบครัวพ่อแม่แล้วก็มีลูก3 คนแล้วก็ยังปี้กันอยู่ แต่ว่าไม่อยากใส่ถุงยางแล้วก็ไปทำเรียกว่าทำหมันนะพี่บวง แต่ว่า อืม ทำหมันยังมีคนหลุดออกมาเยอะแยะ มี เป็น หลุด เป็นหลัก อืม 10%บวก บางคนเขาก็ไม่ไหวแล้วไอ้เฮียแต่มันก็คือเป็นสามีภรรยาที่ปี้กันอยู่บ้าน โดยที่พยายามจะรับผิดชอบแล้วแต่ไม่หลุดไอ้กรณีแบบนั้นผมก็พักเอาไว้ ผมไม่ได้มองว่ามันเป็นกรณีเดียวกันกับ มึงมาจิ้มกันมั่วๆแบบนี้ แล้วก็อ้างว่าไม่มีถุง อันนี้คือเป็นคนโหลอยถ้วยแล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบที่พูดได้เต็มปาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอสัตว์ถุงยางอ่ะ มึงอย่าให้ใครเป็นข้ออ้างทั้งผู้ชายและผู้หญิง ให้แม่งใส่ ไม่ใส่ก็ดีดกระเจียวมัน ไอสัตว์ มึงต้องย้ำเตือนเรื่องนี้ไว้ให้เยอะที่สุด นอกเหนือจากการใส่ยาคุมอะไร ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณอาจจะร่างกายพละกำลังสู้ผู้ชายไม่ได้คุณไปดีดกระเจียวเขาโมโหเดี๋ยวเขาหายเจ็บเขาต่อยคุณ อืม ถ้าสมมุติว่าบอกว่าไม่ใส่ถุงยางใช่ไหมเอามานี่เลยเดี๋ยวดูดให้ แล้วพอยัดเข้ามาในปากปุ๊บอย่างนี้เลย มึงก็โดนต่อยอยู่ดีอะพี่บวงแล้วต่อยแรงด้วยกูบอกให้มึงโดนโอ้รอแน่นอน กู มึง บ กั อ ด กเลยว่า กู มึงกระชากแบบนี้ออกมาเลย แล้วมึงรีบวิ่งออกนอกห้องเลย มันไม่มีทางวิ่งมาตามต่อยมึงแน่นอน พี่บวงเวลามึงกัดจูนิ่มกับเวลามึงจะกัดจูแข็งเนี่ยไม่เหมือนกันนะ ถ้ามึงกัดจูนิ่มมามึงพอจะกัดขาดได้ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้เหี้ยฟองน้ำแม่งรวบรวมเลือดเข้าไปแล้วนะมึงกัดไม่ขาดทีเดียวอันนี้มึงน่วมไอ้สักบ่องเลย ไอ้สัตว์เอ้ยมึงมันจะไม่มีแรงขนาดกัดจูแข็งให้ขาดได้เหรอวะ อ้าวมึงดูถูก ไอ้เชี่ยมันกูว่ายังไงมึงจูมึงจะแข็งแค่ไหนอ่ะมึงสู้แรงกลางคนไม่ได้หรอก กูว่าที่เวิร์กคือกูว่ากัดจูมีความเสี่ยงบางคนจูมันแข็งมากดูพี่บวงจูพี่บวงแข็งเป็นเหล็กกล้าเลยกัดอาจจะไม่เข้า แต่ถ้าเกิดว่ามึง อันนี้มึงสมมุติว่ามันกำลังเงี้ยๆเลยมึงบอกเอาจูมานี่แล้วมึงแบบขึ้นมาอย่างนี้เลย มันไม่ทันแน่นอน แล้วพอมันล้มลงไปปุ๊บมึงกัดอีกเพื่อความชัวร์มึงกัดอีกรอบนึงให้แบบหลุดออกมาเลย แล้วมึงก็วิ่งออกนอกห้องไปเลย
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นสายซาดิสแล้วมันนอนเซลอยู่อย่างนั้นนะโอ้กะละเซ เรื่องของ ล แม่งอะก็มึงรอดไปแล้วอ่ะคือคือมิชชั่นคือมึงจะรอดจากมันไม่ใช่เหรอใช่ไหมมึง ใช่ วิ่งออกไปแล้วอะก็จบแล้ว ที่เวิร์คคือกัดไข่พี่บอกอันเนี้ย เออ กูบอกเลยว่า ต่อให้สควอตกับอาจารย์มิงช่วยไม่ได้ มึงล่อลวงว่าเดี๋ยวมึงจะดูดกระโปรงมึงกลืนสองลูกเข้าไปหนังกระโปรงเนี่ยไม่สามารถเกรงได้ มึงกัดไข่แล้วมึงกลืนลงท้องเลย ไม่ต้องกลืนก็ได้มึงถุยออกก็ได้ อันนี้เวิร์กกว่าพี่บวง เพราะว่าผมบอกเลยนะ คุณไปกัดกระเจียวมั่วซั่วแล้วคุณไม่เด็ดขาดพอนะ มึงโดนโอ้รา กูว่ามึงคือจูมึงแข็งแค่ไหนก็กัดขาดไอ้เหี้ย อ่ะพี่บวง คน ลอง เรา กัด มันกัด พี่ ไม่ บวง ขาดหรอ พี่บวง วะ ลองกัดจูเพราะอะไรผมว่าพี่บวงกัดไม่ขาดอ่ะผมบอกเลย ไอ้เชี่ยขนาดแบบว่า หมูเนื้อเหนียวชิ้นเนื้อเหนียวกูยังกัดขาดเลย เฮ้ยพี่บวงจู เนื้อหมูกับจูกูความแข็งคนละเรื่องกูตีดังตึก โอ้โหไอ้เชี่ยเอ้ยมันก็แค่ฟองน้ำอ่ะ นี่เลิกดูดบุหรี่แล้วนะ ออกกำลังกายแล้วนะ โอ้โหจูเลือดหรือเปล่าพี่บิ๊กอันเนี้ยจูเลือดหรือจูเนื้อ ผมจูเลือด โอ้ยจูเนื้อหรือเปล่า จูเลือดพี่บวงไซส์ตอนเริ่มต้นมาน่ารักตอนมูตะมิแต่ว่า พอความเสียวมาแล้วพี่บวงน้ำตาไหลอ่ะพี่บวงยืนอ้าปากอ่ะเนี่ยผมบอกเลย เชี่ยอะไรวะเนี่ย จริงๆแล้วเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ผมเตรียมมาไว้หลายเรื่องมากนะมันมีเรื่องที่น่าคุยเยอะมากเลยแต่ว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องข่าวอัปเดตซะทีเดียวคือมันคุยกันได้หลากหลายครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมขออนุญาตเก็บไปคุยต่อในครั้งหน้าแล้วกันวันนี้เรามาแบบมันเรื่องมันเยอะจริงๆก็เรียกว่าพอหอมปากหอมคอได้ ค อ รั ร บ รถรสเต็มที่เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาตัดเข้า Q&A สักเล็กน้อยพูดคุยกับคนทางบ้านตอบคำถามนะเดี๋ยวส่งคนไปนอนQ&A ครับ ครับ ผมไม่ฉีบนะพี่วง สรุปการขายเวิร์กสุดเหรอถ้าพี่สองคนตื่นมาพรุ่งนี้และพบว่าตัวเองไม่มีความอารมณ์ความรู้สึกแล้วเป็นเหมือนหุ่นยนต์พี่จะใช้ชีวิตต่อไปยังไง มันคงจะเป็นแค่ช่วงหนึ่งหรอมั้งฮะ เพราะว่าผมก็เคยอยู่ในช่วงนั้นนะ รู้สึกแบบว่ามันห่อเหี่ยวมันหมดอะไรตายอยากไปหมดอะมันแบบว่ามันไม่เชิงว่ามันไม่มีอารมณ์ความรู้สึกคือร่างกายมันก็ยังเจ็บได้นะโดนฟันโดนแทงอะไรหรือแบบว่าเดินนิ้วก้อยตีนชนปลายโต๊ะมันก็ยังเจ็บอยู่ แต่ว่ามันแค่แบบมันเหมือนชีวิตมันหม่นมันห่อเหี่ยว แต่มันก็ผ่านมานะ มันเป็นช่วงหนึ่งอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีใครที่แบบว่าอยู่ในความรู้สึก หรือว่าในห้วงอารมณ์แบบนั้นไปได้ตลอด ก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ แต่สำหรับผมมันก็เป็นการใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆแค่นั้นแหละ จนมันหลุดช่วงนั้นมา Q&A ยีโกเป็นยังไงบ้างครับ ก็ยังอยู่ ใช้คำว่ายังอยู่ในสภาพที่ก็ยังเป็นยีโกอยู่ครับ เมื่อปีที่แล้วเขาเป็นยังไงตอนนี้เขาก็ยังเป็นอย่างนี้ ขอบคุณคุณฟิโอบีบูด้วยนะ100 บาทดาวแดง พี่บิ๊กเห็นอาชีพครูที่ได้เงินเดือน 6,000 บาทไหมครับ ในเฟซพี่บิ๊กมีข้อมูลครับ พี่ทั้งสองคิดว่ารัฐบาลกำลังบังคับให้เราทำงานแบบใช้แรงงานหนักไหมครับ คิดยังไงกับอาชีพครูเปิดรับเงินเดือน 6,000 บาทครูต่างจังหวัดพี่บวง อันนี้คือพาร์ทไทม์หรือเปล่า หรือว่าแบบฟูลไทม์เลย น่าจะ full time นะถ้าที่ผมเห็นนะ 6,000 บาทมันก็มีสวัสดิการอะไรเพิ่มเติมไหมล่ะ มัน แบบ มี ว่าอาหารฟรีที่พักฟรี ใช่ มันมีสวัสดิการพวกนั้น แต่ว่าเขาไม่ได้ลงรายละเอียด แต่ว่าเงินน่ะมึงได้ไป 6,000ไอ้เชี่ย ก็เรียกว่า น้อยนิดมาก ไม่พอใช้คำนี้เลยดีกว่าว่า จะเป็นครูอัตราจ้างหรือจะเป็นอะไรก็ตามอะไอ้เชี่ยมันน้อยเกินไป มันน้อยเกินไปกว่าชีวิตที่มึงจะใช้ใน1 เดือน ก็เหมือนกับที่เขาบอกอ่ะมึงใช้แบบนี้ก็คือ ชีวิตมึงไม่ต้องมีอะไรเลยพี่บวง มึงต้องอยู่กับเขามึงต้องนอนห้องเขาเงินเก็บมึงไม่มีมึงไม่อนาคตมึงขยับขยายไม่ได้ไอ้เชี่ยถ้ามึงไม่มีรายได้เสริมอะมึงก็ต้องไปสอนพิเศษเพิ่มหรือต้องทำติ๊กต็อกเนี่ยมึงต้องดิ้นรนเงินไปทำอื่นอะคนไม่สามารถโฟกัสกับงานได้ไงเงินไม่พอ
แต่ว่าแบบต่างจังหวัดค่าครองชีพมันจะน้อยกว่าในกรุงเทพหรือเปล่า น้อยกว่าก็ใช่ แต่ว่า 6,000 มันก็น้อยไอ้เชี่ยแล้วงานครูพี่บวกดูแลเด็กแบบ 30-40 คน แล้วมึงจะต้องดูแลให้เหมือนลูกมึงด้วยนะ มึงจะไปตบ ไม่ใช่ อืม มึงต้องดูแลให้ดีกว่าลูกมึงอีก ตบก็ไม่ได้ โมโหก็ไม่ได้ มันเป็นเรื่องอีก กับความเหนื่อยกับ 6,000 นะกูถามมึงใครมันจะเป็นครูคนดีๆไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่ามึงให้เงินเดือนครู เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหารแบบเนี้ย คุณภาพมันจะได้เหรอ อืม คำถามอะ ก็จริงนะ พูดถึงเรื่องทหาร บอกว่าต้องเกณฑ์ทหารไม่เอาสมัครใจ เพราะว่าเวลาไปรบทหารมันก็ต้องฝึกมาก่อน แต่มึงดูสภาพชีวิตทหารเกณฑ์แม่งมีใครมีกระจิตกระใจอยากจะฝึกอยากจะป้องกันประเทศไหม อืมคือก็ เป็นเรื่องที่น่าสนใจ you get what you pay bro you get what you pay ใช่เวลาพี่บวงเรื่องนี้ก็เป็นสัจธรรมนะเชื่อ เพื่อนผมเกือบ 20,000 นะบรรจุใหม่ในช่วง2 ปีแล้วมันก็หลากหลายพื้นที่อ่ะมันก็ไม่เหมือนกันคนละราคาฮะพี่บวงมา Q&A เรื่องยกเลิกพ่อแม่ถ้ายึดกฎหมายขึ้นมาแทนศีลธรรม ถือว่าชาวนิวยอร์กมีศีลธรรมสูงกว่าคนเมืองอื่นๆ หรือเมืองอื่นๆ ควรหันมาเปลี่ยนตามไหมครับเพราะในข้อความบอกว่าแนวคิดเรียกพ่อแม่เป็นแนวคิดล้าสมัย ก็คนเมืองอื่นเขาก็อาจจะคิดว่ามึงปัญญาอ่อนอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้มีแนวคิดว่ามันล้าสมัยแต่คิดว่ามึงปัญญาอ่อน ใช่คือมันไม่ใช่ทุกคนมันจะมองว่ามันเป็นแนวคิดล้าสมัย หรือว่าทันสมัยมันคือแบบมันแอพพลายกับกลุ่มคนกลุ่มเดียวไงเพราะว่าในมุมของคนที่เขาไม่ได้คอนเซิร์นเรื่องนี้ก็คือ ไอ้คำว่าพ่อแม่มันไม่ได้เป็นอะไรที่มันล้าสมัยเลยไอ้เฮียมันก็เป็นร่วมสมัยดี แต่ว่ามันอาจจะไม่ครอบคลุมทุกกรณี ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องถกเถียงกันนะผมว่าพูดยาก อืม ถ้าพี่2 คนเป็นแค่ 2 คนบนโลกที่มีกระเจี๊ยวจะเกิดอะไรขึ้นครับ อะไรคำถามเชี่ยเนี่ย คือยังไงคือแบบว่าอยู่ๆบนโลกนี้ ผู้ชายทุกคนก็ตายหมดเหรอแต่ว่าผู้หญิงยังอยู่ครบอะไรเงี้ยนะ อ้าวเยี่ยเสร็จแล้วเลยเสร็จโจเนี่ย หรือว่าอยู่ๆผู้หญิงก็ตายหมดเหลือแต่ผู้ชาย แต่ว่าเราเป็นผู้ชาย2 คนที่มีกระเจียวผู้ชายคนอื่นกระเจียวไม่มีแล้ว เขาไม่ให้เงื่อนไขมา คือ พี่บง มันเป็นคำถามที่มันตีได้2 เวนะ แต่ว่าเวนึงมันดูเป็นเหมือนสวรรค์อีกเวนึงมันดูเหมือนตกนรกไงก็ไม่รู้ งั้นเราอย่าไปตีเลยพี่บงเดี๋ยวจะปวดหัว คำถามมันดูคลุมเครือ ผมจะเรียนจบแพทย์แล้วอยากซื้อรถผ่อน 30-40% เงินเดือนคิดว่าเหมาะสมไหมครับ โน เอาไหมอ่ะ คุย30% 40% เงินเดือนเลยเหรอ เอาจริงๆอ่ะปัจจุบันผมว่าผ่อนรถแม่งแพงกว่าใช้โดยสารสาธารณะปะมันมีสิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่อ่ะมองข้ามไปคือค่าจอดรถ เมื่อก่อนค่าจอดรถไม่แพงเท่าปัจจุบันนะ ค่าทนุบำรุงก็เยอะนะพี่บวงคนไม่ค่อยรู้ไอ้เชี่ยซ่อมรถ ใช่ เปลี่ยนของอะไรพวกนี้ถ้าคนไม่เคยแบบมีรถไม่รู้หรอกว่าแม่งเยอะขนาดไหน มันไม่ใช่แค่ว่ามึงซื้อรถแล้วก็เติมน้ำมันก็จบแล้วคนไม่มีรถอะแต่ว่าผมต้องตอบว่าสำหรับคนเรียนแพทย์คนเรียนหมอเนี่ย ผมไม่รู้คอนดิชันอื่นชีวิตคุณเลย คุณมีแบ็กเยอะแค่ไหน คุณมีภาระเยอะแค่ไหนความจำเป็นในการใช้รถมีอย่างอื่นไหมนอกจากขับไปทำงานต้องดูแลคนที่บ้านไหม จริงๆแล้วมันมีหลากหลายคอนดิชันแต่เรียกว่า 30% ของเงินเดือนน่ะมันก็รับได้ในมุมของผมนะ แต่ว่ามันต้องมาเวทกับความจำเป็นว่าไอ้เชื่อมึงจำเป็นแล้วต้องมีรถในยุคสมัยนี้หรือเปล่าการสัญจรของคุณจากบ้านไปที่ทำงาน มันทำได้ด้วยทางอื่นที่มันไม่ยากไหมก็ต้องดูเรื่องอื่นด้วยเป็นปัจจัยประกอบถ้าถามผมนะ คือมัน variable มันเยอะเกิน เพราะว่า 30% ของเงินเดือนพูดยากตรงที่ถ้าสมมุติว่าเงินเดือนคุณ100,000คุณยังเหลือ 70,000 ไม่ใช้ไง แต่ว่าถ้าเงินเดือนคุณ 15,000 คุณเหลือแค่10,000เดียวมันอาจจะไม่พอ เพราะฉะนั้นแค่เรื่องตัวเลขเงินเดือนมันก็พูดยากแล้วก็อย่างที่พี่บิ๊กบอกคือบ้านคุณเป็นยังไงพ่อแม่คุณมีเงินสำรองเยอะไหมคุณอาจจะไม่ต้องขอเงินเขาใช้แต่ว่าอย่างน้อยๆมันล้มบนฟูกถ้าคุณมีปัญหามันหลายอย่างต้องเวทหลายปัจจัยมากกว่านี้ครับQ&A พี่บวงเคยรู้สึกอยากไปลองใช้ชีวิตต่างประเทศสัก 1-2 ปีไหมครับ
เคยมีความรู้สึกว่าอยากอยู่ๆก็แบบหายไปเลย แต่ว่าไม่ได้อยากจะไปอยู่ต่างประเทศ อยากไปแบบว่า เช่าห้องอยู่ราคาถูกๆ แล้วก็วันๆไม่ทำอะไร ตื่นมากินข้าวออกกำลังกาย แล้วก็แบบว่าเดินไปนู่นไปนี่ตกเย็นก็นอนอะไรเงี้ย อยู่เฉยๆสัก2-3 ปีเคยคิด แบบว่าหายไปเลยแบบ แล้ ไม่ ว เอา อะ อะไร ไรติดตัวไปเลย อะไรที่ทำให้มึงไม่ทำแบบนั้นทั้งที่มึงทำได้ เพราะว่ามันก็มีพันธะติดตัวเยอะนะ อย่างแบบที่บ้านเขาก็ กูก็ต้องดูแลคุณพ่อหรือว่าอย่างกับพี่บิ๊กเนี่ย กูก็ต้องทำพอดคาสต์อยู่ๆกูหายไปพี่บิ๊กก็แบบไอ้สัตว์ไอ้บ่วงมันหายไปไหนวะเนี่ย เอา อ พี่ ย่าง บุ๋ เงี้ ง ย ผมพูดตรงถ้าพี่บุ๋งอยากจะทำในสิ่งที่พี่บุ๋งต้องการ ผมไม่ดึงรั้ง ผมก็ไปต่อของผม แบบที่ผมจะทำได้ ผมอยากให้พี่บุ๋งใช้ชีวิตที่พี่บุ๋งใช้ ผมไม่อยากให้สิ่งที่เราทำกันมันไปดึงรั้งความต้องการของพี่บุ๋งไงเอาพูดตรงอันนี้พูดตรงแต่ถ้าเกิดว่ามันก็มีพันธะอย่างอื่นด้วยใช่ไหมล่ะใช่มันหลายอย่าง แล้วก็บางทีมันก็เป็นแค่ความคิดชั่ววูบพอมานั่งคิดอีกทีนึงก็คือแบบไอ้เชื่อแล้วมึงไปอยู่อย่างนั้นมึงไม่เบื่อหรอวะมันก็น่าเบื่อจะตาย อันนั้นมันก็จะเป็นความคิดที่แบบว่ามันค่อยตามมาทีหลังบางทีไอ้ความคิดแบบนี้มันเป็นความคิดชั่ววูบชั่ววูบตอบคำถามคือถ้าไปอยู่ต่างประเทศไม่มีขนาดนั้นไม่มีขอบคุณคุณพีช828ครับสำหรับ8 Australian dollar ขอบคุณมากครับ keep it up thank you ขอบคุณครับ thank you พี่บวงคำถามคำถามผมล่ะคำถามใครคำถามพี่บวงเนี่ยคนใกล้ตัวมีแต่คนเลดเบสเก่งและเลี่ยงไม่ได้ จะมีวิธีจัดการยังไงดีครับเลดเบสเก่งและเลี่ยงไม่ได้ ก็ต้องฝึกตนให้เป็นคนจิตใจนิ่งดังหินผา จะฝึกยังไงก็อย่าไปติดเหยื่อเขา ฝึกยังไงพี่บวง มันก็ต้องอดทนอดกลั้นน่ะก็ฝึกอดทนน่ะฝึกอดทนนี่ผมไม่ค่อยถนัดเลยเว้ยพี่บวงจะถนัดสายนี้ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย การเข้าใจโลกแห่งความเป็นจริง และรู้ทันผู้คนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกในเชิงของความรู้และประสบการณ์ มันไม่ต้องใช้ความอดทนเข้าไปใส่ แต่ว่าพอมึงเข้าใจมึงก็จะปล่อยได้เหมือนกับสถานการณ์ที่พี่บวงเล่าถึงหยีโก ผมว่าคุณพ่อพี่บวงเนี่ยกำลังดีลกับหยีโกด้วยความอดทนอดกลั้น ในขณะที่พี่บวงดีลกับหยีโกทั้งด้วยความอดทนอดกลั้น และด้วยความรู้เท่าทัน มันก็ไม่ต้องใช้พลังแห่งการอดทนอดกลั้นเยอะขนาดนั้น มันก็มีแบบหลากหลายเวย์ใช่ไหมมันเป็นมุมนั้นแหละก็คือแบบรู้แล้วว่าเขาเป็นยังไงก็แบบว่า ก็มี2 ทางเลือกก็คือจะทำเหมือนเขาเป็นอากาศหรือว่ากวนตีนเขาแค่นั้นแหละ การที่คุณรู้ว่าคนรอบตัวคุณเป็นคนเลดเบสผมว่าคุณใกล้ถึงเส้นชัยในการที่จะปลดล็อกตัวเองไม่ให้โดนกระทบเยอะแล้วนะคุณก็แค่ต้องgive a fuck about them เวลาเขาทำอะไรพวกนี้เราอย่าไปให้มันเอฟเฟกต์ตัวเราถามตัวเองถามความรู้สึกตัวเองน่าจะชัดเจน ถ้าพวกพี่ๆเลือกที่จะสร้างบ้านที่ไหนได้บนโลกโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆพวกพี่จะเลือกไปสร้างที่ไหนครับและเพราะอะไรโอ้โหน่าต้องเป็นภูเขานะแต่ไม่ได้สูงมากทำไมผมว่าบริเวณที่มันพอเหมาะพอเจาะก็คือตรงตีนเขาจะได้อย่างน้อยๆไม่เสี่ยงโดนน้ำท่วมเรื่องแบบว่าระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นแต่ว่าอยู่บนภูเขาสูงมันก็จะลำบากเรื่องความหนาวกับเรื่องความกดอากาศพี่บัวไม่วอรี่เรื่องของสังคมเมืองการทำงานเจอผู้คนเหรอไม่วอรี่นะผมว่าในโลกนี้ถ้าสมมุติว่าคอนดิชันมันคือตรงไหนก็ได้มันน่าจะมีเมืองที่อยู่ใกล้ๆตีนเขาวิวสวยๆนะประเทศอะไรแถบยุโรปด้วยนะแถบยุโรปคิดว่าน่าจะมีอากาศก็อาจจะหาประเทศที่อากาศกำลังดีไม่หนาวเกินไปสักแบบเฉลี่ย14-15อย่างเงี้ยโหผมว่ามันสวยเลยผมไม่กล้าตอบเลยเพราะว่าผมยังไม่ทำกันบ้านผมกลัวว่าคำตอบนี้มันจะผูกมัดผมเกินไปแต่ว่ามันก็ต้องเลือกให้ดีที่สุดแต่ถ้ามึงเลือกได้ทีเดียวไอ้เชี่ยไม่ต้องไปทำกันบ้านนิดนึงผมยังไม่มีคำตอบที่ดีนะอยากรู้ว่าลุงไนท์เคยได้ถาม Q&A สไตล์บิ๊กบวงพอดแคสต์ไหมครับรู้ว่าลุงไนท์ติดตามพอดแคสต์อยู่ตลอดแต่ไม่เคยเห็นลุงไนท์ได้ Q&A รายการเลยคิดว่าลุงไนท์ยังอยู่เขาจะถามอะไรครับ What จะไปรู้เวลาปกติไนท์เขาน่าจะดูย้อนหลังมั้งเขาไม่ได้ดูสดไม่รู้ว่าลุงไนท์เขาอยากถามอะไรตอบไม่ได้เลยฮะ
ถ้าพี่บวงกับพี่บิ๊กเป็นนายกประเทศไทยอะไรคือนโยบายของพี่บิ๊กพี่บวง ผมแนะนำให้คุณย้อนไปดูตอนบิ๊กบวงครองโลกครับ ได้ไหมพี่บวง หรือว่าพี่บวงจะตอบคำตอบใหม่คำตอบมันเปลี่ยน จริง ๆ นโยบายมันก็เป็นอยู่ในช่วงตอนนั้นแหละคือมันก็เป็นนโยบายโยนกระดูกอ่ะ กูเป็นนายกกูก็ได้ยินเสียงเห่าอ่ะกูก็โยนกระดูก เป็นคนเชี่ยพี่บวงไอ้สัตว์ ขี้รำคาญอยู่แล้วกูอ่ะ เอ่อ Q&A ครับ อยากรู้มุมมองของพี่บิ๊กว่าทำไมถึงยังอยากกลับมาปักหลักที่ไทย ทั้งที่ได้ไปในประเทศที่พัฒนามากกว่าทั้งด้านเศรษฐกิจ ค่าแรงและการเมืองอันนี้คำถามดีคำถามดี มีคนเคยถามผมมาแล้วแต่ผมตอบช่องส่วนตัวไปเล็กน้อยตอบใหม่อีกครั้งหนึ่งภรรยาผมเขามีครอบครัวที่ดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว เรามีที่มีทางมีบ้านที่นี่อยู่แล้ว แล้วปัญหาของไต้หวันคือ จริงๆแล้วมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเก็บไว้แล้วไม่ได้คุยวันนี้แต่เดี๋ยวจะคุยในครั้งหน้าหนึ่งในปัญหาของไต้หวันคือแม้ทุกอย่างจะ affordable ซื้อได้อาหารการกินไม่ได้แพงมากการเดินทางสะดวกราคาดีพี่บวง แต่ว่าเนื่องจากเป็นเกาะเล็กแล้วที่ดินจำกัด ความสามารถในการที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองที่ไต้หวันเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วยากมากเพราะว่ามันแพงมากคอนโดต่างจังหวัดห้องเล็กๆแบบต่างจังหวัดนะพี่บวกไอเชี่ยมึงนึกภาพแบบว่าอ่าระยองหรือว่ามึงนึกภาพแบบนครสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยห้องแบบ35ตารางเมตรมึงต้องมี10 ล้านมึงไม่ต้องพูดถึงเลยว่ากรุงเทพจะเท่าไหร่มึงไม่ต้องถามกูเลยว่าไทเปเท่าไหร่มึงต้องมี30-40 ล้านสำหรับห้องกระจกล่องง่อยบ้านเดี่ยวมึงไม่ต้องคิดทีนี้พอผมมีที่ทางที่อยู่มีร้านของส่วนของภรรยาผมที่นี่แล้วเนี่ยผมก็ไม่มีความจำเป็นที่จะกระเสือกกระสนที่จะซื้อ property อีกที่หนึ่งแต่ว่าผมยังไม่มี property ของตัวเองที่เมืองไทยแล้วผมมีแต่บ้านของที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วเมืองไทยมันมีข้อดีตรงนี้ก็คือว่าหลายๆอย่างมันไม่พัฒนาในเรื่องของรายรับอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าบ้านมันยังถูกแล้วช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่อสังหามันซึมมานานที่สุดหลายโปรเจกต์หลายโครงการเนี่ยก็ขายไม่ออกก็ลดราคากันบึ้มบั่มซัมเบ้ในช่วง1 ปีแล้วก็ในช่วงเวลาข้างหน้าผมรู้สึกว่ามันเป็นจังหวะที่ดีมากๆถ้าคุณอยากจะมีบ้านหลังนึงเป็นของตัวเองเนี่ยมัน make sense กว่าของผมที่ผมจะลงทุนในประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศของผมที่ผมเกิดผมเป็นคนไทยพ่อแม่ผมพี่น้องผมเพื่อนสนิทผมอยู่นู่นกันหมดยังไงมันก็เป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้มากกว่าสำหรับผมแล้วผมก็บินไปบินมาอยู่แล้วผมไม่ได้ทิ้งประเทศไทยแบบเชี่ยกูไม่กลับไปเหยียบแล้วผมก็ต้องกลับไปเจอเพื่อนเจอพ่อแม่ผมเจอพี่น้องผมอย่างดีแฟนผมที่นี่เขาก็มีบ้านของเขาแล้วก็ไปมาอันนี้คือคำตอบครับ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าอสังหามันราคาถูกจริง แล้วก็ดอกเบี้ยต่ำด้วย คือขนาดว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะ มีดูบ้างอะแต่ช่วงนี้จะดูเยอะเป็นพิเศษจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเชี่ยทำไมราคามันถูกขนาดนี้วะแบบบางทีทำเลแม่งดีแบบดูแบบโครงการแม่งดูดีเลย แต่ก็ไม่รู้มีไส้ในเลยหรือเปล่าเพราะว่าไม่เคยไปดูแบบว่าหน้างาน แต่ก็ได้ความรู้สึกนั้นจริง ซัพพลายมันล้นจากช่วงที่ตอนแรกคนจีนจะแห่มาก่อนโควิดช่วงนั้นโอ้โหเชี่ยคนแม่งขยันทำโครงการกันเต็มไปหมดเลยพอเจอโควิดทุกคนแม่งหดกันไปหมดทีนี้ก็มันก็ยังเป็นภาวะอันนั้นอยู่ผมว่าจังหวะมันดีที่จะตัดสินใจซื้อบ้านตอนนี้ในชีวิตผมนะอีกคนละคำถามพี่บวง คนที่มีรสนิยม BDSM หรือรสนิยมที่ไม่ค่อยเมตาเขาหาคู่ชีวิตที่จะแต่งงานด้วยยากไหมครับ พอดีได้ไปดูคลิปเก่าๆในช่องเรื่องครูหน้ากากหมา แล้วพี่ๆเคยเจอรสนิยมแปลกๆกับตัวบ้างไหมรับมือยังไง โอ้โหหลายคำถามว่ะเนี่ยอันไหนมั่งเนี่ย ผมคิดว่าคำถามมันก็ตอบตัวมันเองอยู่แล้วนะว่าถ้าเป็นรสนิยมแปลกๆมันก็ต้องหาคู่ด้วยยากอยู่แล้วอ่ะคือมันมีจำนวนน้อยไงส่วนตัวเคยเจอรสนิยมแปลกๆไหมก็ไม่เคยนะผมมีคู่นอนน้อยมากชีวิตผมก็เจอแต่แบบปกติฮะ คือที่แปลกคือพี่บวง แปลกเหรอผมก็ดูแบบผมว่าเพลนๆนะผมว่าผมก็ไม่น่าแปลกนะเพราะว่าถ้าผมแปลกอ่ะคู่นอนผมเขาก็ต้องมองว่าผมแปลกปะใช่ไหม ก็ แต่ว่าไม่มีใครบ่นเรื่องแปลก ปี2 น้ำเราต้องมาชักว่าวอีก2 ทีอ่ะ
อันนั้นมันเป็นเรื่องของความต้องการที่มันเยอะหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่ความต้องการที่แปลก มันไม่ได้บอกว่า เอ้ยเธอต้องแบบว่าไปเกาะอยู่บนเพดานนะทีนี้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะทำแบบนั้นแบบนี้ อันนั้นเรียกว่าแปลก แต่ว่าอันนี้มันอาจจะแค่เยอะเฉย อ๋อโอเคโอเค ๆเออ ผมไม่ชีวิตผมเจอคนรสนิยมแปลกๆน้อย อาจจะเพราะว่าเขาไม่เปิดเผยกับตัวเราหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบแต่ที่เจอมันไม่เจอไงเราอาจจะไม่ attract คนแปลก ผมก็เป็นพวก อืม แบบสายคลาสสิกทั่วไป เต็มที่ผมก็เจอคนแบบเป็นลักษณะเป็นผู้หญิงเสร็จง่าย คือ มึงยังไม่ทันเริ่มสเวิร์ฟเกิร์ฟไปพี่บวกเขาเสร็จไป5 รอบนำมึงไปแล้วอะคือแตะนิดจับนมหน่อยดูดนมไปนิดนึงก็คือเสียวแตกเนี่ยผมเคยเจออันนี้ แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่รสนิยมไงอันนี้มันน่าจะเป็นอาการทางกายภาพมากกว่าอะไร ร่างกายเขาเป็นแบบนั้นน่ะ คือแม่งเสร็จเป็น10 รอบอะไอ้เชี่ยคือแบบโอ้โหอะไรมันจะเหนื่อยขนาดนั้นแม่งไปทำงานไม่ได้อะคืออ่อนไหวมาก อืม ขอบคุณคุณA O E I กูอ่านยังไงเนี่ยอ่านยากเลย ขอบคุณมากนะครับ359ให้พวง49แนะนำลำดับขั้นตอนวิธีคิดของพี่ๆหน่อยค่ะ น่าจะช่วยให้คนมีเหตุผลขึ้นฮะ ลำดับขั้นตอนเหรอครับ ไม่เคยนึกถึงเรื่องนี้เลยแฮะ มันในหัวผมมันไม่ค่อยมีลำดับขั้นตอนอะไรเท่าไหร่อ่ะ มันไม่รู้เหมือนกันแฮะว่าวิธีคิดมันลำดับขั้นตอนมันควรจะเป็นยังไง ถ้าพูดถึงในเอ่อถ้าพูดถึงในเชิงการคิดถึงเรื่องทั่วไปนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันมีหัวข้ออ่ะมันจะพอบอกได้ อย่างเช่นช่วยพูดถึงลำดับขั้นตอนการคิดในเรื่องของการลงทุนหน่อย มันก็จะค่อยๆไต่ลำดับไปได้ว่าโอเค พื้นฐานมันคืออะไรมา1 2 3 4 5แบบนั้นแหละมันค่อยๆตอบได้ แต่ว่าถ้าแบบถามแค่ว่าให้เรียงลำดับขั้นตอนแนวคิดในหัวผมว่ามันตอบยากนะ ใช่ผมว่ามันตอบยากแต่ถ้าเกิดจะให้พูดให้น้องเห็นภาพ ผมคิดว่าน้องอาจจะไม่มีประสบการณ์กับชีวิตมากขนาดนั้นเลยมีปัญหาตรงนี้ จริง ๆ แล้วเรื่องพวกนี้มันจะฟอร์มตามประสบการณ์มันเหมือนกับว่าคุณไม่เคยเข้าครัวเลย คุณก็นึกอะไรออกคุณก็ทำแต่ถ้าเกิดว่าคุณเคยทำงานอยู่ในครัวมาแบบ2 ปีเนี่ยทุกอย่างมันเป็นรูทีนสเต็ปมันจะโผล่ขึ้นมันเอง เวลาคุณเดินเข้าไปในครัวว่าอะไรต้องเป็นเรื่องเตรียมก่อนเตรียมหลัง เรื่องพวกนี้มันไม่สามารถสอนวิธีคิดได้ แต่ว่าคุณได้แต่สังเกตแล้วก็จดจำเอาไปทำตาม แต่ว่าพอมันเป็นเรื่องใหม่ มึงก็ต้องทำอะไรใหม่ๆ อยู่ดีนะสมมติพี่บวงเนี่ยพี่บวงเขาสามารถคิดเรื่องการลงทุนได้เขามีสเต็ปขั้นตอนที่เป็นเหตุเป็นผล เพราะว่าเขาอยู่กับเรื่องนี้มาเยอะ โยนพี่บวงไป Coffee Date ปุ๊บพี่บวงก็ยืนกระเจียวโผล่เนี่ยพี่บวงก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังเมื่อไหร่จะจับจิ๋มได้เมื่อไหร่จะถามชื่ออะไรเงี้ยพี่บวงก็ไม่รู้เพราะพี่บวงไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นผมว่าลำดับขั้นตอนของความคิด โดยส่วนรวมมันมาจากประสบการณ์ที่มันจะฟอร์มขึ้นมา แล้ว ใช่ เนื่องจากว่าผมกับพี่บวงอาจจะเป็นคนสนใจหลากหลายท็อปิกหลากหลายประเด็น เราติดตามความคิดของคนอื่น เราชอบฟังคนอื่นพูด เราฟังพอดแคสเตอร์เมืองนอก เราฟังสแตนด์อัพเมืองนอก เราฟังนักวิทยาศาสตร์ เราฟังคนให้ความแนะนำเรื่องการเงินอะไรเงี้ยมาเยอะมันก็เลยพอจะเหมือนมีแนวทางในการตอบ แบบว่าเป็นขั้นเป็นตอนแต่จริงๆแล้ว มันก็เหมือนครูพักรักจำมันก็จำจากคนที่มีประสบการณ์มา ใช่ ย่อยอีก ใช่ ทีหนึ่งประมาณนี้มากกว่าถ้าให้ผมตอบ ส่วนใหญ่มันอาศัยฟังคนอื่นพูดในเรื่องหนึ่งจากหลาย ๆ แง่มุมเยอะ บางครั้งอ่ะเราไม่ได้คิดเอง อย่างเช่นแบบพูดถึงเรื่องของศาสนา เราก็ฟังคนที่เป็นเอทิสเราก็ฟังคนที่เป็นศาสนาพุทธคิดอิสลาม พุทธก็ฟังหลาย ๆ คนคิดก็ฟังหลาย ๆ คนอิสลามก็ฟังหลาย ๆ คน มันจะเริ่มได้แนวว่าอ๋อไอ้เชี่ยคนนี้มันมีมุมมองแบบนี้ว่ะไม่เคยคิดถึงมาก่อนคนนั้นมันมีมุมมองแบบนั้นแล้วพยายามมาผนวกกันอะไรแบบนั้นมากกว่าครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ยที่ผมสังเกตตัวเองนะ เวลาแบบใช้กับเรื่องอะไรก็ตามอ่ะมันจะเป็นเรื่องของการพยายามนึกซีนาริโอที่มันเอ็กซ์ตรีมถ้าสมมุติว่าเราได้ยินเรื่องอะไรมาแล้วเรายังแบบไม่ค่อยเคลียร์ว่าเรื่องนี้เราต้องแบ่งโลจิกยังไง จะพยายามนึกเปรียบเทียบสถานการณ์ที่มันเอ็กซ์ตรีมไว้ก่อน ผมเลยเป็นคนที่เวลาชอบพูดอะไรอ่ะมันจะชอบพูดฟังเหมือนแบบเฮ้ยเชี่ยมึงความคิดมึงสุดโต่งจังวะแต่จริงๆอ่ะผมว่าการที่เราพยายามเปรียบเทียบสถานการณ์อะไรก็ตามที่เราได้รับรู้มาในสถานการณ์ที่สุดโต่งอ่ะแล้วเราค่อยๆค่อยๆบีบเข้ามา มันจะพอทำให้เราเห็นภาพได้ว่าใน
หัวข้อที่เรากำลังคุยอยู่เนี่ย เรามองมันจากมุมไหน เราเป็นคนที่เอ็นเอียงไหมอะไรแบบเนี้ยเวลามองแบบสโคปกว้างก่อนแล้วเข้ามาแคบแบบมันจะพอเห็นภาพว่าโอเค คนที่อยู่ฝั่งซ้ายกับคนที่อยู่ฝั่งขวามันพอจะมีมุมมองแบบไหน ที่ผมใช้แบบโดยหัวข้อทั่วไปนะมันจะเป็นประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ดีคือ อย่างน้อยๆคือต้องสามารถฟังได้รอบด้าน ฟังได้หลากหลายแนว ก่อนที่อารมณ์มันจะพาให้คุณไม่สามารถฟังได้ ถ้าคุณเป็นคนเซนซิทีฟนะคุณจะพัฒนามุมมองในการคิดวิเคราะห์ได้ยาก เพราะว่า เดี๋ยวนู้นก็ฟังไม่ได้ อันนี้หยาบจั อาง รม เล ณ์ ย มันจะปิดกั้น ก็ อ่า ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้แบบลึกและหลากหลาย ก็ต้องมีส่วนตรงนี้ด้วยครับ อืม ขอบคุณเอ่อ SYP9 นะครับสำหรับ10 Australian Dollar โอ้โหมีคนอยู่ต่างประเทศเยอะ ขอบ เล คุ ย ณครับ แต่คนที่มาได้แบบเป็นเงินต่างประเทศทั้งนั้นเลย ถ้าเปรียบชีวิตของพวกพี่เหมือนเกมหนึ่งเควสสุดท้ายของพวกพี่คืออะไรครับ เควสสุดท้ายของผมเหรอ มันก็คงเป็นการครองโลกอะแหละ เจ๋อ เฮ้ยเป้าหมายผมยังไม่เปลี่ยนนะ เอาจริง โอ้โห ๆซึ่ง ต มั อน บ เป็น ยาก เควสที่ยาก ตอบยากมากเลยอะผมมีหลายเควสมากเลยพี่บวง มันคือเควสสุดท้ายมันสามารถมีได้หลายอันไหมอะหรือว่ามันไม่ได้มีได้หลายอันเหรอพี่บวง ผมว่าเควสสุดท้ายก็มีได้หลายอันได้นะ เหมือน PoE ไง PoE แม่งเป็นเหมือนแบบเควสแม่งแตกเป็นกิ่งอะแล้วแต่ละกิ่งก็จะมีสุดทางของมัน มึงก็ทำกิ่งเดียวก็ได้หรือมึงก็ทำทุกกิ่งก็ได้ ตอบยากมากเลยอะเควสสุดท้ายของพี่คืออะไร ถ้าเปรียบชีวิตเหมือนเกม ของผมเนี่ย ผมจะมี2เรื่อง คือความสมบูรณ์ทางด้านความสัมพันธ์ในเชิงของครอบครัว แล้วก็คนรอบตัวคนสนิท อีกอันหนึ่งคือเควสที่เติมเต็มจิตวิญญาณ หรือความฝันของตัวเองที่อยากจะไปให้ถึงว่าในช่วงเวลาสุดท้าย ผมจะสามารถฝากอะไรหรือทิ้งอะไรที่มันเป็นประโยชน์ให้กับคนรุ่นต่อๆไปได้เป็น legacy อันนี้ก็เป็นเควสสุดท้าย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเส้นทางของโอเอโรโทคนเนี้ยมันจะไปถึงวันไหนหรือว่ามันจะไปพลาดท่าอะไรแล้ว โดนจับติดคุกติดตารางหรือว่าเป็นเอดส์หรือว่าอะไรยังไงผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปยังไงอะแต่ผมก็หวังว่า เออ ผมจะสามารถไปได้ไกลกว่าไอดอลของผมที่ผมเคยมีในชีวิตในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวอย่างแปกกีคุณพ่อคุณแม่ของผม หรือเป็นไอดอลทางด้านศิลปะเอ่อทางที่ประเทศญี่ปุ่น ทางอเมริกา คนที่เราแบบว่าให้เป็นแรงบันดาลใจของเราอะเราก็อยากจะไปให้ได้ไกลกว่าเขา แล้วก็ฝากอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับโลกใบนี้จริงๆ ของผมอะผมมีอยู่2เรื่องที่ถ้าให้คิดเร็วๆอะมันขึ้นมาเลย อืม น่าจะประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ล่วงเวลาดึกมาแล้วขออภัยทุกท่านนะไม่สามารถตอบได้ทุกคำถามนะเดี๋ยวมาคุยกันต่อเพราะว่ายังไงบิ๊กบวงควงกระดอเนี่ยก็ต้องอยู่กับพ่อแม่พี่น้องไว้อีกสักระยะหนึงอยู่แล้ว ถ้าพี่บวงไม่ปลีกวิเวกไปนอนสาวหนอนในห้องเล็กๆ ห้องปิดนะฮะเราก็คงจะมีโอกาสมานั่งถามกันเรื่อยๆแล้วพี่บวงถามคำถามสุดท้ายBaldur's Gate 3นี่มันยังมีความหวังอยู่ไหมหรือว่า PoE ไปก่อนรอแบบเลิกติดเฮโรอีนก่อนหรือยังไง มันต้องเลิกติด PoE ก่อน ต้องเลิกติด PoE แต่ว่า ก่อน Baldur's Gate 3 น่าจะมาแน่นอน เดี๋ยวจะต้องมีการพูดคุยกัน ต้องเป็นการพูดคุยกันนะ ขอบคุณพี่บวงมาก ขอบคุณทุกท่านมาก ที่นั่งเป็นกำลังใจและสนับสนุนมานะฮะบิ๊กบวงขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับคืนนี้เจอกันใหม่พุธหน้าราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับ